ใครนอนเฝ้ามาลงทะเบียนด้วยอาจารย์ก็จะมีรางวัลพิเศษให้กับญาติโยมแม่หวางแม่วงดึกก็จะมีข้าวต้มทำท่าจุดแล้วล่ะถ้าจะปิดมันก็จะร้อนนะจ๊ะเพราะอากาศมันคึมญาติโยมพร้อมเพียงกันนะจ๊ะพร้อมเพียงกันพนมมือขึ้นพร้อมเพียงกันกราบองค์แสดงธรรมกราบพุพุททโธโธเมเมนาโถนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรารัตนธรรมพร้อมกันพามมาจาโลกาหิปาติสัมปาติ
งานเดียวครับงานเดียวใช่ไหมฮะผมก็งานเดียวเหมือนกันทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าบางอย่างต้องการหลักฐานต้องการความชัดเจนทีนี้นี่นั่งอยู่นี่ผมก็เห็นเนี่ยนักข่าวเยอะเหลือเกินเลยเนี่ยถือกล้องมาเป็นนักข่าวหมดเลยนะต่างคนต่างเป็นนักข่าวก็คือมีสถานีข่าวของตนเองหมดเลยแล้วก็เป็นนักบุญด้วยกันทั้งนั้นนักบุญตะเวนไปช่วงนี้ไปล่าบุญคือยังไงไปทำสถิติว่าไปงานกฐินกี่ที่แล้วนะเดือนนี้ไปมากี่ที่แล้วทีนี้บางที่ก็มีวิธีการทอดมีวิธีการทำแตกต่างกันไปแต่ช่วงท้ายๆนั่นแหละครับก็จะสอบถามครูบาอาจารย์ว่าทำอย่างนี้ถูกต้องตรงตามหลักในพระไตรปิฎกมากน้อยแค่ไหนแล้วส่งเคราะห์ลงในหมวดใดอย่างใดอย่างเช่นเดี๋ยวนี้โยมจะเห็นไหมโยนผ้าลงไปตรงกลางเงี้ยเขาก็ถ่ายทำกันมาเนาะโอ้นี่แหละทีนี้มีโยนลงไปคนที่ทำมีความหมายอย่างไรอธิบายมากน้อยแค่ไหนคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ในความเห็นในความรู้สึกจะผิดหรือว่าจะเพี้ยนออกไปจากหลักหรือไม่วันนี้ท่านพระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตซึ่งเป็นผู้ที่ค้นคว้าหลักฐานในพระไตรปิฎกแล้วก็สอนพระไตรปิฎกอยู่เป็นประจำทุกวันมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเราก็จะได้มาฟังความกระจ่างชัดโดยเอาตามหลักฐานข้อมูลความเป็นจริงที่มีมาในทางศาสนาเดี๋ยวจะถามนะโยมนะต่อไปนี่แล้วก็เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเบื้องต้นเราจะได้ฟังนิทานไหมมีนิทานเรื่องเล่าเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสให้เวลาไม่เกินจุดกี่ชั่วโมงเนี่ยพระนักเทศเยอะเหลือเกินทีนี้วันนี้จะเทศเรื่องอะไรดีครับพระอาจารย์ขึ้นบทบาลีมาเนี่ยเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนครับพระครูอุดมได้เจอกันไม่ใช่2 สัปดาห์ที่แล้วที่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยท่านอาจารย์นิมนต์ที่วัดบ่งชื่อมาเลยนิมนต์เทศเรื่องอนุปุพพิกถาอนุบุพพิกถานี่เป็นแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆว่าเป็นยังไงนะอนุปุพพะแปลว่าตามลำดับอนุปุพพะแปลว่าตามลำดับแปลว่าตามลำดับอนุปุพพีแปลว่าเป็นไปตามลำดับอ๋อเป็นไปตามลำดับอนุปุพพิกถาก็เลยแปลว่าพูดไปตามลำดับจากต่ำไปสูงถ้าจะขึ้นต้นมะพร้าวครับหรือจะขึ้นบันไดต้องขึ้นตามลำดับไหมครับไปตั้งแต่ข้างล่างขั้นแรกล่างก่อนไหมครับหรือจะโดดข้ามบางขั้นโดดไม่ไหวนะมันเหนื่อยนะถ้ากลัวผีก็โดดเหมือนกันนะสมัยเป็นเด็กนะอาจารย์นะครับกลางคืนมาขึ้นบ้านมันเป็นบันไดแบบพาดชานใช่ไหมครับบันไดแบบพาดชานพอขึ้นไปแล้วก็เขาก็เงิกบันไดออกใช่ไหมเขาเรียกว่าเงิกใช่ไหมครับเข้าใจไหมเงิกเงิกก็คือผลักบันไดออกจากตัวเรือนออกจากตัวเรือนดึงกลับเข้ามาไม่ให้หมามันขึ้นครับนั้นบันไดแบบพาดชานอย่างเนี้ยเราเป็นคนขี้กลัวผีบันไดขั้นสุดท้าย2 ขั้นไม่เคยเหยียบเลยเพราะว่ากระโดดข้ามไปเลยพอจับหัวบันไดได้กระโดดปิ้วข้ามไปเลย เพราะอะไรถึงไม่เหยียบคือ2 บันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยทางเรามองไม่เห็นแล้วชานมันบังแล้วผีมันอาจจะมาคว้าขาตอนนี้ต้องรีบใช่ไหมต้องไปเร็วๆหน่อยไม่รู้คนอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้บรรยากาศนี่ต้องถามคนยุคก่อนคืออย่างนี้ท่านอาจารย์คำว่าอนุปุพพีกถาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเลือกมาแสดงเฉพาะคนที่จะต้องฟังธรรมะแบบนี้รู้ได้เพราะคนอื่นฟังแบบอื่นรู้ก็จะไม่แสดงวิธีนี้ครับส่วนคนฟังแบบอื่นไม่รู้ไม่เข้าใจไม่รู้แจ้งไม่แทงตลอดไม่บรรลุเยยธรรมพระองค์ก็จะทรงเลือกดูว่าอัธยาศัยคนนี้เหมือนพระเจ้าจะไปโปรดเวไนยะท่านอาจารย์ครับถ้าใครปรากฏในข่ายพระญาณของพระองค์แล้วเนี่ยพระองค์จะทรงพิจารณาว่าเราจะไปควรไปไหมเช่นถ้าเราไปให้คนนี้ในมองเห็นเราเขาจะเลื่อมใสไหม
อืม ถ้าเขาเลื่อมใสแล้วเขาจะเชื้อเชิญให้นั่งไหม พิจารณาอย่างนี้ เมื่อเชื้อเชิญให้นั่งแล้วเขาจะยกตังยกเก้าอี้หรือปูผ้า จะ แค ต้อ ร่ นรับไหม หรือขอนไม้อย่างใดอย่างหนึ่งมาให้เรานั่งไหม ครับ เมื่อนั่งแล้วเขาจะเขาทำความเคารพนอบน้อมไหม อืม เขาจะเรียกบุตรและภรรยา พร้อมทั้งหมู่ญาติของเขามากราบมานอบน้อมไหม อืม ถ้าเราเรียกมาผ่านการทุกอย่างนะผ่านเกณฑ์หมดนะครับ ถ้าเขาเห็นเราเขาจะเลื่อมใสแล้วก็เชื้อเชิญให้นั่ง ต้อนรับด้วยข้าวน้ำโภชนาอาหารตามการ นอกการก็ต้อนรับด้วยเภสัช5อย่างใดอย่างหนึ่ง ครับ เรียกญาติเรียกพี่น้องมาประกราบพระลูกมากราบพระลุงป้ามาเป็นโชคของเราและเป็นลาภของเราแล้ว นานเหลือเกินที่จะได้พบพระพุทธเจ้าผู้เช่นนี้ ครับ รีบมากราบรีบมาไหว้พระเจ้าก็ทรงพิจารณาไปอีกว่า ถ้าเราจะกล่าวธรรมจะแสดงธรรมคนเหล่านี้เขาจะอยากฟังเขาจะตั้งใจฟังไหม อืม ถ้าเขาตั้งใจฟังเมื่อฟังแล้วเนี่ยเขาจะบรรลุอะไรสักอย่างหนึ่งไหม เข้า บร ถึ รง ลุ ธรรม อริยผลสักอย่างไหม อืม เช่นโสดาปฏิผลเป็นต้น ครับ จะบรรลุได้ไหมพระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างนี้บริบูรณ์จึงจะไปโปรด แต่ถ้าพิจารณาแล้วโอ้คนนี้เห็นแล้วก็เพิกเฉยมีหนำซ้ำยังด่าทางรัฐวัชพราหมณ์วันนี้เป็นวันเลิกดีที่จะบูชาไฟบูชามหายัน อืม เป็น ลูก การ ศิษย์ลู เคาก รพ หาบริวารมาเป็นหลายแสน แน่นไปหมดลามจนไปถึงหน้าวัดพระเชตวันนั่นแหละ เป็นอาจารย์ด้วยใช่ไหม งานใหญ่ อืม พระพุทธเจ้าก็เอาละได้โอกาส ชวนภิกษุทั้งหลายไปภิกษาจารย์บิณฑบาตตั้งใจเดินไปที่บ้านพราหมณ์ผู้นี้เลย ครับ ไปเลยบุกเข้าไป ลูกศิษย์ของพราหมณ์หลายก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายโอ้ยไล่หนีไปพวกสมณะหัวร้นเป็นการลักกินีอย่าให้เข้ามากันเรากำลังจะทำพิธีบูชายัน การละกินีคืออะไร กาลีบ้านกาลีเมือง การลีบ้าน เสนียดจันไร เสนียดจันไร ครับ ไม่เป็น ก็คือ มงคล เป็นอวมงคล อว ใน ม งาน งคล เขากำลังจะประกอบพิธีมงคลพวกนี้เข้ามาเป็นอวมงคลไม่เอา ครับ
พอพูดอย่างนี้อคิกะพราหมณ์ได้ยินว่าสมณะหัวโล้นพระมหาสมณโคดมศีรษะโล้นเข้ามาในเขตเราบูชายันมาแล้วโอ้โหของขึ้นเลยของขึ้นเลย ของขึ้นเลยนี่ข้ามเขตนะเนี่ยพระเจ้าไม่ฟังนะใครห้ามไม่ฟังเดินตรงไปที่หน้าโต๊ะบูชายันครับอาคีกาพามกำลังทำพิธีบูชายันเติมน้ำมันปฏิบอันนี้ซัดแกบบูชาไฟซับน้ำมันบูชาไฟซัดอันนู้นอันนี้บูชาไฟประกอบพิธีอยู่ประกอบพิธีทั้งเสียงปีเสียงสังดังลั่นไปหมดใช่ไหมครับนั่นแหละพอมองภาพออกเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าไปอยู่ข้างหน้าอักขิกะพราหมณ์บอกว่าเจ้าคนถอยด่าเลยนะใช้คำนี้เลยนะไอ้สมณะหัวโล้นคนถอยจงออกไปเดี๋ยวนี้อย่าเข้ามารบกวนพิธีบูชามหายันพระเจ้าพูดไงพระเจ้านิ่งพระพุทธเจ้าถามว่าพราหมณ์ท่านรู้หรือว่าคนถอยเป็นคนอย่างไรแล้วท่านรู้ด้วยหรือว่าทำที่จะทำให้คนเป็นคนถอยนะคืออะไรรู้ไหมที่พูดคำว่าถอยเนี่ยไม่เคยมีใครมาว่าอย่างนี้กับตัวเองสักทีเลยโอ้โหถูกตอกกลับแบบหน้ามึนไปเลยไปว่าเขาแต่ยังไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรไปด่าเขาว่าถอยพระเจ้ารู้หรือว่าคำว่าถอยมันเป็นยังไงแล้วข้อปฏิบัติที่ทำให้คนเป็นคนถอยท่านรู้ด้วยหรือรู้ไหมเขาก็ไว้ลายเหมือนกันนะอ๋อพูดอย่างนี้อย่างลองของใช่ไหมล่ะแสดงว่าของเยอะ อยากลองของถ้าแน่จริงบอกมาเลยคนถอยเป็นยังไงแน่ต้องการคำตอบจากเขาเลยมีฟอร์มหน่อยข้อปฏิบัติที่จะทำคนให้คนเป็นคนถอยทำไงบอกมาเลยถ้ารู้จริงบอกมาสิกบเกลื่อนตัวเองว่าเพราะตัวเองไม่รู้ตัวเองไม่รู้ครับ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนถอยเหรอแม้แต่สมณะพราหมณ์ผู้มีศีลเข้ามาในเขตบ้านก็ขับไล่คนถอยเนี่ยครับ นักบวชสมณพราหมณ์เข้ามาไม่ถวายบิณฑบาตแล้วยังไม่พอยังขับไล่ด่าเป็นหมูเป็นหมาอีกนั่นคือคนถอยเนี่ยคือคนถอยพระเจ้าไล่ความเป็นคนถอยไปหลาย10อย่างอาจารย์โดนหมดเลยอาคีกะพราหมณ์นั่งก้มหน้าฟังอย่างเดียวเลยเถียงไม่ขึ้นเลยเถียงไม่ขึ้นเลยด้วยเหตุผลผ่านไปเรื่องนี้ก็จบลงเขาบรรลุธรรมไหมไม่บรรลุเขาเลื่อมใสไหมไม่เลื่อมใสแต่ชมชื่นชมว่าโอ้ท่านนี่พูดดีเหลือเกินยอมแพ้แต่ไม่ได้เลื่อมใสนะด้วยเหตุผลยอมจำนนด้วยคำพูดจาที่เอาชนะเราไม่มีคำพูดไหนๆจะโต้แย้งเลยเพราะพูดแล้วเป็นหลักเป็นฐานมีเหตุมีผลต่อไปไม่เป็นใช่ไหมต่อไปไม่เป็นเลยนั่นเห็นพระเนี่ยด่าก็มีในเวลาพระพุทธเจ้าจะไปโปรดใครก็อยู่ที่ว่าสถานการณ์หลังจากนั้นอย่างอคิกะพางรัตวาชพราหมณ์เนี่ยพอเขาถึงบ้านปลายชีวิตเขานึกถึงคำของพระพุทธเจ้าโดยที่แท้เราคิดมาตลอดตั้งแต่เจอพระมหาสมณโคดมจนถึงวันเราจะตายเพิ่งจะรู้วันนี้ว่าอะไรคือคนถอยอาจารย์รู้ยังเพิ่งจะรู้ว่าอะไรคือคนถอย ก็เราเองนี่ใช่ไหมก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนถอยไงเพิ่งจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนถอยเพิ่งจะรู้ตัวเองเถิดพระบรมศาสดาเอกของโลกมาโปรดเราถึงหน้าพิธีบูชายันเรายังไม่เลื่อมใสต่อหน้าต่อตาเนี่ยไม่ยินดีไม่ถวายภิกษาจารย์ไม่เคารพไม่นอบน้อมยังด่าขับไล่ออกจากลานบูชายันอีกคนถอยไม่ใช่ใครคือเราเองที่แท้เรานี่เองเป็นคนถอยเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนถอยดังนั้นถ้าวันนี้ใครฟังอยู่ยังไม่จบลุกหนีนะโดนนะระวังจะเป็นคนถอยเลยต้องฟังให้จบพระอาจารย์ครับคืออย่างนี้ท่านอาจารย์เรื่องอนุปูปีกถาเนี่ยครับที่พระเจ้าแสดงไปตามลำดับคือพระธรรมเทศนาเนี่ยมันจะมีพระธรรมเทศนาแสดงคู่กันสองเรื่องเป็นยังไงฮะเป็นพระธรรมเทศนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแสดงด้วยพระองค์เองให้คนอื่นไปแสดงก็ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าแสดงในสมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนอยู่ครับแต่วันนี้เรากล้ามาแสดงเพราะว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะหักบิดเบือนหลักธรรมของพระพุทธเจ้านะธรรมที่พระพุทธเจ้าเราจะท
แสดงเท่าที่สิ่งที่เรารู้ ครับ อันไหนรู้ยังไม่ลึกไม่ถึงก็ละไว้ก่อนไปศึกษาเพิ่มเติม ภาษาที่เรียกว่ายังไงนะฮะธรรมที่พระพุทธเจ้านำมาแสดง อะไร เฉพาะพระพุทธเจ้าแสดงเท่านั้น ครับ เรียกว่าสามุกกังสิกะเทศนา สามุกกะ สามุกกังสิกะเทศนา สามุกกังสิกะ ครับพระธรรมเทศ ธรรม นา เทศนา ที่พระพุทธเจ้าต้องแสดงด้วยพระองค์เอง เท่านั้น ฝากให้ใครไปแสดงแทนก็ไม่ได้ ไม่ได้ ครับ อืม ซึ่งจะมีต่อจากอนุปูพีกถา ครับ ทุกครั้งที่พระพุทธเจ้าแสดงอนุปูพีกถา5ประการนี้แล้ว จะมีสา ต้อง มุกกั ส ง รุปจบลงด้วยสามุกกังสิกะเทศนา สามุกกังสิกะเทศนา ก็เลยจำชื่อ2ชื่อไว้วันเนี้ยจะ ครั ได้ บ ฟังทั้ง2ชื่อนี่แหละ อนุบุพพิกถากับสามุกกังสิกะเทศนา ครับ โอ้จำได้ไหมจำไม่ได้ต้องอยู่ตลอดนะห้ามลุกนะ อาจารย์อย่างนี้นะ ฮะ เคยเห็นไหมสมมุติว่าไทยบ้านเลี้ยงไก่ใช่ไหม ครับ ไก่มันชอบหนีไปเข้าสวนบ้านคนอื่นเขาก็ด่าเขาเอาไม้ค้อนไล่ฟาดเอา ครับ เราก็โอ้ยเจ็บใจมือด้วยทำไง เอาสุ่มมาวางเอาไว้ จะให้ไก่เข้าสุ่ม เอาสุ่มมาครอบไว้เหรอ มันง่ายไหมล่ะ จะหงายสุ่มหรือครอบสุ่ม ก็คือเอาสุ่มมาค่อมเอาไว้ แล้วก็หาไม้อะไรมาทำค้ำยันเอาไว้หน่อยหนึ่งแล้วปลายเข้าไปหวานในกลางสุ่มหรือไม่ก็สับปลวกวางไว้ ครับ ไก่มันเข้าไปก็ นับ เตาะไม้หรือเชือกสาย เชือกดึง ดึงไม้ปั๊บ เออ ลงสุ่มก็งับ เออ จับสุ่มจับไก่ขัง จับได้ไหม จับได้แต่มันได้ไม่ครบทุกตัว มันมีเยอะ าวกลางใหม่ จนกว่าจะได้ครบทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหม เปรียบเทียบยังไงเนี่ย ยกเรื่องนี้มาเนี่ยเพื่อจะเปรียบเทียบว่าธรรมเทศนา2 ข้อ อืม อนุปุพพิกถาเนี่ยเป็นสิ่งที่ล่อ อ๋อ เป็นการโยกย้ายถ่ายเทอัตยาศัยของเวไนยะ จากความเป็นโลกียะปุถุชน ให้เข้าสู่ข่ายของความเป็นอริยะบุคคล อืม ตอนไปนี่คืออนุปุพพิกถาตอนเหมือนจะฉลาดเนี่ยคนจะหลอกไก่เข้าสุ่มไม่ใช่ง่ายนะครับ ครับต้องมีอุบาย ต้องมีวิธี ไปยืนอยู่หลังสุ่มมันเข้าไหมล่ะ มันก็เห็นนะดิก็ไม่เข้า ต้องไปเอาเชือกไปผูก สาร แล้ว พัด ไปอ จะ ยู่ กุ๊ก ไกล อะกุ๊ก เรียกมันมา โอ้ด่ามันอีกนะกุ๊กแล้วยังไม่พอนะ ๆครับ เอาเหยื่อไปใส่ไว้อีก นั่นแหละ แต่ถ้ามันไปเข้าสุ่มแล้วจะทำมันยังไงทีนะพอมันเข้าสุ่มแล้วอะขังไว้ มันจะได้ไม่ปล่อยออกไปอีก ฟังนะอาจารย์นะกระแสธรรมอนุปุพพิกถาเนี่ย ครับ เหมือนหลอกเอาไก่เข้าไปในสุ่ม เมื่อเข้าไปสุ่มแล้วก็เป็นที่ที่ไก่จะปลอดภัย ปลอดภัยแล้ว ถ้ามันอยู่ข้างนอกไม่เข้าสวนเขาเดี๋ยวเขาก็ไม้ค้อนตี ครับ หรือไม่ก็จับไปปิ้งกินจ้อย ครับ ถ้าเราเอามาขังใส่สุ่มเอาไว้เนี่ยนะไก่ทั้งหมดนี้ก็จะปลอดภัยไม่มีอันตราย ไม่มีอะไรที่ งู ไปร เลื้ บ อย ก มา วน ก็ ไก่ กิน ได้ ไม่ได้ ครับ หมาจิ้งจอกมาไล่กัดไก่ก็กินก็ไม่ได้ อยู่ในสุ่มแล้ว นกเหยี่ยวมาไล่จับไก่ไปกินก็ไม่ได้ มันอยู่ ครับ ในสุ่มมันปลอดภัย ครับ นี่คือผมอุปมานะ อุปมา ไม่มีในพระไตรปิฎกนะคำพูดอุปมาผมเนี่ยนะ ให้มองให้เห็นภาพ เพื่อให้ชาวบ้านที่เขาคุ้นเคยแบบเนี้ย อืม เคยปะลูกยายเคยเรียกไก่เขาซุ้มบ่จังหวานี่บ่ห่วย ทีนี้มันอย่างนี้ท่านอาจารย์ ครับ อนุปุพพิกถาเนี่ยเหมือนบันได5 ขั้น เป็นบันไดเป็น วัน ขั้น นี้ ขั้น วันนี้เราจะขึ้นบันไดทั้งหมดเนี่ย9 ขั้น ครับ อนุปุพพิกถามีหัวข้อธรรมอยู่5 หัว ห้า ข้อ หัวข้อ สามุกกังสิกะเทศนามีหัวข้อธรรมอีก4 4 ข้อ หัวข้อเป็น 9 รวมกันแล้วเป็น ครับ 9 ค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยนะต่อกันนะครับ นะเหมือนคนปีนบันไดขึ้นไป5 ขั้น แล้วก็ไปถึงชั้นบนปลอดภัยดีแล้ว พระเจ้าครับงั้นถาม ครับ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมกับปัญจวัคคีย์มีท่านอัญญาโกณทัญญะมีน้องตายเห็นธรรม เรื่องนี้ยังไม่ได้แสดง ยัง ไม่มีมาก่อน พูดง่ายๆว่าท่านอัญญาโกณทัญญะตั้งความปรารถนาไว้ ครับ ว่าขอให้ได้ฟังธรรมเป็นคน
เจ้า 80,000 ปี ต่อมาในสมัยของพระพุทธเจ้าของเรา ศาสนาของคนอายุยืน100 ปี เหลือ100 ปี มากบ้างน้อยบ้าง ครับ เมื่อพระเจ้าองค์ปัจจุบันระหว่างคนอายุประมาณ100 ปีเนี้ยเมื่อศาสนาเสื่อมไปแล้วทุก100 ปี ผู้คนจะอายุสั้นลง1 ปี100 ปีลบ1ปีที่200เหลือ98ปีที่300เหลือ97ปีที่400เหลือ96ไปเรื่อยตอนนี้เหลือเท่าไหร่ลดลงไปเรื่อยๆตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของ100เพราะศาสนายังไม่เสื่อมอ๋อยังไม่เสื่อมช่วง100อยู่ครับต่อไปอายุจะลดลงไปจนถึง10 ปีอาจารย์ครับถามตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเลยถ้าแสดงว่าเราเข้าใจกันผิดใช่ไหมที่บอกว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 2,568 ตอนนี้อายุคนก็เหลือประมาณแค่นี้อันนั้นยังใช้คำนี้ไม่ได้ศาสนาสิ้นก่อนต้องสิ้น 5,000 ปีนี้ก่อนครับต้องถึงช่วงพุทธันดรก่อนโอ้ต้องเปลี่ยนหมดในคำพูดของผมนี่คือช่วงพุทธันดรเมื่อศาสนาไม่ปรากฏและเป็นพุทธันดรอ๋อมันไม่ใช่ปัจจุบันนี้เป็นช่วงที่ว่างจากพระพุทธเจ้านับใหม่นะอย่าไปนับผิดนะพากันนับผิดนะเมื่อคนอายุลดน้อยลงเหลือ10 ปีเนี่ยแค่อายุ2 ปีก็แต่งงานแล้วเอาก็เหมือนอายุ100 ปีก็20 ปีก็แต่งงานใช่ไหมล่ะครับถ้าคนเหลืออายุ10 ปี2 ปีแต่งงานว่าผมว่าผีกองกอยแน่เลยผมว่ายุคนั้นนะยุคคนแคระใช่ไหมเหมือนผีกองกอยไล่ตะคุบ2 ปีแต่งงานจะเป็นยังไงยุคนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่ายุคมิขสัญญีมิขสัญญีนี่แปลว่าอะไรมิขมนุษย์ด้วยกันมองเห็นมนุษย์ด้วยกันเป็นเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งไล่ตะคุบเคี้ยวกินแค่ขาหย่ำก๊อบแก๊บตัวเท่ากันจะกินกันได้ทุกวันก็มีแล้วเหรอเอาสวิงไปช้อนเดียวโอ้กุ้งตัวใสกลับแงบโอ้โหนั่นกินกุ้งนั่นน่ะเอ้าไม่ใช่กุ้งอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็กินกินดิบๆนะครับปูก็กินปลาก็กินแข้งหักขากินไปเลยเนี่ยมีใช่ใช่มันเริ่มเห็นนิมิตแล้วเริ่มโหดแล้วเนี่ยพอเป็นอย่างนั้นฟังคำต่อไปนี้นะครับระหว่างนั้นอย่ามาเกิดในโลกมนุษย์เด็ดขาดทำไมเอ้าก็มีค่าสัญญีอ่ะมันฆ่ากันเห็นกันฆ่าเห็นกันเกิดแล้วอันตรายไม่เป็นตามมาเกิดเบียดเบียนกันอย่างเดียวเป็นโลกมืดเป็นมุมมืดที่สุดในจักรวาลเนี่ยไม่ถือว่าเป็นสุคติแล้วสิโลกมนุษย์เป็นสุคติจริงแต่มันช่วงที่เสื่อมถอยไงอ๋อมันเสื่อมที่สุดแล้วช่วงที่เสื่อมถอยดังนั้นในระหว่างพุทธันดรนั้นอย่ามาเกิดในโลกมนุษย์จงไปเกิดบนสวรรค์นู่นซึ่งสวรรค์1 ภพก็สามารถข้ามพุทธันดรได้1 ภพเพราะอายุการเวลาไม่เท่ากันยาวนานเอาแล้วทำไงจะได้ไปเกิดตอนนี้ทำไงครับทานกับศีลไงพูดอยู่เนี่ย ก็เลยยุให้คนที่อยู่ในโลกนี้ทำทานกับศีลนี้จะได้ไปสวรรค์เมื่อเคยให้ทานมามากแล้วก็จริงช่วยมองหาเพิ่มเติมอีกหน่อยได้ไหมว่าทานที่ยิ่งกว่าทานที่เราเคยให้แล้วยังมีอีกไหมมีอีกไหมทานชนิดอื่นที่เรายังไม่เคยให้เนี่ยมีอีกไหมเนี่ยในโลกนี้จะทำให้ยิ่งขึ้นเหมือนคนก็เลยกันแข่งให้ทานมาตั้งนานหลายปีแต่ไม่เคยรักษาศีลเลยเราเนี่ยแย่มากต่อไปรักษาศีลดีกว่ารักษาศีลมากๆแล้วโอ้ยบวชไม่ชีซะเลยดีกว่าบวชไม่ชีมานานแล้วโอ้ยยังไงทีนี้ต่อไปศึกดีกว่านะเพราะเป็นอย่างนี้ท่านอาจารย์เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยทำบุญตั้งแต่ศาสนายังไม่เสื่อมยังไม่สิ้นให้ทำตอนนี้ตอนที่ยังมีพุทธศาสนาเสื่อมถอยลงเนี่ยซึ่งตอนนี้เอา5,000 ปีศาสนาก่อนนะครับตอนนี้2,568เริ่มเลยเที่ยงไปหน่อยๆแล้วสบายคอยแล้วตอนนี้เป็นช่วงที่ต่ำลงนะครับผมตะวันขึ้นก็สูงขึ้นพอเลยเที่ยงตะวันก็ต่ำลงครับตอนนี้เริ่มต่ำแล้วเริ่มบ่ายลงใครมัวแต่ประมาทเพิกเฉยเสียใช้ชีวิตไปตามอำเภอใจไม่ให้ทานไม่รักษาศีลอันเป็นเหตุนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์เนี่ยอันเนี้ยจะลำบาก
พระพุทธเจ้าแสดงเรื่องทานกถาเนี่ยโดยเฉพาะทานที่เป็นท่านทานบางก็มีเป็นบารมีครับทานที่คืออย่างนี้นะทานมี3ชั้นใช่ไหมสามระดับทานมี3ระดับทานให้ไปเพื่อให้ตัวเองได้สิ่งที่ตนปรารถนาต้องการปรารถนาทานที่ให้ไปเพื่อให้คนอื่นได้ตามปรารถนานี่ทานระดับที่2เนี่ยนะทานที่โยมนำผ้ากฐินมาทอดถวายเนี่ยเป็นทานระดับ2ทานให้ผู้อื่นเหรอให้พระท่านได้อานิสงส์ตามปรารถนาเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้อยู่นะเขาเห็นเขาเขียนหนังสือจองไว้แล้วอันนี้จองแล้วเขาว่างั้นจองอะไรเขาจองอะไรอยู่ในกองเนี่ยเขาเขียนไว้แม้เขาลงโซเชียลเขาเขียนไว้ว่าจองแล้วกะว่าทานเสร็จพรุ่งนี้ได้เหมือนกันจองมะพร้าวเนี่ยนะโอ้ยนึกว่าจองอะไรนะตะเกียนี่จองไว้หมดแล้วจองกล้วยเครือนี้จองมะพร้าวแซงนี้ครับก็หวังว่าจะถวายแล้วได้เลยไงทางนี้สาธุเสร็จบึ้มขึ้นรถไฟรถมันวัดผมไม่มีนะมีไหมไม่มีอ้าวมันมีเป็นบางที่ผมจะเล่าเรื่องประวัติเปรตก่อนตอนที่จะก่อนถวายใช่ไหมก่อนถวายจะเล่าเรื่องประวัติเปรตก่อนโดยเฉพาะเปรตกาเปรตอะไรนะพอรับพรเสร็จแล้วนั่งเฉยอยู่นะมีบางคนลืมฟังพอขอบูชาจากอันได้ว่ากระติบเข้าเนี่ยชอบกระติบข้าวกับหวดนี่แหละผมก็เลยเอากระติบข้าวมาตั้งเอาโยมที่บูชาเลยเอาบูชากราบด้วยนะกราบกระติบก่อนนะโยมนะบูชาการคำว่าบูชาคือกราบไหว้สักการะโอ้เราบูชากระติบเอากระติบมากราบเอาบูชากระติบบูชาหวด1ข้าวบูชาจกบูชาเสียมไปเรื่อยส่วนมะพร้าวอะไรนั่นน่ะไม่เห็นมีใครเอาไปแล้ววัดผมเห็นแต่วัดอื่นเขาเป็นวัดผมไม่เป็นทีนี้มาดูอาจารย์พอเป็นอย่างนี้นะยศกุลบุตรได้ฟังเรื่องทานคืออัธยาศัยความเป็นพราหมณ์เนี่ยมันเข้าเส้นเลยนะให้ทานแล้วไปสวรรค์ถูกช่องแล้วถูกช่องแล้วรักษาศีลก็ไปสวรรค์ถูกช่องแล้วถูกช่องแล้วก็บรรยายเรื่องสักขคาถาความอันนี้ว่าสวรรค์คืออะไรบ้างนะสวรรค์แต่ละชั้นอายุไขเท่าไรสวรรค์แต่ละชั้นมีทิพย์สมบัติอะไรบ้างไล่ไปไล่ไปคนที่ได้รับอานิสงส์ที่ได้รับดีใจไหมให้ทานแล้วจะได้สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ดีใจไหมดีใจพระเจ้าสรุปจบง่ายๆว่าแม้จะไปเกิดในสวรรค์ก็ยังชื่อว่ายังเวียนว่ายตายเกิดยังต้องมาเกิดใหม่อีกอยู่ยังเวียนว่ายตายเกิดหมดบุญตกมาเกิดในโลกมนุษย์หมดบุญต่อไปตกในอบายภูมิสิ้นบาปนู่นถึงจะได้กลับมาเป็นเศษกรรมพามาส่งในโลกมนุษย์ครับได้ต่อยอดบุญต่อไปอีกเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยครับเมื่อเป็นอย่างนี้เริ่มเบื่อหน่ายแล้วนะเนี่ยพูดแบบเนี้ยวัฏสงสารยาวเหลือเกินเท่านี้ยังไม่พอเพราะเหตุอันใดจึงทำให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเหตุคือกามถ้าเอาไปเทียบกับธรรมจักรก็คือกามสุขันลิกานุโยคบำรุงบำเรอติดสุขในกามตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสติดสุขในกามพระพุทธเจ้าก็จะแสดงโทษของกามกามนี้มีสุขน้อยมีทุกข์มากกามมีสุขน้อยมีทุกข์มากแล้วพระเจ้าก็บรรยายให้ฟังแต่อย่าลืมนะว่ายศกุลบุตรไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่นะศึกษาจบวิชาไตรเพศเลยนะเป็นคนมีปัญญาวิเคราะห์พอสมควรนะครับไม่ใช่คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทั่วๆไปนะไม่ใช่คนธรรมดาลูกเศรษฐีเนาะได้ฟังเพียงหัวข้อกุลบุตรว่าทานกถาศีลกถาสักขกถาเนี่ยเขาเข้าใจตามไปโดยลำดับแล้วเข้าใจได้เร็วเข้าใจได้เร็วพอแสดงกามานังอาทีนะวังโอกางรังสังกิเลสังแสดงเรื่องโทษของกามซึ่งเป็นของเสื่อมเจือไปด้วยกิเลสอันเป็นเหตุแห่งความทุกข์พอฟังอย่างนี้โอ้โหชัดเลยเพิ่งจะหนีข้ามซากศพมาเมื่อกี้เนี่ยอยากมีอยากได้อยากเอาอยากเป็นทุกข์มากในกามเป็นอย่างนี้สุขในกามเป็นอย่างนี้ติดอยู่อย่างนั้นพออย่างนี้ใจมันก็น้อม
ถ้าเบื่อแล้วจะไปทางไหนมีไหมถ้าเบื่อบ้านเบื่อช่องเบื่อการครองชีพเบื่อนั้นเบื่อนี้อยู่ในบ้านในเรือนแล้วจะไปไหนอ่ะถ้าโยมรู้จักวัดศรีอุดมวงศ์ไปวัดศรีอุดมวงศ์ไปฟังเทศฟังธรรมออกบวชแล้วสิป้องกันไม่ให้ตัวเองกลับบ้านอีกก็โกนหัวบวชก็นี่เขาป้องกันนี่เขาก็เอาเชือกมาล่ามไว้หมดแล้วนี่ไม่ต้องกลับคล้องไว้หมดแล้วผมว่าเอาเชือกมาขึงๆผมว่าจะจับสลากหาผู้โชคดีผมว่านะผมว่าเขาต้องขังพวกนี้ไว้แน่เลยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เอามาฟังต่อทีเนี้ยครับพอเป็นอย่างนี้นะอาจารย์นะพระพุทธเจ้าทรงทราบอัธยาศัยของยศกุลบุตรแล้วครับว่าเริ่มเบื่อหน่ายในกามแล้วเบื่อแล้วเริ่มเบื่อแล้วครับเริ่มเบื่อหน่ายในกามพระเจ้าเปิดทางให้ออกทันทีเลยคือเนกขัมเมอานิสังสังเนกขัมมานิสังสกถาครับเนกขัมเมอานิสังสังทรงแสดงเรื่องอานิสงส์ของการออกจากกามอานิสงส์ออกจากกามนะไม่ได้แปลออกจากบ้านนะครับออกจากกามออกจากกามพอได้ฟังอย่างนี้แล้วโอ้โหเข้าช่องพอดีท่านเพิ่งหนีลงมาจากปราสาทใช่ไหมโอ้อยู่ปราสาท3 ฤดูด้วยแล้วมันเรื่องฝังใจมาอย่างนี้พอได้ฟังนี้ตอนเนกขัมมะปุ๊บเลยสบายมาแล้วกามสุขาริการนุโยคอยู่มาหมดแล้วออกจากกามออกให้รู้ว่าออกจนไทยบ้านอีสานเรียกแต่พ่อออกแม่ออกเนี่ยโอ้ออกอย่างนี้เหรอผมนึกว่าออกจากบ้านแล้วมาอยู่วัดที่หลังอาจารย์ต้องเรียกโยมเขาเต็มนะเป็นว่ายังไงเนาะแม่ออกจากกามอ๋อต้องใส่กามด้วยถ้าทักพ่อออกก็พ่อออกพ่อออกจากกามมาทางนี้เขาจะไม่ว่าต้องจากกามด้วยฮะเขาจะว่าเขาว่าบ้ากามไหมอ๋อออกพอออกจากกามแม่ออกจากกามผมก็เรียกอย่างนี้เนี่ยไม่ออกจากกามสบายดีบ่ไม่ออกจากกามสะดุ้งเลยโยมฟังโยมก็จะหืยพอไปคิดดูดีๆแล้วแมนอิลีแม่ออกจากกามออกจากกามนั่นเลยที่เขาพ่อเรียกพ่อออกไม่ออกก็คือเนกขัมมะนี่แหละอาจารย์ครับไหมมาบวชชีพราหมณ์มาบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมเขาจึงเรียกไม่ออกจากบ้านออกจากเรือนมาไอ้พวกที่มาจ้องกองกฐินนั่นไม่เรียกไม่ออกอันนั้นคืออะไรแม่รักแม่เอาจุ๊บแม่ออกกับแม่เอาก็คือกันนะแม่รักแม่ขโมยแม่รักแม่ขโมยโอ้ทีนี้พระเจ้าแสดงเรื่องนี้นะอาจารย์นะแนะนำว่าเมื่ออัธยาศัยเข้าที่เช่นนี้แล้วมีทางเลือกเพียงทางเดียวคือออกจากกามออกจากกามเท่านั้นออกจากกามจะไปไหนทีเนี้ยมีทางไปไหมมีพระเจ้าแสดงอริยมรรคเลยอริยมรรคมีองค์8เนี่ยทางออกจากกามนี่เปิดไว้เนี่ยทางเอกายโนมัคโคด้วยนะนี่ทางสายเดียวด้วยนะสามุกังสิกธรรมทางสายอื่นนอกจากองค์ประกอบด้วยคุณ8ประการนี้แล้วเป็นทางไปทั่วทีปไปทั่วทีปทั่วแดนอาจารย์เข้าใจคำว่าทั่วทีปไหมก็มันไปทั่วมันไม่อยู่ในช่องคำว่าทั่วทีปเป็นภาษาเรียกสั้นๆจริงๆคือทั่วทวีปไม่ใช่ทวีปอเมริกาทวีปเอเชียมีไม่ใช่ทวีปไปทั่วไม่มีขีดจำกัดไปปุพพวิเทหทวีปก็ได้ใช่ไหมไปอปราโคยานะทวีปก็ได้ลงมาข้างล่างชมพูทวีปก็ได้ขึ้นไปทางเหนืออุตรกุรุทวีปก็ได้ทวีป4เนี่ยสามารถไปได้ทั่วทีปคนเนี่ยเขาเรียกไปทั่วทวีปทวีปนี่เอง ผมก็ไม่รู้ก็ทีปตามเขาไปก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นทวีปไปทั่วแล้วต้องทวีป4เหมือนของพุทธเจ้าตัดไว้ด้วยนะครับทีนี้มาเป็นอย่างนี้ท่านอาจารย์พระพุทธเจ้ารู้อัธยาศัยว่าผู้นี้พร้อมจะได้ฟังขั้นอริยธรรมแล้วคืออริยมรรคประกอบด้วยองค์8นี้อริยธรรมอ่ะครับสมควรแล้วเนี่ยอะไรบ้าง1สัมมาทิฏฐิว่าไปย้ายช่วยกันดิสัมมาอะไรต่อสัมมาอย่างบัดนี้เอาสัมมาอะไรไม่ออกไปที่วัดผมอ่ะกรรมตัวอาชีวะผมทวนตั้งหลายทีนะว่าตามเลยเอาว่าตามสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปโปเอาทีนี้ว่าสิไม่ออกสัมมากึบกับสัมมาคุบกับก็มีเหรอสัมมาสังกัปปะนะจำไม่ได้สัมมากึบกับ
ผมนึกว่าสัมมากุบกับมีท่องไม่ไอ้จำไม่ได้เคยสัมมากุบ จำยา กั ก บ ไปสัมมาสังกัปปะจำยากกว่าอันอื่นเนี่ยสัมมากึบกับอ้าวสัมมาทิฏฐิใช่ไหมสัมมาสังกัปโปเอาเต็มยศนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาต่อไปยุโยมแย่งว่าก่อนนะสัมมากัมมันโตเอาว่าไปสัมมากัมมันโตต่อไปอาชิโวสัมมาสติโอ้ยพระว่ามีถูกแล้วทีเนี้ยผมก็ยังงงกับชีวิตอยู่นะอริยมรรคประกอบด้วยองค์8ประการหนึ่งเอาไม่ชี้ว่าไม่ชี้ท่องพร้อมๆกันสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิถ้าท่องได้เว้ยถ้าพูดไม่ได้เริ่มที่สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐินี่เป็นชื่อของยถาภูตญาณอาจารย์ครับญาณคือความอย่างรู้ตามความเป็นจริงรู้ตรงรู้อะไรรู้ตามความเป็นจริงรู้ว่าทุกโดยสภาวะทุกโดยลักษณะทุกโดยอาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทุกมาจากไหนมาจากตัณหาเป็นเหตุของความทุกข์เหตุของทุกข์เมื่อเห็นทุกข์และเห็นเหตุของทุกข์แล้วอยากจะละเหตุของทุกข์นะอยากละอยากทอดอยากทิ้งเหตุเมื่อละเมื่อทอดทิ้งได้เลยโอ้ยบอกแล้วบ่มักจบนั่นคือทางพ้นทุกข์แต่ถ้ายังละไม่ได้ทำไงต้องใช้วิธีเมื่อละยังไม่ลงเมื่อดับยังไม่ลงก็ต้องใช้มรรคประกอบด้วยองค์8ที่ว่าเนี่ยอริยมรรคมีองค์8ใช่ไหมสัมมาทิฏฐิก็คือรู้อริยสัจ4ตามความเป็นจริงครับสัมมาสังกัปปะคือดำริออกจากกามเห็นไหมแรกเห็นไหมครับดำริออกจากกามไปเข้ากับเนคขมมานิสังสะพอดีเป๊ะเลยเปิดช่องตรงกันเป๊ะเลยดำริออกจากกามดำริออกจากกามดำริออกจากการพยาบาทดำริออกจากการเบียดเบียนครับสัมมาสังกัปปะต่อมาสัมมากัมมันตะการงานสัมมาวาจาวาจาชอบเว้นศีลข้อ4ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อสัมมากัมมันตะเว้นศีล3ข้ออาชีพสัมมากัมมันตะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกรรมต่อมาสัมมาวายามะสัมมาประธาน4คือเพียรละอกุศลที่เกิดแล้วเพียรระวังอกุศลไม่เกิดอีกเพียรทำกุศลที่เกิดขึ้นและทำรักษากุศลที่เกิดแล้วอย่าให้เสื่อมครับเนี่ยสัมมาวายามะครับต่อมาสัมมาอาชีวะอาชีพชอบเลี้ยงชีพอย่าฆ่าสัตว์มีชีวิตอย่าขายสัตว์มีชีวิตอย่าขายสัตว์ตราวุธอย่าขายยาพิษอย่าค้าขายมนุษย์อย่าค้าขายสิ่งมีชีวิตเป็นต้นเครื่องขบาดประหารครับต่อมาสัมมาสติปัฏฐาน4หรือมหาสติปัฏฐาน4กายเวทนาจิตธรรมและสุดท้ายสัมมาสมาธิก็คือสมาบัติ8สมาบัติ8รูปฌาน4อรูปฌาน4ฟังแบบนี้อาจารย์ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธิซึ่งคืออริยมรรคประกอบด้วยองค์8อันนี้เรียกว่าสามุกังสิกะเทศนาเป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงต่ออนุปพีกถาต่อให้ได้บรรลุธรรมครับเนี่ยได้เข้าสู่ครองแห่งอริยมรรคยศกุลบุตรก็เลยบรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคลตอนนั้นเลยครับจบตอนฟังสามุกังสิกะเทศนานี่เลยพอจบแล้วได้เป็นพระโสดาบันเลยครับได้เป็นโสดาบันในขณะทันทีทันใดนั้นยังไงฮะพ่อของยศกุลบุตรมาตามหาลูกแม่มาโวยวายพ่อลูกหายอยู่ที่บ้านนู้นนะอยู่บนบ้านนั่นนะผู้คนทั้งปราสาท7ชั้นตื่นกันหมดทำยังไงช่วยกันออกหาส่วนพ่อก็อาจจะรู้นิสัยลูกนะผู้เป็นพ่อนะครับลูกเราส่วนมากถ้าไปมักน่าจะไปทางนี้คงไม่ไปทางนู้นทางไหนนะไม่ชอบทางนู้นก็ไม่ชอบนะน่าจะเข้าป่าไปนี่นะพ่อวินิจฉัยแล้วก็เดินตามมาพอเดินตามมาก็ร้องหาอยู่แหละยะซ่าอยู่ในลูกเจอรองเท้าทองรองเท้าถอดไว้ตอนเข้าหาพระเจ้าเห็นรองเท้าแล้วครับพระเจ้าทรงทราบแสดงอิทธาภิสังขารคือใช้ฤทธิ์บังตาบังไม่เห็นลูกบังกับ
ให้พ่อไม่เห็นลูกลูกก็ไม่เห็นพ่อ ลูกล่ะเห็นพ่อไหม ไม่เห็น อ้าว พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมเดิมนี่แหละเนี่ยแสดงธรรมเดิมเนี่ย ครับอนุปปิกถา ครั้งที่สองเนี่ย อืม ให้พ่อฟัง ทานก พ่อ ถาศีลกถา ฟังเป็นพระโสดาบัน สังฆกถ ลูกฟังเป็นพระอรหันต์ ลูกฟังรอบสอง ครับ อยู่ในที่เดียวกัน อยู่ที่เดียวกัน แต่มองไม่เห็นกัน ถ้าให้เห็นกันเดี๋ยวจะไปตัดพ้อต่อว่าอนุนั้นอย่าไปดึงกลับบ้าน ตอนนี้กำลังบรรลุธรรมจะให้บรรลุให้ถึงที่สุด ครับ เมื่อบรรลุถึงที่สุดแล้วพระเจ้าจึงคลายฤทธิ์ทำให้พ่อกับลูกเห็นกัน อยู่ตรงนั้นนั่นเอง พอพ่อเห็นลูกแล้วก็ตัวเองก็เป็นบรรลุอริยธรรมใช่ไหม ครับ ความคิดไม่เหมือนเดิมแล้ว มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว ตอนนี้อยากจะขอร้องให้ลูกกลับ แต่พ่อก็คิดตามนักเป็นบัณฑิตนะครับ ลูกของเราเข้าถึงอริยธรรมอย่างนี้ ไม่มีทางจะหวนกลับไปสู่กามแน่ อืม จึงลาพระพุทธเจ้ากลับ ลากลับไป ลากลับไปเลย แล้วก็บอกพระเจ้าว่าพรุ่งนี้เช้า นิมนต์ ไปฉันที่บ้าน พร้อมกับลูกชาย ยะสะกุลบุตรขอบวช ขอบวชตรงนั้นเลย ได้บวชด้วยเอหิภิกขุปสัมปทา พระพุทธเจ้าบวชให้ ตื่นเช้ามาก็ไปฉันเช้าที่บ้าน ครับ ที่บ้านมีบุคคลสำคัญเพียงสองคน ใคร คือแม่กับภรรยาเดิม ภรรยาเดิมของยศะ ก่อนบวชภรรยาที่ทิ้งไปเนี่ย ครับ นั่นแหละ พอไปถึงถวายพระตาหารแล้วพระเจ้าแสดงอนุปุพีกถา อีกแล้ว ครั้งที่สาม ครั้งนี้ครั้งที่ 3 ครับ ครับ ให้ทั้งแม่พยสะและภรรยาในอดีตของพยสะนั้นน่ะบรรลุโสดาบัน บรรลุธรรมเลย ทีนี้ให้ไล่ดูคนเหล่านี้นะ ครับ ผู้เป็นพ่อ บาลีบอกว่าท่านได้เป็นเตวาจิกะอุบาสก เป็นอุบา เป็น ส ป ก ฐม ปฐม เป็นปฐมเตวาจิกะอุบาสก คือเป็นอุบา อุบา ส ส ก ก ผู้เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยเป็นคนแรกในโลก อ๋อคนแรกใน ครบ โลก สามเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้ก็มี มี แต่ได้สอง สอง พาณิช รั ย์ ตนะ สองพี่น้อง ครับ เพราะตอนนั้นมีพระพุทธมีพระธรรม แต่ไม่มีพระ ภ ส ริ งฆ์ ตะกับทพุทธะ อ่า ภริ แต่ กา ตอนนี้ กับทพุทธะ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โอ้ ดังนั้นจึงจะพาโยมนับ ทบทวนสติปัญญาของโยมว่าจะนับทันไหม นับไม่ได้แล้วโยมกำลัง มี หันไป อุ คุย บา กัน สก อุบาสิกา แม่พยสะกับอดีตภรรยาพยสะได้ฟังธรรมบรรลุโสดาบัน แสดงตนเป็นพุทธมามกะถึงพระรัตนตรัยเป็นฝ่ายผู้หญิงคู่แรกในโลก เรียกว่าอะไร พ่อเป็นกลางคืน แม่ ครับ เป็นกลางวัน อืม ข้ามคืน ครับ เป็นปฐมเตวาจิกาอุบาสิกา ปัทมะคือที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งครับ คู่ที่หนึ่ง ที่หนึ่งครับ อืม เมื่อเป็นอย่างนี้ทั้งสามพ่อแม่ลูกเป็นอุบาสกมาแล้วบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล ครับ แล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรต่อตรงนี้ มันจะยาวเกินไปดูเวลาด้วยนะ เดี๋ยว นู่นครับ อุดม เวลาอยู่นู่นครับ อยู่บนเสานู่นครับ เฮ้ยอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะจบเนี่ย ยังไม่จบครับ เลย15 นาที2 ทุ่ม พอเป็นอย่างนี้อาจารย์ เรื่องราวที่ยศกุลบุตร ลูกชายเศรษฐีดังในกรุงพาราณสี บวชเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อืม อ้าวตื่นเช้ามาว่าจะชวนไปเที่ยวที่นั่นที่นี่อยู่ เพื่อน ไปบวชแอบบวชกลางคืนดียังไงบวชเนี่ยเพื่อน4 คน รู้ข่าวก่อนใกล้ชิดที่สุด4 คนเนี่ย อันนี้คือลูกเศรษฐีเหมือนกัน ลูกเศรษฐีทั้งนั้นแหละบริวารเขาเป็นลูกเศรษฐีทั้งนั้น ครับ แต่ไล่ลันกันมานะเศรษฐีนะครับ ไปหาที่ป่าอิสิปตนะมังกรกถายวัน ไปถามว่าสหาย ตอนนี้ยังไม่บอกว่าหลวงพี่นะ สหาย เรียกเพื่อนอยู่ การบวชเนี่ยดีไหมดี เพราะพันเป็นพระอรหันต์แล้วอะ ครับ ดี เพื่อนนะเป็นเพื่อนแท้นะอันนี้เพื่อนแท้นะ ใช่ ถ้าดีเราก็จะบวชด้วย เห็นไหม เป็นเพื่อนแท้ เพื่อนแท้จริง ถ้าดีเราก็จะบวชด้วย ถ้าเพื่อนว่าดีก็ดีด้วย พระเจ้าก็เลยนำสหาย4 คน อืม มีชื่ออยู่เนี่ย เห็นไหม วิมละสุภาหุปุณชิขวัมปติ 4 คนเนี้ยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถาครั้งที่สาม นี่ครั้งที่ ครั้ง สา สาม มยังหนึ่งสองสามสี่ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ ครั้งที่สามแม่ครั้งที่หนึ่งพยาศาส แม่ ตร์ค กับ รั้งที่ อ ส ดีต อง ภรร พ่อย า ครั้งที่สามแม่กับภรรยาครั้งที่สี่เพื่อน4 คน อนุบุพพิกถาเนี่ยครั้งที่สี่แล้ว บรรลุธรรมต่อมาเพื่อนอีก50อยู่นู่นขอบเขตชนบท ไม่ชนบทหรอกอยู่ปริมณฑล อยู่รอบ ครับ 50นู่นน่ะ ทราบข่าวมาแว่วเมื่อเช้านี้บอกว่ายะสะบวช ตกบ่ายมาอ้าวเพื่อน4 คนไปบวชอีก ไปพวกเราไปดูสิจริงหรือเปล่าข่าวเขาล่ำลือบวชเนี่ยแล้วก็ไม่บวชในศาสนาพราหมณ์ด้วยไปบวชในศาสนาพุทธซึ่งเพิ่งจะเกิดมายังไม่ถึงปี ตอนนั้นมีพระเป็นพระอรหันต์หรือยังเพื่อนสี่คนแรกนั้น เป็นแล้ว เป็นอรหันต์แล้ว ตอนนั้นมีพระอร อีก หันต์ทั้งหมด 50 คนก็มาอีกละมาถามแบบเดียวกัน การบวชของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยดีจริงเหรอดีสิถ้าดีจริงบวชด้วย บวชด้วยอีก บวชหมดเลย อีก พระเจ้า 50 แสดงอนุพิกถาครั้งที่5ครั้งที่ห้า ให้ยะสะไอ้เพื่อนยะสะ50 คน 50 บรรลุธรรมแล้วขอบวชพระเจ้าก็บวชให้หมดด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาต่อมาก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยโอวาทตามกันมา ครบ ถ้าเอาพระพุทธเจ้าออกยมนับสิตอนนี้มีพระอรหันต์กี่องค์แล้ว 60 1ปัญจวัคคีย์5นะปัญจวัคคีย์5แล้วนะครับ ยะสะ พระยะสะ 6 10กับเพื่อนอีก4 คน เพื่อนอีก4มาอีก เป็น10 50 คนสุดท้ายรวมเป็นเท่าไหร่ 60 รวมกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก1เป็น 61 ระหว่างนั้นไม่มีใครมาฟังธรรมไม่มีใครมาบวชจนถึงวันออกพรรษา จนถึงออกพรรษา ครับอันนั้นไม่เล่าต่อละ อันนี้ภาษาแรกนะ พรรษาแรกครับ งั้นถามได้ไหม ถาม บอกว่าบางทีผมอ่านในตำราบอกว่าผู้ที่เป็นแม่ของพระยาศาเนี่ยคือนางสุชาดาใช่หรือไม่ ใครถาม ผมถาม อ๋อ ผมเค ให้ ยอ่าน ไป เจอ อ่านดูอัตถกถาพระวินัย ทีขอไปมหาวัค มหา อัต วั ถ ค กถาพระวินัยมหาวัคซึ่งมหาวัคพระไตรปิฎกเล่มที่4เนี่ยเล่าพุทธประวัติตั้งแต่ปฐมตรัสรู้ตอนเป็นปฐมเรียกว่าปฐมอภิสัมพุทโธตรัสสังรู้ใหม่ใต้ต้นมะสีมหาโพธิ์คือเปิดพระไตรปิฎกหน้าแรกมาปุ๊บมันก็ตรัสรู้เลย ครับ นั้นไล่ไปแล้วก็ไปจนถึงโปรดปัญจวัคคีย์มาจนถึงโปรดยศกุลบุตรพร้อมสหายทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม4ครับ ก็ไปเปิดอ่านอัตถกถาพระไตรปิฎกเล่ม จะ 4 บอกว่า คำที่บอกว่าแม่ของพยศะชื่อว่านางสุชาดา ผู้เป็นธิดาของกุดุมพีเสนานี แห่งแคว้นมคธ พูดอย่างนี้เลย ครับ แห่งแคว้นมคธแคว้นมคธก็คือพุทธคยาเนี่ยเพราะว่าเมืองพระราศีอยู่แคว้นกาสีห่างกัน218 กิโลครับนั่งรถไกลอยู่นะไปอยู่ทุกวันนี้เร็วแล้ว5 ชั่วโมงเมื่อก่อน8 ชั่วโมงนู่นนะ ทีมาดูท่านอาจารย์เมื่อเป็นอย่างนี้อนุปุพพีกถาอยากจะให้รู้แบบเชิงลึกเหมือนกันนะ เป็นยังไง ไปเจาะลึกเลยนะทานกถารายละเอียดเก็บรายละเอียดมายังไงคนได้ฟังเรื่องทานทำไมถึงใจน้อมขึ้นไปจนถึงบรรลุธรรมได้เพียงคาบเดียวเนี่ยฟังธรรมคาบเดียวบรรลุเนี่ยนะถ้าเราไปเจาะลึกเป็นประเด็นโอ้น่าสนใจอาจารย์นะเหลือเวลาน้อยเพราะครูอุดมบอกว่าอยากจะฟังเรื่องกฐินอะไรนะถามอะไรนะคือตอนนี้เข้าใจแล้วนะทานกถาเนาะอนุบุพพิกถา5เนาะเอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวให้โยมจำก่อนทานกถาว่าตามหน่อยให้ปากของเราได้ว่าพระพุทธพจน์สักหน่อยเถอะเป็นสิริมงคลครับผมถ้าไปชวนใครเข้ามาวัดไปก็ไปเพราะเราว่าอนุบุพพีกถามาจากปากเราเป็นมงคลหมดแล้วถ้าจำไม่ได้ไปส่วนไหนเจ้าไปซะผู้เดียวคอยว่าไปดอยชวนเขาไม่มาเนี่ยโยมฟังว่าตามนะเอานิ้วมาด้วยเอานิ้วมาด้วยทานกถา
ทานกถา เรื่องทาน เรื่องทาน ศีลกถา ศีลกถา เรื่องศีล เรื่องศีล สักขกถา สักขกถา เรื่องสวรรค์ เรื่องสวรรค์ กามาทีนพกถาก ามาทินพกถา หรือกามาทีนวะเดี๋ยวจะว่ายาก อ่า กามาทีนพกถา กามาทีนพกถา เรื่องโทษของกาม เรื่องโทษของกาม เนกขมมานิสังสกถา เนคขมมานิสังสกถา เรื่องการออกบวช เรื่องการ เรื่องการออกจากกาม เรื่องการออกจากกาม ไปบวชก็คือออกจากกามนั่นแหละ นะ ไม่ออก เอาว่าไหม ว่าไม่ออกว่า หนึ่งทานกถา สอง เอ่อ สาม สักขกถา สักขะ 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 สักข สี่ กถา สี่กามาทีนวะ กามาทินวกถา ห้า เนคขมมานิสังสกถา ถ้าใครว่าไม่ติดขัดเลยน่าจะแจกรางวัลได้แล้วเนี่ย นี่ไงรางวัลเขาตั้งไว้เต็มหมดแล้วเนี่ย ฮะ นั่นน่ะเขาจะมาแจกกันน่ะ ไม่มีมีดโกน ฮะ ไม่มีมีดโกน ทำไมอะ เอาก็โกนเลยใครว่าได้ ไม่ต้องกลับบ้านแล้วว่าได้แล้วบวชซะ โกนหัวเลยใช่ไหม เออ เออ อ้าวมีอะไรถามอีกต่อ ครับเรามางานกฐินครับพระอาจารย์ตอนนี้ ครับ โยมจำรู้แล้วว่าธรรมะก็ได้แล้ว มันมีเรื่องที่ยังต้องการความกระจ่างชัด ในฐานะที่ท่านพระอาจารย์เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ที่คงแก่เรียนศึกษาพระไตรปิฎกแล้วก็สอนพระไตรปิฎกมาโดยตลอดมีข้อที่เป็นข้อสอบถามยังสอบถามตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ตั้งแต่เป็นไปเทศด้วยกันมาเนี่ยก็ยังมีคำถามนี้ไม่จบไม่สิ้นครับพระอาจารย์เขาบอกว่า พระอยู่จำพรรษาร่วมกันไม่ถึง5 รูปจะรับกฐินได้ยังไง ไม่เป็นกฐินเขาว่างี้ พระอาจารย์จะอธิบายเรื่องนี้ยังไง ถ้าอยู่10 รูปไม่มีคนมาทอดล่ะ ก็ไม่ได้กฐินเหมือนกัน ก็ไม่ได้กระถินเหมือนเดิมนี่แหละ ถามยังไงนะ แล้วมีการประกาศด้วยนะว่า ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ถึง5 รูป ไม่ครบ5 รูป ถ้าวัดไหนรับไม่ได้ อย่างนี้ด้วย คือถ้า บอกงี้ ไล่ตามลำดับกฐินตามพระวินัยเป๊ะๆๆเนี่ย เอาตามวินัยอย่าง จะเห็นชัด ครับ นี่เป็นรัฐเอาตอนใดตอนหนึ่งมาพูดมันก็ไม่เข้าใจกันสักที เออ ต้องเข้าใจพระพุทธประสงค์เรื่องกฐินก่อนพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ทอดกฐินรับกฐินเพื่อประโยชน์อะไรก่อน ประโยชน์ของการรับกฐินเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไร เรียกว่าอานิสงส์ที่จะได้อะ ครับ ใช่ไหมออก ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องเนี้ย อานิสงส์5 ข้อ ครับ ผู้ถวายได้อานิสงส์5 ข้อผู้รับได้อานิสงส์5 ข้อเนี่ย ครับ นี่คือความจำเป็น พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตตามความจำเป็น ตามความจำเป็น หนึ่งจำเป็นเรื่องผ้า มีผ้าใช้ เพราะปกติพระเจ้าห้ามอยู่ปราศจากจีวร3 ผืน ผ้านุ่งผ้า ทุกวัน ผ้าห่ม ต้องมี ผ้าซ้อน ถ้าคืนใดวันใดวันหนึ่ง ลืมนึกถึงผ้าจีวรผืนใดหนึ่งใน3 ผืน ไม่ได้ ผ้าผืนนั้นขาดอธิชัยไม่ได้ ร่วงลาตรีไป เรียกว่า แล้ ขาดอธิษฐาน ขาดอธิษฐาน ลืมไม่ได้ สมมติเอาไปซักตากไว้ตื่นเช้ามา ไม่นึกถึงเลยว่าผ้าเจ้าของอยู่ไหนบางคนตากทิ้งอยู่ที่ราว2 วันยังไม่เก็บก็มีบางที ขาด ผ้านั้นขาดอธิษฐาน อืม พอออกพรรษาแล้วพระก็จะรีบไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์อย่างพัดวัดอื่น เมืองอื่น หัวเมืองอื่นจะมากราบพระเจ้าก็รีบมา เหมือนปาเถยภิกษุ30 รูปเนี่ยรีบมาจนผ้าเปื้อนหมดพอผ้าเปื้อนใช้จีวรแค่3 ผืน เมื่อผ้าเปื้อนจะอาบน้ำผ้าผัดเปลี่ยนก็ไม่มี ไม่มี อีก อืม ด้วยหลายสาเหตุที่พระไปไหนมาไหน มีความจำเป็นเรื่องผ้า ไม่มีก็จำเป็น มีก็จำเป็น ไม่มีก็จำเป็นมีก็จำเป็น ถ้ามีนะอาจารย์นะ ครับ อย่างปาเถยภิกษุ30 รูปเนี่ยมีผ้าครบ3 ผืนไหม มีครบ มี แล้ว แต่ด้วยรีบไปในฤดูฝนยังไม่หมด เบิด ฤดูฝน เปิดแล้วเถอะ 1 ปีมี 4 เดือน ยังไม่จบ ก่อนเข้าพรรษาครึ่งเดือน ใช่ หลังออกพรรษาครึ่งเดือน เหลือ3 เดือนในระหว่างพรรษา อืม ถ้าออกพรรษาปุ๊บแล้วรีบเดินทาง ฝนยังไม่หมดยังตกอยู่เนี่ยตอนนี้ฝนยังตกอยู่เนี่ยพระทั้งหลายก็จะเปื้อนดินเปื้อนคนตมแล้วก็เปียกฝนแล้วก็มีผ้าเปลี่ยน ไม่ไง ไปกราบพระเจ้าก็ผ้าเลอะเทอะถ้าพลบ้านแล้วก็โอ้ยพระคือควายน้อยเกียกขี้ตมเลยนะ ขมุกขมอม เลอะเทอะเปื้อน เลอะเทอะเปื้อน
พระเจ้าเอาทรงอนุญาตว่าสมัยก่อนพระเจ้าอนุญาตให้ใช้ผ้าแค่3 ผืน ครับ ยิ่งถือธุดงค์ว่า วัด เตจีวริกะธุดงค์ด้วยโอ้โห ผ้า ยิ่งหนัก 3 ผืน ถือ3 ผืน ไม่เอา มา ผืน ถวาย อื่น ก็ไม่เอา ไม่เอาผืนอื่นมาร่วม พอเป็นอย่างนี้จะทำยังไงพระเจ้าก็เลยอนุญาตเรื่องให้รับผ้า ในระหว่าง1 เดือนทำไมจึงใช้คำว่า1 เดือน เพราะ1 เดือนนี้เป็นช่วงเวลาเสวยอานิสงส์จำพรรษา ยังได้อานิสงส์นี้อ ภิก ยู่ ษุรูปใดเข้าพรรษากลางเดือน 8 ออกพรรษากลางเดือน 11 ไม่ขาดพรรษา อืม จะได้รับอานิสงส์5 ข้อต่อจากวันปรณาออกพรรษาไปนะ1 เดือนเต็ม จริง ๆก็คือ29 วัน 29 เพ วัน ราะออกพรรษาเพนเดือน 11 ใช่ไหม แรม1 แรม ค่ำ เดือน 11 11 มันจะแรมแค่14 ค่ำเพราะ ครับ เดือนขี้14 ค่ำ อ๋อ ได้แล้ว14พอวันขึ้นข้างขึ้นเดือน 12 15 ค่ำเอา14 กับ 15 บวกกัน 29 วันไม่ใช่ 1 เดือน อ้าว ก็ได้ 29 วันเองไง นับไม่เต็มเหรอ ครับก็ไม่เต็มเดือน แต่ว่านับโดยปักเต็มไง ครับ เต็มปัก นับโดยปัก2 ปัก แต่ถ้าเราบอกว่า30 วันผมเคยได้ยินพระบางองค์นะ อืม ได้อานิสงส์เต็มเดือน30 วัน พูดอย่างนี้ไม่ถูก นี่ ตามหลัก ท่านไม่รู้ว่าดับ ข้างดับเดือนขี้เขาดับ14 ค่ำ อืม ไม่ดับ15 ค่ำ เออ นะ ใช่ พอเป็นอย่างนี้นะท่านอาจารย์นะครับ มันก็มีปัญหาอีก พระท่านจะไปมีจีวร3 ผืนสมัยก่อนคนที่อยู่ใกล้ภูเขาหิมาลัยป่าหิมพานต์มันก็หนาว หนาว ใช้ผ้าสังกติ2 ชั้น จีวร2 ชั้น ผ้าสบง2 ชั้น ซ้อนกันไป ขนาดผ้าผืนเดียวไปเปื้อนขี้ตมเดินมันก็หนักมากขนาดนี้แล้วอะ โอ้ยถูอึดอัดอึดอัดอึดอัด โอ้ยท่านนุ่งสบงไปก็เรียกสบงคี อืม รู้จักว่าสบงคี มันเบียด ไม่ใช่ ผ้าหลุด โอ้ มันหนักเลยหลุดเลย มันเปื้อนขี้ตมเลยเดินไปผ้าหลุดเป็นว อ้าว งบ้องอยู่นั่นแหละ มีแต่จีวรอยู่ข้างบน สบงหาย มันหนักนะหนักขี้ตมเนอะก็เรียกผ่าคี ผ่าคี เหมือนเด็กน้อยนุ่งกางเกงหลุดวิ่งเล่นน่ะนะเขาเรียก หลุด ผ่าคี ล่วง ส่งขี้ส่งขี้ ส่งขี้ ภาษาอีสาน ส่งขี้ เพราะเป็นอย่างนี้นะท่านอาจารย์ก็มีความจำเป็น เป็น พระ ยังไง เจ้าก็เลยอนุญาตว่าไปไหนมาไหนในระหว่างเดือน หลังจากออกพรรษาอาทิตย์2 พรรษานะ ครับ ไปได้โดยไม่ต้องเอาผ้าไปครบทุกผืน ไม่ต้องเอาไปครบ นะให้เอาไว้ อนุญาตไม่ ที่ เป็นอาบัติ กุฏิที่พัก หรือว่าฝากพระอื่นหรือฝากเนนอื่น หรือฝากโยมที่อุปถัมภ์เอาไว้ ไว้นั้นก่อนก็ได้ แล้วก็เดินทางไป แต่ว่าให้กลับมาเอาคืนภายในเดือนหนึ่ง อย่าไม่ใช่ทอดทิ้งไปเลยนะ ทิ้งเลยไม่ได้ ก็ขาดอธิษฐาน อ่า หมายว่า1 เดือนไปไหนมาไหนแม่ผ้าผืนนั้นไปเนี่ยจะไม่ขาดอธิษฐาน จะไม่ต้องถูกปรับอาบัตินิสสกิยปาจิตตี นี่คืออานิสงส์ของพ นี่ ระ อานิสงส์ อืม อานิสงส์พรรษานะ ครับ แต่หากในระหว่างที่อยู่ในช่วงเสวยอานิสงส์พรรษา1 เดือนนั้นน่ะมีคนเอาผ้ามาถวาย อืม อยากจะให้พระท่านได้รับอานิสงส์เนี่ยยาวขึ้นกว่าเดิมอานิสงส์ข้อเดียวกันนี่นะครับ ยาวขึ้นกว่าเดิม พระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติคำว่ายาวนานมั่นคงว่ากฐิน บัญญัติ กฐิ คำ น นี้ แปลว่ายาวนานมั่นคง แปลว่ายาวนานมั่นคง ถ้าที่จะมาต่ออายุ อืม อานิสงส์พรรษาจาก1 เดือนเพิ่มขึ้นอีก4 เดือนรวมเป็น5 เดือน โอ้กลางเดือน4นู่นเลย ครับ อืม อีก4 ข้อที่เป็นอานิสงส์ก็ทำนองเดียวกัน ครับ ดังนั้นกฐินยาวนาน แปล มั่น ว่า คง อานิสงส์มั่นคงยาวนาน อ๋ออานิสงส์มั่นคงยาวนาน อัตถกถาท่านก็ขยายเพิ่มไปอีก อืม คำว่ากฐินไม่ได้แปลว่าอานิสงส์มั่นคงยาวนานอย่างเดียวนะ ยังมีอะไรอีก ยังแปลว่าแม้แต่พระพุทธเจ้ายังทรงสรรเสริญเห็นไหม อ๋อ ถ้าภิกษุใดสามารถทำกฐินให้สำเร็จได้ภายในตั้งแต่เวลาเขาทอดถวาย ภายในวันนั้นก่อนอรุณขึ้นวันถัดไปทั้งตัดทั้งเย็บทั้งย้อมทั้งซักทั้งทำ ช่วย ทุ กัน กับปะอธิษฐานใช้ให้เสร็จทันเนี่ยไม่ธรรมดาอัศจรรย์ อืม การคำนวณสมัยพุทธกาลที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยกะเนาแล้วก็กะตัดเนาเย็บซักย้อม แล้วก็พึงตากให้แห้ง แล้วก็มาทำพินทุกับ พิน ปะ ทุกปะ มาสละผ้าผืนเก่าที่ฐานผ้าผืนใหม่ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากรานกฐิน วิธีการทั้งหมดเรียกว่ากรานกฐิน ครับ รับแล้วจงกราน อืม เมื่อทำได้ยากขนาดนี้พระเจ้าจึงทรงสรรเสริญว่าภิกษุใดสามารถทำสำเร็จได้สรรเสริญว่า
โอ้ภิกษุผู้มีความสามารถ อ๋อ ทำตามที่เราอนุญาตได้ มีความสามารถ แล้วอาจารย์ลองคิดดูนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวอาจารย์เตรียมปัญหาไว้ถามผมแล้วผมดักคอไว้เลยไม่ให้ถาม ทำไมอ่ะ มันเป็นคำถามเดิมที่ถามอยู่เป็นประจำใช่ไหม เดี๋ยวก็ถามอีกแล้วเอาแต่พระองค์เดียวรับกฐินได้ไหมอีกอะ แหมน่ะรู้อีกแหละ ทำไมถึงพูดว่ารับผ้ามาคือสมัยก่อนเขาไม่มีร้านขายผ้าไตรจีวร พระพุทธเจ้า ถวาย ซึ่งเพิ่งจะมีขึ้นใหม่ๆในโลก อืม พระจะเอาผ้าจีวรมาใช้ที่ท่านพระอานนท์เป็นคนออกแบบถวายพระเจ้าว่าเป็นเหมือนทุ่งนา มีคันมีลำมีคันมีแปลงนาเป็นช่องเวลาโยมไปซื้อจีวรอย่างน้อยไม่น้อยกว่า5 ขันใช่ไหมจีวร5 ขันจีวร 5 7 9 ขันจีวร108 ขันอะไรแล้วแต่ โอ้โหขันเยอะ กี่ยิบเท่าขันละเท่า2 นิ้วมือเนี่ย อืมเอามาปะติดกัน นั่นน่ะอย่างน้อยไม่น้อยกว่า5 ขัน อืม ลองคิดดูเขาเอาผ้ามา แล้วก็เอามาคาดเนี่ยนะให้พระเลย สีอะไรก็ไม่รู้สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาว อืม สารพัดพระจะทำให้สำเร็จได้ภายในวันนั้นก่อนอรุณขึ้นให้ที่ฐานใช้ได้ ไม่ให้กฐินเสียหาย ต้องใช้จำนวนคนไม่น้อยกว่า5 คนอาจารย์ อ๋อต้องใช้คนเยอะ ช่วยกั ต้ น องใช้จำนวนคนไม่น้อยกว่า5 คน ด้วยประเด็นนี้อาจารย์ทั้งหลายก็เลยกล่าวตามในว่า วัดที่จำพรรษาไม่ถึง5 รูปรับกฐินไม่ได้ ก็พูดว่ามันทำยาก มันทำยาก คือถ้าอยู่น้อยกว่า5 รูปเนี่ยโอ้โหถ้าทำสำเร็จได้ก่อนอรุณขึ้นเนี่ยโยมต้องไปทอดกฐินตั้งแต่ตะวันขึ้น อืม อย่าเพิ่งรับพรทำกฐินให้เสร็จก่อนมาช่วยกันตัดมาช่วยกันเย็บ เออ โยมใครเอาผ้าที่ยังไม่ตัดไปเย็บไป ต้องเอากรรไกรไปถวายด้วยเอาได้ไปด้วยเอาเข็มไปด้วย ต้องมาให้ครบนะ ไปช่วยตั้งหม้อย้อมรอด้วย เออ เห็นไหมยิ่งทำทัน ครับ ถ้าพระน้อยกว่า5 องค์ทำไม่ทัน อืม ก็เลยให้ใช้พระเนี่ย5 รูปขึ้นไป แล้ว5 รูปขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่เพียงตัดเย็บ เพราะต่อมาภายหลังมีคนตัดเย็บก่อนแล้วค่อยไปถวายพระ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อความจำเป็นที่จะต้องตัดเย็บโดยอาศัยจำนวนพระ5 รูปจึงจะเป็นกฐินนั้นยังพอใช้อนุมานเอาได้ไม่ต้องตามนั้นนะลดหย่อนผ่อนลงมา หากทายกทายิกามีความประสงค์ จะถวายผ้าเพื่อให้อานิสงส์ยาวนานแก่ภิกษุรูปเดียว ซึ่งอยู่ในอาวาสใกล้บ้านตัวเองที่สุดรูปเดียว ก็ถวายได้ ภิกษุเองพระเจ้าก็อนุญาตให้รับได้ อันนี้คือ แต่ อนุญาต เมื่อรับแล้วกิจที่จะทำตัดเย็บย้อมไม่มี อืม แต่ว่ากิจที่จะต้องทำสังฆกรรมในประเภทยัตติทุติยกรรมวาจาสวดให้ผ้ายังต้องมี อ๋อก รรมชนิดนี้จะต้องใช้ภิกษุปัญจวัค 5 รูป ครับต้องมี5 รูปขึ้น ตรว ไป จ2 รูป ถ้าอย่างนั้นใครจะสวดให้เราอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีใครสวดให้อ่ะ เออ เพราะกรรมอย่างน้อยที่สุดที่ใช้พระน้อยที่สุดทำได้ก็คือลงอุโบสถปาติโมกข์ 4 รูป ลงได้เลย นอกนั้น5 รูปขึ้นไป อืม ถ้าเรื่องอภานก็21 รูปขึ้นไปเห็นไหมหลายขนาดพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเพื่อไม่ให้บกพร่องในการใด ๆ เพราะว่าครูบาอาจารย์บางทีสายวัดป่าเนี่ยท่านนิยมเอาผ้าเป็นไม้เป็นม้วนน่ะมาถวาย มันยังไม่เสร็จ พระไม่ถึง5 รูปทำไม่ได้อะ อืม ทำไม่เสร็จหรอก เป็ ดั น งนั้น ผ้า ก็เลย เป็นผืน กำหนดกติกาไว้เลยว่า เอามตินี้เอามตินี้ มติอนุญาตพิเศษนะไม่เอามตินี้ก่อน อืม ถ้าวัดไหนจำพรรษาไม่ครบ5ไม่ต้องรับกฐิน เพราะตัดไม่ทันผ้าขาวเป็นม้วนๆนะ อ๋อ แต่ถ้าผ้าเป็นไตรมาอย่างเนี้ยไม่มีปัญหา เจตนาเดิมเป็นแบบ พ นั้ อน ถวายปุ๊บก็ไม่ต้องไปใช้เวลาตัดเย็บย้อมอธิษฐาน ซึ่งเอาผ้าเนี้ยเข้าอุโบสถสีมา สวดโดยสงฆ์5 รูปกับตัวเองผู้รับรวมตัวเองเป็น อืม 5 พระอันดับ อืม 4 สวดมอบผ้าไตรให้แล้ว ก็สามารถทำวิธีการกฐินสำเร็จได้เลย แม้องค์เดียวนั้น แม้องค์เดียว ไปสวดถ้าวัดที่ตัวเองอยู่ไม่มีสีมา ไปสวด ไปสวดวัด ที่มีสีมา เมื่อสวดมอบผ้าเสร็จแล้วเอากลับมากรานที่วัด มากราน มากรานมาทำ มาอนุโมทนา มาอธิษฐานใช้ห่มครองอยู่ที่วัด ถ้าในกรณีที่มีพระไม่ครบ ถ้าพระไม่ครบสามารถหามาให้ทันใช้งานได้ในวันเดียวนั้นเลยไม่ให้ได้ครบ5เนี่ยถ้ามีความสามารถนิมนต์พระมาให้ครบ5ได้รับได้ โอ้ยเขาไปรวมกันเต็มไปหมด อืม ไม่รู้กี่วัด ทุกวันนี้พระเดินทางสะดวก ครับ
ตอบข้อสงสัยเป็นในตัวใช่ไหม อะไรนะ คนจะถวายพระมีกี่รูปไม่จำเป็น คือคนละเรื่องนะ อืม โยมถวายสมมติว่ากล่าวคำถวายพอถวายเสร็จพระสาธุอานิสงส์ของโยมเต็มจบเพราะพระจะทำถูกไม่ถูกนั้น ไม่เกี่ยวอานิสงส์ของโยมตอนใครตอนมัน คนละส่วนกัน ใช่คนละส่วนกันพระท่านทำถูกท่านจึงได้อานิสงส์ท่านทำไม่ถูกท่านก็ไม่ได้อานิสงส์แต่โยมผู้ถวายได้อานิสงส์ของโยมแล้ว แต่มี เกี่ยวกัน คำสั่งที่ว่า ถ้าพระไม่ครบห้าไม่ต้องถวาย โยมอยากจะถวาย แต่ถวายไม่ได้เพราะพระไม่รับ ก็มาถวายวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ย เออ ก็ไม่ต้องไปหามันยากหลาย พระบอกถวายเป็นพระป่ารับได้ แต่ถวายเป็นกฐินรับไม่ได้ โอ้ยเรื่องนี้มีประเด็น พระป่ากับกฐินมันต่างกันยังไง โยมเขาแห่กระถินมา2 รถบัสมาจากกรุงเทพมหานคร จองเป็นเจ้าภาพกระถิน ผ่านเพื่อนเคยมาทอดวันนี้ แล้วก็ไปบอกเพื่อนว่าปีต่อไปแกเป็นประธานนะท่านจะมาด้วยเพื่อนเป็นข่าวดีมีฐานะนะนั่งรถราคาแพงหรูมาเลยแหละมาทอด พอมาถึงแล้ว พระบอกโยมว่าขอเปลี่ยนเป็นผ้าป่า จากกฐินเนี่ย ขอเปลี่ยนจากกฐินเป็นผ้าป่าได้ไหม โยมว่าไงโยม โยมนอนไม่หลับทั้งคืน อ้าวเกิดอะไรขึ้น ไม่ทอด เพราะตกลงกันว่าจะทอดเป็นกฐิน ม แล้วมาเปลี่ยนให้เราเป็นทอดผ้าป่า เป็นประเด็นเลย ไม่ทอดโอ้เดือดร้อนใหญ่ ผมกำลังจะฉันพระทหารเช้าอยู่ โยมไปตามหลวงพ่ แสดงว่าอยู่ไม่ไกลใช่ไหม นิมนต์ไปหน่อย8 กิโล โอ้8 กิโล ครับ จะมาเทศอยู่วัดเนี้ยวันที่27เนี่ย ครับ ไปแก้ปัญหาให้หน่อย อืม พอผมไปถึง ผมเรียกพระทั้งหมด7 รูปมาคุยเฉพาะพระเลย โยมไม่ต้องมาฟัง พระจะคุยแบบภาษาพระ ภาษาพระนี่คือยังไง เป็นภาษาบาลีหมดเลยเหรอ ไม่ใช่ ก็คือคุยให้ถึงลูกถึงขิงเลยเอาจริงเอาจังเลย ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด ว่าโดยหลักฐานว่าโดยพ เริ่ม ระวินัย แรกเลย ท่านมี2 ประเด็น 1 ผิด 2 ถูก ท่านจะเลือกเอาประเด็นไหน ก็เลือกถูกก็สิ ใครไปเลือกเอาผิดก็โง่แล้ว อู้ ก็เข้าทาง ต่อไปขั้นที่ 2 เมื่อทุกคนลงมติว่าเอาสิ่งถูก มีตอนนี้ถูก2 ถูก 1. ผ้าป่าผู้เจ้าอนุญาตให้ถวายไหมอนุญาตให้รับไหมให้รับกฐินผู้เจ้าอนุญาตให้ถวายไหมอนุญาตให้รับไหมรับ แล้วอันไหนถูกกัน ขึ้นต้นเป็นบ้องไม้ไผ่เหลาลงไปเป็นบ้องกัญชา เป็นยังไง เอาเพลงเขาร้องอะ เริ่มต้นมาเป็นกฐิน แต่พอมาถึงปลายทางเป็น บ้อง ผ้าป่า กัญชา อันนี้มันถูกหรือมันผิดท่าน แล้วพระว่าไง ไม่พูด หมดคำจะพูด หมดคำซิว่าว จวอยู่ จว แล้วตกลงได้ถวายเป็นกฐินไหมทีนี้ เอาตามวินัยก่อน ครับ สิ่งที่เป็นเจตนาของเจ้าภาพนั้นน่ะท่านขืนไม่ได้ ไปเปลี่ยนไม่ได้ แล้วอยู่ดีๆ ท่านให้ผู้ใหญ่บ้านไปบอกคณะ ที่เขามาแล้วนั่นน่ะ ที่เขามานอนค้างคืนเตรียมถวาย เตรียม ตอน ถ เช้ วายอยู่แล้ว ครับ พระเป็นคนบอกใช่ไหมเนี่ย พระให้ผู้ใหญ่บ้านไปบอกโยมเจ้าภาพ โอ้โห โยมไป นอนไม่หลับเลย ไปถามเจ้าภาพสิขอเปลี่ยนกฐินเป็นผ้าป่าได้ไหม เพราะว่าเหตุผลพระเพราะอะไร เพราะว่ากฐินทำยาก เอ้า เพราะว่าพระออกพรรษาแล้วจะไม่มีใครอยู่วัดเลย กฐินทำยาก ต่างคนต่างจะไปคนละทิศคนละทาง คือวางสั้นเนาะ รับกฐินแล้วก็แบ่งปันกันแล้วรับผ้าป่าแบ่งปันกันไปใครไปมันอะไรประมาณนี้ มันเรื่องของพระไม่ใช่เหรอรับแล้วก็จะไปไหนก็ไปตัว โอ้ผมพูด ตกลงได้ถวายไหม ผมพูดอยู่กับพระประมาณครึ่งชั่วโมง ได้ถวายไหมเนี่ยเรื่องนี้ เอางี้ท่าน ผมได้ยินมาว่า ทุกอย่างที่โยมเตรียมมาเนี่ยนะเป็นเครื่องกฐินและบริวารของกฐินมากมาย ใส่มา2 คันรถถ้าจะเปลี่ยนเป็นผ้าป่าจะถวายจีวรไตรเดียวเท่านั้น แม้แต่เงินก็ไม่ถวายเพราะจีวรไตรเดียวก็เป็นแค่ผ้าป่าแล้วพระงงเลยทีเนี้ย อ้าว
เอาแล้วจะทำไงอ่ะ เอาเพื่อเปลี่ยนเป็นพระป่าจะได้แบ่งกันง่ายๆเนี่ยถวายพระไตรเดียวแล้วจะทำไงเลยทีเนี้ยแบ่งกันผมก็เลยตัดสินให้เลยพวกท่านเข้าใจวินัยเรื่องกฐินเดาะไหมเรื่องการยกเลิกกฐินไหมสมัยพุทธกาลมีจริงเจ้าภาพมาทอดกฐินเรียบร้อยรับพรชื่นใจลาหนีกลับบ้านหมดแล้วต่อไปเรื่องของพระล้วนมันแบ่งครึ่งตอนกันตอนของโยมจบของโยมคนละตอนของพระเมื่อเข้าประชุมกันแล้วลงมติกันว่าพวกเรายกเลิกกฐินเถอะไม่ทำมันไม่สะดวกอนุญาตได้อนุญาตแต่ไปบอกโยมทำไมเรื่องของพระน่ะจะไปพูดทำไมพระเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยท่านเอาไปตามผมนะต้องรู้เรื่องของตัวเองนี่เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปคุยกับโยมให้กฐินครับไม่มีเปลี่ยนครับเพราะวินัยให้พวกท่านเปลี่ยนได้เมื่อเขากลับบ้านหมดแล้วรับมาแล้วก็เปลี่ยนไปที่อย่าให้สิ่งตัดสินใจวันนี้เป็นตราบาปของพวกท่านไปตลอดอายุโอ้ใช้คำนี้เลยนะตราบาปเลยนะครับไม่ธรรมดามันถูกใจจริงแต่เมื่อมันมีปัญหากันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นบาปติดใจไปนานเลยอะแก้ไขไม่ได้จะให้พระไปขอขมาโยมมันก็ไม่คือโอ้ยโดยจะทำยังไงเนี่ยเอาอย่างนี้ผมจะพาโยมทำวิธีทอดกฐินให้สำเร็จทุกประการแล้วผมก็จะบอกว่าโยมเขาจะทอดกฐินแล้วพระท่านก็ยินดีรับกฐินโยมเอาไหมอาจารย์เป็นคนกลางคือเมื่อคืนเนี่ยมันแตกไปแล้วแต่ยังไม่หักแตกยังไม่ขาดต่อให้กลับมาถือมติเดิมมันก็เป็นทุกข์ใจของเจ้าภาพอยู่นั่นน่ะพอทอดเสร็จแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านมาเรียกผมไปคุยกับหัวหน้าประธานเขาบอกว่าครั้งแรกที่ผมได้ทอดกฐินครั้งแรกที่โยมจะมาตั้งใจมาเนี่ยครั้งแรกที่ได้ทอดกฐินไม่รู้ต่อไปจะได้ทำอย่างนี้ไหมจะไม่ทำอีกแล้วเหรอโอ้โหน่าสงสารคือมันเสียใจความรู้สึกเสียใจเจ้าภาพเสียความรู้สึกเขาทำอย่างเต็มที่ตั้งใจจะมาทอดกฐินมีหลายประเด็นมีอีกอะไรไหมถามอะไรอีกหนึ่งอีกหนึ่งกำลังเข้าเรื่องเลย ตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อาจจะถูกไม่ถูกยังไงผมก็ไม่ทราบต้องถามท่านผู้รู้คือท่านพระอาจารย์คำแปลที่เราเอามาใช้กันเวลารับกฐินเรียบร้อยผ้ากฐินทานและผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศตกลงข้ามกลางระหว่างทรงเจริญเฉพาะเจาะจงว่าเป็นของพิสูจน์รูปใดรูปหนึ่งมันเหนื่อยก็คือมันตกลงมาตุ๊บแล้วมีคนไปทำอย่างนั้นจริงๆด้วยพระนั่งกันอยู่เต็มเลยที่ประชุมสงฆ์เจ้าภาพโยนเลยตุ๊บเขาเลยสาธุดุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศไม่ตกของใครเลยดีไม่ลงใส่ใครองค์ใดองค์หนึ่งนะอย่างนี้แล้วก็เลยมีคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์วิปริตเอาไว้ก่อนวิปริตแล้วเหรอเนี่ยอ้าวคือวางสันเนาะแบบนี้เนาะหลักฐานไม่มีใครทำมาเลยคำว่าดุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศนะมันเป็นภาษาไทยเพื่อเขาจะสรรเสริญผ้ากฐินว่าเป็นของบริสุทธิ์ไม่ได้แปดเปื้อนขี้ดินขี้ฝุ่นเพราะอะไรถ้ามันเปื้อนดินมาเป็นผ้าบางสุกุลถ้ามันมาทางท้องฟ้าหล่นลงมาไม่เปื้อนฝุ่นก็เลยเป็นผ้ากฐินเป็นผ้าบริสุทธิ์เขาประสงค์จะพูดอย่างนั้นแต่คำพูดนี้คือดูดมันไม่ใช่มาทางฟ้าจริงๆมันดูดครับเปรียบเทียบเฉยๆมาทางอากาศครับไม่ใช่ไปทำให้กฐินลอยมาทางอากาศนี่ก็โยนมาเลยนั่งอยู่นี้เจ้าภาพอยู่นู่นพอพูดมาถึงนี้ปุ๊บโยนผ้าไตมันปุ๊บต่อหน้าพระเลยอันนี้คนนี้เขาทำจริงๆออกสื่อด้วยตัวนี้ผมได้ยินแล้วผมก็เลยเปิดนั่งมาในรถให้โยมดูเลยนะดูทีเนี่ยดูดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศโยมยืนอยู่ไกลโยนมาใส่หน้าพระเลยโยมยืนพระนั่งอันนี้วิปริตใช่ไหมวิปริตจะวิปริตเรื่องวิปลาสดีทวิปลาสเห็นผิดไปเลยนะคือไปใช้แค่ภาษาอะไรอย่างใดสักอย่างวิปริตจริงๆก็ลองคิดดูมาเร็วๆเนี่ยผมได้ยินน่ะพระเขาคุยกันน่ะว่านี่หลวงพ่อวัดหลวงพ่อสร้างพญานาคยังถ้าไม่สร้างพญานาคไม่มีคนไปหรอกวัดอ่ะอ้าวเป็นเรื่องเลยต้องสร้างพญานาคผมก็เลยถามมาถามว่าไงหลวงพ่อสร้างพญานาคกี่องค์แล้วหลายตัวแล้วนะองค์ที่พูดเสนอแนะเขาเนี่ยผมก็ถามหลวงพ่อสร้างพญานาคมากี่องค์แล้วยังไม่ได้สร้างครับไม่ได้สร้างแล้วพูดทำไม
บอกให้เขาด้วยความเห็น ถ้าบอกว่าสร้างมา3 ตัวผมจะได้รู้โอ้โหชั่ว3 ชั้นเลยผมจะได้ว่า มึงเปรียบเทียบพญานาคบางยัก คื ษ์บ้าง วิปลาสไปเรื่อยอาจารย์ เพราะอย่างเนี้ยเวลานี้สังคมเขาเลยปรามาสพระ นะ อั จ น น นี้ ถึงขนาดใช่ไหมข้อความบางอย่างผมไม่อยากพูดถึงอะ ครับผมก็เลยว่าทั้งรู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วพอเขาเห็นอากัปกิริยาเหล่านั้นแล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆวันนี้เลยจึงถามท่านอาจารย์ เพื่อให้อธิบายความ เอาทีนี้พระครูอุดมบอกว่าโยมคนไหนอยากถามช่วงสุดท้ายเนี่ยถาม โยมจะถามไหมมีไหมไม่มีครับ เอ้ย ยังไม่ได้เปิดโอกาส ท่านอาจารย์บุญย เอา วัฒน์ ถาม ถ้าอยากบวชจะให้บวชวันไหน ต้องใช้ไม้ ห ด้วยนะเอาไม้ลอยด้วย เพราะว่าออกวิทยุโทรทัศน์ด้วย กราบนมัสการพระธรรมกถึกทั้งสองรูปแล้วก็พี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับ ก็มีหลายวัดไม่รับกฐิน บอกว่ากฐินมันทำลำบากคำว่าลำบากนะทางวัดนี่ต้องเตรียมการค่อนข้างจะเยอะเลยท่านจึงไม่รับกฐินรับเป็นผ้าป่าครับอันนี้อย่างที่พระอาจารย์ท่านพระอาจารย์มหาสมปองได้พูดไปเมื่อสักครู่โยมขออนุญาตถามแบบตรงๆซื่อๆแบบคนไม่มีความรู้แบบหลายท่านก็อาจจะไม่คิดแต่ว่าโยมในคิดพระอาจารย์ครับว่ากรณีผ้าไตรที่นำมาทอดกฐินเนี่ยจำนวนเยอะมากเลยแต่ว่าพอคณะสงฆ์ประกอบพิธีเลือกเอาผ้าไตรเพียงไตรเดียวไปถวายองค์เดียวแล้วองค์อื่นอยู่จำพรรษาสมมติ5 รูปในวัดนั้นทำไมรับเพียงองค์เดียวแล้วองค์4 องค์ไม่ได้รับขอยันพระอาจารย์ได้นำขออภัยครับได้เฉลยตรงนี้นิดหนึ่งกราบขอบพระคุณ เข้าใจคำถาม ในไตรจีวรมีอยู่3 ผืนเพียงผืนเดียวก็เป็นกฐิน ผืนได้ผืนหนึ่ง เพียงผืนเดียวใน3 ผืนผืนไหนก็ช่าง อยู่ที่พระผู้ที่ท่านต้องการใช้ผ้าเนี่ยท่านขาดผืนไหนเก่าผืนไหน หรือปรารถนาผืนไหนมาใช้ ถ้าเขามีผ้า5 รูปมีผ้าไตรมา5 ไตรสมมุตินะไตร1เป็นกฐินไตรที่เหลือไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้ไตรที่เหลือก็แจกจ่ายกันเพราะว่าอานิสงส์ข้อสุดท้ายใน5 ข้อของกฐินเนี่ยเมื่อผ้าเกิดขึ้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับผ้าที่เกิดขึ้นในที่นั้นๆตลอดระยะเวลา4 เดือนจากนี้ไปก็เหมือนกันทุกรูปเลยอานิสงส์เนี่ยได้ถ้าสมมติว่าได้ของได้เหมือนกันแต่ของที่จะเป็นอานิสงส์นั้นนะต้องให้ภิกษุผู้กรานครองผ้าไตรกฐินเป็นผู้ถืออานิสงส์ของพระทั้งหมดเอาไว้รูปอื่นนี่อนุโมทนาเป็นกฐินได้อันเดียวถ้าเป็นกฐินหลายอันสมมติว่าพระกอก็กรานกฐินพระขอก็กรานกฐินอันนี้ไม่ได้นะในวัดเดียวกันทำไม่ได้จึงได้สมมติก็เลยให้องค์ใดองค์หนึ่งที่สงฆ์เลือกแล้วว่าองค์เนี้ยสามารถที่จะรักษาอานิสงส์ของเราให้ครบมีศีลสุตตาที่คุณรู้พระบรมพุทธานุญาตต้องมีความรู้ด้วยนะถามว่าจะเอาจีวรได้ทุกองค์นั่นแหละเพราะบางทีมีผ้า5 รูปจีวรบางทีเป็น100 ไตรนึงก็มีใช่นะแล้วที่เหลือนอกนั้นเอ้าทำไมไม่เอาแค่5 ไตรนอกนั้นคืนโยมล่ะก็ดูตัวอย่างพระอานนท์พระอานนท์พระเจ้าเปรตที่โกศลถวายพระอานนท์500จะไปไหนถวายพระอุปชาถวายอาจารย์ถวายคนถวายจนพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วท่านยังแจกผ้าไตรยังไม่หมดเลยก็ไม่เห็นมีใครว่านะว่าอุ้ยพระองค์นี้โลภมากก็มีคนถามเหมือนกันนะอย่างเช่นพระเจ้าเปรตที่โกศลเนี่ยโยมจะถวายผ้าไตรแก่ท่านสะดวกรับไหมสะดวกถ้าโยมถวายไปแล้วผ้าที่ท่านใช้อยู่ล่ะจะเอาไปไหนต้องเปลี่ยนอ่ะผ้าที่ใช้อยู่มันเก่าแล้วนะก็จะเอาไปทำอันนี้เช่นเอาไปทำผ้าปูนอนแล้วผ้าปูนอนที่นอนอยู่จะเอาไปไหน
อ๋อจะเอาไปผ้าเช็ดเท้าเอาแล้วผ้าเช็ดเท้าก่อนจะเอาไปไหนอ๋อจะเอาไปทำผ้าปัดกวาดเช็ดถูพื้นเอาแล้วผ้าถูพื้นอันไหนเก่าไปไหนมันเปื่อยแล้วเอาแล้วเปื่อยไปไหนผสมดินเหนียวโบกหลังคากุฏิได้หลายอย่างเลยโอ้พระนิชัยของคุ้มจริงทั้งก็ถวายอีกอ๋อถ้าถวายพื้นนี้อาตมาจะถวายอุปชาจะถวายพระกรสาวกพระสารีบุตรจะถวายพระมหาโมคคัลลานะจะถวายโน่นจนพระเจ้าแผ่นดินศรัทธาขึ้นถวายเรื่อยถวายทุกผืนมีที่ไปหมดว่าจะไปไหนนะก็เลยถวายแบบไม่จำกัดจำนวนแต่ท่านก็คือเอาผืนเดียวเหมือนเดิมถ้าเอาผืนเดียวแล้วจะรับมาทำไมตั้งเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ยนะเอาพอไหมหรือใช้ตอบต่ออีกพระอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยพระเราเนี่ยควรที่จะฉลองศรัทธาโยมถ้าโยมมีความประสงค์ว่าจะถวายกฐินก็ต้องเป็นกฐินคืออย่างนี้นะอาจารย์นะโดยความจำเป็นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นตามที่พระเจ้าอนุญาตก็ไม่ต้องรับกฐินก็ได้เช่นอย่าปฏิเสธผู้ที่มีศรัทธากำลังแรง แต่ควรแนะนำให้เขาเห็นประโยชน์อื่นที่ยิ่งกว่ามาโอ้โยมมาดีแล้วโยมนะวัดอาตมานะมีผ้าไตรใหม่ๆครบรับมาปีกายนี้ยังใหม่อยู่เลยยังใช้ได้อยู่แต่อาตมาไปเห็นอีกวัดหนึ่งนะโยมผ้าขาดไม่มีใครไปทำบุญกับท่านเลยน่าสงสารไปอาตมาจะพาไปถวายถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับโยมโอ้ถ้าถวายทีก็เป็นประโยชน์จริงก็ไปโอ้ยวัดอาตมาไม่รับกฐินแล้วโยมทำยากก็เสียพูดอย่างนี้เสียความรู้สึกทำให้โยมเสียหลักฉลาดในอุบายเอาได้อยู่ไปไหนพระครูดมไปไหนไม่ถามมึงเลยเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเตรียมจะถวายแล้วเป็นนั้นว่าพอเข้าใจเนาะเดี๋ยวค่อยฟังรูปอื่นต่อไปแล้วกันเพราะว่าเวลา2รูปนี้หมดเวลาแล้วโยมโปรดติดตามตอนต่อไปนะทั้งแอปฟ้าแอปแดง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอปดำก็มีแล้วตอนนี้นะก็คือเพื่อความรู้จริงรู้ยิ่งเนี่ยแล้วตอนกลางคืนเนี่ยสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมคลื่น 96.50 เมกะเฮิรตซ์ตอน 5 ทุ่มยังเอามารีรันอีกนะเรื่องราวเหล่านี้ยังรีรันให้ชาวบ้านฟังมันดึกไปหรือเปล่าครับพระอาจารย์น่าจะดึกไปแต่ว่าบางคนก็นอนดึกบางคนก็นอนดึกก็จะได้ฟังทำงานไปด้วยกรีดยางไปด้วยจะได้ฟังทบทวนสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยสิ่งที่ไม่รู้ก็ได้รู้สิ่งที่รู้น้อยสงสัยอยู่ก็จะได้กระจ่างชัดขึ้นนี่คืออานิสงส์ของการฟังธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมที่พระพุทธเจ้าไล่ไปตามลำดับที่ชาวพุทธเราจะสามารถที่จะทำได้แล้วก็มองเห็นประจักษ์ชัดความชัดเจนอย่างเช่นอนุบุพพิกถาที่เราฟังมาว่าด้วยทานกถาศีลกถาสักขกถากามาทีนวกถาเนคขมมานิสังสกถาจนถึงออกจากทุกข์ได้เนี่ยท่านเรียงลำดับไว้เป็นขั้นบันไดและยังพอสมควรแล้วคนที่จะออกจากทุกข์ก็เข้าสู่ในอริยสัจสี่จึงเป็น9ขั้นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นไหมสามุกังสิกธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย9ลำดับนี้ชาวพุทธจะต้องขึ้นไปอย่างมั่นคงและปฏิบัติตนให้ได้ครบถ้วนจนถึงพระนิพพานคือที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแก่สาธุชนยิ่งขึ้นไปจนถึงความที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญกราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกันนะครับกราบกราบกราบสาธุสาธุคุณโยมดร.บุญญวัฒน์บุญทวงศ์ถวายจะทำการเทศจะหาสมปองนะยกมาโยมทางนี้คุณโยมจากวัดป่าวิหารธรรมและโยมนั่นลุกง่ายๆมาถวายเนี่ยยกมาถวายลุกมาคนไหนถวายคนนั้นได้บุญเยอะที่สุด
มีโอกาสถวาย แต่บางคนไม่ได้มีโอกาสถวาย แต่อย่าทำมาถวายแม่มาจับหลายๆคนก็ได้มาประคบประคองใครจะมาถวายค่าน้ำมันรถถวายค่าน้ำค่าไฟก็เจริญพรเด้อใส่นี่เดินไม่ได้เลยโยมนี่เลยเจริญพรเดินไม่นี่เลยตากล้องไปใส่น้อตากล้องนี่เนาะถ่ายโรงงานจักบาทอรุมาได้โยมคุณแม่ถวายครูจริยสารธรรมลูกศิษย์เอาคุณเจ้ามารับใครจะมาถวายจะทำลุกมาได้ยอมเด้อใครอยากถวายอาจารย์บัณฑิตผู้รู้ก็เจริญพรลุกขึ้นมาให้โอกาส5 นาทีมาเลยลุกมาเลยอาจารย์ด้วยเลยคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ90บาทเนี่ยติด92 ปีขึ้น 4G ไว้ก็ตะกล้องขึ้น 4G ไว้ก่อนแล้ว 4G ที่มีรูปภาพเอาญาติโยมมาคนไหนจะถวายมาให้โอกาสมาถวายอยากถวายมะลิมาลัยมาลุกมาใคร คนไหนสั่งยาหม่องอาตมานะอยู่นี่เปล่าที่ให้เงินมา100เนี่ยอาตมาเอามาไว้อย่างนั้นน่ะยกมือมีไหมยกมือที่ฮัดนั่งก็ได้ซื้อยาหม่องพระครูเนี่ย100อย่าไปเอาอาจารย์ตรงนั้นเด้อหน้าต้นธรรมาสมาพนมมือมาจ้าพนมมือมาเนี่ยไปฟัง2 ธรรมาสต่อไปอาจารย์พระครูสรการสารคุณบอกเพื่อนให้ซองอาตมาแล้วถวายปัจจัยอีก 2,000 บาทโยมรู้อาตมาวางไว้ใส่เนี่ย โอ้เดินทางมาจากสุรินทร์อำเภอขนมนะครับเพื่อนเดินทางมา450 โลจะกลับอีก450 โลเป็น900 โลพอดีไปนั่งรถเบนซ์มาหรอกถวายเอ้าไม่ออกญาติโยมไม่มีถวายบ่ลงทะเบียนเด้อลงทะเบียนเด้อไม่ต่อใครลงทะเบียนได้90 กว่าคนยังไม่ถึงพอ200เลยตั้งงบไว้250 คนเนี่ยคนละ200 บาทแต่ยังไม่มีถึงเลยเนี่ยอ้าวโยมนาแกผาเบ้งแม่ธานินนาแกผาเบ้งสายป่าวัดผูทำบุญวัดทำผาเบ้งไหมเนาะสาธุนิมนต์แม่อันนี้ก็ผาเบ้งเหมือนกันนะแม่พินผาเบ้งนิมนต์ไปเทศไหมวันที่22นิมนต์ได้ปอดเหล้าครับบนบ้านนี้6 ตำบลแต่ไม่มีขี้เหล้าผู้ถวายรับก่อนคุณแม่อายุ90 กว่าปีถวายผ้ากฐินสาธุขอให้คุณแม่อายุจำเริญเกิน100แข็งแรงด้วยห้องน้ำเป็นไงบรรยากาศดีไหมห้องน้ำคนพิการก็มีโต๊ะอี้นั่งก็มีโต๊ะอี้นั่งทำแล้วแม่นั่งไม่ได้ น้องทอฝันคงจะหมดเนาะรับพรญาติโยมรับพรกันนะโยมรับพรขอโอกาสครูบาอาจารย์ โยมรับพรนะย่อๆรูปเดียวอิชิตังบะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพบุเรนดูสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติละโสยะธาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระมหาสมปองมุทิโตจากวัดวิหารธรรมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีอาจารย์ใหญ่วารีใหญ่
ฝ่ายวิปัสสนาด้วยฝ่ายอภิธรรมด้วยฝ่ายบาลีก็ชี้แจงให้กับญาติโยมอนุพุพิกถา5แล้วก็ขอบคุณอนุโมทนากับอาจารย์พระครูจริยสารธรรมจากคณะอำเภอนาด้วงด้วยความเคารพอย่างสูงที่มาแสดงธรรมให้โอวาทธรรมแล้วก็นำญาติโยมมา1 รถบัสแล้วก็มีน้ำมีเห็ดอะไรนางฟ้านางสวรรค์เอาไปต้มยำทำแกงแล้วก็มีน้ำลำไยอีกหม้อใหญ่ๆมาถวายก็ขอให้พระครูบาอาจารย์อายุยืนพรรษายาวเป็นร่มโพล่มไทรของศิษยานุศิษย์ตลอดกาลและนานเทินญาติโยมวันที่4นะ4-5 ธันวา4-5 ธันวาปฏิบัติธรรมสอดแจ้งสนามหญ้าข้างวัดที่เราซื้อไว้8 ล้านเนาะตอนนี้เหลืออยู่170,000 กว่าบาทแล้วญาติโยมพวกเราช่วยกันออกคนละเล็กคนละน้อยก็เหลืออยู่อานิสงส์การสร้างโบสถ์ รับเงินจากโบสถ์กราบขอบพระคุณครับผมครับลาตรงนี้ครับผม ครับรูปต่อไปอาจารย์พระครูอาจารย์ใบบุญอาจารย์ประเสริฐนิมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสน์นะครับธรรมาสน์วางไว้ที่อย่างนี้แหละเดี๋ยวจะมีชุดต่อไปอีก2 องค์อาจารย์บุเรียนพุทธสโลกับอาจารย์ปราดรุณิตอุปลักขิตโตถกกันอาจารย์นั่งธรรมาสน์ตัวนี้นะอาจารย์เด้อมันจะได้หันหน้าไปทิศนี้คุณแม่คุณโยมแม่สมพรถวายผ้าไตรพร้อมปัจจัย1 ไตรปัจจัย 3,500 บาทขอให้คุณแม่อายุจำเริญเกินกว่า100เสียบปุ๊บเลยครูเลยนะพระครูสรการทีละคุณวัดป่าธรรมวงศารามเดี๋ยววันที่26 ตุลาจะพาไปเยี่ยมวัดท่านเพราะไปวัดอาจารย์สอนเพชร20 ปีวัดวังมีโมก2 ทศวรรษจะไปเยี่ยมท่านนี่กับแฟนคลับนะฟังจำนะฟังอีกหน่อยเนาะ1 ชั่วโมงครึ่งญาติโยมอย่าลืมการเทศนะจ๊ะเพิ่นมาไกลมาจากกับมาใน450กับอีก450เป็นเท่าไหร่โยม900โยมก็ใส่ ค่าน้ำมันรถเพิ่นเด้อเป็นเบนซินรถเบนซ์ไปเอาฟอร์จูเนอร์ป่ะป้าผมก็เอาฟอร์จูเนอร์กลับเหมือนกัน ญาติโยมไม่ใกล้เด้ออาจารย์ขึ้นไปทีแล้วเด้อนั่งธรรมาสน์ไม่ออก FC กองแตกมาเด้อเป็นมาไกลเด้อ1 ชั่วโมงครึ่งต่อจากนี้ไปให้เป็น2 ชั่วโมงเขาบอกเอาสมองก็กลัวกับพ่อแล้วนะดร.แอลเด้อรูปต่อไปมาอย่างเนาะดร.แอลอาจารย์มหาจักรพงศ์เนาะแล้วก็ดร.แอลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอารามหลวงก็มาต่อเด้อเพิ่นฟังอยู่เพิ่นช่วยงานวัดครูตูมอยู่ญาติโยมคุกเข่าพร้อมเพียงการพนมมือ พร้อมเพียงกันกราบแม่ใบเอาไม้มาเด้ออารัตนากราบธัมโมเมนาโถเงยขึ้นกราบสังโฆเมนาโถพระมาจาโลกังทิปาติสัมปาติกาดอัญชาลีอันนาทิวารังอาญาจาทาสัน
ทาสันตานาราชาคาชาติกาเทเส อ้าวกันเทศนะจ๊ะกันเทศ มัง อา อานุกรรมปีมังประชางกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ออกพรรษาลาพระเจ้าเข้าเขตบุญกฐินได้ยินเสียงประทัดดังสั่งล่าพรรษาสินคนถือศีลอดเหล่า3 เดือนเลื่อยลวงเริ่มตังว่องทองเหล่าเมาอีกขังดังเดิมรีสอดเสริมเบี้ยเหล่าสาวใสไว้ละอ่อนเมาแล้วนอนหรือออกเสิงสั่งได้ดังใจ จากนี้ไป30 มื้อคือเข้าเขตบุญกฐินศิลปินหมอล่ำเริ่มมีงานไปล่ำลองฉลองกฐินตามบ้านวัดอารามทุกหนแห่งแสงไฟสว่างแจ้งหอบมือเสาจังเลิกล่าตื่นเสามาแห่ผ่าพระกฐินจังแมนมวลแม่ใหญ่ส่วนออกฟ้อนน้ำหนาแห่ไปไผต่อไผก็ออกฟ้อนวาดตรวจไล่น้ำหลังแม่ฟ้อนแถไปพุนผีดีหายบวากันความสุขสันต์สิงหร่างทาทางของแม่ใหญ่ใสคือสาวซ้ำหน่อยย่ามฝ่อนจังแมนสวยส่วนพ่อใหญ่กระด้วยใบหนาเอิบอิ่มบุญเฮาลงทุนสร้างกฐินสามัคคีในวันนี้ล้วนแต่มีดีใดอานิสงส์ยิ่งใหญ่ส่องทางไปหอดหม่องสุกลำดังหมายขันแม่นใต้กระได้ขึ้นเมืองฝ่าพระเพิ่นวาส่องทางหอดศาสนาผ้าใดให้รอสวยทางลำรวยขึ้นสันเศรษฐีใหญ่นายทุนแสนสมบูรณ์พูนสุขคือจังเฮ้าฝันไหวความจังให้หนีสินพ่อยไพ่บินหนีห่างยางไปใส่แตกตึมมูหุ่มแห่แหนแฟนกะหลายเงินกะหล่นความถูกจนหนีห่างกะถินเฮ้าซอยกันสางหวังใดบุญสู่คนพี่น้องเอ้ยสีสุภมังคเลิศลำสิทธิเดชลือซาหน้าโถพระธรรมปไตยแก้วขอสวัสดีน้อมในถ้ำพุทธบาทผู้ข้าขอกลมกราบเก่าพุทโธเจ้าผู้สั่งสอนเพื่อความเจริญก้าวหน้าและผาสุขขอทุกท่านจงสดับรับคาถาเพื่อนำไปปฏิบัติหัตถจัญญาตามสมควรแก่เวลาและนาทีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปะระโรกัสสมิงปฏิทาโหติปานินังตินมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้กราบขอโอกาสหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุรักษ์วัดคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในศีลในธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ที่ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลงด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ณบัดนี้อัตมาภาพจะได้นำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อที่จะได้นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันสืบเนื่องจากวันนี้เราท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน
ในการที่จะมาปฏิบัติธรรมสมโภชบุญกฐินประจำปีของวัดศรีอุดมวงศ์แห่งนี้ในค่ำคืนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จัดให้มีการแสดงธรรมสมโภชตลอดทั้งคืนเอิ้นว่าเทศสอดแจ้งฟังเทศสอดแจ้งเนาะมาเห็นพี่น้องไทยเลยของเฮาแล้วเห็นแล้วก็เป็นตาอนุโมทนาก็เพลินอยู่ดอกนางยกขาวสับลาบเนาะโยมเนาะแต่งจุดสีขาวได้ผู้ลังคนกับหัวขาวผอมเนาะโยมเนาะย่านมันบ่เข้าบรรยากาศเนาะต้องขออภัยโยมด้วยนะอาจจะไม่ได้ถึง2 ชั่วโมงเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดสืบเนื่องจากบ่สบายโยมเสียงก็เลยแหบในจังหน่อยวันนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาแสดงธรรมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเสร็จแล้วก็รีบเดินทางมาที่นี่แล้วก็จะเดินทางกลับต่อเพราะพรุ่งนี้มีงานแสดงธรรมในภาคเช้าอยู่อีกอำเภอหนึ่งมาเห็นโยมแล้วก็น่าอนุโมทนาบุญอยู่ดอกโยมเห็นเราก็ชื่นใจโยมถึงแม้ว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็ตามแต่โยมก็ยังถือว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธายังมั่นคงอยู่ยังไม่ไขว้เขวบางท่านบางคนนี่ไขว้เขวได้เพราะตั้งแต่เห็นข่าวพระออกมาหลายๆจังสิก็เลยบอกต่อไปบ่ไหว้พระแล้วล่ะว่าซั่นบ่กราบพระแล้วล่ะสิกราบแต่พระพุทธรูปเพิ่นว่าสิบ่เฮ็ดบุญกับพระแล้วล่ะสิเฮ็ดบุญกับหมาว่าซั่นโอ้นี่แสดงว่าไขว้เขวแต่ชาวพุทธของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ยังหนักแน่นอยู่เป็นผู้ที่แยกแยะออกอยู่พระสงฆ์ในประเทศไทยของเรานี่มีเกือบ300,000 รูปนะแต่ที่ออกข่าวก็มีไม่กี่รูปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์โยมแต่ก็อย่างว่าแหละท่านอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์ท่านพูดอาตมาภาพนั่งฟังในไลฟ์สดตอนนั่งรถมาข่าวร้ายนี่มันออกฟรีนะโยมนะแต่ข่าวดีนี่เสียตังค์ข่าวร้ายเนี่ยประโคมกันเพราะมันขายข่าวได้แต่ข่าวที่พระสงฆ์ท่านออกไปช่วยเห็นไหมน้ำท่วมก็ไปช่วยหรือแม้แต่มีสงครามพระสงฆ์ก็ไปช่วยได้หรือแม้แต่ท่านพระอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์ท่านพูดวัดพระธรรมกายเนี่ยจัดงานถวายสังฆทาน 40,000 วัตต์ข่าวไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ไม่ค่อยตีแผ่เท่าไหร่แต่ก็จะไปตีแผ่เกี่ยวกับเรื่องข่าวที่พระท่านเสียให้หายอันนั้นก็อยากจะให้โยมได้แยกแยะนะมาเห็นโยมวันนี้ก็ถือว่าแยกแยะนะโยมนะเห็นเราก็เป็นตาอนุโมทนาเห็นเราก็เป็นตาอ่อนซ่อนโดยเฉพาะคนโบราณอีสานของเฮาเพิ่นว่าถึงสิท่วมแรงขาดแวงบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นลิ่มสลักใจคงทีสามัคคีกันไว้อย่าไล่ถิ่มหีดคล้องอาตมาภาพมีโอกาสเดินทางไปแสดงธรรมนี่ทุกภาคและในประเทศไทยต่างประเทศก็ไปยมประเทศลาวนี่ไปบ่อยล่าสุดก็ไปประเทศพม่าไปประเทศเมียนมาหมู่บ้านนั้นประมาณ200 กว่าหลังคาความเจริญเพิ่งเข้าถึงประมาณ4 ปีมือหนึ่งไฟมาเพียงแค่4 ชั่วโมงเท่านั้นคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขามาทำงานรับจ้างที่ประเทศไทยเขาก็เลยพูดภาษาไทยรู้เรื่องพอเขากลับไปบ้านเขาฟังรายการอาตมาเนี่ยเขาก็เลยนิมนต์ไปแสดงธรรมไปแล้วก็ไปเห็นวัฒนธรรมของการเข้าวัดของเขาเห็นแล้วน่าอนุโมทนาโยมบ้านเฮาว่าเป็นบ้านผุดเมืองผุดโยมบ้านเขาผุดกว่าเฮาไปเห็นวัฒนธรรมของการเข้าวัดของเขานี่ถอดรองเท้าเข้าวัดนะไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำและให้ความเคารพพระมากกราบแล้วกราบอีกโยมลุกขึ้นนั่งก็กราบลุกขึ้นนั่งอีกก็กราบอีกแม่โยมแม้กระทั่งนั่งกินข้าวกันนั่งจ้องหน้าเฮาแม่โยมโอ้สิกินลงบ่น้อค่อยว่าเพิ่นสิเมืองสายตาเฮาว่าตัวใดเอาบ่ถึงเพิ่นก็สิได้หยิบประเคนนะและวัฒนธรรมของการเข้าวัดของเขานี่เข้าวัดตั้งแต่เด็กหน่อยหอดก้นเฒ่า
แล้วก็ไปเห็นชุดของเขาแต่งตัวเข้าวัดโยมถ้าเป็นผู้ชายก็นุ่งผ้าฉลงแต่งชุดสีขาวผู้หญิงก็แต่งผ้าถุงนุ่งชุดสีขาวไปนั่งฟังเทศฟังธรรมเนี่ยดูแล้วสะอาดตาเหมือนพวกเราวันนี้แหละโยมไปเทศที่ไหนก็ไม่เหมือนอีสานเราอีสานของเรานี่โยมท่านฉลาดนะไม่ว่าจะเป็นอีสานใต้อีสานเหนือก็ดีท่านจะเอาบุญมาผูกไว้ทุกเดือนเปิดโอกาสให้เฮาได้เฮ็ดบุญในหีด12ข้อง14ประเพณีอีสานน่ะโยมถ้าว่าหีด12ก็คือจารีตประเพณีการทำบุญ12เดือนไปมาแต่บุญเดือนเก่าเข้าประดับดิน10เข้าสาก11ออกพรรษา12บุญกฐินที่เฮากำลังเฮ็ดกันอยู่นี่โยมโดยเฉพาะบุญกฐินนี่โยมเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนะปรารถนาอยากสิเป็นพระพุทธเจ้ากะสิได้เป็นเพิ่นว่าวงเล็บถ้าบารมีเต็มเปี่ยมได้เหมือนพระพุทธเจ้าของเราโยมในพระชาติแรกๆนี่ในครั้งที่เป็นโพธิสัตว์อยู่ได้เกิดเป็นมานพหนุ่มคนหนึ่งมีจิตเริ่มใสใจศรัทธาได้นำผ้าพระกฐินนี่ไปทอดถวายให้กับทางวัดพอทอดถวายเสร็จแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานสาธุเด้อผู้ข่าวว่าซั่นด้วยอานิสงส์ที่ผู้ข่าได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินขอให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการอันข้างหน้านู้นเทินว่าซั่นหลังจากชาตินั้นพระองค์ก็เวียนว่ายตายเกิดสร้างบุญสร้างบารมีจนบารมีของท่านเต็มเปี่ยมพระชาติสุดท้ายก็ได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเผยแผ่ศาสนามาถึงยุคของพวกเราฉะนั้นบุญกฐินนิยมเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากเป็นบุญใหญ่โบราณเพิ่นจะว่าบุญกฐินนี่เป็นบุญซีสอฟังดีๆเด้อโยมเด้อบุญกฐินเป็นบุญซีสอได้บ่แม่น42เด้ฟังสะพุงทางลอตเตอรี่หลายอยู่นะโยมเนาะโยมฟังเอาบุญกับฟังเอาเบอร์โยมจะฟังเอาอะไรโยมสาธุด้านหน้าฟังเอาบุญด้านหลังเอาทั้งสองเพิ่นว่าบุญก็เอาเนาะไม่ออกเนาะเบอร์ก็เอาเพื่อมันถือสิได้มีเงินมาซื้อสิได้มีเงินมาเฮ็ดบุญแม่นบ่โบราณอีสานเพิ่นว่าบุญกฐินนี่เป็นบุญ4สอโยมพนมมือขึ้นมาว่าตามพระดูสิโยมสอที่1เสียสละสอที่2สามัคคีสอที่3ศักดิ์ศรีสอที่4ศักดิ์สิทธิ์ว่าพร้อมกัน1 2 3ฮัลโหลหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้บ่โยมพนมมือขึ้นมาเว้าตามสันๆรับรองจำได้แน่นอนว่าตามพระ258ตัวนี้คือจือได้บ่เนี่ยไทยเมืองเลยเนี่ยเว้าเรื่องเลขนี่หูพึงไว้เอามือลงโยมไม่ได้ใบหวยดอกผู้ลังค้นหาว่าโอ้ยพระยังมาใบหวยบ่ได้ใบหวยมันเป็นปริศนาธรรมโยม2ก็คือบุญกับบาป5ก็คือศีล5 8ก็คือจิมันหากินง่ายศีล8เพิ่นว่ามักมีองค์8ทาง8สายที่สิบ่เฮ็ดให้เฮามากลับมาเกิดเป็นคนอีกบุญกฐินนี่เป็นบุญ4สอโยมสอที่1นี่เป็นบุญสามัคขออภัยสอที่1นี่เป็นบุญเสียสละโยมกฐินจะเกิดขึ้นไม่ได้โยมถ้าไม่มีการเสียสละนี่เจ้าภาพใหญ่ท่านก็เสียสละจตุปัจจัยทายธรรมตั้งเป็นกองกฐินงัวเฮาเจ้าข่อยก็เสียสละเวลาในการที่สิมาร่วมบุญเอาบุญกับเพิ่นอาตมาภาพก็นั่งดูหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์นี่เพิ่นทายทอดสดมาตลอดทางที่เดินทางมาตั้งแต่เช้าเห็นโยมแม่เพิ่นห้องมาล่ำให้ฟังก็มีประกาศเอิ้นว่าบ้านนั่นบ้านนี้คนนั้นคนนี้มาร่วมบุญนี่เสียสละจะตุปัจจัยในการที่จะตั้งเป็นกองกฐินมาก็บ่ได้มาโตเปล่าได้นะโยมเนาะยังมีเสือมีหมอนมีปัจจัยมีข้าวสารในการที่สิมาเอาบุญกฐินก็เพิ่นบ่ลองคนมาแต่โตก็มาบูชาผ้าไตรในการมาถวายรวมในบุญกฐินก็เพิ่น
นี่ล้วนแต่เสียสละถ้าไม่มีการเสียสละนี่จะเกิดเป็นบุญไม่ได้เพื่อจะเป็นบุญเสียสละประการที่สองนี่โยมบุญกฐินนี่เป็นบุญสามัคคีกฐินนี่สิเกิดจากคนคนเดียวบ่ได้ได้โยมเสเจ้าภาพรักเพิ่นมายกโต๊ะยกเต้นยกนั่นยกนี่ถามว่าได้บ่ได้อยู่แต่ลำบากก็ต้องอาศัยในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันหนึ่งแหละเป็นการสามัคคีของคนในครอบครัวเมื่อตกลงปรงใจกันแล้วว่าปีนี้ครอบครัวเฮาสิเป็นเจ้าภาพรักในการทอดกฐินก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันอยู่คนละทิศคนละทางก็มาแล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้านในชุมชนถึงแม้ว่าเพิ่นสิมีเจ้าภาพรักแต่เฮาก็มาซอยมาเอาบุญในกันนี่เพื่อจะเป็นบุญสามัคคีเพิ่นจังใส่คำว่ากฐินสามัคคีและประการที่สามโยมบุญกฐินนี่เป็นบุญศักดิ์ศรีเป็นบุญศักดิ์ศรียังไงโยมก็เป็นการวัดเกียรติวัดศักดิ์ศรีของความเป็นชาวพุทธคนมีศาสนาบ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่งมีวัดมีพระจำพรรษาพอออกพรรษาเสร็จแล้วเพิ่นก็ยังมีกฐินไปทอดบ่มีกฐินเจ้าภาพก็เป็นกฐินสามัคคีวัดเราบ้านเราเนี่ยโอ้พระก็จำพรรษาหลายพอออกพรรษาไปแล้วเนี่ยก็จะบ่มีกฐินมาทอดบ่มีกฐินเจ้าภาพก็คือบ่เป็นกฐินสามัคคีผู้นำชุมชนนี่คิดอีหยังกันอยู่คือจะบ่หากฐินไปทอดให้พระเพิ่นได้อานิสงส์กฐินนี่เป็นการวัดเกียรติวัดศักดิ์ศรีของความเป็นชาวพุทธนะคนมีศาสนาและสอที่สี่นิยมบุญกฐินนี่เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์จังไหนโยมบุญอย่างอื่นต้องมีคนทูลขอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอนุญาตจังสิถวายได้แต่บุญกฐินนี่บ่มีผู้ใดขอโยมพระพุทธเจ้าเพิ่นอนุญาตเองอนุญาตยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้โยมได้ฟังแบบเป็นสำนวนของอาตมาภาพนะโยมจะได้เข้าใจง่ายถ้าเป็นสำนวนพระไตรปิฎกสำนวนพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็สิเว้าไปอีกแบบเวอร์ชันนึงแต่อาตมาภาพสิเว้าแบบให้โยมได้เข้าใจง่ายๆเด้อแต่ที่แน่ๆแหละโยมงานนี้พ่อครูอุดมวรานุวัฒน์นี่เพิ่นก็จัดงานนี้ให้เป็นงานศักดิ์สิทธิ์นี่จัดให้มีการแสดงธรรมสมโภชกองกฐินตลอดคืนจัดให้มีการเจริญพระพุทธมนต์เป็นการทำงานนี้ให้เป็นงานศักดิ์สิทธิ์และคนที่เข้าร่วมในงานก็จะเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ไปในตัวเอาสาธุให้เจ้าของในย่อมสาธุและบุญกฐินนี่มันจะเป็นบุญพิเศษย่อมเคยกินก๋วยเตี๋ยวบ่เคยอยู่เนาะแม่เนาะโอ้ว้ามาเราก็หิวเข่าไว้ได้จักถ้วยก็ดีคือกันได้ย่อมว้าวหยอกถามอีแม่แล้วก็กินวังนึงนี่วังเที่ยงนี่ไปเยี่ยมย่อมพอกับย่อมแม่สุภาพอยู่ร้านพิซซ่าเพิ่นถามหมู่เฮาเจ้าข่อยว่าเคยกินก๋วยเตี๋ยวบ่ทุกคนนี่เคยกินก๋วยเตี๋ยวถ้าเฮาสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษนี่เขาก็จะเพิ่มลูกชิ้นแม่นบ่เพิ่มเนื้อเพิ่มปริมาณให้บุญกฐินก็คือกันย่อมบุญกฐินนี่เป็นบุญพิเศษนะพิเศษ7อย่างผู้ลองคนวังหนึ่งว่า4บัดนี้มาว่า7เอาละ4 7แน่นอนวันที่1นี่เพิ่นว่าขายหน้าซื้อโลดย่อมถ้าบ่ถือก็มาบวชอยู่วัดอยู่นี่แหละบุญกฐินนี่เป็นบุญพิเศษพนมมือขึ้นมาว่าตามพระโยมเป็นบุญของผู้รู้สาธุผู้ได้เว้าเสียงดังค่อยได้3โตตรงๆเด้อพุ่นน่ะสาธุยังดังพนมมือขึ้นมาว่าตามเป็นบุญของผู้รู้เป็นบุญที่พระบรมครูทรงอนุญาตเป็นบุญของพระผ้าขาดเป็นบุญของคนฉลาดให้ของเป็นโอกาสทองของชีวิตเป็นบุญที่มีขีดเวลาจำกัดเป็นบุญกำจัดทุกข์ให้หมดไปสาธุ1 ครั้งสาธุ
อาตมาภาพจะขออนุญาตในการที่จะขยายความพิเศษ7 ข้อนี้ให้โยมได้ฟังโยมจะเห็นถึงที่มาแล้วก็ที่ไปแล้วก็อานิสงส์ของการทำบุญกฐินแต่ปาลบเบื้องต้นออกตัวเบื้องต้นไว้ก่อนว่าขออนุญาตเล่าแบบเป็นสำนวนอาตมาภาพนะถ้าเป็นสำนวนของท่านอาจารย์ผู้ที่ท่านแสดงธรรมไปเมื่อกี้ท่านอาจารย์ใหญ่พระมหาสมปองก็ดีพ่อครูจริยะสารธรรมก็ดีเพิ่งกสิบอกไปอีกแบบหนึ่งแต่อาตมาภาพจะพยายามในการที่จะย่อยธรรมะให้โยมได้เข้าใจง่ายๆผ่านความพิเศษ7 ข้อนี่แหละโยมจะได้หูถึงที่มาที่ไปแล้วก็อานิสงส์ของการทำบุญกฐินโดยเฉพาะบุญกฐินนี่เป็นบุญพิเศษ7 อย่างประการที่1เพราะเป็นบุญของผู้รู้โยมบุญกฐินเป็นบุญของผู้หูถ้าบ่หูนี่เฮ็ดบ่ได้เด้คำว่ารู้ในที่นี้ไม่ใช่ว่าจบปริญญาตรีจบปริญญาโทจบปริญญาเอกนะว่าจบยังเลยก็สามารถในการที่สิเฮ็ดได้เพียงแค่รู้ว่าอะไรคือตัวอะไรคือหัวอะไรคือหางอะไรคือขนอะไรคือขี้กฐินโยมกฐินมันจะมีตัวมีหัวมีหางมีขนมีขี้โยมลองแนมไปในหอกฐินมั้งโยมทั้งหมดงวกหน้าไปทางซ้ายระวังคอหักนะโยมเด้อแนมไปในหอกฐินเพิ่นโอ้ยจะแม่นงามอันใดจะว่าเป็นโตกฐินจะว่าโยมเวลาพระถามพระต้องการคำตอบภายในชาตินี้นะโยมนะโตกฐินก็คือผ่าไตกฐินจริงๆนี่ท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องผ้านะโยมนะส่วนปัจจัยหรือว่าอย่างอื่นนี่ถือว่าเป็นบริวารฉะนั้นโตกฐินก็คือผ่าที่นี่หัวกฐินได้โยมบัดนี้กฐินก็มีหัวคือกันเด้มันก็จังหัวเป็ดหัวไก่บ่นอพวกลางคนว่าอันแนมไปเมืองย่อมหัวกฐินคือหยังหัวกฐินก็ได้แก่เจ้าภาพที่เพิ่นเป็นหัวเป็นหลักให้เฮาเห็นท่านอาจารย์พระครูอุดมเพิ่นเว้าอยู่ประกาศอยู่ว่าเอาแก่ทั้งพูดแหละสวนทุเรียนเพิ่นได้เป็นเจ้าภาพมาให้แล้วก็มีกฐินของวัดใหญ่วัดพระธรรมกายนี่เพิ่นเป็นหัวให้เฮาเพิ่นเป็นหลักให้เฮาอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหัวกฐินส่วนขนกฐินได้ย่อมบัดนี้กฐินก็มีขนคือกันได้มันก็ขนเป็ดขนไก่บ่นอคือขนคนบ่นอพวกลางคนว่าขนกฐินก็ได้แก่ญาติโยมนี่แหละที่ขนกันมาเฮ็ดบุญคนละ5คนละ10คนละ1,000 2,000เห็นท่านพระครูเพิ่นประกาศอยู่ส่วนหางกฐินได้ย่อมกฐินกับมีหางคือกันได้หางกฐินก็ได้แก่บริวารไม่ว่าจะเป็นปัจจัยไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นเสือเป็นหมอนเป็นข้าวสารผลหมากรากไม้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นหางกฐินส่วนขี่กฐินได้ย่อมบัดนี้กฐินกับมีขี่คือกันได้ย่อมขี่กฐินคือขี่หยังขี่เหล้าขี่เมาขี่ย่าเห็นบอกมันเมาแล้วเพราะตักแต่แห่กฐินมันฝ่อนแอนน้ำหนามาทางว่างสะพุ่งบ่ค่อยเห็นขี่กฐินปานใดไว้บ่ท่านถึงเวลาไปบางบ้านเนี่ยโอ้ยขี่กฐินจิแม่นหลายคักบ้านโยมก็หลายอยู่เนาะพอแต่ขึ้นธรรมาสปั๊บมันมากวนเฮาโลดเลยโยมขี่กฐินนะย่างมากกะ10ข้างว่าหลวงพี่อย่าเทศด้นเด้อมันว่าเป็นหยังเทศด้นเทศน้อยเขาก็ถวายซองคือเก่าแหละมันว่าฝ่าวลงเจ้าสิเสด็จมันว่าเจ้าในว่างบอกบ่แม่นเจ้ามือไฮโลมันว่าโอ้มันสิเล่นไฮโลไว้ค่อยว่าทุกวันนี้เขาก็มีการรณรงค์กันนะโยมนะให้กฐินปลอดเหล้ามันจะไม่ได้เป็นกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองแต่จะเป็นกฐินที่ได้บุญบริสุทธิ์จริงๆเหมือนหลวงพ่อพระครูอุดมเนี่ยท่านจัดเป็นตัวอย่างตั้งกองกฐินอยู่วัดเลยโยม
เป็นการปลอดอบายมุข100%นะอาตมาภาพว่าแต่ถ้าตั้งในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยโอ้ยยอมขี่กฐินก็สิหลายในจักหน่อยจัดงานจังสี่ก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้แหล้วเนาะยอมเนาะถ้าจัดในบ้านไหมบ่สั่นมันก็สิว่าเฮาได้โอ้ยจะมันขี้ทีคักจัดงานซ้ำนี่ก็ให้กินบ่ได้ถ้าเป็นเฮือนกูนะให้กินเป็นลังมันว่าพุ่นน่ะมันเกทับห่อพร้อมมันว่าเอาจะกินก็กินไปตามมาภาพว่าแต่อย่าไปกินในวัดก็แล้วกันมันจะไม่ได้เป็นกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองแต่จะเป็นกฐินที่บริสุทธิ์ได้บุญเต็มฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญของผู้รู้ฉะนั้นหูแล้วเนาะย่อมเนาะเอาตอบให้ซื่นใจนะย่อมโตกฐินคือหยังผ้าไตรจีวรหัวกฐินก็ได้แก่เจ้าภาพหางกฐินก็ได้แก่บริวารขนกฐินก็ได้แก่หมู่เฮาเจ้าข่อยนี่แหละขี่กฐินก็ได้แก่ผู้ใดสิเป็นขี่กฐินยกเมื่อคืนพูดนะคือสิว่ามีดอกเนาะโยมเนาะดังนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญของผู้รู้นี่ถ้าไม่รู้นี่ทำไม่ได้นะถามว่าในหอกฐินอย่างสำคัญสุดผ้าไตรถ้าไม่มีผ้าไตรนี่ก็บ่เอิ้นกฐินสิมีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ตามนี่เพื่อจะเป็นบุญของผู้รู้ประการที่สองโยมบุญกฐินนี่เป็นบุญที่พระบรมครูทรงอนุญาตจังไดเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังโยมสมัยก่อนในช่วงพรรษาโยมในสมัยพุทธกาลนี่ฝนตกลงมาพระนี่เพิ่นบ่มีผ้าอาบน้ำฝนเพิ่นก็เลยเปลือยกายล่อนจ้อนในการอาบน้ำฝนนางวิสาขาก็เลยใส่คนหลับใส่นี่ให้ไปนิมนต์พระในวัดเพื่อที่จะมาฉันภัตตาหารอยู่ในบาทคนหลับใส่ก็เขาไปในวัดที่บัดนี้โยมพอไปหอดวัดแนมไปบัดนี้โยมแนมบ่เห็นพระติแนมเห็นเป็นอย่างอื่นนะโยมเราบ่ได้ใส่อีหยังเลยนะเจ้าคิดมึงบางองค์กะเฒ่าแล้วนะโยมเนาะสิญาณขนาดใดเจ้าว่าหมายถึงหูเลยโยมบ่ได้หมายถึงอย่างอื่นเจ้าอย่าคิดเลิกโยมหูเราสิญาณขนาดไหนเจ้า ก็เลยกลับมารายงานนางวิสาขาว่าข้าแต่พระแม่เจ้าว่าสันไปที่วัดแล้วไม่เห็นพระสักองค์เราว่ะเห็นแต่ชีเปลือยเห็นแต่นักบวชนอกศาสนากำลังอาบน้ำกันอยู่นางวิสาขานี่เป็นคนฉลาดรู้ว่านั่นไม่ใช่ชีเปลือยนั่นไม่ใช่นักบวชนอกศาสนาดอกแต่เป็นพระภิกษุในศาสนานี่แหละที่เพิ่นอาบน้ำฝนบ่มีผ้าอาบน้ำฝนนางวิสาขาก็เลยไปทูลขอพระพุทธเจ้าขอถวายผ้าอาบน้ำฝนเพื่อที่จะให้พระมีผ้าอาบน้ำฝนพระพุทธเจ้าก็เลยอนุญาตนางวิสาขาก็เลยได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนก็เลยมีประเพณีในการถวายผ้าอาบน้ำฝนมาจนยุคของหมู่เฮาที่อาตมาภาพหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้โยมได้ฟังก็เพื่อที่จะชี้ให้โยมได้เห็นว่าบุญอย่างอื่นต้องมีคนทูลขอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอนุญาตจังสิถวายได้แต่บุญกฐินนี่โยมบ่มีผู้ใดทูลขอพระพุทธเจ้าอนุญาตเองโยมอนุญาตจังไดโยมหลังจากออกพรรษาได้ภายใน1 เดือนนี่โยมให้พระภิกษุนี่ไปแสวงหาผ้าเพื่อที่จะมาทำกฐินโยมแต่ก่อนนี่กฐินนี่มันเป็นเรื่องของพระว่าเป็นเรื่องของโยมเด้โยมบ่ได้มายากจังสี่ดอกโยมแต่ก่อนนี่กฐินเป็นเรื่องของพระที่พระพุทธเจ้าท่านอนุญาตให้พระนี่ไปแสวงหาผ้าเพื่อที่จะมาทำกฐินสมัยก่อนผ่ามันก็หายากบ่มีผ่าสำเร็จคือทุกมื้อนี้ได้โยมพระท่านก็ไปอาศัยในการไปเอาผ้าที่เขาห่อศพไปทิ้งไว้ในปราสาทในผ้ากีริ้วในผ้าที่เขาทิ้งแล้วบ่ได้ใส่แน่ช่วยกันไปรวบรวมมาเสร็จแล้วก็มาช่วยกันซักช่วยกันเย็บช่วยกันย้อมทำเป็นจีวรเสร็จแล้วก็จะยอมตกลงว่าจะยกให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็ลงประชามติยกให้ฉะนั้นแต่ก่อนกฐินนี่เป็นเรื่องของพระก็เป็นเรื่องของโยมแล้วกฐินมาเป็นเรื่องของโยมย่ำใดโยมข้อต่อมาโยมข้อที่
บุญกฐินเป็นบุญพิเศษข้อที่3ก็คือเป็นบุญของพระผ้าขาดอันนี้ขอเล่าแบบเป็นสำนวนอาตมาภาพนะโยมจะได้เข้าใจง่ายกฐินจริงๆนี่เกิดจากเรื่องนี้โยมเกิดจากพระภัตตวคีชาวเมืองปาฐา30 รูปมีความตั้งใจอยากจะเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหารที่เมืองพาราณสีเอาเขาไปที่เมืองสาวัตถีเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ฟังธรรมเพราะแน่นอนแหละการได้ยินการได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจะทำให้สำเร็จอรหันต์เข้าสู่กระแสนิพพานไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้มันทุกข์อีกเพราะการเกิดบ่อยๆมันก็ทุกข์นะโยมเนาะอยากได้ยังบ่ได้ดังใจก็ทุกข์ได้พระเทศด้นก็โอ้เมื่อใดน้อสิลงน้อปวดขาละเด้พวกลางคนก็ปวดเหี่ยวเด้ว่าซั่นพวกลางคนปวดบ่ปวดขี่เด้เพิ่นว่า อันจักว่าปวดอีหลีบ่ย่ำใดสิลงน้อพวกลางคนว่าทุกข์ไหมทุกข์ถ้าไม่อยากทุกข์ก็อย่าเกิดพระภัตตวคีก็เดินทาง30 รูปเดินทางเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อเดินทางไปปรากฏว่าไปยังไม่ถึงโยมไปถึงเพียงแค่เมืองสาเกตเป็นช่วงเข้าพรรษาก็เลยแวะจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกตว่ากันว่าโยมในขณะที่เข้าพรรษาอยู่ก็มีจิตกระวนกระวายอยากเสียออกพรรษามืออื่นด้วยซ้ำไปเพราะอยากเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยากฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแต่ก็อดทนจนกระทั่งปรากฏว่าออกพรรษาพอออกพรรษาเสร็จแล้วก็ไม่ได้ชักช้าไม่ได้รีรอรีบเดินทางต่อโยมออกพรรษาใหม่ๆนี่มันยังเป็นปลายฝนต้นหนาวอยู่นะโยมนะฝนก็ตกลงมาแล้วบัดนี้เพิ่นฝ่าวหลายเดินผ่าฝนไปจีวรก็เปียกก็เปื้อนคนตมบางองค์แล้วฝ่าวหลายจีวรไปเกาะไปเกี่ยวกับกิ่งใหม่ก็เฮ็ดให้จีวรขาดติบัดนี้โยมเมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ถามความเป็นไปเป็นมาภิกษุเหล่านี้ก็เล่าความเป็นไปเป็นมาให้พระพุทธเจ้าฟังเมื่อเล่าให้ฟังเสร็จปั๊บนี่พระพุทธเจ้าก็ทรงเล็งเห็นความลำบากของพระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาก็เลยมีบรมพุทธานุญาตอีกต่อไปว่านับแต่นี้เป็นต้นไปนี่ให้พระนี่สามารถรับผ้าจากขหบดีได้ว่าง่ายๆคือโยมเป็นคนถวายผ้าจีวรพระได้ซึ่งแต่ก่อนนี่พระนี่ต้องไปแสวงหาผ้าเองแม่นบ่พุทธเจ้าก็เลยอนุญาตว่าให้พระนี่สามารถรับผ้าจากขหบดีได้โยมเป็นคนถวายผ้าพระสามารถรับได้นางวิสาขานางอยู่บนนั้นพอดีโยมก็เลยได้ทูลถวายเป็นคนแรกกฐินจึงเป็นเรื่องของโยมนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาโยมอาตมาภาพไปเทศน์หลายบ้านบางมื้อก็หางานแน่4 งานแน่3 งานแน่แล้วแต่ไก่ไปบ้างบ้านเพิ่นก็มีความเสื่อจังสี่แม่โยมแถวไทยว่างสะพุ่งเฮาเสื่อจังสี่บ่มึงอายุบ่ทันหลายมึงอย่าเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเด้อเพิ่นว่ามึงสิอายุสั้นเพิ่นว่ามึงอย่าถอดกฐินติดต่อกันหลายปีเด้อมึงสิตายโหงเพิ่นว่าบุญมันใหญ่สิได้เกิดเป็นเทวราชรับฝนบุญเพิ่นว่าเสื่อจังสั่นบ่โยมค่อยว่าอาตมาภาพว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดนะที่จริงอายุเท่าไหร่ก็สามารถในการที่จะทอดกฐินได้เพียงแค่รู้ว่าอะไรคือตัวอะไรคือหัวอะไรคือหางที่อาตมาภาพว่านั่นอะไรสำคัญสุดนี่เป็นพระนี่ก็เป็นเจ้าภาพทอดกฐินได้เป็นโยมเป็นแม่ยิ่งผู้ชายเด็กหน่อยคนเฒ่าเป็นเจ้าภาพทอดกฐินได้ถ้าบอกว่าถ้าอายุน้อยทอดกฐินสิอายุสั้นโยมไปดูนางวิสาขาถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะอาตมาภาพไปเปิดดูประวัตินางวิสาขาในตอนที่นางวิสาขาถวายกฐินนี่อายุ18 ปีเองได้โยมผู้ใดว่าอายุน้อยทอดกฐินแล้วสิอายุสั้นนางวิสาขาอายุจักปีจังค่อยตายโยม120 ปีตามอโลดถูกงวดโยมบ่ถูกงวดได้ก็ถูกงวดนึงแหละ120 ปีนะถึงตายฉะนั้นอายุเท่าไหร่ก็สามารถในการที่จะทอดได้เพียงแค่รู้ดังที่อาตมาภาพว่าเพียงแค่มีความเฮ็ดได้เมื่อสิเฮ็ดติดต่อกันจักปีก็เฮ็ดไปโลดโยมมันบ่เกี่ยวกันดอกอาตมาภาพว่าฉะนั้นเพื่อจะบุญกฐินเป็นบุญของพระผ้าขาดพิเศษประการที่4โยมบุญกฐินเป็นบุญของคนฉลาดให้ของ
เป็นบุญของคนฉลาดให้ของจังไหนโยมบุญกฐินเจ้าภาพเพิ่นก็สิเข้าไปเมืองอยู่วัดว่าวัดของเฮากำลังสร้างกำลังทำกำลังขาดนี่หยังคือจังหลวงพ่อพระครูอุดมเพิ่นก็ว่าอยากได้โซล่าเซลล์จังซี่กฐินปีนี้ก็สิสมทบทุนในการติดโซล่าเซลล์จังซี่บุญกฐินเป็นบุญของคนฉลาดให้ของเจ้าภาพเขาจะเข้าไปดูที่วัดว่าวัดเรากำลังสร้างอะไรกำลังทำอะไรเพิ่นก็สิสื่อสิ่งเหล่านั้นมาใส่ในกองกฐินหมายความว่าจะไม่ถวายผ้าอย่างเดียวยังถวายปัจจัยหรืออื่นๆเพื่อที่จะเป็นบริวารกฐินคือคนสลาดเฮ็ดหน้านั่นแหละโยมบ่อนใดมันโน่นแม่นบ่เพิ่นก็สิจงไว้ปลูกบักพริกปลูกบักเขือปลูกบักฮุงพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็จะเอาบักพริกบักเขือบักฮุงมาเฮ็ดอาหารสู่กันกินได้ฉะนั้นสิเฮ็ดบุญแต่ละเทื่อให้เฮาสลาดในการเฮ็ดบุญได้โยมเด้ออย่าปึกหลายเข้าใจบ่ล่ะพวกเราคนนี่ปึกได้เพราะอะไรโยมเพราะชาวพุทธเราส่วนมากจะไปติดอยู่กับคำที่ว่าใส่บาตรห้ามถามพระแม่นบ่โยมที่จริงถามได้ก็ดีคือกันเด้ออาตมาภาพว่ามันสิเกิดประโยชน์แม้ค่อยว่าถึงแม้มันจะเป็นอาบัติเพิ่นกระโปรงโต๊กอยู่หรอกเฮ็ดบุญแต่ละเทื่อถามหลวงพ่อหลอดหลวงพ่อพระครูอุดมผู้ข้าอยากเฮ็ดบุญทอดกฐินปีนี้หลวงพ่ออยากได้หยังแล้วก็สิข่อยอยากได้รถป้ายแดงเจ้าก็ขายหน้าซื้อให้เราโลด เว้าหยอกซื่อๆดอกเพิ่นก็บ่สิบ่อยากได้ปานนั้นดอกว่าเพิ่นก็สิวัดเฮาขาดสิ่งนั้นสิ่งนี้เด้อบอกบ่ได้เพิ่นก็สิบอกพอถ้ายกไปกระสิบบอกดอกฉะนั้นจะทำบุญแต่ละทีโยมให้เราได้สังเกตนะเข้าไปวัดก่อนเห็นบอกเวลาวันเฮามีงานนี่แล่นไปยิบไปยืมบ้านนั่นบ้านนี่เห็นบอกของนั่นของนี่ซื้อสิ่งที่วัดเฮาขาดนั่นแหละโยมมาใส่ในกองบุญถวายไปแล้วบุญเกิดขึ้นกับไผก็เกิดขึ้นกับเฮานั่นแหละเกิดขึ้นกับพ่อกับแม่เฮาที่อุทิศให้นั่นแหละเขายืมไปใช้บุญเกิดขึ้นกับไผก็เกิดขึ้นกับเฮาเกิดขึ้นกับพ่อกับแม่เฮานั่นแหละฉะนั้นเฮาได้ให้เฮาได้ฉลาดในการเฮ็ดบุญเด้อโยมเด้อผู้ลางคนบ่ฉลาดเด้ปึกโยมนิมนต์เด้อหลวงพ่อสิถวายสังฆทานเพิ่นว่าตื่นเช้าขี่รถไปตลาดวังสะพุงแต่เช้าไปลานสังฆพันธ์จัดให้นายถังเหลืองๆพุ่นน่ะเฮาก็จัดให้แล้วอันถังเหลืองๆนะโยมถังสังฆทานนะโยมเอามาถวายพระโยมได้บุญอยู่แต่พระบ่ได้ประโยชน์ค่อยว่าเพราะของบางอย่างมันค้ากำไรเกินควรบางอย่างก็หมดอายุแล้วบางอย่างก็ใส่บ่ได้ละโยมอันถังเหลืองๆนะโยมเอามาถวายข่อยโอ้ยสาธุเถาะบ่ได้ดูถูกท่านของโยมดอกพอแต่เอามาถวายโยมข่อยแกะเมืองโอ้ยอันปลากระป๋องมันตายโดนหลายจนมันขึ้นอืดแม่โยมอันน้ำมันโดนหลายบ่ฮู้จักเท่าใดปีมันอยู่ในถังเหลืองๆแกะออกมาเหม็นอับคือแฝบกินบ่ได้อันพาสะบ้งอาบน้ำฝนเบิ่นก็จิแม่นสั่นจิแม่นบ้างโยมแต่ข่อยใส่ยางตากแดดซอดปัดข่อยว่าสิอ่านกินผ้าบ่ข่อยว่าแม้กระทั่งเอาให้เน้นหน่อยวัดข่อยใส่มันก็ยังบ่กล้าใส่โอ้ยบ่ใส่ดอกพระอาจารย์สิเห็นแผนที่ประเทศไทยมันว่ามันสั่นโพดนะโยมอันน้ำบักตู้มันนะกองบักยังใหญ่โยมแกะออกไปซ่องหน่อยออเจาะอยู่คำว่าสังฆทานไม่ได้หมายความว่าถังเหลืองๆเสมอไปนะคำว่าสังฆทานก็คือการถวายทานแก่สงฆ์โดยไม่ได้จำเพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่งหรือมีตัวแทนสงฆ์มารับก็เป็นอันว่าใช้ได้ให้เฮาซื้อของนี่มาจัดเอาเองโลดย่อมอีหยังที่ถวายไปแล้วพระเพิ่นใส่ประโยชน์ได้อีหลีซื้อสิ่งเหล่านั้นแหละมาถวายเพิ่น1โยมได้บุญ2พระได้ประโยชน์โยมได้บุญ2ต่อเลยนะเจ้าสิบ่ได้มาโทษพระว่าโอ้ยพระบ่เห็นเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะฉันแล้วก็นอนจะแม่นขี้ข้านเพิ่นว่าเอ้าก็สิบ่ให้เรานอนจังได้เฮ็ดบุญแต่ละเทื่อถวายแต่เสือกับหมอนเนาะโยมเนาะเอาแหนไปทางใดก็เห็นแต่เสือกับหมอนโอ้ยญาติโยมบ่ได้บุญนอนให้ก่อนหน้าเราก็สิว่าติลองเจ้าถวายเครื่องตัดหญ้าแล้วมั้งเราสิตัดอยู่หมดมือแล้วค่อยว่าคือพระวัดข่อยองค์นึงเขาซื้อเครื่องตัดหญ้าแม่เรากินข้าวออกบ่เฮ็ดหยังไว้ตัดแต่หญ้าดีคือกันเว้ยค่อยว่าฉะนั้นพอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะโยมนะที่วัดอาตมาภาพมีนโยบายแบบนี้ผู้ใดสิว่าอาตมาภาพเห็นแก่ใดก็เห็นแก่ใดอีหลีแหละโยมอยากให้โยมได้บุญนะบ่ได้อยากได้อย่างอื่นดอกที่วัดอาตมาภาพเนี่ยโยมสร้างวัดมาได้4 ปี
นี่วันที่26พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมเพิ่น15โยมแวะไปหาอยู่โอ้ยสาธุกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อพระครูนะเพิ่งสร้างวัดมาได้4 ปีโยมมีพระอยู่8มีเณรอยู่10มีแม่ขาวอยู่7 4 ปีนี่สร้างวัดไปแล้ว40 ล้านโยมอาศัยปัจจัยที่เทศในรายการธรรมะนี่แหละโยมเพิ่นก็ไปซอยสร้างซอยเฮ็ดซอยทำที่วัดมีนโยบายแบบนี้ถ้าเจ้าสิถวายสังฆทานวัดข่อยนะเจ้าต้องซื้อของมาจัดเอาเองอันของที่พระเพิ่นใส่ประโยชน์ได้อีหลีซื้อมาจัดใส่ถุงก็ได้กะละมังก็ได้คุก็ได้เอามาถวาย1โยมได้บุญ2พระได้ประโยชน์วัดได้ประโยชน์โยมได้บุญ2ต่อหรือแม้กระทั่งการจะถวายจีวรก็เหมือนกันโยมที่วัดอาตมาภาพเน้นเลยถ้าเจ้าที่ถวายจีวรวัดคอยนี่เจ้าต้องถวายสีนี่เท่านั้นแต่ก่อนใส่สีแดงปัจจุบันนี้นี่เปลี่ยนมาใส่สีนี่แล้วใส่สีแดงหลายเขาเลยเอิ่นว่าพระพม่าว่าซั่น ไปใส่เขาก็เอิ่นแต่พระพม่าเว้ยเอาเป็นพระไทยเราว่าซั่นก็เลยเปลี่ยนมาใส่สีนี้กฐินปีนี้เปลี่ยนหมดทุกรูปเลยที่วัดอาตมาภาพมีนโยบายแบบนี้ถ้าเจ้าสิถวายจีวรพระวัดคอยเจ้าต้องถวายสีนี่เท่านั้นผ้าต้องเป็นผ้ามิสลินไตรละ 2,000 กว่าบาทขึ้นไปเพราะยังย่อมเพราะผ้าที่พระท่านนิยมใส่ก็คือผ้ามิสลินมันบ้างเวลาห่มมันเย็นเวลาห่มมันงามเวลาผับกับผับเรียบเวลาสักกับสักง่ายและโยมต้องดูขนาดด้วยท่านสูงท่านเตี้ยเท่าไหร่กูลองคนสิถวายจีวรพระบ่เคยเมืองเลยว่าวัดเพิ่นใส่สีหยังเพิ่นใส่ผ้าหยังเพิ่นสูงเพิ่นเตี้ยขนาดเท่าใดบ่เคยถามคิดอยากสิถวายพุ่นขี่รถไปตลาดอีกแล้วว่างสะพุงแต่เสาหลานสังฆพันธ์จัดให้แน่เขาก็จัดให้ที่โยมไตโทเล่ไตถึกๆ700แข็งๆสันๆบางๆเอามาถวายพระถามว่าโยมได้บุญบ่ได้แต่พระไม่ได้ประโยชน์เพราะเพิ่นเก็บไว้บ่ได้ใส่ให้แต่ถ้าโยมถวายสีที่ท่านต้องการนะผ้าที่ท่านต้องการขนาดที่ท่านต้องการ1โยมได้บุญ2พระได้ประโยชน์โยมได้บุญ2ต่องและที่สำคัญถวายมาแล้วเพิ่นเอามาห่มให้อีหลีโยมได้เกาะชายผ้าเหลืองท่านเลยนะฉะนั้นฝากเด้ออย่าปึกหลายเข้าใจบ่ล่ะหายปึกแล้วสาธุ1เทื่อสาธุมีแต่คนหายปึกเนาะแสดงว่าแต่ก่อนปึกโอ้ยพระองค์นี่เป็นจะไล่ลงธรรมะเด้อว่าซั่นเครียดก็เครียดเนาะบ่ได้บิณฑบาตแถวนี้ดอกเทศแล้วก็กลับสุรินทร์บุรพขาฉะนั้นบุญกฐินนี่เพิ่นจะเป็นบุญของคนฉลาดให้ของคือเจ้าภาพนี่จะไม่ถวายผ้าอย่างเดียวยังถวายปัจจัยยังถวายอย่างอื่นเป็นบริวารนี่เพื่อจะเป็นบุญของคนฉลาดให้ของประการต่อมาโยมพิเศษประการต่อมาก็คือบุญกฐินนี่เป็นโอกาสทองของชีวิตเป็นโอกาสทองของชีวิตจังไดโยมเพิ่นว่าเกิดเป็นชาวพุทธมีโอกาสพบพระพุทธศาสนานี่เพิ่นให้เฮาได้เฮ็ดบุญใหญ่ๆ3บุญ1ในนั้นก็คือเป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินโอกาสทองของชีวิตนี่หาได้ยากบางคน60-70 ปีนี่ก็ยังไม่เคยเป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินอาศัยได้เป็นแค่เจ้าภาพร่วมเจ้าภาพรองโดยเฉพาะโอกาสทองของลูกผู้ชายที่เป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินนะอันนี้เล่าแบบเป็นสำนวนอาตมาภาพนะโอกาสทองของลูกผู้ชายที่เป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินจะมีจีวรทิพย์คลุมกายจะได้นั่งฟังธรรมะต่อหน้าพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้หรือปรารถนาอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรก็จะได้ตามที่ใจเพิ่นปรารถนาเอาสาธุเจ้าภาพรักผู้ใส่เพิ่นโยมสานี่คือโอกาสทองของลูกผู้ชายที่เป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินนะแม้กระทั่งปรารถนาอยากจะเป็นพุทธเจ้าก็สิได้เป็นแต่วงเล็บถ้าบารมีเต็มเปี่ยมนะอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นพระราชามหากษัตริย์ได้เมื่อแต่ต้องบารมีเต็มเปี่ยมนะนี่โอกาสทองของลูกผู้ชายที่เป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินที่นี่มาดูโอกาสทองของลูกผู้หญิงที่เป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินเพิ่นว่าจะมีเครื่องระดามหาปราสาทเนี่ยอาตมาภาพแชร์ไปที่เพจของอาตมาภาพตอนนี้มีคนเข้ามาชมเยอะแล้วนะ
ประมาณ100 กว่าแล้วโอกาสทองของลูกผู้หญิงที่เป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินเพิ่นว่าจะมีเครื่องระดามหาปราสาทมีเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองเป็นเครื่องประดับเห็นว่าโยมคนบางคนในศาสตร์นี่ข้อเพิ่นก็งามแขนเพิ่นก็งามหูเพิ่นก็งามนิ้วเพิ่นก็งามเพราะเขามีเพชรมีทองใส่ผู้ลางคนยางเก่งก็ใส่ได้แค่ได้สายสิญจน์เนาะโยมเนาะนี่โอกาสทองของลูกผู้หญิงที่เป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินว่าจะมีเครื่องระดามหาปราสาทเครื่องระดามหาปราสาทก็คือเป็นเครื่องประดับในสมัยพุทธกาลมีคนหนึ่งที่เคยใส่ก็คือนางวิสาขานางวิสาขาเนี่ยก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยผู้เป็นพ่อก็เลยสั่งให้ทำเครื่องประดับที่ประดับไปด้วยอัญมณีเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองตั้งแต่หัวจดหลังเท้าเนี่ยโยมถ้าจะคิดเป็นมูลค่าให้โยมได้เห็นภาพนะ500 ล้านบาทว่าง่ายๆโอกาสทองของลูกไม่ยิ่งที่เป็นเจ้าภาพรักในการทอดกฐินเกิดศาสนาสิได้เป็นเศรษฐี500 ล้านเอาสาธุไอ้เพิ่นในโยมสาธุหรือหญิงปรารถนาอยากจะเป็นผู้ชายก็จะได้เป็นอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรก็จะได้ตามที่ใจปรารถนาแต่ต้องวงเล็บด้วยนะถ้าบารมีเต็มเปี่ยมบ่แม่นว่าเฮ็ดปุบได้ปรับเลยได้ต้องดูบารมีเราด้วยว่ามันเต็มหรือยังผู้ลางคนโอ้ยผู้ขาบุญบ่หลายสายบ่ยาวคือเพิ่นบ่ได้เป็นเจ้าภาพรักคือเพิ่นดอกอาศัยได้เป็นแค่เจ้าภาพรวมเจ้าภาพรองผู้ขาสิบ่ได้บุญแน่บ่เพิ่นว่าโยมอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจนะถึงแม้ว่าโยมจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลักแต่โยมเป็นเจ้าภาพร่วมเจ้าภาพรองโยมก็ได้บุญได้อานิสงส์คือกันได้อานิสงส์จังไหนโยมเรื่องนี้ท่านให้ไปดูเรื่องของนายตินนาบาลขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเล่าแบบเป็นเวอร์ชั่นของอาตมาภาพนะถ้าเวอร์ชั่นพระไตรปิฎกก็จะพูดไปแบบหนึ่งเวอร์ชั่นครูบาอาจารย์ท่านก็จะพูดไปอีกแบบหนึ่งอันนี้สิว่าแบบเป็นเวอร์ชั่นอาตมาภาพขยายสกัดธรรมมาให้โยมได้เข้าใจง่ายๆโยมจะได้เห็นถึงอานิสงส์ของการเป็นเจ้าภาพรวมก็ได้บุญคือกันย้อนลอยไปเมื่อสมัยพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะโยมที่เมืองพาราณสีมีบุรุษเข็นใจคนหนึ่งเป็นคนทุกข์คนยากคนจนกระทั่งบ่มีซื้อโยมเจ้าคิดเมืองสิจนขนาดไหนอันหมู่เฮาเจ้าข่อยจนก็ยังมีซื้ออยู่ได้เนาะยังมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องแต่คนคนนี้จนกระทั่งไม่มีชื่อไม่มีพ่อไม่มีแม่มีโตคนเดียวโยมก็เลยได้ไปอาศัยอยู่กับเศรษฐีท่านหนึ่งชื่อว่าสิริธรรมเศรษฐีคนนี้เป็นเศรษฐีที่ใจบุญโยมก็เลยตั้งชื่อให้ผู้ชายคนนี้ให้เจ้าชื่อว่าตินนาบ้านเด้อว่าซั่นให้เจ้าเป็นคนสวนข่อยซอยถางหญ้าดูแลความสะอาดในเฮือนให้ซ่านเฮาหามหญ้าขึ้นหกแล้วว่าอยู่กินกับข่อยเนี่ยละข่อยมีกระท่อมป้ายหน้าให้เจ้าอยู่ว่าซั่นข่อยเสียค่าจ้างเจ้าเข้าเมื่อละหมอแล้วว่าเป็นค่าจ้างตินนาบาลก็รับจ้างเศรษฐีเลี้ยงชีพโยมเมื่อได้ค่าจ้างข้าววันละหม้อมาเสร็จแล้วก็มานั่งพินิจพิจารณาว่าโอ้เป็นประวัติศาสตร์ที่แล้วผู้ข่าบ่เคยให้ทานบ่ว่าซั่นเป็นประวัติศาสตร์ที่แล้วผู้ข่าบ่เคยเฮ็ดบุญบ่เกิดมาศาสตร์นี่คือจังทุกข์ยากปากหมองแท้ว่าซั่นคือจังบ่รวยคือเพิ่นว่าซั่นเป็นบ่เฮาบ่เคยให้ทานบ่เอาแล้วเฮาสิบ่ประมาทแล้วว่าได้ค่าจ้างข้าววันละหม้อมาเสร็จก็แบ่งข้าวออกเป็น2ส่วนโยมส่วนแรกนี่แบ่งไว้กินเองไว้ส่วนที่2ก็แบ่งให้คนทุกคนยากคนจนนี่เอาไปกินผู้ใดบ่มีกินเอาไปกินโลกเป็นการให้ทานนะเราอยากให้ทานแกก็ใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยไปจนกระทั่งวันหนึ่งโยมเศรษฐีนี่ก็สืบทราบว่าโอ้เฒ่าพ่อใหญ่นี่เป็นคนขยันขันแข็งเว้ยงานหนักก็เอางานเบาก็สู้บ่เคยบ่นบ่เคยท้อแถมเป็นคนใจบุญพร้อมว่าซั่นแต่ค่าจ้างเขาเมื่อเราหมอมาเสร็จแล้วก็ยังแบ่งไว้ให้ทานพร้อมแบ่งไว้กินเจ้าของว่าซั่นโอ้ใจบุญไว้ว่าซั่นก็เลยเพิ่มค่าจ้างให้จากข้าววันละหม้อเป็นข้าววันละ2หม้อตินนาบาลเมื่อได้ข้าววันละ2หม้อเสร็จแล้วก็แบ่งออกเป็น3ส่วนที่บัดนี้โยมส่วนแรกแบ่งไว้กินเอง
ส่วนที่สองแบ่งให้คนถูกข์คนยากคนจนเอาไปกินเป็นการให้ทานส่วนที่สามแบ่งไว้ทำบุญถวายพระตอนมาบิณฑบาตแกก็ใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยไปโยมจนกระทั่งวันหนึ่งออกพรรษาสิริธรรมเศรษฐีนี่ย่อมมีจิตเลื่อมใสใจศรัทธาอยากจะเป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินแต่เศรษฐีคนนี้เราบ่ขี่ทีบุญไว้เราบ่เอาบุญคนเดียวถามว่าเอาบุญแต่เราเอาได้บ่ได้เพราะเรารวยเหมือนเจ้าภาพของเราก็เหมือนกันโยมถามว่าจะเอาบุญแต่เพิ่นได้บ่ได้แต่เพิ่นก็เปิดโอกาสในหม้อได้บุญก็เพิ่นนำเพราะหยังเพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้ทานแต่ตัวคนเดียวไม่ชวนคนอื่นทำเกิดศาสนาเจ้าสิรวยแต่จะไม่มีเพื่อนไม่มีบริวารไม่มีคนคบชวนแต่คนอื่นเขาทำบุญแต่ตัวเองไม่ทำเกิดศาสนาเจ้ามีหมู่หลายคักหมู่เจ้ารวยหมดแต่เจ้าจนคนเดียวทั้งชวนคนอื่นทำบุญด้วยตัวเองทำบุญด้วยเกิดศาสนาเนี่ยเขามีหมู่หลายหมู่รวยเขาก็รวยแต่เขารวยกว่าเขาพร้อมนี่เศรษฐีคนนี้เรากับบ่ขี่ทีบุญย่อมบ่เอาบุญคนเดียวเรียกคนในบ้านทั้งหมดเข้ามาหารวมทั้งคนรับใช้นายตินาบาลด้วยแจ้งความประสงค์ว่าปีนี้เฮาสิเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเด้อว่าซั่นผู้ใดมีหยังอยากสิมารวมในกองกฐินกับเฮาก็มารวมได้เด้อว่าซั่นตินาบาลก็เลยถามว่าบุญกฐินมันเป็นบุญจังใดว่าซั่นได้อานิสงส์จังใดเศรษฐีก็บรรยายให้ฟังว่าบุญกฐินมันเป็นบุญอย่างนี้นะบุญใหญ่เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากปรารถนาอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าก็จะได้เป็นถ้าบารมีเต็มเปี่ยมอยากได้สิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้ก็จะได้ว่าซั่นยิ่งเพิ่มความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับตัวตินาบาลเอาแล้วเฮาสิเฮ็ดบุญนี่ให้ได้แล้วว่าเสร็จก็เดินกลับไปที่พักของตัวเองกะว่าจะไปหาของในการที่จะมาร่วมบุญกฐินกับเศรษฐีแต่อานิจจาตินาบาลเป็นคนทุกข์คนยากคนจนมาอาศัยหลับจ้างเขาได้ค่าจ้างมากกันได้ค่าจ้างเป็นเขามากก็ให้ท่านแน่กินแน่ทำบุญแน่ไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัวเลยโยมมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆขาดนุ่งปกปิดความอายอยู่ก็มานั่งคิดพิจารณามานอนคิดกิ่งไปกิ่งมามือกายหน้าผากตะขาใกล้หน้าผากได้ก็คือสิกายแล้วล่ะค่อยว่าเราคิดหลายนะจังใดเนาะผู้ขาจะสิมีเงินไปรวมบุญกฐินกับเศรษฐีว่าซะพอคิดไปคิดมาก็เลยตัดสินใจเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าซั่นก็เลยยอมเสียสละยอมถอดเสื้อถอดผ้าเจ้าของออกบัดนี้เอาไม้นี่มาเย็บมานุ่งห่มแทนเสื้อแทนผ้าเอาเสื้อผ้าเจ้าของนี่ไปสักเสร็จแล้วก็พับไว้บางอย่างดีกะว่าย่ามเสาสิเอาไปขายได้เงินมาแล้วก็สิไปรวมบุญกฐินกับเขาว่าซั่นทีนี้พอรุ่งเช้าก็เอาเสื้อเอาผ้าเดินเข้าไปในหมู่บ้านในตลาดโยมจะเอาเสื้อผ้าไปขายกะว่าได้เงินมาแล้วก็จะไปร่วมบุญกฐินกับเขาพอแต่ยางเข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ประกันหัวเราะเยาะเย้ยโอ้ยจิแม่นมันสัวเนาะบักนี่มีเสือมีผ้าใส่ผัดบ่เอาเสือผ้ามาใส่ผัดเอาใบใหม่มานุ่งห่มแทนว่าซั่นกูเห็นแต่ผีบ่าแล้วเว้ยว่าซั่นมื้อนี้วันพระว่ามันก็จังปวงคักแถวว่าซั่นสีมหาโพธิ์สิหลับมันบ่น้อว่าซั่นสีธัญญาสิเอามันบ่น้อว่าซั่นก็จังปวงคักแถวว่าซั่นตินาบาลก็เลยชูนิ้วขึ้นแล้วก็ร้องตอบกลับไปว่าเจ้าสิได้หัวเราะข่อยเฉพาะศาสตร์นี่ศาสตร์เดียวเท่านั้นแหละเราว่าศาสตร์นี่ข่อยสินุ่งห่มใบไม้แต่ศาสตร์หน้าข่อยสิห่มผ้าทิพย์ทำมึงเราว่าเสร็จแล้วเราก็เดินไปบ้านแล้วบ้านเล่าโยมจะเอาเสื้อผ้าไปขายแต่ก็บ่มีผู้ใดซื้อยอมเพราะหยังผ้าเสร็จมือเขาผ้าขี้ริ้วเขาก็ยังงามกว่านะโยมแต่แกก็ไม่ลดละความพยายามนะจนเดินไปถึงบ้านหลังหนึ่งเขาก็เลยอยากจะอนุเคราะห์แกโดยบ่ฮู้ว่าซื้อแล้วจะไปเห็นหยังอยากสิซอยเหลือนะก็เลยขอซื้อด้วยจำนวนเงิน5 มาศก5 มาศกก็เท่ากับบาทหนึ่งในยุคนั้นแหละโยมเจ้าอย่าดูถูกว่าเงินบาทหนึ่งของตินาบ้านบ่มีค่าได้แม่ชีบ่แม่นรับแล้วบ่โยมเคยกินก๋วยเตี๋ยวบ่ไปหาแต่ไล่ให้พวกขาหิวเข่าเว้ยพวกลองคนว่าเคยกินก๋วยเตี๋ยวบ่โยมเคยเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยก๋วยเตี๋ยวถ้วยเท่าไหร่เจ้าวะ
เท่าใดย่อมพอก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ2 บาทนี่แสดงว่าเราเคยกินของแท้แม่ชี่ให้กินก๋วยเตี๋ยวบ่ถ้วยเท่าใดสมัยเป็นเด็กหน่อยถ้วยละ2 บาทเนาะปลาทูได้โตละเท่าใดย่อมแม่ตัวละ50 ตังค์เนาะย่อมพอเนาะอาตมาภาพนี่เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีฐานะยากจนแห้งย่อมพอกับแม่นี่แยกทางกันตั้งแต่อาตมาภาพแบบบ่อยู่กับยายมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยได้เงินไปโรงเรียนมื้อละบาทตรงกับข้ามเพื่อนเขาได้ไป5ได้ไป10ได้ไป20อาตมาภาพได้ไปมื้อละบาทย่อมเงินบาทหนึ่งแต่ก่อนย่อมซื้อของกินอิ่มได้อยู่กับยายมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยถ้าเป็นลูกคนอื่นบ่ได้อยู่กับแม่บ่ได้กินนมแม่นะย่อมเนาะก็ต้องส่งซื้อนมผงตาหมีมาส่งให้กินแม่นบ่อาตมาภาพยายบ่มีเงินก็เลยตัดสินใจเอานำข้าวผสมกับเกลือให้กินนี่ใหญ่มาได้ย่อนนำข้าวกับเกลือได้ย่อมอาตมาภาพก็เลยเป็นพระที่ไม่ฉันนมจนแห้งย่อมข้าวคลุกกับเกลือก็กินมาแล้วข้าวคลุกกับน้ำปลาเนี่ยก็กินมาแล้วอันเขาห่อนๆจ้านกับน้ำปลาต้าใส่ตั้นนะย่อมโอ้ว้าวมาเราก็หิวเขาอีหลีตอนนี้ จนแห้งย่อมพอจบป.6ปั๊บยายบ่มีเงินส่งเรียนก็เลยตัดสินใจบวชเรียนอายุครบบวชพระก็บวชต่อย่อมเรียนปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนี่แหละที่อาตมาภาพหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้โยมได้ฟังก็เพื่อที่จะชี้ให้โยมได้เห็นว่าอย่าดูถูกว่าเงินบาทหนึ่งของตินบ้านบ่มีค่าได้แต่ก่อนท่องบาทเท่าใดสมัยเป็นเด็กหน่อยคุณพ่อบาทละ400ผู้ขาเป็นเด็กหน่อยบาทละ4,000แต่ทุกมื้อเท่าใด67,000มันสิขึ้นฮอดแสนบุญเด้อค่อยว่าอยู่ประมาณแสนบ่โยมแม่แสนยังล่ะแสนเจ็บปวดบ่ก็ยังแสนสาหัสบ่ตินบาลเมื่อได้เงินบาทหนึ่งเสร็จแล้วก็รีบเดินทางไปที่บ้านเศรษฐีไปถามเศรษฐีว่าในหอกฐินในกองกฐินของเศรษฐีนี่ขาดอีหยังแหน่แล้ววะสิได้เอาเงินบาทหนึ่งนี่ไปซื้อมารวมบุญกฐินกับเศรษฐีอันนี้เล่าแบบสำนวนอาตมาภาพนะเศรษฐีก็โอ้ในหอกฐินเท่ากับมีครบทุกสิ่งทุกอย่างละเว้ยแล้ววะพอแนมไปแนมมาขาดสิ่งหนึ่งว่าสันขาดหยังจึงเป็นที่มาที่ไปของการทำบุญกฐินห้ามขาดสิ่งเหล่านี้เพราะเขาเห็นอานิสงส์จากเรื่องนี้โยมขาดหยังขาดได้กับเข็มว่าสันตินบาลก็เอาเงินบาทหนึ่งนั่นแหละโยมไปซื้อได้กับเข็มมารวมบุญกับเขาย่อนลงในบาทดังเก้งเลยโยมเขาบอกกลิ่นของน้ำหอมกลิ่นหอมของดอกไม้โยมพ่อมันจะหอมไปเฉพาะตามลมเท่านั้นนะมันจะไม่หอมทวนลมแต่กลิ่นแห่งศีลกลิ่นแห่งทานกลิ่นแห่งบุญกุศลกลิ่นแห่งคุณงามความดีมันจะหอมทั้งตามลมทวนลมไปได้ทุกหนทุกแห่ง10 บานซาหาบานลือโยมเขาลือว่าตินบ้านเป็นภูมิศรัทธาหลายอยากเฮ็ดบุญกฐินกับเขาแต่บ่มีเงินก็เลยถอดเสื้อถอดผ้าเอาเสื้อผ้าไปขายใบใหม่มานงห่มแทนได้เงินมาแล้วก็ไปรวมบุญกฐินกับเขาลือกันไปจนข่าวตัวนี้ไปถึงหูพระเจ้าพาราณสีโยมผู้ปกครองเมืองพาราณสีก็เลยเรียกคนมาถามว่าเขาพักกันลือยังกันละเว้ยว่าสันทุกหัวเมืองของเมืองเนี่ยเขาพักกันลือยังกันเห็นแต่เขากระสิบกระสาบเว้ากันว่าสันเขาก็รายงานว่าเขาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนทุกข์คนยากคนจนอยากเฮ็ดบุญกฐินแต่ก็บ่มีเงินก็เลยถอดเสื้อถอดผ้าเอาไปขายเอาใบใหม่มานงห่มแทนได้เงินมาแล้วก็ไปรวมบุญกฐินกับเขาโอ้มันสิมีคนปานนั้นอยู่บ่ว่าซั่นมันเป็นคนจังไดหน้าตาเป็นจังไดเอิ้นมันมาหาเฮามั้งเฮาอยากเห็นหน้ามันอยากสิถามจากปากเฮามันคิดจังไดมันคือจังกล้าเฮ็ดจังซั่นว่าซั่นก็ให้คนไปตามนายตินบาลเข้ามาหาตินบ้านก็โอ้ข่อยเป็นคนถูกคนยากคนจนบ่มีเสื้อมีผ้าใส่นุ่งห่มใบใหม่บ่กล้าเข้าเฝ้าเพิ่นดอกกลับไปรายงานเพิ่นซะบ่ไปดอกว่าซั่นเขาก็กลับมารายงานพระราชาว่าตินบาลมันว่าเป็นคนทุกข์คนยากคนจนบ่มีเสื้อมีผ้าใส่นุ่งห่มใบใหม่บ่กล้าเข้าเฝ้าว่าซั่นเมื่อพระราชารู้ดังนั้นก็เลยประทานผ้ากำพลผ้ากำพลนี่เป็นผ้าเนื้อดีเป็นผ้าราคาแพงคนที่จะใส่ได้ในยุคนั้น
จะถ่ายรูปบอกในเด้อสิได้หวีผมผ้ากำพลนี่เป็นผ้าเนื้อดีเป็นผ้าราคาแพงคนที่จะใส่ได้ในยุคนั้น1ต้องเป็นพระราชา2ต้องเป็นมหาเศรษฐีเท่านั้นถ้าสิเปรียบเทียบสมัยใหม่กันนะสิเป็นผ้าไหมนี่ละมั้งโยมประทานผ้ากำพล2 ผืนให้คนนำไปให้นายตินาบาลเมื่อตินาบาลรับผ้าเสร็จแล้วผืนหนึ่งก็ทำเป็นผ้าฝ้าเพดานถวายวัดบนพระพุทธรูปนี่เป็นฝ้าอีกผืนหนึ่งก็ใส่เองเมื่อใส่เสร็จแล้วก็เดินทางเข้าเฝ้าพระราชาพระราชาก็เลยถามมันแมนอิลีบอลเว้ยวะสัน10 บาทซาหาบาทลือเขาลือว่าเจ้ามีศรัทธาหลายอยากเฮ็ดบุญกฐินแต่บ่มีเงินก็เลยถอดเสื้อถอดผ้าเอาไปขายเอาใบใหม่มานงห่มแทนได้เงินมาเราก็ไปรวมบุญกฐินกับเขามันแมนอิลีบอลลาวะสันแมนอิลีขะหน่อยวะสันโอ้เจ้าคือสิได้บุญใหญ่เนาะเจ้าคือสิได้บุญหลายเนาะตินาบ้านเราวะให้เจ้าแบ่งบุญให้ข่อยแน่ได้บ่เราวะสัตถ้าเจ้าแบ่งบุญให้ข่อยสิตังให้เจ้าเป็นเศรษฐีเดี๋ยวนี้เลยวะสันตินาบ้านว่าจังไหนโอ้ยพระองค์เอ้ยบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกมันบ่แหกลงใดคือไม่พากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นบ่กินบุญผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้มันเฮ็ดแทนกันบ่ได้ดอกเห็นบ่ตั๊กแตนมันห้องไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ว่าซั่นจะเป็นแฟนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องมันก็เฮ็ดแทนกันบ่ได้ดอกพระองค์แล้ววะแต่ถ้าพระองค์อยากจะได้บุญมันมีวิธีหนึ่งวิธีหยัง1ในบุญกริยาวัตถุ10นั่นก็คือปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จจากการอนุโมทนาเพียงแค่พระองค์อนุโมทนาสาธุในส่วนบุญพระองค์ก็จะมีส่วนแห่งบุญว่าซั่นพระราชาก็สาธุโขอนุโมทนาบุญกับเจ้าเด้อตินาบ้านให้เจ้าได้บุญหลายๆให้เจ้าได้บุญใหญ่ให้คอยได้บุญกับเจ้านำเด้อว่าซั่นสาธุว่าซั่นพร้อมกันนั้นก็เลยแต่งตั้งให้ตินาบาลเป็นเศรษฐีพระราชทานที่ไร่ที่นาทรัพย์สมบัติข้าราชบริพารให้ได้เป็นเศรษฐีทันตาเห็นด้วยอานิสงส์ด้วยการทำบุญทอดกฐินด้วยเงินกี่บาทโยม1 บาทเฮ็ดบุญทอดกฐินโดยเงิน1 บาทยังได้เป็นเศรษฐีโยมปีนี้หมู่เฮาก็สิหลายบาทอยู่ว่าเอาสาธุให้เจ้าของในโยมสาก็สิได้อานิสงส์หลายกว่าตินาบาลอยู่ว่าค่อยว่าผู้หลายคนก็ได้กฐินหลายกองแน่นางอยู่นี่วัดนั่นวัดนี่เพิ่นก็ไปเอาบุญไปเอากฐินตินาบาลเมื่อได้เป็นเศรษฐีแล้วก็ไม่ได้ประมาทนะตั้งหน้าตั้งตาให้ทานทำบุญไปจนกระทั่งวันสุดท้ายในชีวิตว่ากันว่าในวันที่นายตินาบาลเสียชีวิตลงในโยมเทวดาผู้มีศักดิ์น้อยศักดิ์ใหญ่มาต่อแถวยาวเป็นกิโลเลยนะเอาราชรถทองคำมารับเอานายตินาบาลกลับไปอยู่บนสวรรค์บนวิมานแก้ววิมานเงินวิมานทองที่เกิดขึ้นรอรับเขาเมื่อครั้งที่เขาทำบุญทอดกฐินด้วยเงิน1 บาทตอนนั้นวิมานแก้ววิงานเงินวิมานทองล่อเขาตั้งแต่เฮ็ดบุญกฐิน1 บาทแล้วโยมที่นี่หมู่เฮาก็เฮ็ดหลายบาทหลายกองโยวิมานแก้ววิมานเงินวิมานทองรอรับพวกโยมแล้วนะเอาสาธุเอาโยมสาธุเอาอยู่เมิดคืนแล้วนะโยมเนาะฉะนั้นโยมอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลักเราเป็นเจ้าภาพร่วมเฮาก็ได้บุญได้อานิสงส์คือกันแต่ก็สิบ่ได้ทอที่ผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพหลักดอกแต่เราก็ได้ฉะนั้นโยมอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจเรามีโอกาสเราทำได้ก็ทำเลยโยมวันละ5วันละ10วันละ1,000เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวกับตนโบราณว่าจะบุญนี่พระมุนีเพิ่นกล่าวสอนให้พวกเฮาพี่น้องตองหูดอกแตงตามหวังให้เฮาได้ข้ามถึงฟังพระนิพพานให้มีท่านรักษาศีลหินตองข้องแก้วให้มีแววว่องไวกระทำไปให้ถึกปองเดินตามข้องพุทธเจ้าองค์เงานอพุทโธไสไปทั้งทำบุญตกแต่งแปลงวิมานสันฝ่าข้าวหนาบรรหาตายบุญบาปหายบ่มีผู้ใดทรงเห็นโตเพราะโมโหอวิชชามาปิดบังบ่เห็นแจ้งมีโอกาสทำไปเลยโยมบุญประจำวันบุญประจำอาทิตย์บุญประจำเดือนบุญประจำปีบุญกรณีพิเศษที่อาตมาภาพเคยขยายความให้โยมได้ฟังเมื่อครั้งที่มาเทศบุญหน้าบ้านบุญในบ้านบุญนอกบ้านมีโอกาสทำได้ทำไปเลยแต่คืนนี้ไม่ขยายความฉะนั้นเพื่อจะบุญกฐินพิเศษประการต่อมาก็คือเป็นโอกาสทองของชีวิตประการที่6โยมบุญกฐินนะพิเศษประการที่6เป็นบุญที่มีขีดเวลาจำกัดบ
บุญกฐินเป็นบุญที่มีขีดเวลาจำกัดสิถวายผ้าป่าถวายสังฆทานถวายภัตตาหารถวายนั่นถวายนี่โยมเฮ็ดได้ตลอดบ่จำกัดการแต่บุญกฐินมีเวลาจำกัดโยมคือ1 เดือนว่าง่ายๆคือออกพรรษาได้มื้อนึงหอดมื้อลอยกระทงนี่เป็นเขตของการทำกฐินเจ้าสิไปเฮ็ดก่อนหน้านี่ก็บ่เอิ้นกฐินบ่ได้อานิสงส์กฐินสิมีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ตามไปทำหลังจากหน้านี้ก็ไม่เรียกกฐินไม่ได้อานิสงส์กฐินฉะนั้นว่าเป็นบุญที่มีขีดเวลาจำกัดนะก็คือ1 เดือนแล้ววัดหนึ่งก็สามารถรับกฐินได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะปีหนึ่งเนี่ยสิไปรับ2 3 ก็บ่ได้เด้และพิเศษประการที่7พิเศษประการสุดท้ายเป็นบุญกำจัดทุกข์ให้หมดไปตัวนี้ท่านก็จะพูดถึงอานิสงส์ของการทำบุญกฐินบุญอย่างอื่นย่อมพูดทำได้อานิสงส์ฝ่ายเดียวนะถวายผ้าป่าถวายกุฏิถวายสังฆถวายสังฆทานถวายภัตตาหารผู้ถวายได้อานิสงส์ฝ่ายเดียวเห็นบอกเวลาเขากล่าวคำถวายย่อมพอข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายบ่มีผู้ใดว่าแก่พระสงฆ์ทั้งหลายเด้อโยมแต่บุญกฐินนี่โยมทั้งผู้ทำคือโยมเนี่ยได้อานิสงส์5เป็นอย่างน้อยเหมือนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านขยายความไปแล้วแต่จะไม่ขยายความ1โยมได้อานิสงส์5 2เมื่อพระท่านการกฐินเสร็จแล้วท่านก็ได้อานิสงส์5ดังที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดนั่นแหละฉะนั้นบุญกฐินนี่จึงเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากบุญกฐินจึงเป็นบุญ4 สอดังที่อาตมาภาพว่าบุญกฐินจึงเป็นบุญพิเศษ7อย่างและบุญกฐินเป็นบุญที่แปลกชื่อก็แปลกกิริยาก็แปลกของก็แปลกเวลาก็แปลกอานิสงส์ก็แปลกโยมบุญกฐินนี่เป็นบุญที่แปลกชื่อก็แปลกชื่อว่ากฐินซื้อคือพักชนิดหนึ่งเนาะโยมเนาะที่เฮาหยอดมันมาเจียวปนนะพักเกษตรพักกฐินอะไรโยมแม่ว่ามาแล้วก็หิวเข่าอยู่ดีเนาะของโปรดอาตมาภาพเลยเด้ถ้ามีพักกฐินกับปนเนี่ยโอ้ยแจวถึงใดถึงกันโยมถูกมือจังอ้วนเข่าโยมผู้ลองคนเมืองในโทรศัพท์ก็จังขาวก็จังรอแท้เพิ่นว่าอันเมืองโทรศัพท์ก็จังดำแท้เพิ่นว่าโยมดินดำคือดินดีฉะนั้นพระดีคือพระดำที่แม่นเข้าข้างเจ้าของไว้ผู้ลองคนว่าอันในโทรศัพท์มันก็ไฟหลายเนาะมันก็เลยเมืองขาวผักหลังเนี่ยโอ้ยกินผักกฐินผักเกษตรกับปนเนี่ยโอ้ยก็เลยอ้วนขึ้นยมชื่อแปลกกฐินนี่เป็นชื่อของสักกรรมนะยมนะไม่ได้หมายความว่าต้นกฐินยอดกฐินได้สมัยผู้ข่าเป็นเด็กน้อยอยู่กับยายป้าบักหลากูสิป้ามึงไปงานทำบุญถอดกฐินว่าสันก็ไปกับแกก็ไปนั่งสังเกตเฮ้ยคือจังบ่เห็นต้นกฐินเนาะว่าสันคือบ่เห็นยอดกฐินคือบ่เห็นก็เอากฐินมาถอดว่าสันตามความเข้าใจของเด็กโยมฉะนั้นกฐินนี่ชื่อแปลกใช้คำว่ากฐินนี่เป็นชื่อของสังฆกรรมดังที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นพูดชื่อแปลกกิริยาก็แปลกโยมบุญอย่างอื่นใส่เข้ามาถวายหมดได้ถวายผ้าป่าถวายสังฆทานถวายกุฏิถวายภัตตาหารถวายนั่นถวายนี่แต่บุญกฐินใช้คำว่าทอดผู้ลองคนว่าใส่กระทะเบื่อหยังเราไว้เพิ่นว่าน้ำมันหมูคือน้ำมันผืดไว้เพิ่นว่าจะสิทอดหมดเพิ่นว่าคำว่าทอดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราทอดเป็ดทอดไก่ทอดปูทอดปลานะคำว่าทอดในที่นี้ก็คือเป็นการทอดหรือว่าทอดถวายเป็นการยกเป็นภาระเป็นหน้าที่ของพระคือเจ้าภาพเพิ่นก็สิกล่าวคำถวายเสร็จแล้วก็สิไปวางไว้ท่ามกลางระหว่างสงฆ์บ่ได้ประเคนได้มอบให้เป็นภาระนี่เพิ่นจะว่าใส่เข้ามาทอดถวายเนี่ยมอบเป็นภาระของพระเพิ่นก็สิอุปโลกเห็นว่าสมควรพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมันก็สิยอมยกให้พอตกลงเสร็จแล้วเจ้าภาพจังสิได้ถือไปประเคนได้บ่แม่นว่าเจ้าเป็นเจ้าภาพเจ้าสิไปกำหนดได้หลวงพ่อพระครูอุดมต้องคล้องกฐินเท่านั้นว่าซั่นต้องคล้องผ้าเท่านั้นองค์นั้นห้ามคล้องเด็ดขาดจะมันขี้ข้านบาทก็บ่บินสิไปกำหนดจังสี่ก็บ่ได้โยมบ่เอิ้นกฐินบ่ได้อานิสงส์กฐินเป็นมติของสงฆ์แล้วแต่พระสงฆ์บ่ใช่องค์เก่าองค์ใหม่บวชเก่าบวชใหม่เจ้าอาวาสหรือบ่แม่นเจ้าอาวาสก็ได้โยมทำไมเนาะบุญกฐินเป็นบุญที่ได้อานิสงส์มากเพราะบุญกฐินเป็นบุญสังฆทานการทำบุญในทางศาสนามีอยู่2 1ก็คือปาดิปุกริกทานโยม
ว่าภาษาไทยเห็นโยมเข้าใจง่ายๆก็คือถวายท่านแบบเจาะจงอย่างเช่นศรัทธาพระครูสรการทีละคุณหรือว่าพระอาจารย์ใบบุญอย่างนี้เอามาถวายข่อยนี่เพื่อนเอื่นว่าท่านแบบเจาะจงสองก็คือสังฆทานคำว่าสังฆทานก็คือถวายเป็นของสงฆ์โดยไม่ได้จำเพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่งหรือมีตัวแทนสงฆ์มารับก็เป็นเอามาใช้ได้พุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญว่าถวายเป็นสังฆทานได้อานิสงส์หลายกว่าถวายแบบเจาะจงฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญสังฆทานจึงเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนี่ชื่อแปลกกิริยาก็แปลกประการต่อมาของก็แปลกเมื่อถอกฐินนั่นโมเมนต์กฐินจริงๆก็คือผ้าไตรส่วนปัจจัยหรือว่าอย่างอื่นก็เป็นบริวารดังที่อาตมาภาพว่ามานี่ของแปลกเวลาก็แปลกก็คือเวลาแปลกก็คือมีเวลาทำ1 เดือนดังที่อาตมาภาพว่านั่นแหละแล้วก็อานิสงส์แปลกอานิสงส์แปลกจังใดก็คือจังว่าแหละโยมบุญอย่างอื่นผู้เหตุใดอานิสงส์ฝ่ายเดียวงั้นเรากล่าวคำถวายนะแต่บุญกฐินทั้งผู้ทำคือโยมได้อานิสงส์5เป็นอย่างน้อยผู้รับคือพระการกฐินเสร็จแล้วก็ได้อานิสงส์5ดังที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ชี้แจงแสดงให้พวกเราได้ฟังนั่นเองฉะนั้น1 ปีมี1 ครั้งนะโยมนะเราถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีแล้วได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมทางศาสนาแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมบุญใหญ่ก็คือบุญกฐินถ้ามีโอกาสเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเลยโยมเพราะบุญเท่านั้นมันจะเป็นที่พึ่งให้เราเหมือนที่อาตมาภาพพูดอยู่เป็นประจำนั่นแหละในรายการธรรมะก่อนนอนทางเพจเนี่ยก็มีผู้ติดตามอยู่ที่6 แสนถ้าทาง TikTok ก็มีผู้ติดตามอยู่ที่1 ล้านถ้าเป็น YouTube ก็มีผู้ติดตามอยู่ที่2 แสนก็จะพูดอยู่ทุกคืนนะเทศทุกคืนแต่ก็ร้อยมาฟังพระครูอุดมบรรไหลสดทางสถานีวิทยุพันอยู่ตลอดธรรมภาพก็จะเทศอยู่เป็นประจำทุกคืน20:30ถึง22:30ก็จะพูดอยู่เป็นประจำว่าคนเฮาตายไปแล้วเปรียบเสมือนกับการที่จะไปต่างประเทศในวันที่1ถึงวันที่10เนี่ยธรรมภาพจะไปประเทศอินเดียไปประเทศเนปาลครั้งที่15แล้วโยมที่ไปนี้การที่จะไปต่างประเทศได้1ต้องมีพาสปอร์ต2ต้องขอวีซ่าบางประเทศต้องขอวีซ่านะไปลาวไปจังสิบ่ต้องขอวีซ่าแต่ถ้าไปอินเดียไปเนปาลต้องขอวีซ่า3ต้องมีเงินถึงจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้คนเราก็เหมือนกันโยมตายไปแล้วจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ก็ต้องอาศัยอำนาจของบุญนั่นเองอัตมาภาพก็เสียดายอยากสิเว้าหลายกว่านี้อยู่ดอกโยมเสียงมันเมิดนะแล้วก็ต้องรีบเดินทางกลับจะไปแสดงธรรมแต่เช้าอีกติดโยมไว้ก่อนเด้อแต่เจ้าอยากฟังโยมต้องนิมนต์งานใหม่หลวงพ่อประโคเนี่ยเพิ่นนิมนต์อยู่ตลอดแหละมีโอกาสก็มาให้เพิ่นอยู่เป็นประจำนะทำมาได้ถ้าบ่ติดงานถึงแม้ติดงานเนี่ยก็เสียสละเวลาในการที่จะมาอยู่แล้วเพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเพิ่นถือว่าเมตตาอัตมภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระหนุ่มเน่นหน่อยเพิ่นก็อนุเคราะห์ให้ได้มีโอกาสได้มาเป็นปากเป็นเสียงเว้าธรรมะให้โยมได้ฟังเว้าแบบเป็นเวอร์ชันของผู้ขาเนี่ยแหละแต่เป็นเวอร์ชันพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวอร์ชันปไตยปิฎกเพิ่นก็สิเว้าไปแบบนึงอัตมาภาพก็พยายามในการที่สิย่อยธรรมะเว้าธรรมะให้โยมได้เข้าใจง่ายๆว่าคนเฮานี่ทำบุญทำดีมันก็จะติดตัวนะทำชั่วนี่มันก็จะติดตามตายไปแล้วเอายังไปบ่ได้ดอกโยมแม้แต่เงินที่เขาใส่ไว้ในปากเราเนี่ยสับปะเลอยังไม่ให้เรากลืนแมนบ่สับปะเลอแมนว่าซั่นคิดขึ้นมาแล้วมันน่าขมขื่นนะต้องนุ่งผ้า2 ผืนวันเกิดวันตายล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไปบ่มีผู้ใดเอายังติดโตไปได้ซ้ำเพิ่นจะทรัพย์สมบัติอย่างเก่งส่งเราได้แค่เตียงโรงพยาบาลเจ้าสิรวยขนาดใดก็ตามย่อมอย่างเก่งส่งได้แค่เตียงโรงพยาบาลนุ่มๆห้องพิเศษติดแอร์เท่านั้นแหละลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนเจ้าเสียหักเขาเสียเจ้าขนาดใดก็ตามเมสซี่พอแต่เฮาตายไปปั๊บก็บ่มีผู้ใดกระโดดเขากองไฟไปกับเฮาดอกเห็นบ่ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วมันก็สิหลวงพ่อเอาน้ำมนต์มาสิทธิ์บ่เราเคยนอนในญาติเรากลับมาอีกมันว่าอย่างเก่งส่งได้แค่เชิงตะกอนแต่บุญกุศลนี่แหละมันจะเป็นทุนเป็นรอนส่งเราถึงข้ามภพข้ามชาติอาตมาภาพจึงพูดอยู่เป็นประจำว่าสร้างบุญไว้ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย
ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเข้ามารักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญไม่มีหายเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงเราจะต้องสร้างเองอัตมาภาพจึงได้หยิบยกสุภาษิตขึ้นไว้เบื้องต้นนั่นแหละว่าปุญญานี้ปะระโรกัสมิงปฏิถาโหติปานินังแปลเป็นภาษาไทยให้โยมเข้าใจง่ายๆก็คือบุญเท่านั้นมันจะเป็นที่พึ่งให้เราทั้งในภพนี้แล้วก็ชาติหน้าบุญนี่แหละมันจะเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญนี่แหละมันจะเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโภยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้ชีวิตสดใสแม้ชีพลับดับล่วงไปบุญยังส่งให้ถึงสุขาวดีอิมินากตะปุญเยนะด้วยบุญกุศลคุณงามความดีบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสั่งสมกระทำบำเพ็ญในวันนี้หรือความดีที่ทำในข้างไหนให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยจิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุขขอให้ทุกท่านจงใจบุญเหมือนพระเวสสันดรสาธุให้ได้รับพร10 ประการเหมือนนางผุดสดีสาธุให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาสาธุให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรสาธุให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะสาธุให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสาธุขอให้มีโชคมีลาภเหมือนดั่งพระศรีวลีสาธุขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ด้วยเธอสาธุอันนี้คือสาธุดังแท้ยอมอัตมาภาพได้ชี้แจงแสดงธรรมมาก็เห็นสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สาธุกราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกันครั้งหนึ่งครับกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังมจิตังตุมหังกิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาอภิวาทนะสิริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุท่านพระครูสรการธีรคุณนะครับจากอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ได้แสดงพระธรรมเทศนาให้พี่น้องสาธุชนชาวจังหวัดเลยที่อยู่ในวัดศรีอุดมบงแล้วก็ที่ทางรับชมทางออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับต่อไปขอญาตเชิญผู้แทนของพวกเราได้เข้าไปถวายเครื่องกันเทศแด่องค์แสดงธรรมนะครับขอเชิญคุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลโยมมารดาของท่านพระอาจารย์พระครูจริยะสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงเป็นผู้แทนของพวกเราได้ถวายครับยกมือสาธุพร้อมๆกันครับครับก็เป็นบุญนะครับเราเห็นท่านทางออนไลน์ เป็นประจำเนาะกับผมเองก็ติดตามท่านเป็นประจำนะครับแต่ไม่ได้เคยเห็นตัวจริงวันนี้เพิ่งเห็นตัวจริงเป็นๆเนาะ ในทีวีในออนไลน์จะสีคล้ำๆแต่ว่าวันนี้ตัวจริงท่านสีไม่คล้ำนะครับเพราะท่านห่มสีราชนิยม กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระครูสรการธีรคุณนะครับหรือท่านพระอาจารย์ประเสริฐท่านพระอาจารย์มหาประเสริฐเดิมเนาะชื่อท่านดร.บอกใครอยากมาถวายเอาครับเชิญหลังจากนี้ผู้ที่จะมีความประสงค์จะติดกันเทศต่อยอดเนาะเชิญเลยนะครับคุณแม่เนาะลุกออกมาได้เลยท่านอนุญาตท่านให้เวลาให้โอกาสเสร็จแล้วก็จะกลับจังหวัดสุรินทร์ครับมีงานเทศพรุ่งนี้เช้าอีกนะครับอันนี้เป็นการที่2
ของหัวค่ำวันนี้ครับการแรกท่านพระอาจารย์มหาสมปองมุทิโต และท่านพระอาจารย์พระครูจริยาสารธรรม เทศสองธรรมาสไม่ออกใครอยากถ่ายรูปอาจารย์มานั่งถ่ายนี่แล้วมานี่แล้วมาอาจารย์พระครู FC อุดมวรานุวัฒน์เปิดโอกาสให้พี่น้อง FC เนาะแฟนคลับอยากจะถ่ายรูปกับพระอาจารย์พระครูไว้เป็นที่ระลึกก็เข้ามาได้เนาะการต่อไปตากล้องด้วยนะครับที่โชคอยู่ไหนเนาะน้องทอฝันเชิญเลยนะลูกน้องทอฝันเห็นแต่เสียงวิทยุเนาะไม่เคยเห็นตัวจริงเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้น้องทอฝันนะครับถ่ายรูปครูบาอาจารย์น่าจะเป็นครั้งที่2ใช่ไหมครับอาจารย์พระครูดมครับที่ท่านครั้งที่2เนาะครั้งก่อนนี้เป็นงานน่าจะเป็นการไม่แน่ใจนะครับงานอะไรเนาะครับเชิญครับท่านไปร่วมถ่ายรูปกับครูบาอาจารย์นะครับประมาณ900 กิโล450มาเอาถ่ายรูปแล้ว450คณะไม่ชี้เอาที่หลังเด้อครับพูดรออาจารย์มหาจักรพงศ์ครับก็เดี๋ยวกันต่อไปท่านอาจารย์พระครูประหลัดจักรพลสิริทโรนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วล่ะไปก็อาจารย์ประหลัดรงฤทธิ์อุปราคิตโตกับอาจารย์บูเรียนพุทธสโลเทศคู่กันครับก็กันต่อไปจะเป็นเทศ2 ธรรมาสต่อจากท่านพระอาจารย์พระครูประหลัดจักรพลแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวพระครูศรีก็จะมาหลวงพ่อบุญมาก็มามหาสุยาก็จะตามมาก็เป็นพระธรรมกถึกชื่อดังของจังหวัดเลยของเราต่อกันมาเรื่อยๆเนาะกันต่อไปก็จะเป็นเทศ2 ธรรมาสหลวงพ่อบูเรียนพุทธสโรนะครับคณะแม่ตอเนี่ยถ่ายรูปยังเนี่ยมาเชิญแม่ตอตุลนะครับบ้านนาวัวมาแล้วยังครับมาแล้วนะคุณแม่สวัสดีครับธรรมะสวัสดีคุณแม่ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์เข้ารายการตอนกลางคืนนะครับไม่ได้เจอตัวจริงกันนานแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมชาววัดศรีดมบงก็ยังเข้มแข็งเหมือนเดิมเนาะขออนุญาตถามนิดนึงคืนนี้ใครจะได้ธรรมะทานตอนเช้า200 บาทยกมือครับจะไม่นอนทั้งคืนเลยยกมือครับโอ้โหเต็มศาลาเลยเนาะ เป็นมิติใหม่ของการฟังเทศนะไม่ได้จ้างนะครับแต่เป็นให้ธรรมะบรรณาการสำหรับคนใจอะไรครับคนใจถึง ใครฟังเทศทั้งคืนโดยไม่นอนนะนอนได้26ใครจะไปชมวัดอาจารย์ก็25 26ไปครบรอบ20 ปีอาจารย์สอนเพชรวัดอาจารย์สอนเพชร2 ทศวรรษประเทศซอดแจ้งแล้วก็เช้ามาก็จะไปอำเภอถนมอำเภอรัตนบุรีกับอำเภอสนมใกล้กันใช่ไหม30 โลประมาณ30 กิโลไปเที่ยววัดใครก็ชื่อได้รถฟรีหรอรถตู้3 คันรถตู้3 คันจองได้เลยนะ ใครอยากจะไปดูสร้างวัดของพระอาจารย์4 ปีนี่เป็นยังไงเนาะวัดศรีดมวงนี่30 ปีใช่ไหมมีวังพญานาคไม่ชี้ไม่ชี้ลุกมาแล้วมาถ่ายรูปอาจารย์ครับเชิญแม่ขาวอย่าเพิ่งไปเชิญแม่ขาวอาจารย์ลงฤทธิ์ก่อนให้กำลังใจก่อนครับอย่าเพิ่งคณะแม่ชีครับคณะแม่ขาววัดศรีอุดมวงศ์และวัดป่าจริยธรรมเผื่อไปทางอาจารย์ก็เอารูปไปยืนยันว่าขน้อยอยู่เมืองเลยเด้อท่านพรรณนาเรื่องการบุญทอดกฐินนี้สุดยอดจริงๆนะผมวันนี้เข้าใจอะไรชัดมากเลยนะครับพยายามถามครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งพระไตรปิฎกก็ท่านพูดภาษาวิชาการเนาะท่านพูดภาษาวิชาการแต่ท่านเป็นพูดภาษาแบบง่ายๆนะจำได้อยู่ไหมครับบุญพิเศษของการกฐินการทอดกฐิน7 ข้อมีอะไรบ้างครับ1เป็นบุญของผู้รู้2เป็นบุญของที่พระบรมครูเป็นอะไรครับอนุญาต3เป็นบุญของพระที่ผ้าขาด4เป็นบุญของคนฉลาดให้ของ5เป็นบุญของ
เป็นโอกาสทองของชีวิต6เป็นอะไรครับ บุญที่มีเวลาจำกัดและข้อสุดท้ายก็เป็นบุญกำจัดทุกข์ให้หมดไปโอ้ท่านเล่าเรื่องนายตินาบาลเนาะมีเงินบาทเดียวทอดกฐินได้เป็นมหาเศรษฐีชาตินั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นทำกันเยอะๆนะครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระครูสรการธีรคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขออัญเชิญคาถาของหลวงพ่อคุณเนาะพุทธังคลาดแคล้วธัมมังคลาดแคล้วสังฆังคลาดแคล้วรถสตาร์ทออกไปแล้วขอให้คลาดแคล้วทั้งไปทั้งกลับถึงจังหวัดสุรินทร์โดยสวัสดิภาพครับสาธุคาถาหลวงพ่อคุณเนาะพุทธังคลาดแคล้วธัมมังคลาดแคล้วสังฆังคลาดแคล้วรถสตาร์ทออกไปแล้วขอให้คลาดแคล้วทั้งไปทั้งกลับพระอาจารย์ครับสาธุครับครับสาธุพระอาจารย์ครับครับอายุก็32แล้วครับโอ้กำลังตัวเลขงามๆเนาะ12 พรรษาครับอ้าวตอนนี้ขออนุญาตเตรียมความพร้อมอีกนิดนึงเพื่อเป็นการรอธรรมกถึกรูปต่อไปเนาะเอาทำอะไรกันดีครับสวดพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสักจบเนาะแม่เนาะแม่ขออภัยครับแม่ใบบ้านลาดนำสวดสักนิดหนึ่งรอท่านพระอาจารย์พระครูปัจจักรพลเนาะเชิญคุณแม่เลยครับเอาไม้ใส่ช่วยกันอิติปิโสพร้อมกันดังๆสวดตั้งใจสวดพร้อมๆกันนะครับสวดธรรมดาไม่โลกไม่จำต้องยืนสวดด้วยนั่งมานานแล้วหมุนตัวด้วยครับหมุนตัวด้วยใช่ไหมเจออิติปิโสภะคะวะ1 2 3อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสัรติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนัยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆใส่กันเทศรอเลยนะโยมเด้อใครว่างก็ใส่กันเทศรอเลยสายุคานิอัตถาปุริสาบุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเชตังโลกัสสติสาธุสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจบมาถึงพอดีเลยนะครับพระธรรมกถึกพระอาจารย์พระครูประหลัดจักรพลสุริธาโลขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ขึ้นนะครับได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาให้แก่พี่น้องสาธุชนที่มาร่วมในบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดศรีอุดมวงศ์ในคืนวันเสาร์ที่18 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับประมาณ 55 นาทีแต่ละกันเนาะอ้าวครับขอนิมนต์ธรรมาสน์ใหญ่พระอาจารย์ครับธรรมาสน์ใหญ่
พระอาจารย์ท่านจะเป็นทีมธรรมวิทยากรของมบลศรีลานชาไปบรรยายเก็บเด็กๆเยาวชนนี่โอ้เขาหัวเราะสนุกสนานนะครับเพราะฉะนั้นแต่นี้ไปก็ขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจสดับรับฟังกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันครับคุณแม่ใบครับ กราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา กราบนิมนต์ค พ รั ระ บ มหาจาโลกาทิปาติสัมปาติกาตอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาธาสันติทาสันตังปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุปฏิทิตาติขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระครูอุดมวรานุวัตรเจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์และเจริญสุขเจริญธรรมสาธุชนญาติโยมผู้มีศรัทธาความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาทุกท่านทุกคนที่นั่งอยู่ณศาลาแห่งนี้เพื่อความสะดวกเพื่อความสบายให้ทุกท่านนั่งตามสบายแต่อย่าหลับก็แล้วกันนะแต่ไม่ได้วันนี้เป็นกติกาพระครูอุดมพรานุวัตรบอกว่าทารับสิบ่ได้เงินจักบาทก็เลยถามท่านว่าพระอาจารย์นั่งสับพงกได้ไหมไม่ได้ว่างั้นญาติโยมจะหลับตาเด็ดขาดต้องลืมและต้องมองผู้เทศแต่ผู้เทศเนี่ยเคยไปแสดงธรรมคนโยมหลับตานะโมตัสสะภะคะวะโตหลับตาแสดงธรรมลืมตาขึ้นมาย่ามหายคุณโยมต่อไปนี้จะไม่หลับตาเด็ดขาดเดี๋ยวโยมเสียมันลักเอายามผ่าบ่ได้ซุมเฮอเนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลายที่มาที่นี่ไม่รู้ว่าญาติโยมหลายท่านก็ตั้งใจตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านเมื่อกี้พระเดชพระคุณพระครูอุดมวรานุวัตรท่านก็อาตมาก็ใจเย็นอยู่คุณโยมใจเย็นได้คุยกับท่านว่าประมาณ5 ทุ่มของวันนี้จะแสดงธรรมก็เลยใจเย็นสบายก็เลยอยู่ใกล้ๆนี้ไม่ไกลวัดภูตูมวนารามไปร่วมงานพระเดชพระคุณพระราชสุเมธีวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลครบ85 ปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยนั่งเล่นรอเวลา
ท่านก็บอกว่าใกล้จะได้เวลาแล้วรีบมาอาตมาก็รีบทันที ก็เลยบอกให้คนขับรถเอารีบด่วนๆเร็วๆไวๆตายเกือบเลยโค้งคุณโยมเกือบบรอดเฝ้ามาหาญาติโยมวันนี้ถือว่าดีใจญาติโยมทุกท่านได้มาพบกับญาติธรรมท่านทั้งหลายและก็เป็นประวัติการประวัติศาสตร์เลยคุณโยมอาตมาที่นี่มาแสดงธรรมหลายครั้งวันนี้ญาติโยมเต็มศาลาคนขาดีก็นั่งพื้นคนขาเสียก็นั่งเก้าอี้ แต่ไม่ได้เสียหรอก อาจจะปวดขานะนั่งพลิกแล้วพลิกอีกอาตมาก็จะดูโยมเป็นหลักนะถ้าโยมพลิกขา3 ครั้งอาตมาก็จะเอวังทันทีโมเมนต์สิพลิกเลยนะโมเมนต์เนี้ยนั่งอดทนก่อนวันนี้ให้มาดูจิตดูใจญาติโยมนะมาวัดในมาดูจิตดูใจเป็นบุญใหญ่บุญกฐินอาตมาไปหลายที่คุณโยมโอ้ยอ่อนซ้อนหลายผลหมากลากไม้เต็มวันนี้มีอ้อยมีกล้วยมีมะพร้าวไปวัดหนึ่งคนโยมอาตมาปีติโยมก็เขียนชื่อเอาไว้อาตมาก็คิดในใจว่าโอ้ยยายเจ้ามาทานบ่แมนค่ะยันบ่ท่านโมค่ะจองไว้ค่ะเอาสังแมนจองกฐินคักแน่เนาะเจ้าเนี่ยว่าเอายายสีเอายายสาจองมดคุณโยมบาทนี่เพิ่นก็เอิ้นเด้โยมเข้ามาในศาลานะโยมนะจะถวายกฐินแล้วโยมท่านนั้นไม่เข้ามาถือเก้าอี้ไปนั่งข้างผลไม้พาเพิ่นก็อสิสวดได้บัดเนี่ยย้ายผู้นั้นกันเหลียวลกเล็กเบิงแต่ผลไม้ย่านมันเฮียโอ้ยเจ้าไปเฮ็ดบุญเจ้าไปจองคักจองแน่เนาะบัดเนี่ยไปจองผลไม้เนี่ยทีนี้มาที่นี่ถึงว่ามาดูจิตดูใจวันก่อนอาตมาไปบิณฑบาตก็ไปเจอโยมคนนั้นแหละพระอาจารย์ไปพูดในวันนั้นดิฉันไม่กล้าเอาสิ่งของเลยเจ้าค่ะดิฉันทิ้งเลยเจ้าค่ะว่าซั่นโอ้ยอาตมาก็เว้าซื่อๆดอกเว้าให้ฟังเวลาไปวัดเนี่ยคนโยมต้องไปสละใจเจ้าของเบิงใจเจ้าของไปแล้วไม่ใช่ไปเพิ่มกิเลสให้ตนเองนะไปวัดแม่นบ่มานี่เนี่ยโอ้ยอาหารการกินเยอะแยะมากมายเนี่ยบางคนก็ปัจจุบันเนี้ยนั่งอยู่แบบเนี้ยสมัยแต่ก่อนเนาะคุณโยมเนาะลุกปุ๊บลุกปั๊บเสียเก้าอี้ที่นั่งทันทีเลยแม่นบ่เวลาเราไปสวดมนต์สวดอะไรจะมีได้สายศีลโยงไม่กล้าลุกคุณโยมบางคนไม่กล้าลุกปุ๊บเสียเก้าอี้ทันทีเลยบ่ลุกแต่ทุกวันนี้เป็นยังไงคุณโยมเปลี่ยนไปแล้วลุกปั๊บถูกคนเว้าพื้นคุณโยมทันทีอีหลีเว้าพื้นกันโลดแต่ว่าการพูดถึงคนอื่นคุณโยมการนินทาคนอื่นเราจงทุกวันนี้ให้ใจเป็นสุขว่าดีมีคนพูดถึงเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เรา แต่อย่าให้คนเป็นแฟนพันธุ์แท้เยอะนะคุณโยมนะมาที่นี่บางคนคือกันเอานางอยู่นี่ฟังเทศฟังธรรมบางคนก็เว้าพื้นแล้วเว้าพื้นอย่างเว้าพื้นผ่า พาผู้นั้นมันก็เทศดีแท้อันพารูปนี่ก็เทศบอดีแท้เนาะโอ้ยเนาะปวดแข้งปวดขาพาก็เว้าอันถือเว้าพื้นนี่โยมบ่แม่นมีแต่โยมนะเนี่ยโอ้ยวัดนั่นก็มาแจกซองอีกแล้วฉันก็บ่มีเงินแท้ยายยับมามอแท้
เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยินนำเว้าพื้นพระยังบ่พอเว้าพื้นหมู่อีกบัดเนี่ยย้ายอันนั้นย้ายสีกูคือมาสร้างมันเทมันไปวัดมันถือปิ่นโตไปสีเถาเอาก็ดีแล้วตัวดีจังไสอ่ะมันเป็นปิ่นโตเป่าอ่ะเลยสิบอกมันว่าคือบ่เอาล่อน้ำไปเข็นเอาโลดแล้วว่าซั่นกฐินวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยผลไม้กันหลายลงทานกันหลายเนี่ยมันเฝ้าพื้นก็โลดตัวสร้างเขาพอได้เสียเอาหน่อยเอาไรสร้างเขาใจเราร่มเย็นเป็นพอคุณโยมเบิ่งใจเจ้าของเด้เมื่อนี่เบิ่งใจเด้อเฮากินเฮาทานน่ะหลายปันใดเมื่อนี่คือกันเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นจ้างจังมาหลายบ่เนี่ยหลวงพ่อฮะเอากระดีตัว200อ่ะไปเฮ็ดงานตัดอ้อยมันบ่ได้ปันนี่ตัวมานั่งฟังเทศฟังธรรมเนี่ยมันดีได้บุญพร้อมได้เงินพร้อมมันดีปันใดแต่ฮะสอดแจ้งบ่โอ้ยตายแล้วอาตมาก็บ่ไหวดอกอาตมาก็สินอนฟังเทศฟังธรรมคือกันล่ะพุทธะฮะเอาก็บ่เป็นหยังดอกอดทนเอาแม่อันกาแฟก็มีแล้วล่ะมื้อนี้สิมาเทศอาตมาก็กินฉันกาแฟมาแล้วเนี่ยฉันกาแฟมาแล้วก็ดีคุณโยมมาฟังเทศฟังธรรมได้บุญธรรมัสวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมนี่วันนี้พวกเราได้ปัญญาหลายรูปนะพระอาจารย์ผู้เทศไปก่อนนี้ท่านก็ให้ข้อคิดคติเตือนใจเสริมบุญเสริมบารมีเสริมปัญญาเราแล้วคุณโยมทุกท่านอย่าหลับมันมียายผู้หนึ่งหลับคักหลับเน่สอดแจ้งอีหลีรับบัดนี้พระก็เลยรับเคืองศาลาเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเทศนะผู้ใดนอนหลับฟังเทศขอให้เป็นเปรตเด้อโยมเด้อว่าซั่นย้ายผู้นั้นรับอันนั้นแล้วตื่นปังหังเกินมาสาธุว่าซั่นถ้าเพิ่นแซงเป็นเทศยังสาธุเห็นบ่อย่าหลับมื้อนี้อย่าหลับเด็ดขาดเจ้าต้องฟังให้มันจนสอดแจ้งนะถ้าเพิ่นว่ามันสิบ่รู้เรื่องน้ำเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นฟังเทศฟังธรรมต้องตั้งใจฟังตั้งใจฟังยังไม่พอต้องจับเอาประเด็นที่ได้จากพระอาจารย์ท่านแล้วนำไปปฏิบัติคนโยมจังสิถูกต้องนี่ธรรมะคืออะไรธรรมะคือแสงทองส่องชีวิตธรรมะช่วยดวงจิตให้หันษาธรรมะช่วยชีวิตให้พัฒนาธรรมะช่วยนำพาให้ก้าวไกลวันนี้มาฟังธรรมะอาตมาก็เลยว่าธรรมะคือธรรมชาติคุณโยมเราฟังธรรมะอยู่กับพระไหมไม่ธรรมะอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รอบบริเวณตัวเรานี้ก็เป็นธรรมะพระผู้แสดงธรรมเป็นธรรมะธรรมะนี้ก็เป็นธรรมะโยมนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นธรรมะอ้าวเป็นธรรมะอย่างไรนั่งไปนั่งไปนั่งมามันก็เจ็บแข้งเจ็บขาทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้วก็มองให้มันเป็นธรรมะโอ้นี่ความเจ็บไข้ได้ป่วยมีกันทุกท่านทุกคนนี่ไหมย้อนกลับมาใส่ตัวเราวันนี้ทุกท่านทุกคนมาร่วมฟังธรรมอาตมาเคยพูดหลายครั้งนะคุณโยมนะอยู่ที่นี่อาตมาเนี่ยโอ้ยยอมรับญาติโยมกัลยาณมิตรวัดศรีอุดมวงศ์ท่านจัดปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณโยมจนสว่างวันนี้เหมือนกันงานบุญกฐินวัดศรีอุดมวงศ์ท่านก็เทศจนสว่างจนสว่างพรุ่งนี้เราจะมีแรงแห่กฐินไหมฮะอย่ารับในเด้ออันถือไปรับข้าเนี่ยพอได้นะมีแรงคนโยมทุกท่านให้มีแรงจิตแรงใจให้เกิดขึ้นนี่แหละบุญคุณโยมเป็นการฝึกความอดทนเกิดขึ้นแล้วนะในจิตในใจของพวกเราวันนี้อาตมาเชื่อว่าทุกท่านทุกคนก็ตั้งจิตตั้งใจมาแล้วล่ะมาเอาบุญเอากุศลกับทางวัดแต่ไม่ใช่วัดเดียวคุณโยมทุกท่านไม่ใช่วัดนี้วัดเดียวมีหลายวัดมันมียายคนหนึ่งที่นี่บอกว่าพระอาจารย์
ดิฉันได้ซองกฐินแล้ว20 ซองว่างั้น20 ซองเอาโยมแล้วทำอย่างไรโอ้ยดิฉันก็เลยไปแลกเงินแบงค์20คุณโยพระอาจารย์แบงค์20มาใส่ว่างั้นก็เอาก็ดีแล้วโยมใส่เท่าไรก็ได้บุญมันเกิดขึ้นที่ใจแต่คุณโยมใส่100แล้วคุณโยมเสียดายคุณโยมได้บุญไหมไม่ได้อยู่แต่ได้น้อยแม่นบอกใส่ไปแล้วกลับไปบ้านเอาแขนกายหน้าผากโอ้ยเสียดายเงินแล้วมันจะได้บุญไหมไม่ได้เพราะใจมันหวงใจมันห่วงแต่บางท่านบางคนบัดเนี่ยได้ซองเยอะก็ไปบ่นอาตมาเคยบอกโยมว่าโยมได้ซองกฐินหรือซองทำบุญเยอะโยมอย่าไปบ่นเด็ดขาดโยมบ่นออกจากปากโยมได้บาปทันทีอันนี้อาตมาพูดแบบนั้นเลยเพราะอะไรเพราะอกุศลเกิดขึ้นในใจจงทำใจให้เป็นกุศลเมื่อโยมไม่มีเงินใส่โยมก็สาธุเด้ออนุโมทนาบุญนำแต่อย่าเอาซองไปทิ้งเอาเก็บไว้ก่อนอย่าเอาไปทิ้งเด็ดขาดแต่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีแน่นอนอาตมาว่าไม่มีแน่นอนมีแต่กัลยาณมิตรญาติโยมผู้ใฝ่ดีใฝ่ธรรมท่านทั้งหลายถึงชื่นหัวใจวันนี้อาตมาเห็นดูในYouTube ดูใน Facebook ญาติโยมนั่งเนี่ยอุ้ยนั่งตัวตรงตั้งใจฟังเห็นแล้วปิติในใจนี่ญาติโยมต้องการบุญเพราะบุญกฐินนี้พระอาจารย์ท่านก็พูดแล้วมันเป็นสังฆทานพิเศษเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ใหญ่มากๆเลยเราถึงเรียกว่ากฐินละทานกฐินละทานเนี่ยที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ไปร่วมวัดนั้นวัดนี้อาตมาก็เลยถามโยมโยมที่ไปดิฉันได้5 วัดแล้วเจ้าข้าพระอาจารย์อาตมาก็เลยสาธุเด้อคุณโยมไปอย่าไปจำกัดนะโยมนะมีกำลังไปตอนไหนโยมไปเลยไปต่อยอดไปต่อบุญเอาไว้เจ้าค่ะดิฉันก็จะตั้งใจจนกลัวหมดลมหายใจของดิฉันนี่แหละดิฉันไม่ได้ตั้งว่า9 วัดหรอกได้เท่าไรได้มากเท่าไรดิฉันก็จะทำก็เลยพาลูกพาหลานไปแต่ละวัดอาตมาก็เลยสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านนั้นเหมือนกันญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้มีแต่ผู้ที่เป็นเศรษฐีธรรมท่านทั้งหลายทำเต็มหัวใจแต่ที่นี้วัดไหนที่ท่านทำบางท่านก็ฝากบุญไปต่อยอดน้ำแน่เด้อฝากบุญไปต่อยอดน้ำแน่เนี่ยเกิดขึ้นในใจแล้วเรียกว่ากุศลที่มันเกิดขึ้นท่านจึงพาสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรมนี่กี่ธรรมาสเมื่อกี้ก็ขึ้นธรรมาสผิดแล้วเมื่อกี้เนี่ยฝ้าวมายางสุรุขึ้นทั้งพุ่นหลวงพ่อประเมนธรรมาสนั่น โอ้ยอัตมากันนี่ธรรมาสนี่ธรรมาสนี่เห็นพอเนี่ยการไม่ได้ถามไทยมันเป็นจังไสมันก็ผิดพลาดคุณโยมทุกท่านนะเนี่ยถึงบอกว่าเราหลายท่านหลายคนมาฟังธรรมเราไม่ได้ฟังแต่พระรูปเดียวนะแต่อาตมาก็เลยสาธุกับโยมเด้ออาตมาในสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้สุดยอดคุณโยมบุญมหาศาลอาตมาถึงไม่ได้บั่นเฮ้าว่าบ่ได้เงิดพระองค์เทศเป็นหยังล่ะเพิ่นเทศ50 นาทีก็เปลี่ยนองค์ใหม่มาเทศโยมกับผู้เก่านั่งฟังกับผู้เก่าเจ็บแข้งเจ็บขาสิออกไปกับบ่ได้ยันเพิ่นหักเงิน200 เจ็บก็อยากเข้าห้องน้ำก็โอ้ยพุทโธพุทโธปานใดเพิ่นสิปล่อยเนาะเนี่ยบ่กล้าไปฮอดย่างออกไปย่างสากกล้องไปกันย้ายนั่นไปแล้วย้ายนั่นไปแล้วนี่เอาอีกแล้วเบิ่งดูความอดทนมันฝึกเลยเนี่ยอาตมาจึงไม่งึดองค์แสดงธรรมแต่งึดไม่ออกนางอยู่เนี่ยนางเทียงทีลีฟังเทศฟังธรรมเนี่ยสุดยอดเนี่ยมา
อาตมาจังสาธุเด้อคุณแม่เด้อสาธุนำเด้อเนี่ยและวันเนี้ยบุญกฐินวันนี้มันมีกติกาไงคุณโยมกติกาเนี่ยเพิ่นเป็นกุศโลบายอาตมาจึงพูดว่ากุศโลบายกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านแต่เรื่องเหล่านั้นมันเป็นเรื่องภายนอกหรอกแต่เรื่องภายในของเราที่เราปรารถนาบุญกุศลที่มันเกิดขึ้นวัดของเราจึงอาศัยญาติโยมสาธุชนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนาศาลาไม่ล้มเพราะศาลามีเสาคุณโยมวัดไม่ล้มวัดไม่วัดอยู่ได้เนี่ยเพราะอาศัยญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้ร่วมด้วยช่วยกันอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยที่เกิดขึ้นวิกฤตศรัทธาไม่สามารถทำลายญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้แม่นบอกคุณโยมได้ยินอันพระวัดนั่นวัดนี่แต่อาตมาขอญาติโยมสุผู้สุคนนั่งอยู่ตรงนี้เด้ออาตมาได้ยินเราบ่สบายใจสมมติพระวัดนี้ปฏิบัติบ่ดีแต่โยมไปว่าวัดใช่ไหมอย่างเช่นเอายกตัวอย่างนะแต่มันไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่นวัดศรีอุดมวงศ์สมมุติมีพระรูปใดรูปหนึ่งปฏิบัติไม่ดีเฮาก็เลยไปว่าให้วัดเจ้าอย่าไปได้วัดศรีอุดมวงศ์เพิ่นปฏิบัติบ่ดีเด้วัดบ่ดีเด้นี่ไปโทษวัดแล้วก็เลยไปว่าให้ว่าวัดไม่ดีแต่อะไรไม่ดีปากเนี่ยมันบ่ดี เนี่ยปากเนี่ยมันบ่ดีมันบ่เป็นบุญปากบ่เป็นบุญปากบ่เป็นกุศลมันเป็นจังไสละบัดเนี่ยคุณโยมมันก็เสียตัวบัดเนี่ยมันก็เสียหายเป็นหยังเฮาจังฟังเทศฟังธรรมแล้วคุณโยมเอาสติเอาปัญญาเจ้าของให้มันเกิดขึ้นเวลาที่เพิ่นเทศเพิ่นสอนจังถูกต้องเป็นหยังกฐินคือหยังล่ะคือต้นไม้ชนิดหนึ่งสิไปเฮ็ดหยังล่ะไปทอดกฐินเฮ็ดจังไสล่ะก็เอากระถามาตัวนี่ มันก็บอกผิดสอนผิดบ่แม่นพระสอนผิดเด้เฮาฟังบ่ได้ซับจับบ่ได้ความบ่ฮู้ความมันก็เลยไม่รู้ความหมายคุณโยมที่พระอาจารย์ท่านที่ท่านแสดงธรรมท่านบอกว่ากฐินมันเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่งนั้นคือเป็นชื่อแต่ในทางมันไม่ใช่แม่นบอกชื่อก็แปลกที่เพิ่นว่าของก็แปลกบุคคลผู้รับก็ต้องมี5 รูปนี่ต้องมีวัดนั่นต้องมีพระ5 รูปอุ้ยดูดิกว่าจะเป็นบุญกฐินได้มันไม่ใช่ธรรมดาคุณโยมทุกท่านนะจงสร้างความถูกต้องคุณโยมให้เกิดขึ้นอย่างไรล่ะทีนี้พระขอกฐินญาติโยมไม่ได้ในทางพระวินัยอันนี้พูดให้ญาติโยมได้เข้าใจสมมติว่าวัดของอาตมาเนี่ยผู้แสดงธรรมเนี่ยไม่มีกฐินเลยวันหนึ่งอาตมาก็เลยให้โยมขับรถไปหาโยมไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไรโยมอาตมาขอกฐินหน่อยไปทอดให้อาตมาเนี่ยไม่ได้ผิดเลยผิดพระธรรมวินัยเขาถึงบอกว่าวัดไหนไม่มีกฐินโยมสัญลักษณ์อะไรต้องดูป้ายหรืออาจจะเป็นคนที่ส่งสัญญาณไปว่าวัดศรีอุดมวงศ์ยังไม่มีเจ้าภาพนะญาติโยมผู้นั้นผู้มีปัญญาก็รีบขับรถมาพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะดิฉันขอปรารถนาเป็นเจ้าภาพกฐินในปีนี้เจ้าค่ะอันนี้คือเราปรารถนาเป็นเจ้าภาพกฐินได้แต่พระไปขอไม่ได้คุณโยมเมื่อทอดกฐินเสร็จแล้วพระต้องการกลานกฐินก็คือท่านถึงมีการสวดรูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่1ก็จะพูดถึงที่มาของผ้ากฐินผ้ากฐินทานนี้เจ้าภาพได้มาเป็นเจ้าภาพให้กับพระจำพรรษาวัดศรีอุดมวงศ์และรูปที่2ก็บอกว่าผ้ากฐินนี้
จะตกเป็นของใครท่านก็เลยเอ่ยชื่อคุณโยมบอกชื่อว่าผ้านี้ขอมอบให้กับพระรูปนี้นะก็จะมีเจ้าวาดเป็นต้นเป็นผู้รับผ้ากฐินแต่จะให้พระไปขอนั้นไม่ได้อันนี้ทำความเข้าใจกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจึงเป็นบุญพิเศษญาติโยมทำแล้วได้บุญเยอะมหาศาลเวลาทำบุญเขาถึงบอกว่าให้อธิษฐานทำทานก็ให้ปรารถนาวันนี้ทุกท่านปรารถนาอะไรคุณแม่เวลาทำบุญให้ปรารถนาอะไรฮะคุณแม่ปรารถนาอย่างฮะให้พ้นทุกข์สาธุดีหลายสมัยแต่ก่อนเนี่ยเป็นแบบนั้นอีหลีเด้คนแม่เวลาเราเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนี่ยพ่อแม่จะนึกถึงผู้ใดก่อนนึกถึงผู้ใดนึกถึงลูกคนไหนมีลูกนึกถึงลูกสาธุบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเฮ็ดในมื้อนี้เด้อให้บุญกุศลจงปกปักรักษาลูกของข้าพเจ้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ให้มั่งให้มีให้เจริญนี่คือพ่อแม่เอาบุญอธิษฐานให้ลูกแต่ซุมื้อนี่อาตมาได้ยินกับหูสาธุเฮ็ดบุญ20 บาทให้ถึก20 ล้านเด้อให้รวยกับเขาเน่ซุมื้อนี่เป็นแบบนั้นอยากให้เจ้าของแต่รวยนี่คุณแม่พูดเมื่อกี้ถูกต้องเลยให้พ้นทุกข์เกิดมามีความทุกข์ไหมมีโยมนั่งอยู่ที่นี้ทุกข์ไหมทุกข์เพราะอะไรพาเทียดโดน พระบ่ปล่อยไปเข้าห้องน้ำบ่แมนทุกข์เพราะหยังทุกข์เพราะการเกิดมาแล้วมันแก่เกิดมาแล้วเจ็บเกิดมาแล้วตายจึงทุกข์วันนี้ทุกคนรู้ว่าต้องตายเมื่อจะตายทำอย่างไรล่ะบัดเนี่ยเหตุจังไสสร้างคุณงามความดีเอาไว้วันนี้พระเดชพระคุณพระครูอุดมวรานุวัฒน์เนี่ยอาตมาเนี่ยเอา10 นิ้วของอาตมาเลยนะคุณโยมไม่ได้ยกยอพระอาจารย์ท่านแต่พระอาจารย์เนี่ยชื่นชมสุดยอดนักเผยแผ่ท่านไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยคุณโยมเวลาที่ท่านนิมนต์อาตมาเนี่ยมาเนี่ยอาตมารับปากท่านเลยมาช่วยท่านเพราะท่านเป็นนักพัฒนาเป็นนักที่นำพาญาติโยมเนี่ยสร้างความดีไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยมีงานเกิดขึ้นกี่งานรู้ไหมเยอะแต่ท่านเอาปัญญาให้พวกเรานะท่านนำพาพวกเราสร้างบุญนะเฮาอย่าบ่นเด้อเอาอีกแล้วจัดงานอีกแล้วประกาศอีกแล้ว อย่าเด้อบ่ได้บ่นได้บาป อย่าให้ปากมันเป็นอกุศลถ้าเพิ่นประกาศโยมวันนี้ปฏิบัติธรรมนะโยมนะสาธุอย่าบอกว่าอีกแล้วปฏิบัติธรรมไปอีกแล้วสอดแจ้งอีกแล้วขันไว้ตายคักคนไหนปฏิบัติธรรมฟังเทศสอดแจ้งตายในวันนี้อาตมาผู้พูดนั่งอยู่ธรรมาสเนี้ยจะเป็นเจ้าภาพสวดให้ฟรีไม่คิดตังค์สักบาทจำไว้เลยอาตมาสิเป็นเจ้าภาพให้โยมเมผู้นั้นเลยอาตมาสิเป็นคนไปขอไฟพระราชทานให้เด้อถ้านั่งฟังเทศเราเป็นหยังลมทวนโอ้ยบ่ไหวแล้วสิกันล้มหายใจตายแล้วฝ้าบอกอาตมาเด้อฝ้าบอกทันทีเลยแต่ไม่เคยมีคนไหนฟังเทศแล้วตายสักคนคุณโยมไม่แต่ได้บุญได้กุศลมีแต่ได้ปัญญาเม่นบ่คุณโยมสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้รู้สิ่งที่รู้แล้วรู้ยิ่งขึ้นไปวันเนี้ยครูบาอาจารย์มาเทศแต่ละรูปเนี่ยอุ้ยเอาปัญญาให้พวกเราได้ปัญญาไหมเราได้บุญไหมมีความสุขหรือเปล่าสุดยอด
ทุให้กับตนเองหนึ่งครั้งไหวไหมไหวแล้วสาธุอีกหนึ่งครั้งสุดยอดนี่บุญกุศลเกิดขึ้นแล้วสาธุแปลว่าดีแล้วพระท่านจะเทศดีไม่ดีก็สาธุเพิ่นสิว่าหยังกระสังสาธุไปก่อนเด้อบุญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเจ้าของนี่เมื่อกี้ก่อนที่อาตมาจะมาขึ้นธรรมะพวกเราสวดอะไรสวดหยังอิติปิโสสุดยอดนั่นคือคุณของพระพุทธคุณโยมคุณของพระพุทธมีอยู่9ประการด้วยกันให้พวกเราศรัทธาคุณพระพุทธนะพระพุทธเจ้ามีคุณอันประเสริฐคือพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองเราจงศรัทธาพระพุทธเจ้าเราถึงสวดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาอุ้ยฟังแล้วมันชื่นหัวใจใจมีพลังคุณโยมอาตมาฟังมาตลอดนะคุณโยมสวดเนี่ยอาตมาชื่นหัวใจบางวัดพาโยมสวดอะไรบุรพารัศมิงพระพุทธกุณังบุรพารัศมิงพระธรรมเมตังอุ้ยฟังแล้วมันมีพลังแต่มันมียายคนหนึ่งเข้าวัดครั้งแรกสวดไปถึงอุดรรัศมิงพระพุทธกุณังยายคนนั้นมาจากหนองคายบัดเนี่ยเอ้าหลวงพ่อก็บอกผ้าสวดหนองคายนั่นล่ะจังหวัดเจ้าคือมีล่ะโอ้ยมันเป็นอันอุดรแปลว่าทิศเหนือบ่แมนดอกสวดให้ดิฉันเน่เอาสวดก็สวดว่าสันพากระบ่อยากเถียงโยมอ่ะบ่อยากผิดใจกับโยมอ่ะหนองคายรัศมิงพระพุทธกุณังดีบ่มาชัยภูมิรัศมิงอีกอ่ะดีโยมอ่ะเนี่ยบอกเคยเข้าวัดเข้าว่ามันก็เป็นจังสั้นตัวพระให้พรบัดเนี่ยยะถาวลีวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตเอ้าดิฉันซื้อย่ายโตเข้ามาว่าเอิ้นอิโตลาวะสั้นพระอันนี้คือเป็นจังซี่ลาวะสั้นหลวงพ่อบ่ถูกต้องเด้คือว่าอิโตลาวะสั้นเอาไม้ก็ได้ลาวะสั้นพาก็ได้ยะถาวลีวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะคุณโตดินังถูกใจคนโยมแต่มันไม่ถูกต้องนี่เห็นไหมเนี่ยโยมถึงเอาคำที่มันสวยหรูเราถูกใจแต่บางครั้งมันไม่ถูกต้องคุณโยมทุกท่านแต่บางคนก็เวลาที่พระท่านพูดตรงก็ไม่ถูกใจคุณโยมใช่ไหมเนี่ยไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นทุกท่านจึงเอาความถูกต้องเด้ออะไรคือความถูกต้องล่ะธรรมะของพระพุทธเจ้าให้เราปรับทัศนคติmindset ของคุณโยมว่าปันนี้บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีคุณโยมท่านทั้งหลายนั่งอยู่ตรงนี้เชื่อว่าบุญมีนรกมีสวรรค์มีบาปมีจริงไหมเชื่อหรือไม่ให้เชื่อนะกลับไปบ้านให้สอนลูกสอนหลานคุณโยมทุกท่านสอนเขาให้รู้จักคุณงามความดีแต่บางคนก็อาตมาขอชื่นชมนะชื่นชมมียายบางคนเนี่ยพาลูกพาหลานไปวัดนะคุณโยมไปวัดอยากให้หลานเอาหลานกราบเอาหลานไหว้สอนจนหลานกราบไหว้เป็นกราบไหว้ถูกต้องอาตมาชื่นชมเลยเกิดจากใครเกิดจากยายพาหลานไปนี่แหละเขาเรียกว่าอยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึงอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสเหมือนกันเราเป็นแบบอย่างที่ดีมาในวันนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านอาตมาเห็นแล้วผู้ชายลองยกมือให้อาตมาดูดิมีกี่คน1 2 3 4 5 คนผู้หญิงยกมือเต็มศาลานางฟ้าเต็มศาลาส่วนเทวดามีอยู่5 คนนอกนั้นเป็นนางฟ้าทั้งหมดเลยนี่ผู้หญิงจึงมาเกิดเยอะเพราะผู้หญิงเข้าวัดเข้าวาจึงปฏิเสธไม่ได้เลยผู้ใดวาสีกาเนี่ยบดีเนี่ยต้องมาเถียงเลยเด้อ
อยู่ได้เพราะสีกาท่านทั้งหลายเนี่ยพาได้สันเข่าย้อนสีกาบ่มีสีกาบ่ได้สันเข่าอีหลีอาตมาถึงอย่าไปว่าให้สีกาอย่าไปว่าให้อุบาสกอุบาสิกาอย่าไปว่าให้ผู้หญิงจึงเป็นวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นคุณโยมวันนี้จงปรับจูนศรัทธาของตนเองนะวันนี้ยังไปเหมือนเดิมอย่าให้เสื่อมถอยอย่าให้เป็นศรัทธาหลุบโผเด้อบางคนโอ้ยพาปฏิบัติบดีแล้วดิฉันบ่อยากเข้าวัดดอกเสื่อมหมดว่าสั้นเล่าบ่ได้เข้าวัดเท่าซุมื้อเนี่ยเพราะศรัทธาตกแต่คนที่มาอยู่ที่นี่ศรัทธาสาธุปฏิทิตาที่อาตมาได้ยกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นศรัทธาสาธุปฏิทิตาการทำศรัทธาให้ถูกต้องวันนี้ทุกคนจงทำศรัทธาให้ถูกต้องนะศรัทธาเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงเชื่อว่าพระธรรมทำให้เราออกจากความทุกข์ได้เชื่อว่าพระสงฆ์เป็นผู้ชี้แนะแนวทางไปสู่มรรคผลนิพพานได้วันนี้เราจึงมีพระสงฆ์เป็นผู้นำพาชี้ทางออกบอกทางบุญให้พวกเราพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปวันนี้นำพาญาติโยมสร้างบุญสร้างกุศลพวกเราท่านทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่ตามบุญครูบาอาจารย์อาตมาถึงวันเนี้ยได้คุยกับพระเดชพระคุณพระครูอุดมวรานุวัฒน์นี่ท่านมีโครงการเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นนำพาญาติโยมสร้างบุญสร้างกุศลทอดเทียนถวายเทียนท่านก็พาพวกเราไปทอดเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้ก็ไปวัดศรีสุทธาวาสอาตมาเห็นในจิตในใจแล้วชื่นชมในการสร้างบารมีของพระเดชพระคุณและญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนที่ไม่ละบุญกุศลที่พระอาจารย์ท่านพาสร้างไกลขนาดไหนก็ไปดึกดื่นขนาดไหนก็ไปทุกข์ยากขนาดไหนก็เดินทางไปพร้อมกับพระเดชพระคุณพระครูอุดมวรานุวัฒน์นี่คือบุญจริงๆบุญเกิดขึ้นไม่ลดไม่ละมีแต่ความอดทนในจิตในใจเพราะพวกเราต้องการบุญให้เกิดขึ้นวันนี้ทุกท่านถึงได้มาอดแต่หลับขับแต่นอนมาสร้างบุญบารมีขันติบารมีให้เกิดขึ้นในจิตในใจของพวกเรานี่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเรานั้นจงรักษาใจตนเองให้ดีรักษาใจอย่างไรล่ะคุณโยมทุกท่านวันนี้พวกเราถึงบอกว่านั่งแล้วให้พิจารณาตนเองนั่งฟังเทศอยู่วัดศรีอุดมบงค์อย่าให้ใจไปอยู่บ้านเด้ออย่าให้ใจไปนึกถึงที่นอนเด้ออย่าให้ใจไปนึกถึงสิ่งที่มันเป็นอกุศลคุณโยมทุกท่านจงทำใจให้อยู่ตรงนี้หูฟังหูได้ยินก็เป็นบุญเข้าทางหูตาได้เห็นก็บุญเข้าทางตาได้กราบได้ไหว้บุญก็เข้าทางกายของพวกเราวันนี้เป็นบุญกุศลที่สุดในโลกได้เห็นครูบาอาจารย์ก็เป็นบุญได้เจรจาก็เป็นบุญปากวันนี้ได้พูดได้จากันเป็นบุญปากของพวกเราวันนี้ทุกท่านจึงเป็นผู้ที่มีบุญมีแล้วก็บุญถึงที่วัดศรีอุดมวงศ์ไม่มีบุญมาที่นี่ไม่ได้คุณโยมทุกท่านนะตอนนี้อยู่ที่ไหนนอนแอ่งแมงอยู่บ้านแล้วเราชวนเขามาไหมไม่มาจะประกาศเสียงลำโพงดังขนาดไหนก็ไม่มาเลื่อนวิทยุคลื่นวัดศรีอุดมวงศ์หมุนหนีซ้ำจากเทศอีหยังดอกไปฟังหมอลำดีกว่าเพราะนะ เบิ่งดูเพิ่นเอาบุญไปถึงที่แล้วไม่เอาเนี่ยเป็นแบบนั้นจึงเรียกว่าบุญมีแต่บุญไม่ถึงคนนั่งอยู่ตรงนี้บุญมีและบุญถึงพวกเราแล้วพวกเราโชคดีที่สุดในโลกวันนี้ถึงบอกว่านั่นแหละอาตมาเคยมาพูดทุกครั้งเลยคนโยม
ที่อยู่ที่วัดศรีอุดมวงศ์แต่บางคนได้ยินปุ๊บเขามาทันทีนะ ใช่ไหมวันนี้วัดศรีอุดมวงศ์วันที่18ตุลาคมมีบุญกฐินและฟังเทศน์สอดแจ้งฝ่าวมาเด้อฝ่าวมาเด้อก็ไปดอกเมื่อยเฮ็ดงานหลายโอ้ยปวดขาเป็นโรคเก้าบ่ไปดอกเอานอนฟังอยู่บ้านก็ได้ดอกเนี่ยบังดูกิเลสอ่ะแต่บางคนได้ยินปุ๊บจองที่หนึ่งที่ฉันจะไปฟังเทศน์โอ้ยเห็นบ่มาเลยเนี่ยคนโยมตัวเนี้ยเอาอาตมาถามอิหลีมีผู้ใดอันฝืนเจ้าของมาเนี่ย มีบ่อย่าตัวพาเด๋เอาสาธุตนเองหนึ่งครั้งโอ้ยสุดยอดอาตมาก็สาธุให้นะมาด้วยที่ไม่ได้กดดันมาด้วยไม่ได้บังคับมานี่หัวใจเป็นบุญเป็นกุศลเราไม่ฟังในวันนี้เราจะฟังวันไหนล่ะโยมเราไม่ฟังเทศในวันนี้หรือจะให้คนอื่นนิมนต์พระมา เราไม่พนมมือในวันนี้หรือจะให้คนอื่นพนมให้เราไม่สวดมนต์เองหรือจะให้คนอื่นสวดให้เราไม่เข้าวัดเองหรือจะให้คนอื่นหามเข้าตอบเจ้าของเองเด้อวันนี้ให้เข้าวัดเองให้ฟังเทศเองให้สวดมนต์เองให้ไหว้พระเองให้พนมมือเองบุญกุศลอยู่ที่มือบุญกุศลอยู่ที่ปากสวดมนต์บุญกุศลอยู่ที่หัวใจจงทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลนะญาติโยมทุกท่านเพราะบุญเป็นที่พึ่งสุดท้ายของพวกเราทรัพย์สมบัติที่เรามีนั่นมันไม่สามารถติดตามเราไปได้จะมีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ทิ้งไว้ที่บนโลกใบนี้วันนี้มากินมาทานกับพระอาจารย์ท่านนะและวันนี้เป็นวันแรกของสมโภชกฐินสวดมนต์ไปแล้วสมโภชกฐินไปแล้วเป็นวันที่เปิดดวงเปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีให้ญาติโยมทุกคนแต่อย่าลืมเปิดกระเป๋าสตังค์ทำบุญ ว่าแม่นเปิดหมดแล้วเพิ่นสิเทศจังไสก็บ่เฮ็ดนำเขาทำไปคุณโยมนะอย่าเป็นคนที่ตนีทีเหนียวในใจการที่เราทำบุญเป็นการลดความตนีทีเหนียวในจิตในใจของเรานี่แหละอาตมาถึงบอกว่าจงปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นให้ตั้งมั่นอย่าเป็นศรัทธาลุบลุบโผโผคือหางเต่าเฮ็ดบุญอีหยังกับเวลาเฮาโจกเงินแม่นบ่อาตมาเคยเว้ายึกยึกจักจักสิเฮ็ดบ่น้อต่อกันเทศเด้อยึกยึกจักจักคนไหนทำบุญยึกยึกยักยักคนนั้นก็จะรวยยึกยึกยักยักสุยสุยไปนั่นแหละซื้อเลขก็สุยไปสุยมายึกยึกยักยักเวลาทำบุญปั๊บปุ๊บปั๊บทันทีนะคุณโยมทุกท่านอย่าไปเสียดายทำบุญใจใหญ่เข้าไว้อย่าไปเสียดายเด้กลับไปบ้านกูเสียดายเงินนี่บนาเทศเลยหลวงพ่อก็เว้าเอาเนาะข่อยกระไดบางคนเนี่ยเห็นจริงๆคนโยมอาตมาเห็นจริงๆไม่ใช่ว่ามันไม่มีอาตมาเนี่ยไปเป็นโฆษกหลายวัดไปเป็นคนประกาศนะคนโยมมันมียายผู้หนึ่งวันเนี้ยไปนั่งบ่ไปบ่มาจากเถือเอายายเป็นยังบ่กลับบ้านพระอาจารย์ยังบ่ประกาศในเถือค่ะว่าซั่นสิรอฟังเสียงว่าซั่นอุ้ยอาตมาขออภัยเด้อยายเด้ออ้าวยายซื้อยังสิประกาศให้อาตมาก็เลยประกาศให้ดีใจหลายบัดเนี่ยยายทำบุญ20 บาทขอให้กลับไป20 ล้านโอ้ยยิ้มทั้งวันคุณโยมถูกใจเนี่ยแต่บางคนก็เหมือนกันทีนี้บอกว่าโยมเมื่อเราทานไปแล้วอย่าไปเสียดายอาตมาได้ยินข่าวมาแล้วไม่คืออาตมาก็ใจเสียนะคุณโยมนะเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเราได้ยินข่าววัดพระบาทน้ำพุไหมขอเอ่ยชื่อวัดพระบาทน้ำพุวันนี้เพราะว่าโยมทำแล้วเสียดายโยมบางคนไปขอเงินคืนนะโยมนะคุณโยมได้ยินข่าวไหม
ดิฉันทำบุญไปแล้วค่ะขอเงินคืนก็ไม่ศรัทธาดูดีเราจงนึกถึงวันที่พวกเราทำบุญใช่ไหมวันแรกที่พวกเราได้เอาเงินถวายพวกเราทำด้วยศรัทธาไม่ได้ทำบุญด้วยเอาหน้านะแต่เราทำบุญด้วยศรัทธาวันแรกจงนึกถึงแบบนั้นให้ไปแล้วอย่าเสียดายเราจะให้ใครก็ช่างนะโยมนะวันนี้จึงบอกญาติโยมท่านทั้งหลายว่าให้ทิ้งไปเลยอย่าไปเสียดายจะเป็นอะไรก็ช่างท่านจะไปใช้อะไรช่างมันบุญสำเร็จแล้วตั้งแต่วันที่เราเอาเงินออกจากกระเป๋าวางไว้ในขันเอาเงินออกจากกระเป๋าแล้ววางไว้ในพานบุญมันสำเร็จแล้วส่วนนอกนั้นท่านจะไปใช้อะไรเราอย่าไปเสียดายเราอย่าไปสงสัยวันนี้โยมสงสัยโยมไม่ได้บุญอาตมาพูดอย่างนี้เลยเพราะอะไรวิจิกิจฉาเพราะความสงสัยเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่กั้นไม่ให้พวกเราบรรลุความดีไม่ให้ได้บุญให้ได้กุศลถึงว่าวันนี้ทุกท่านทุกคนถึงว่าจงปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นศรัทธาแปลว่าความเชื่อปาสาทะแปลว่าความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์แก้ว3ประการนะโยมนะให้มีในจิตในใจอย่าหวั่นไหวถึงแม้ว่าวิกฤตศรัทธามันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันแต่ญาติโยมจงปลูกศรัทธาให้มั่นคงในใจของเราเหมือนกับเสาเข็มที่ตอกลงไปแล้วให้มั่นคงแบบนั้นศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ให้มั่นคงแบบนั้นไม่หวั่นไหวไม่สั่นคลอนพวกเราท่านทั้งหลายบุญจึงจะเกิดขึ้นในจิตในใจของพวกเราวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมบุญกฐินสามัคคีวัดศรีอุดมบงค์ที่พระอาจารย์ท่านได้ชี้ทางออกบอกทางบุญนำพาบุญกุศลมาให้ทุกท่านทุกคนไม่มีครูบาอาจารย์นำพาสร้างบุญแล้วพวกเราจะทำบุญที่ไหนวันนี้ยังมีพระสงฆ์องค์เนนอยู่ที่วัดแห่งนี้จงอุปถากอุปถัมภ์บำรุงวัดวาอารามพระศาสนาวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางอาตมาเคยพูดเสมอว่าศาลาที่ไม่ล้มเพราะศาลามันมีเสาถ้าวัดขาดโยมวัดก็แย่เพราะฉะนั้นวันนี้วัดวาอารามได้อาศัยญาติโยมอันเป็นที่พึ่งได้บำรุงได้ดูแลพระสงฆ์องค์เนนอาตมาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งในพระพุทธศาสนาเห็นความศรัทธาของญาติโยมที่ได้ตั้งมั่นในจิตในใจแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พวกเราได้เสียสละเวลาอันมีค่าได้เสียสละเวลาที่พวกเราจะหลับนอนมานั่งอยู่ตรงนี้มาสร้างขันติบารมีมาสร้างบุญแห่งปัญญามาสร้างบุญแห่งทานให้เกิดขึ้นในตัวของเราอาตมาเห็นแล้วก็ปิติขอบุญกุศลที่พวกเราได้สร้างแล้วก็ตัวอาตมาได้สร้างจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้จงรวมมาเป็นตบะเตชานุภาพให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนั้นจงมีจตุรพิธพรชัย4ประการอายุให้มีอายุยืนยาววรรณะมีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขะมีความสุขกายสบายใจพระมีพระมัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านทุกคนได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้สาธุกับองค์แสดงธรรมแล้วนั่งทับส้นกับบนโต๊ะก็ได้พร้อมเพียงการกราบพุทโธเมนาโถ พระพุทธ เริ่ เจ้าม ไม่ลอยให้จานหน่อยแล้วต้น
กราบ ธัมโมเม รอย นา สายสีเทา พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ถวายไตรยธรรมคุณแม่ สมหญิงมีชื่อ คุณแม่อธิษฐานภาวนาได้ชื่ออะไรเอามาถวายไตรยธรรมญาติโยมก็สาธุเอารูปต่อไปก็อาจารย์บูเรียนพุทธสโลวัดป่าตะพานสองญาติโยม กับอาจารย์ประหลัดโรงฤทธิ์อุปลักขิโตเจ้าของรายการคดีโลกคดีธรรมข่าวของรายการ สาธุ นี่ถวายเห็ดเอาไปลงครัวได้ลงครัววัดไหนก็ได้ วัดกูตูมวัดนั่นนะ สาธุ ไปช่วยงานวัดหลวงพ่อครูตูมช่วยงานหลวงพ่อสมศรีไป2 วัด ก็ไปสวดมนต์ไปต่างให้พรโยมหน่อย ญาติโยมรับพรนะ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวัสมิชตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตปววันตรายโยสุขีติคายโกภวาอภิวาทนาสีรีสนิจจังวุฒาปชายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลา สาธุโยมผู้ชายแล้วเมื่อกี้ไปไหนล่ะ ยกลงไปส่งที่รถข้างหลังโชเฟอร์น่าจะพักผ่อนอยู่ก็ต้องขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ พระมหาจักรพลสิริทโลด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีทาวาสอารามหลวงต่อไปก็เป็นเจ้าคุณนะโยม ก็ได้มาให้ความเมตตาโปรดญาติโยม แสดงธรรมว่ามีงานอยู่2 งานต้องไปช่วยวัดหลวงปู่สมศรีหลวงพ่อพระราชเลยนะวัดกุตูมพระสมเมธีที่ปรึกษาจังหวัดกำลังเปกเวลาให้กับเราแล้วก็ในช่วงนี้นักเทศ2 องค์ก็มาแล้ว อาจารย์บุเรียนพุทธสโลวัดป่าตะพานสองพระรูปนี้ไม่มีญาติโยมในสายตา ท่านมองไม่เห็นเพื่อนจินตนาการเอา แล้วก็อาจารย์ประหลัดโรงฤทธิ์อุปลักขิโตเจ้าของคดีโลกคดีธรรมตะเวนคนตะเวนธรรมตอนนี้ก็มาช่วยงานกฐินเพื่อจะพูดเรื่องวิกฤตศรัทธาโน่นนี่นั่นอาจจะมีมุกจากนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนถึงน่าจะถึงกับตี 1กราบนิมนต์หลวงพ่อบุญมาเด้อมาถึงแล้วก็มาเด้อพระครูจัดพระครูศรีธีราพรอาจารย์มหาสุนีแล้วก็จุดธูปกันนะวันนี้เพิ่งมี4 งานมันก็จะมาอยู่ดึกๆหน่อยนะมันนะแล้วก็มีอาจารย์มหานัตพลสอยังหนอขอยังหนออีกอย่าหยอดโยมพาโยมจังหวัดเดินแล้วก็มีแล้วก็ดร.เจนก็น่าจะให้ในท้ายตอนบ่ายไม่ได้เทศไปซื้อข้าวซื้อของญาติโยมพระพร้อมแล้วโยมพร้อมแล้วยังจ้าอีกประมาณเที่ยงคืนเด้อข้าวต้มซุปก็จะเสร็จตอนนี้มีแต่กลิ่นหอมๆมาก่อนเด้อพระอิจฉาโยมใช่แล้วตอนนี้กินอะไรนะไอแมงอะไรนะไอที่เปรี้ยวๆนะกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเข้าห้องน้ำปักส้มมอไม่รู้ใครเอามาลูกบักไงเท่ากับหัวนี้พวกตีนนี่นะมะขามป้อมป่ะแล้วก็ม่วงหาวมะนาวโหกเห็นตำอีกด้อาตมาโยมถวายไปช้อนหนึ่งว่ารู้สึกว่าสู้ซ่าเหลือเกินอยากเข้าห้องน้ำแล้วญาติโยมพร้อมทางบ้านพร้อมไหมโยมโทรศัพท์มาให้อาตมาฟังอยู่โทรศัพท์มาเด้อ
089840เทศมาแต่ครึ่งคืนแล้วยังไม่รู้ว่าใครโทรศัพท์มาฟังอยู่หรือว่าทำบุญออนไลน์ติดการเทศออนไลน์ก็ได้โยมที่ธนาคารเด้อใน Facebook อย่าบอก Facebook หน่อย Facebook ก็คือวัดศิลปวงศ์ Official Fan Page แล้วก็ Facebook วัดป่าจะได้ทำถ้ำผาหม้อก็มีถ่ายทอดอยู่รวมกันแล้วก็สถานีเครือข่ายวัดศรีนวงศ์วัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อวัดอะไรนะอะไรสาธุเรดิโอของอาจารย์ถ้าไปจากอาจารย์ต้นโทรศัพท์ไปมาได้ไหมผมป่วยแข้งขาอ่อนแรงก็เลยอาจารย์ให้อาจารย์เทศคนเดียวไปเลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์โมเรียนถ้าจะให้เทศกับกรรมฐานกับอาจารย์นฤทธิ์เลือกใครบ้างผมเอาอาจารย์นฤทธิ์ดีกว่า ผมไปไม่เป็น ตอนนี้ญาติโยมพร้อมทางบ้านพร้อมก็โทรศัพท์มา0898404968เด้อแจ้งผลรับฟังด้วยทุกจังหวัดนะที่ฟังอยู่นะทุกจังหวัดได้รู้0898404968ยันช่วยย้ำให้ผมหน่อยเด้อผมได้รับโทรศัพท์ตอบแอดมินต่างๆญาติโยมพร้อมที่นี่พร้อมแล้วก็คุกเข่ากราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอาราธนาธรรมดังๆพร้อมกันพระมาจาโลกาทิปติสัมปติกัดอัญชาลีอันนาทิวารังอาญาจาธาสันติสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกัมมุนาวัตติโลโกติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพขอทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้บรรยายแล้วก็แสดงธรรมแต่ไม่ได้มารูปเดียวได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่มีปัญญามีความรู้จะได้มาพูดคุยโต้ตอบกันในหัวข้อธรรมที่หยิบยกขึ้นมาในเบื้องต้นเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมวันนี้องค์บรรยายธรรมที่คู่กับอาตมาวันนี้ท่านจะพูดถึงใครก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะโยม ท่านบอกว่าเน้นเลยเอาเรื่องกรรมแล้วกันวันนี้จะกรรมถั่วหรือกรรมโปหรือกรรมอะไรก็ไม่รู้แหละท่านแล้วแต่เสียดายว่าท่านอาจารย์สรายุทธเสียงเนอไม่ได้มาแต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้พระครูประหลัดนรงค์ได้เป็นมวยแทนว่างั้น เข้ากันได้ พอสูสีกันหน่อยว่างั้นแต่น้ำหนักท่านเพิ่งชั่งเมื่อกี้เนี่ยนะ65 โลของอาตมาก็เพิ่งชั่งเมื่อกี้เหมือนกัน78 โล
แบกน้ำหนักผมหน่อยนะ อาจารย์ก็ไม่ให้ง่วงกันนะโยมเอามือลงโยมมือลงนั่งสบายๆอาตมาก็จะนั่งสบายๆบ้างแหละนะโยมนะวันนี้ท่านพระอาจารย์บัวเรียนเน้นเลยบอกว่าวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องกรรมดีกว่าเพราะมันจะแตกข้อธรรมเนี่ยออกไปได้เยอะอุปมาอุปไมยยกตัวอย่างทั้งอดีตปัจจุบันไปถึงอนาคตได้หมดเลยนะแต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็คงจะให้ท่านพระอาจารย์บัวเรียนพบปะกับญาติโยมเชิญชวนญาติโยมว่าเรามากันเนี่ยงานอะไรแล้วงานเนี้ยที่เขามาทำบุญกันเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรครับพระอาจารย์ครับนิมนต์พระอาจารย์ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นเครื่องกำจัดทุกข์กำจัดภัยกำจัดโศกขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทแห่งพระศาสดาก็ขอโอกาสหมู่สงฆ์ทุกท่านเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนวันนี้ก็ได้ครบรอบที่มาวัดศรีอุดมวงศ์ในงานกฐินงานกฐินไม่ใช่งานชะอมนะ งานกฐินแม่สงสัยจะหิวแล้วเนี่ยครับวัยนี้ก็คนก็มีอยู่หลายวัยเนาะแต่ส่วนมากวัยนี้ไม่ใช่วัยหนุ่มสาวที่มาแต่นี้นึกถึงเรื่องหนึ่งครับพระอาจารย์ครับเรื่องหนึ่งเขาว่าผัวหนุ่มเมียสาวครับคุยให้ฟังก่อนเพื่อปลุกใจให้ตื่นเป็นยังไงผัวหนุ่มเมียสาวเนี่ยมันเป็นแรกรักจะหวานซึ้งสดชื่นหวานปานน้ำผึ้งครับเมียสาวเขาแต่งงานกันใหม่ๆอะไรก็ดีนั่งพูดนั่งคุยกันแฟนสาวโอ้ยน้องเจ็บมือจังเลยผัวเขาดึงมือขึ้นมาจูบจ๊อบเป็นไงบ้างหายแล้วนะโอ้แต่ว่าเคยสิไม่อันนี้นิทานนิทานเหรอครับผมก็ตกใจต่อมาอีกเมียสาวก็บอกโอ้ยน้องเจ็บแก้มจังเลยนะเป็นข่าวผัวก็จูบแก้มปั๊บเป็นไงบ้างหายแล้วก็มาโอ้ยปวดฟันผัวก็เลยไปจูบปากหายปวดเป็นไงบ้างหายแล้วว่าไงไปดูหนังเอกที่ไหนมาหรือเปล่าไม่สาเหตุเรื่องนี้ยายนั่งใกล้ๆสังเกตเหตุการณ์อยู่ตลอดครับยายบอกโอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยยายก็ปวดเหลือเกินช่วยยายหน่อยยายปวดมานานแล้วปากไอ้หนุ่มนี่วิเศษจริงๆจูบตรงไหนหายตรงนั้นแต่ยายกำลังปวดหนักเลยปวดมานานทรมานครับยายปวดตรงไหนจ๊ะเป็นฤทธิ์สีดวงจ้าเอาแล้วยุ่งแล้วมึงบอกโอ้ยยายผมรักษาไม่ได้หรอกยายไปหาหมอเถอะโอ้โหจบไปยังจบครับโอ้โหถ้าไม่จบสงสัยจะไปไกลกว่านี้นะเนี่ยอลิศสีดวงนี่ยังไม่เท่าไหร่นะถ้าอย่างอื่นนี่หนักนะเนี่ยผมว่านั่นแหละแต่อย่าไปเลยครับเดี๋ยวไม่ได้กลับหลับไม่ตื่นครับพระอาจารย์เข้างานกฐินหน่อยดีกว่าไม่ใช่ชูอมนะฮะกฐินของเราเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นบุญถ้าทางอีสานว่าฮีด12ข้อง14ว่ายังไงหมายว่าจารีตอัน12ออกพรรษานี่เป็นบุญกฐินครับเป็นบุญประเพณีต้องมีประจำทำไมต้องมีบุญกฐินเพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราทำบุญเนี่ยต้องทำบ่อยๆครับ
เพื่อใจของเราจะได้คุ้นเคยสนิทสนม ครับ กับบุญ ครับ แล้วใจมันจะไม่น้อมไหลไปสู่บาปกรรม อืม ทำบุญต้องทำบ่อยๆทำดีต้องทำบ่อย ฮะ ๆอันไหนทำบ่อยพระเจ้าบอกว่าปุญญเจปุริโสกยิรา ครับ กยิราเทนังปุณพนังตัมหิชันตังกริยาถะสุโคปุญญสะอุจโย อ๋อนี่คือบทเต็ม ครับ หมายว่าการทำบุญนั่นต้องคิดทำบ่อย ครับ ๆ ให้ความคุ้นเคยเนี่ยแล้วก็เพราะการทำบุญบ่อยๆนั้น จะนำความสุขมาให้ ครับนำมาให้ยังไง แต่ว่าคนที่จะทำบุญได้เนี่ยครับ ตอนนี้มันเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมา มันจะคัดคนครับ อันนี้สำคัญ มันมีผลใช่ไหม คืออย่างนี้ครับ บุญกฐินเนี่ยเราดูวิโยมที่มานี่มั่นคงไม่มั่นคงต้องดู มันมีเหตุ3ประการครับ ยังไง ที่โยม ครับ จะมาได้ไม่ได้หนึ่ง ฮะอะไรบ้างอาจารย์ ความเสื่อมมันปรากฏครับ3ประการ ความอะไรนะ ความเสื่อมปรากฏครับ3อย่าง ความเสื่อมปรากฏ ทั้ง3อย่าง 3 อย่างมีอะไรบ้าง 1. สังขารเสื่อม อ๋อสังขาร โอ้ ร่างกาย ยายไปไม่ได้หรอกแก่แล้ว แก่แล้ว แต่ก่อนเคยนั่งโต๊ะลุงเดี๋ยวนี้ปวดขา อืมไม่ได้ปวดฤทธิ์สีดวงนะครับ ไม่มีใครมาจูบให้ เออ ปวดขาแข้งไม่ดี ขาก็ไม่ดี ครับเอา ปวด สอง หลังปวดเอว ร่างกายก็ไม่ไหว เคยมาไม่ไหวครับ สุขภาพไม่ดีเขาเรียกว่าสังขารเสื่อม อืม อยากจะมา แต่ก็ วิยะ มาไม่ได้ ภาษาพระเขาเรียกว่าวยะสังขารา ครับ สังขารเสื่อม ครับ ครับ มีเสื่อมที่2อีกครับที่มาไม่ อันที่สองคือ ทรัพย์เสื่อม โอ้ถ้าทรัพย์เสื่อมนี่มัน โอ้ ทำอะไร ต ก็ อน ไม่ได้ เนี้ย ฮะ ยายสังขารเสื่อมเคยมีรายได้ แต่ก่อนมีเงินเดือน ครับ เดี๋ยวนี้เงินเดือนก็เอามาซื้อยาหมดแล้ว อืม เดือนละ600 บาท โอ้ แต่ก่อนยายเคย ครับผม 600นี่ยายต้องช่วยวิทยุ101มั่ง20 บาทมั่ง ครับ เดี๋ยวนี้ช่วยไม่ไหวแล้ว ต้องทั้งกินทั้งใช้ยาก็ส่งซื้อเยอะ ครับ ทรัพย์ก็ไม่งอกเงินลูกหลานเคยส่งมาก็ไม่ส่ง อืมอันนี้เสื่อมที่สอง เสื่อมที่2ครับ เสื่อมทรัพย์ ครับ ครับ เสื่อมที่สาม เสื่อมที่3ศรัทธาเสื่อม เป็นยังไง โอ้ยตั้งแต่หลวงตาแย้มออกมาสิกาครอบจัดการ เอาผมว่าจะไม่ให้วนกลับไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอฤทธิ์สีดวงอีกเอาว่าไปอาจารย์ยังไงครับ ตั้งแต่ทิศแย้มมาเนี่ย ศรัทธาเสื่อมครับ แล้วสีกาก๊อฟไปที่วัดบ้างครับเปล่า โอ้มันคืออย่างนี้สีกากอบไม่ไปเวลาถ่ายภาพออกมามีแต่ต้นไม้สีกากอบตายเลยกูไปงานนี้ขี้เขียวเลย เหรอยังไงอ่ะ มันไม่มีเงินจะให้ อ๋อ มอง ครับ ดูเห็นเนี่ยมีต้นไม้ อืม ดูกุฏิก็กับพังจะพังแหล่ไม่พังแหล่ ครับ บอกโอ้ยไม่ไปหรอก ก็เลยไปทิศแย้มเลย ครับก็ไปเลยไปวัดไรขิงเงิน เขายังไงมาเกี่ยวกับศรัทธายังไงพระอาจารย์ พอศรัทธาเสื่อมโอ้ต่อไปกูไม่ทำบุญกับพระแล้ว ต่อไปกูทำบุญกับหมาแล้ว เกิดอย่างนั้นจริง ๆ นะวิกฤตเขาเรียกวิกฤตใช่ไหม ครับ วิกฤตศรัทธา จะแก้ยังไงล่ะอย่างเงี้ย คือครับสาเหตุมันต้องมีเหตุครับ มีเหตุเอาข้อ สัง ที่ห ขา นึ่ รง เสื่อม ข้อที่หนึ่งก่อนสังขารเสื่อม เอาสาเหตุสังขารเสื่อม ทำยังไง บางที อย่าบอกนะว่าตายแล้วไปเกิดใหม่ เสื่อมเพราะการกินครับ เสื่อมเพราะ กินมาก กินหรือรับประทาน คนกินมากนี่ป่วยครับ เอ้าคนกินมากก็น่าจะแข็งแรง น่าจะมีความสุขไว้ป่วยได้ยังไง โอ้ยบางทีมันกินเกินครับ ยังไงนะเดี๋ยวยกตัวอย่าง เอาคุณหมอผมไปคุยกับคุณหมอท่านเป็นพระแล้วมีสื่อวิทยุเนี่ยบอกเนี่ยไม่ใช่ว่าโยมชอบข้าวขาหมูแต่ข้าวขาหมูใส่บาตรให้พระเลยเป็นเบาหวานนะเห็นไหมพระครูดมไม่เคยลดเลยนะ โอ้โหแขวะเขาอีกแขวะอีก เดี๋ยวท่านก็นอนไม่หลับนะ ไม่คือถ้าไม่นินทานในยเจ้าวาดไม่ค่อยเจ้าวาดลืมฟัง อ๋อลืม ถ้านินทานแล้วหูผึ่งเลยนะ หูพึ่ง ไม่ เนี่ย ให้ นะหูพึ่งเนี่ยแต่ได้ไม่นอนหลับนะฮะได้ไม่ได้แอบไปนอน ครับ เพราะโรคภัยไข้เจ็บ กินมากเนี่ยครับ ถ้ากินมาก อะไรก็ตามกินเกินอย่างน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลถ้ากินมากนะไม่มีน้ำตาลแย่นะครับ แต่ถ้ากินมาก มันก็นำโรคภัยไข้เจ็บมา โอ้ก็อย่าง คุณหมอ แชี บอกว่า นี่อย่าง ต้อง แม่ ลด ชีฉันกาแฟมา5 แก้วนี่ก็แย่สิครับเนี่ย กินกาแฟเนี่ยครับ ครับ
นอกจากกินกาแฟนี่ทำให้ตาแข็ง ตาแข็ง ครับ แข็งยังไง มีนิทานครับ เห็นไหม เรานิทาน ฟัง แล้วแข็ง มีนิทานอีกแล้ว มีหนุ่มคนหนึ่งแกไปที่ร้านกาแฟ นั่งสั่งกาแฟปุ๊บกาแฟใส่ชงเรียบร้อย เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นุ่งกระโจมอกเดินเข้าห้องน้ำครับ ไอ้นี่มึงก็พิเรนมึงก็ไปแอบมองที่ประ ช่องห้องน้ำเขาเป็นห้องน้ำบ้านนอกสังกะสีอะครับ ครับ มันมีรูอยู่แกก็ส่อง ผู้หญิงกำลังแปรงฟันอยู่ด้ามแปรงทิ่มพวดใส่ตา ทิ่มใส่ตาเลยนะ โอ้ตาบอดเลย เปล่าครับ โอ้โชคดีนะเรากินกาแฟมาตาแข็งมือตา แหมผมก็จะโยนไปให้พระอาจารย์หน่อยถ้าตาบอดนี่ก็แปลว่าเป็นอาจารย์บุเรียนแน่เลย ตาแข็งครับเพราะ ตาแข็ง เพราะถ้าไม่กินกาแฟนะวันนั้นด้ามแปรงแทงตาแตกเลยนะครับ เพราะกาแฟนะครับ แปลว่ากาแฟช่วยได้นะแม่ชี กาแฟช่วยได้ ตาแข็งนะเพราะนั้นถ้าอะไรกินเกินนะคุณหมอบอกว่าลดน้ำตาล ให้ลดน้ำตาลแล้วลดมันจัดแล้วก็เค็ม เค็ม จัด จัด ต้องล มั ด น ครับ จัดอะไรพ ต้ ว ง ก ลด นี้ ครั นะ บ หวานจัด นะอายุมากแล้วเนี่ยกินผักเยอะ ครับ ๆกินเนื้อน้อย อืม ๆนะส่วนมากคนอายุยืนเขากินน้อยครับ ไม่ได้กินมากนะ อันนี้คือวิธีแก้ข้อที่หนึ่ง ครับสังขาร มีอีกไหม เสื่อม ฮะ อ่า สอง เสื่อมทีนี้ต่อมาถ้าหากว่าทรัพย์เสื่อมครับ ทำยังไงในทรัพย์เสื่อมเนี่ยผมก็อยากจะรู้ญาติโยมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ทรัพย์เสื่อมนี่เพราะว่าตระกูลอันมั่งคั่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะว่า สถาน บางที สี่ ไม่รู้จักใช้บางคนเนี่ยโทรศัพท์รุ่นใหม่มาก็ตาม อืม บางทีของไม่น่าทิ้งก็เอาไปทิ้ง ครับ บางทีใช้ก็ไม่รู้แกเก็บรักษา อืม ใช้แล้วก็ทิ้งคว้าง ฮะ บางทีเอาพัดลมไปตากแดดตากฝนมั่งไม่เก็บเก้าอี้ ครับ ไปตั้งตากแดดตากฝน ไม่ดูแลรักษา ไม่ บำรุง ดูแลรักษาทรัพย์สมบัติที่ตนเองมา ครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ อืม นะบางคนนี่ใช้โทรศัพท์ปีหนึ่ง2 เครื่อง 3 เครื่องนะครับ นั่นแหละเพราะการดูแลใช้ไม่เป็นรักษาไม่เป็น ครับ บางทีเลือกอันนี้ถ่ายภาพก็ไม่ชัด อืม ถ่ายภาพก็ไม่คม ไม่คมไม่สวย ถ่ายภาพก็ไม่สวย เออ สอนหนังสือหลาน ฮะ นะยายสอนหนังสือหลานครับ ครับ สวยอ่านดิสวยแกบอกไม่ใช่อ่านไม่ถูก สอยอ่านว่ายังไงดูหน้ายายดูหน้ายายเหี่ยว มันคืออะไรอาจารย์ สังขารเสื่อมครับ อ๋อ อุตส่าห์สะกดว่าบอกหลานบอกว่าสวย อ่านว่าสวยมันอ่านไม่ออกครับ ครับ ดูหน้ายายนะสวยอ่านว่ายังไง ดูหน้ายายเหี่ยว แหม่ยายสอนหลาน อันนี้ก็แปลว่าสังขารเสื่อมนี่ฮะเนี่ย สังขารเสื่อมทรัพย์เสื่อม ทรัพย์ก็ มัน เสื่อม หาเงินไม่ได้ครับ ตอนนี้ ก็เลย อายุมากแล้วไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปหาเงิน ครับ ไปรับจ้างเขาก็ไม่จ้าง อืม มันก็เลยสังขารเสื่อมทรัพย์ก็เสื่อมมาด้วยยายก็เลยมาวัดไม่ได้ครับ เมื่อมาวัดไม่ได้ ครับพวกนี้นะ ใจบุญ ใจถึงใจสู้ แต่ไม่ไหว เอ้าแต่เดี๋ยวนี้ก็มีโทรศัพท์เล่นไม่ต้องมาก็ได้นี่ ยายโอนไม่เป็น โอนไม่เป็นอีก โอนไม่เป็นครับ นี่มีปัญหาอีก มีปัญหาอีก เนาะครับ วันนั้นยายถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมาขู่ ครับ ยายจะทำยังไงเขาบอกให้โอนเงินยายก็โอนไม่เป็นยายมีเงินในบัญชีแล้วเงินบัญชียายไม่หายเลย บอกมีเท่าไหร่เดือนนี้เขาส่งมาให้600แก๊งคอร์เซนเตอร์ไม่เอาหรอกยายไม่ต้องไปกลัว มีตั้ง 2,600 ครับ ครับ เอาแล้วจะแก้ยังไงเรื่องทรัพย์เสื่อมทรัพย์นี่พระอาจารย์ เมื่อเราอยู่บ้านนอกนี้ครับทรัพย์มันหามาทำบุญไม่ได้ เราก็เอาของในสวนเรามา เราปลูกพริก เอาพริกมาไม่ได้มาทำบุญไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้เงินอย่างเดียวเอาพริกมาบ้างมะเขือมาบ้าง นี่อย่างวัดป่าจะได้ทำเอาเห็ดมาเนี่ย ครับวัดป่าจะได้ทำพระครูนิรุตก็
ให้แม่ชีปลูกเห็ด ครับ ไม่ใช่เดินจงกรมหนอนะ อืม เดินจงกรมไปภาวนาไปว่างจงกรมก็ไปกวาดว่างจากกวาดก็ไปปลูกเห็ด ครับ เก็บเห็ดมาทำบุญวัดศรีดมวงศ์วัดป่าสะพานสองโชคดีได้ไปอีก1 ถุง โอ้สาธุฮะเป็นมูลค่าเหมือนกัน โอ้นั่นแน่ อ่าครับ เนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าทำบุญจะต้องใช้เงินอย่างเดียว อืม เอาของตามบ้านนอกนี่แถวจังหวัดเลยนี่บางทีผักนี่ผักตามท้องร่องมีอร่อยเยอะครับ ครับ ผักหนาม ผักหนาม ผักกรูด ผักกูด โอ้ยดีกว่าผักที่เราผักดีกว่าอร่อยกว่าผักกาดผักชีด้วยนะ ผักมายาลาบ ครับ ฉันได้ครับไม่ลากว่าฉันได้ มันผักกระเฉดนะครับ ต้องเอา ผมลอง หนาม แล้ว ออกหน่อย อ้าวผมลองแล้ว อ๋อนี่คือถ้าเราไม่มีทรัพย์ เราก็สามารถที่จะนำเอาทรัพย์ที่เรามี ครับ พัทรัพย์ในดินสินในน้ำอย่างที่ว่านะฮะ ครับนั่นแหละ มาทำบุญ สิ่ง ได้ เหล่านี้ก็สามารถมาร่วมบุญได้ อืม เนี่ย ครับ เงินทองเนี่ยมันไม่มีเราก็เอาของที่เรามี ครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าทรัพย์มันเสื่อม เราก็ต้องเอาของที่เรามีว่าบ้านเรามีอะไรบ้าง ครับ เราปลูกบวบก็เอาบวบมา อืม ปลูกมะนาวมาปลูก ครั มะ บ กรูดเอามะกรูดมาปลูกตะไคร้เอาตะไคร้มา ปลูกต้นยางก็เอาต้นยางมา เฮ้ยไม่ฉันครับ แถวนี้คนแถวนี้ก็ไม่ฉัน เดี๋ ยั ว ง สิอาจารย์เดียวที่ผมพูดเนี่ยเอาต้นยางมาเนี่ยไม่ใช่เอามาฉัน เหรอ เนี่ยมาทำที่นั่งของเราเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เอามาถวายวัดเนี่ยแต่พระครูอุดมยังต้องการไม้อยู่เนี่ยมาแล้วไม้นะโยมมีไม้มาถวายวัดท่านอาจารย์พระครูก็จะได้มาสร้างมาทำเฟอร์นิเจอร์ เอาไว้ใช้งานกันนี่เต็มไปหมดเต็มศาลาเลยเก้าอี้เนี่ยพระอาจารย์เนี่ย กับ ไม้โยมมาบริจาคกันไงได้ครับได้ครับ กับไม้ท่อนเล็กท่อนใหญ่ได้ ได้ครับ เม็ด1 2 เม็ดครึ่งเม็ดก็ได้นะครับ ครับนั่นสามารถทำได้เลย เป็นต้นก็เอามาได้ครับ เพราะว่ามีช่างเขาแปลรูปให้อยู่ เนี่ย ครับทำเฟอร์นิเจอร์อันนี้คือทรัพย์เราไม่มีเงิน เราก็นำเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำอย่างที่ว่านี้มา ครับ ครับผม อ่า อันนี้ข้อที่สอง ถ้าศรัทธาเสื่อมนี่ครับ ศรัทธาเสื่อมข้อที่ เขา สา ว่าม ศรัทธาเสื่อมจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสื่อมต่อ ครับ ไปกูไม่ทำบุญแล้วมาห่างจากบุญห่างกุศล สวรรค์ก็จะเริ่มปิดประตู แต่นรกก็จะเปิดไว้คอยท่าครับ ขนาดนั้นเชียว เอ้า เพราะเขาไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยเขาแค่ศรัทธาเสื่อมเฉยๆพระอาจารย์ไปว่าเขาอย่างนั้น พระอาจารย์ครับ คนรวยถ้าทรัพย์มันเสื่อมมันก็เป็นคนจนศรัทธาเสื่อมปกติศรัทธาเสื่อมบุญก็จะหมดไปด้วย ค่อยๆหมดไปหมดไป เหมือน อ๋อ คนรวยไม่หาเงินเพิ่มเนี่ยครับ กิน ฮะ แต่ของเก่ากินไปกินมาเงินก็หมดเป็นนะ หมด หมด ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่มีบุญแล้วแต่ไม่ทำบุญเพิ่มเนี่ยบุญเก่าก็จะหมดไปหมดไป ครับ เสร็จแล้วหมดบุญแล้วไปหนึ่งเหมือนกับคนรวยหมดเงินก็เป็นคนจนใช่ไหม ใช่ คนหมดบุญก็เป็นคนบาป อ๋อมันเป็นเหตุเป็นผลกันอย่างนั้น ครับเพราะฉะนั้น เป็นของคู่กัน เมื่อศรัทธาเสื่อมทานก็ไม่อยากให้ศีลก็ไม่อยากรักษาภาวนาก็ไม่สนใจเหล้าก็ไม่ขาดบาตรก็ไม่ใส่ไพ่ก็ไม่เลิก ถึงแม้จะปลูกผักเต็มร่องสวนก็ไม่เอามาทำบุญ พระบิณฑบาตไปไม่ใช่ไม่ใส่บาตรอย่างเดียวนะ ฮะ ด่าอีกต่างหาก โอ้โหเนี่ยบาปแน่เลย เจอหน้ามันด่าผมเลย ครับว่า วันนั้นไปขึ้นรถมันจะไปกรุงเทพ ฮะ ศรัทธามันเสื่อม ไปนั่งรอรถครับ ครับ รอรถบัสก็ไม่จอด รถทัวร์ก็ไม่จอด ครับ รถอะไรก็ไม่จอด โบกรถคันไหนเขาไม่จอดเลย อ้าวทำไม โบกรถตำรวจทางหลวงมาพอดีโบกรถจอดปุ๊บเขาบอกโอ้นั่งขึ้นนั่งรถนะมันก็จอดรับนะ ครับ แต่มันก็ด่าพระไปด้วย ว่า ตำรวจโอ้เดี๋ยวนี้ผมไม่อยากกราบพระแล้วไม่ไหว้พระแล้ว พระเหล่านี้ก็แย่ โอ้ ทำชั่วไม่เว้นแต่ละวัน อืม ที่เป็นข่าวไม่มีเฉพาะพระนะข่าวตำรวจก็มีนะเนี่ยรีดไถรถ10 ล้อนี่เห็นไหมเนี่ยข่าวออกเชี่ยวๆเต็มหมดเลยเนี่ย เออ เห็นไหมนะไถรถ10 ล้อมั่งไถยาบ้ามั่งค้ายาบ้ามั่งตำรวจติดคุกมันมากเลยนะ อืม ตำรวจติดคุกไม่ใช่น้อยนะครับ ครับ ผมไปอบรมเนี่ยโยมเป็นทำเลยเป็นตำรวจ ติดคุก มาเยอะ อืม โอ้ยก็มีตำรวจชั่วๆไม่กี่คนหรอกครับ ที่เป็นข่าวอะ อ๋อ ครับ ก็เหมือนกันนั่นเลยโยมพระที่เป็นข่าวที่ชั่วไม่กี่รูปหรอก โอ้ ส่วนมากพระดีก็ไม่เป็นข่าว มันก็เป็นอ ก็ ย่าง เหมือน เงี้ย ตำรวจดีอย่างโยมเห็นไม่เป็นข่าวเลย
อืม เออ ครับ เพราะฉะนั้นลองเข้าใจคิดมั่งดิ ครับ เขา ตำรวจ ศรัทธา แล้ว เสื่ ต อม กลงตำรวจรับขึ้นรถไหมเนี่ย รับครับ รับใช่ไหม ทีนี้ก็เลยได้คุยกันไปตลอดทางเลย แล้วคุยกัน ครับก็เลยเข้าใจกัน ต้องปรับความคิดเห็นครับ บางทีมันโฟกัสไปเรื่องเดียวเรื่องอื่นก็จะเห็นน้อยลง พอเราปรับโฟกัสเปิดสายตาให้กว้างขึ้น ก็จะมองเห็นกว้างไกลมากยิ่งขึ้น เราไม่มองมุมใดมุมหนึ่ง ครับ ตำรวจดีๆเยอะนะครับ ครับ ที่ตำรวจชั่วมีไหม มี พระดีเยอะไหม มี แต่พระชั่วก็ มี เพราะนั้นมันไม่ใช่มีสมัยนี้ครับ มี สมัยพุทธกาลมีไหมพระที่ทำผิดอย่างเงี้ย อุ้ยหนักกว่าสมัยนี้อีก โอ้ยในวัดพระเชตวันนั่นแหละพระเจ้าอยู่แหละ หนักกว่าในยุคนี้เยอะเลยโยม ถ้าฟังแล้วโยมฟังไม่ได้หรอกเขาจะไม่ให้คือเขาจะมีกติกาอยู่อย่างหนึ่งพระสงฆ์เนี่ย เวลาจะเรียนวิชาพระวินัยเนี่ย จะไม่ให้โยมเข้าไปเรียน เพราะถ้าโยมไปเรียนแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงโยมท่านพระอาจารย์ไม่ให้โยมเข้าไป คืออย่างนี้ นี้ ถ้าโยมจะอ่านพระไตรปิฎกนะ ต้องมีวิธีการอ่านครับ อ้าวเริ่มยังไง เริ่มที่พระสุตตันตปิฎก อ่านพระสูตรก่อน เอาให้อยากขอแนะนำเริ่มที่เล่มที่ 10 เลย เล่มที่10เกี่ยวกับ มหาสติปัฏฐานสูตร มหาปรินิพพานสูตร อ๋อ ปายาสิราชัญสูตรอุ้ยมีเรื่องดีๆเยอะแยะเลยนะ ในเล่มพระไตรปิฎกเล่มที่ 10เพราะอ่านแล้วศรัทธาจะเกิดครับ ครับ เพราะเกิดศรัทธาเกิดปัญญาอยากจะเดินจงกรมอยากจะนั่งภาวนา แต่ถ้าไปอ่านพระวินัยเล่มที่1นะครับ เวลาเล่มที่1เล่มที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8พอไปถึงปั๊บกลางพระไตรปิฎกพระคุณลึกเลี้ยวซ้ายแล้วขวาดูที่จะเป็นอาบัติอะไรมั่งจับแต่ผิดพระครับ นี่แหละ พอจับผิดพระ นี่แหละคือปัญหาที่ ศรัทธาคือไปเห็นแล้วก็เหมือนกับพระเหมือนนักโทษ คอยจ้องจับผิดในวัดมีของดีเยอะครับ ครับ มีดอกไม้มีโบสถ์ก็สวยพระประธานก็งาม งาม แต่ไปเปิดส้วมดมบอกอุ้ยทำไมส้วมวัดนี้เหม็น ก็ไปดมขี้มันไม่เหม็นได้ยังไง ดอกไม้มีไม่ดม ครับ มี เต็มเลย มีเต็มเลย แต่ส้วมมันก็เหม็นทุกวัดนั่นแหละไม่ใช่วัดศรีดมวงศ์อย่างเดียวอะ อุตส่าห์ไปสร้างเอาไว้หลังเมนแล้วนะ ยังตามไปดมอีก โอ้ยังตามไปอีกอันนี้ เพราะ เป็น นั้น ข้ออุป การ มา อ่านพระวินัยก่อนนี่โยมที่ยังปัญญาไม่พร้อมพื้นฐานไม่มีอย่าเพิ่งไปอ่านพระไตรปิฎกให้อ่านเริ่มต้นที่เล่มที่10เลย ครับจำไว้นะโยมไปดูเล่มที่10 เล่มที่ 10พระวินัยมีกี่เล่ม พระวินัยมี8ครับ พระสูตรมีกี่เล่ม20น่าจะ23เล่มมั้ง ครับ ครับ 20 กว่าเล่ม 23เล่มครับ ครับ แล้วก็พระอภิธรรม โอ้ว่าอภิธรรมเพียบเลย นะฮะก็ที่เหลือคือนับไปบวกไปให้ครบ45เล่มมาโยม ครับ นั่นแหละ พระอภิธรรมนี่เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นพอเราอ่านไปอ่านมาศรัทธามันจะเกิดปัญญามันจะเกิด พอเจอพระวินัยจะมองพระด้วยเมตตาครับคือเราจะมองคนมองพระมองอะไรเราต้องโจทย์พระต้องโจทย์ด้วยเมตตาพระเจ้าทรงบอกบัญญัติไม่ใช่ห้ามไม่โจทย์พระนะ เวลาพระทำผิดเนี่ยห้ามปกปิดด้วยนะครับสมมติว่าพระคุณณรงค์ฤทธิ์ทำผิดใช่ไหมทำไมต้องมาที่ผมด้วยล่ะ เพราะว่าไปนินทาเจ้าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านไม่ฉันข้าวอ๋อเหรอฮะต้องเอาสมมติว่าพระคุณนรสทำผิดนี่พระคุณนิรุตดีกว่านะนอนอยู่เดี๋ยวแกตื่นนะเนี่ยหลับเนี่ยนะแต่ต้องมองด้วยเมตตาครับหวังว่าเราติท่านแล้วจะทำให้เกิดประโยชน์เกื้อกูลแก่ท่านมองด้วยเมตตาพระเจ้าสรรเสริญว่าการติต้องติเพื่อก่อเหมือนชี้บ่อทองคำพระเจ้าเคยพูดไว้นะครับว่าพูดกับพระอานนท์นะอานนท์เราจะทำกับพวกเธอเหมือนช่างหม้อช่างปั้นหม้อที่ดินยังเปียกอยู่จะทุบแล้วทุบอีกนวดแล้วนวดอีกขนาบแล้วขนาบอีกขนาบแล้วขนาบอีกเพราะว่าการคือการปั้นหม้อนี่ครับเขาจะต้องเอาดินเหนียวมาคัดดินเหนียวมาเสร็จแล้วผสมน้ำพอเปียกๆชื้นๆแล้วทุบนวดเพื่อให้ดินมันเนียนครับเวลาจะปั้นหม้อนี่เขาก็เอา
มาขึ้นรูปร่าง โดยเอาผ้าทำเป็นรูปหม้อตัดเย็บเป็นผ้าแล้วทรายใส่ให้เต็มนะแล้วก็มาฉาบแล้วนวดให้ดีนะแล้วก็เททรายออกค่อยดึงออก มันจะได้สวย แต่ถ้าไม่นวดแล้วมันจะล้าวครับ ครับ นี่เป็นข้ออุปมา อุปมาพระเจ้าโกรธใครไหม ไม่โกรธ กับพระเทวทัตพระเจ้าโกรธไหม เมตตา ครับพระพุทธเจ้าทำด้วยเมตตา เมตตา แต่ที่ทำกับภาษาวกนวดแล้วนวดอีกเนี่ยหวังประโยชน์เกื้อกูล ครับ คนที่โดนพระเจ้าตำหนิบ่อยที่สุดก็คือพระอานนท์ อ๋อเหรอครับ อยู่ใกล้ที่สุดเนาะ เพราะอยู่ใกล้ อ๋อทำไม แต่พระอานนท์โกรธพระพุทธเจ้าไหมโอ้ยไม่เอาละงอนไม่มาหาอีกแล้วไม่เป็นพระอานนท์พระอานนท์ก็รู้ว่าพระเจ้าหวังดีใช่ไหม ใช่ ปรารถนาดีพระอานนท์รู้และศรัทธาจะโดนตำหนิโดนว่าโดนยังไงก็ช่างพระอานนท์ก็จะทนเพราะว่าประโยชน์คือพระอานนท์ได้ ไม่ใช่พระเจ้าได้ประโยชน์นะครับ นั่นเนี่ยเวลาโจทย์พระนี่อยู่ด้วยกันตำหนิกันโจทย์กัน ก็เมตตาหวังเกื้อกูล เหมือนแม่ที่ตำหนิลูกด้วยความรักนะลูกกำลังจับเก็บก้อนหินเข้าปากนี่ไหมครับอย่าลูกอย่าทำอย่าลูกอย่าทำลูกยังไร้เดียงสาไม่รู้เรื่องกับจับไม้ที่แหลมมีหนามยัดเข้าปาก เด็กเล็กมันจะเป็นอย่างนั้นแม่ก็ต้องดึงมือออก เด็กก็ร้องไห้แต่แม่ต้องขัดใจเอาโยนทิ้งไปเพราะว่าเป็นห่วงลูกเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็เป็นงั้นพระภิกษุที่อยู่ด้วยกันโจทย์กันตำหนิกันต้องเมตตาถ้าโยมอ่านพระสูตรจบแล้วหลายรอบแล้วจิตมีเมตตามองไปพระมองดูที่พระวินัยว่าเนี่ยพระเจ้าเมตตานะบัญญัติอย่างนี้มองเห็นพระพระอันนี้พระไม่ควรทำพอรู้เสร็จเราต้องไปยื่นมือไปช่วยครับครับไม่ใช่ไปซ้ำแต่ไปช่วยอย่างงานกฐินอย่างเงี้ยคือโยมยื่นมือมาช่วยครับเป็นวินัยของพระแต่โยมก็ต้องควรรู้อะไรถ้าโยมรู้พระวินัยแล้วจะทำให้พระศาสนามั่นคงแต่โยมต้องรู้แล้วต้องมีพื้นฐานทางดีก่อนทางจิตใจให้ดีก่อนอ๋อครับตั้งจิตไว้ด้วยความเมตตามีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งครับท่านไปเรียนกรรมฐานจากพระเจ้าแล้วไปปฏิบัติก็คุยกันอย่างนี้ว่าเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันนี่นะเราจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็อย่ามาคุกคีกันอย่ามาคุยกันแยกกันปฏิบัติภาวนาโยมมาส่งอ้าวพระมาทำไมไม่ทำไงมีพระอยู่องค์เดียวทีละครั้งเดี๋ยวพระออกมาถามว่าท่านทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมไม่พูดไม่คุยกันครับโยมถามว่าโอ้ไม่ใช่ทะเลาะกันหรอกโยมแต่พระต้องปฏิบัติสมณธรรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโยมเป็นหญิงจะปฏิบัติได้ไหมได้พระก็สอนให้เลยครับสอนให้โยมซึ่งมีบารมีบำเพ็ญมาดีครับโยมยายนะแกก็บรรลุเป็นอนาคามีบุคคลคืนนั้นได้อภิญญาด้วยนะโอ้ได้สำเร็จได้ฤทธิ์ด้วยฤทธิ์ด้วยไปดูซิว่าพระเป็นพระอรหันต์กี่รูปครับนั่งมองดูพระไม่สำเร็จทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งอ๋อทำไมโยมแทนที่จะเต็มนี่โอ้ยพระทำไมกระจอกแท้สู้เราไม่ได้เราเป็นหญิงเราเก่งกว่าเป็นอนาคามีแล้วไม่คิดอย่างนั้นครับท่านติดขัดอะไรเนาะที่ท่านไม่บรรลุธรรมมันต้องมีปัญหามีอุปสรรคอ๋อภิกษุองค์นั้นอาพาธเนื่องจากได้อาหารไม่เหมาะสมฉันและโรคมันกำเริบองค์นั้นฉันเค็มไม่ได้องค์นี้ฉันผักดองไม่ได้องค์นั้นฉันอย่างนั้นไม่ได้ก็เลยจัดอาหารให้พอเหมาะองค์นั้นจีวรขาดองค์นั้นหลังคารั่วมันกังวลนั่งหยดปุ๊บเอาฝนตกมาขยับอีกแล้วขยับทางนู้นเอารั่วมาทางนี้ขยับโยมก็ส่งคนมาจัดการให้โยมอนุเคราะห์พระเพราะว่าโยมมีเมตตามองพระเหมือนลูกเหมือนหลานครับเห็นอุ้ยยายแกก็ฐานะดีแล้วก็เป็นอนาคามีด้วยมองพระแล้วก็ทำบุญทุกอย่างเห็นว่าเป็นประโยชน์กับพระจนพระเป็นพระหลานทุกองค์พ่อโยมนะโอ้ครับ
นั่นแหละ นี่ถ้าโยมเราเป็นอย่างนี้ ก็จะเกื้อกูลพระสงฆ์เรามากมายเลย พระศาสนาก็เจริญรุ่งเรือง ครับ แต่ถ้าโยมเข้ามาวัดปุ๊บเอาพระวินัยมากลางวันนี้กูจะจับพระองค์ไหนศึกว่า เดินเข้าวัดเอาวินัยมากลางนะดูสิพระครูดมเงินวัด20 ล้านสร้างโบสถ์ไปเนี่ยมันไปที่ไหนหมดคอยจับกอบออกไปมั่งไหมคอยจ้องจับผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเป็นยังไงครับโยมที่หันหน้าเข้าวัดแล้วมาดูพระวินัยแล้วมาจ้องจับผิดเจริญสมถะก็ไม่ก้าวหน้าเจริญวิปัสสนาก็ไม่ไปครับอ้าวทำไมล่ะอุปมาอย่างนี้ครับถ้าคนที่จะปฏิบัติวิปัสสนาต้องกำจัดนิวรณ์ก่อนเอาแล้วมาตำหนิพระครูอุดมนี่มันนิวรณ์ตรงไหนอ่ะถ้าหากว่ามีจิตใจตำหนิต้องตำหนิด้วยเมตตาครับหวังเมตตาพระครูการทำบัญชีต้องทำอย่างนี้นะครับเหมาะสมอันนี้ไม่ควรอันนี้ควรพระไม่ได้กินบัญชีมาต้องหาสำนักพุทธหรือคณะญาติโยมต้องหาคนมาช่วยคนเก่งที่เขาเป็นครูเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ดีไม่ใช่ไปตามจับท่านไม่ตามจับก็ต้องมาแนะนำเมตตาครับต้องยื่นมือมาช่วยเดี๋ยวโยมบัญชีเดี๋ยวโยมทำเองโยมท่านจ่ายอะไรก็บอกมานี่รับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่บอกอะไรมาก็ทำบัญชีโยมทำให้เองครับพระก็มีกำลังใจนั่นแหละศาสนาเราก็เจริญรุ่งเรืองครับผมเนี่ยเพราะนั้นถ้าเรามองเมตตาถ้าเราไปเพ่งโทษปุ๊บนี่ปิดกั้นทั้งสมถะปิดกั้นทั้งวิปัสสนาไม่เจริญไม่ต้องว่าแต่คนหรอกครับแค่พระครูเดินไปเหยียบตอนี่นะครับครับไปนั่งภาวนามึงกูเจ็บมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปเอามึงออกพอนั่งไปปั๊บโอ้ยแม่นั่งภาวนานี่คิดว่าจะใจสงบไหมล่ะไม่สงบแค่ต่อไม้นะนั่นแหละอันนี้คนชัดๆพระแท้ๆนี่ไม่ยิ่งหนักเลยนะครับครับแปลว่าจิตใจก็มีแต่บาปอยู่ตลอดครับเพราะฉะนั้นปิดกั้นมรรคผลต่างๆหมดครับเพราะเมตตาเป็นเหตุใกล้สมาธิเป็นเหตุใกล้ของสมถะเป็นเหตุใกล้วิปัสสนาอุปมาเหมือนกับฤดูฝนย่างเข้าสู่เดือน11นี่ครับมันสู่เดือน10ฝนตกแต่ก่อนฤดูแล้งนี่ครับโยนก้นบุหรี่ลงใส่ในป่าหญ้าไฟป่าลุกพึบเลยนะครับตอนนี้โยนลงไปเป็นไงครับเป็นยังไงดับหมดเลยโยนก้นบุหรี่เข้าไปโดนดุ้นฟืนไปดุ้นฟืนก็ยังดับครับเพราะความชื้นในอากาศเยอะหญ้าก็เขียวดินก็เปียกหญ้าก็ชื้นโยนไม้ขีดโยนขีดกี่ก้านโยนไปเป็นกำดับหมดทุกก้านเลยครับถ้าจิตมีเมตตานะครับมันมหากุศลก็เกิดเหมือนฤดูฝนต้นไม้ต้นหญ้าก็งอกงามจิตเมตตาเกิดขึ้นกุศลต่างๆเกิดขึ้นกุศลมันก็ชโลมจิตให้ชุ่มฉ่ำสมถะก็เจริญวิปัสสนาก็เจริญไฟที่มันจะเผามันก็เผาไม่ได้ครับอันนี้สงเกิดทันทีเลย11ประการคนได้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของอมนุษย์เทวดาคุ้มครองยาพิษสัตว์ตาวุธไฟทำไม่ได้สมาธิเกิดเร็วสีหน้าย่อมผ่องใสเวลาตายก็ไม่หลงตายแล้วนู่นสุคติเป็นที่ไปถึงพรหมโลกนะครับเพราะฉะนั้นการที่โยมมาเนี่ยโยมถ้าโยมทำด้วยจิตเมตตาเนี่ยครับการให้ทานเนี่ยต้องให้ทานแบบหลายแบบนะครับครับถ้าให้ทานแก่คนที่ต่ำต้อยด้อยกว่าต้องให้จิตด้วยเมตตาให้เอาอย่างเช่นเราข้าวให้หมาเนี่ยเราไม่ต้องไปยกมือไหว้มันครับมีคนเอายกมือไหว้ด้วยเหรอก็ให้ด้วยเมตตาไงหมามันหิวมาเราเข้าใส่ถาดใส่จานให้มันกินซะกินนะกินให้อิ่มนั่นให้ด้วยเมตตาแต่ให้กับครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลธรรมต้องให้ด้วยความเคารพครับให้ด้วยความนอบน้อมครับชาวต่างประเทศนี่เขางงนะอาจารย์เขาบอกมีประเทศเดียวในโลกให้ของแล้วยังต้องไหว้คนที่เราให้ต้องไหว้คนที่เราให้อีกเขาบอกฝรั่งไม่เคยเห็นไงบ้านเขาไม่มีหรอกแม้แต่ให้กันยังไม่มีเลยจริงไหมโยมแต่เมืองไทยเนี่ยเห็นพระเดินมาถือบาตรภาชนะกลมๆโยมก็ถือผักขันข้าวอาหารยกมือท่วมหัวด้วยความเคารพนอบน้อมเวลาจะใส่ก็น้อมตัว
ใส่เสร็จยกมือไหว้ฝรั่งเห็นบอกอุ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นในโลก คือ ไม่เคยเห็น ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ที่ ครับ พูดถึงอ่ะ นี่แหละก็คือครับบุญประเทศไทยมีบุญเยอะครับ ยังไง คนบุญเกิดเยอะพระอาจารย์นะครับ ครับ ดูพายุแต่ละลูกเนี่ยเข้าเวียดนาม เข้าญี่ปุ่นเข้าจีนเข้าไต้หวันเข้าถล่มแล้วถล่มอีกเวียดนามฟิลิปปินส์โดนบ่อยนะครับถล่ม เพราะ พอมาถึงประเทศไทยปุ๊บมันก็อ่อนกำลังโดนไปdepression อืม แล้วก็ทำให้เป็นงั้น เพราะว่าใน แต่ว่า ระหว่างประ พระ เท อา ศ จารย์บุเรียนเนี่ยจบอุตุนิยมวิทยามา เพราะว่าระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวกับประเทศเวียดนามมันมีภูเขาเทือกเขาหนึ่งเขาเรียกเทือกเขาอันนำ ครับ เทือกเขาอันนำเนี่ยสูงประมาณ 2,000 กว่าเมตร อืม เวลาฝนมาปุ๊บกระแทกปุ๊บมันจะอ่อนกำลังลง อ๋อครับครับ มันเป็นกำแพงกั้นพอเป็นกำแพงกั้นปุ๊บทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันไม่มาทางอ่าวไทย เพราะทำไมไม่มาทางอ่าวไทยเพราะว่าบุญของคนไทยรักษา อืม พระอาจารย์ทอร์นาโดมันเกิดที่อเมริกา เพราะคนอเมริกานี่ จิตใจเพ่งโทษเดี๋ยวก่อสงครามทางนู้นเดี๋ยวค้าอาวุธ โอ้ ผลิตอาวุธขึ้นมา เออ ข่มคนนู้นข่มคนนี้ ผลปรากฏเป็นยังไง ครับ เพราะเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดเฮอริเคนขึ้นมาไฟป่าก็ไหม้ อืม แถวรัฐฟลอริดาไฟป่าเขาไหม้ทั้งเมืองเลยนะไม่ใช่ไม่ธรรมดา ฮะ เนี่ยพายุเฮอริเคนขึ้นมาพัดลบ10 ล้อลอยขึ้นบนฟ้าเลย โอ้โหนี่แปลว่าไปเห็นมาที่อเมริกามาแล้วสิ คือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปไหนครับนั่งอยู่กับที่มันเห็นทั่วโลกสมัยใหม่ อ๋อใช่ใช่ เอ ใช่ อ อ๋อแปลว่าประเทศเหล่านั้นนี่พื้นฐานจิตใจของคนก็สำคัญ ถ้าหา มัน ก มีผล ว่าคนที่มีจิตเพ่งโทษต่อกันบาปกุศลจะเผาผลาญ อืม เผาผลาญครับ เผาผลาญทำไมถ้าคนสอนกันอย่างหลักสูตรของเขมรนี่ครับ ครับ พูดถึงเขมรได้ไหม โอ้ยผมต้องการให้พูดอยู่แล้ว เขมรนี่เขาเรียกคนไทยว่า เดี๋ยว เสียม เดี๋ยวมีเขมรมานั่งอยู่นี่เปล่ายกมือหน่อย ไม่มีนะ ดีแล้วจะได้ไม่โดน เขมรนี่เขาเรียกคนไทยว่าเสียม เฮ้ยเสียมขุดดินเนี่ยนะครับ แปลว่าแหลม ถ้าเสียมบ้านเราเรียกว่าอันมันแหลมไว้ทิ่มเขมร เสียมนี่คือภาษาที่เขาเรียก ภาษาเรียก ประเทศเรา ประเทศคนเราก็หมายถึงของแหลมๆไว้สับหน่อไม้ อ๋อ แล้วก็หันไปทิ่มเขมร เสียมดี เขาเรียกเสียม เพิ่งจะได้สับใหม่ ไม่ต้องไปโกรธเขานะเขาเรียกเสียมหมายถึงอันของแหลม ครับยังไงต่อ ๆแล้วหลักสูตรการเรียนเนี่ยเขาก็ร่างหลักสูตรขึ้นมาการเรียนสอนให้เขาเกลียดคนไทยเกลียดเสียมนี่นะครับเกลียดบ่อยๆตั้งแต่เด็กอนุบาลมาจนประถมมัธยม หลักสูตรเขาร่างหลักสูตรการเรียนนะ อ๋อเขาร่างหลักสูตรให้เกลียดประเทศเรา เพราะนั้นคนเขมรเขาจึงรู้สึกว่าไม่พอใจ เพราะว่าถูกเสี่ยมสอนมาตลอด จิตใจที่เพ่งโทษพยาบาท ก็ทำให้ประเทศนั้นพัฒนาไปไม่ได้ครับ เพราะคุณธรรมจะทำไม่มีการแบ่งกัน ไม่มีความเอื้อเฟื้อต่อกัน เห็นและเพ่งโทษจับผิด พอนานๆเข้าสังคมโลกก็รังเกียจ ครับ การไปอยู่ก็ฝืดเคืองเพราะแตกต่างจากประเทศไทยเห็นไหมเขมรน้ำท่วมใครไปช่วยมั่ง ไม่มี ไม่มีประเทศไทยเห็นไหมน้ำท่วมเนี่ย โอ้โหท่วมนิดเดียวไปกันทั้งหมู่บ้าน ช่วยกัน ไปกันทั้ง เต็ม หมู่ ไปหม บ้า ด นเลย โอ้ ไปกันทั้งหมู่บ้านมาเขาเดี๋ยวคนนั้นเอาข้าวไปให้คนนี้เอาน้ำท่วมเนี่ยผมที่วัดผมปลูกมะละกอเยอะครับ กลอย โยมมาช่วยปลูกมะละกอปลูกพริก อ๋อ น้ำท่วม มะละกอ ก็ไปโยมไปตำส้มตำเลี้ยง อืม เราไม่ต้องเอาของที่เรามี เราไม่มีเงินแต่เรามีมะละกอ ครับ ไปตำส้มตำเลี้ยงหมดไปทีละ2 กระสอบ3 กระสอบ ครับ ไปเลี้ยง ไม่มีใครเกลียดสักคนหนึ่งเอาไปเลี้ยงส้มตำเขาน่ะ โอ้ชอบสิ โอ้ยทำไมเอาของกระจอกมาไม่มีใครว่าเลย โอ้ยพอดีกำลังหิวอยู่พอดี ครับ นั่นแหละ น้ำใจ แต่ที่มันมากกว่าก็คือน้ำใจที่เรามีให้กัน อืม แล้วก็ความรุนแรงเนี่ยเทียบกับประเทศอื่นของเราน้อยกว่าทุกประเทศครับ ก็เพราะน้ำใจหรือจิตใจของคน เพราะ ไทย จิตใจ เรา ของคนไทยทำบุญนี่แหละถึงฤดูกาลนี้บุญมันรักษาออกพรรษาทุกคนใจบุญอ้าวฉันจะทำบุญกฐินไปวัดนี้ เดี๋ยวไปวัดศรีอุดมวงศ์แล้วก็วัดอื่นต่อไปยังมีไปอีกหลายวัดบางคนมา7 วัดบางคน10 วัดนู่นครับ ครับ เห็นไหมนะ อืม เนี่ยบุญกุศลมันกระจายไปทั่วประเทศทำให้ภัยธรรมชาติตอนนี้เห็นไหมภาคเหนือนี่พายุหนีไปแล้วเพราะบุญกุศลเกิดมัน
พายุลงปากใต้แล้วครับตอนนี้ เรื่องแบบนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าหรือว่ามันยังไงอาจารย์ เชื่อได้ไหม เชื่อได้ครับ จะทำยังไงให้ญาติโยมมองเห็นให้ชัดๆกว่านี้หน่อย เอาอย่างนี้ครับ ครับ ของที่พระอาจารย์เชื่อไหมว่าใน ไม่เชื่อครับ ในบรรยากาศเนี่ยมันมีเสียงมีภาพปรากฏเต็มไปหมดเลยที่ เสียง ยังไม่เห็น หมายถึงว่ามี เสียงวิทยุ อ๋อ เสียงโทรศัพท์ เสียงอินเทอร์เน็ต เสียงโทรทัศน์ที่ปรากฏอยู่ในนี้ อ่า มีเยอะใช่ไหม อันนี้รู้โดยทั่วกันแล้วมันมีคลื่นกระแส มัน ไฟ มี ฟ้าพวกนี้อยู่ แล้วจานตามองเห็นไหมโทรทัศน์ถ้าเราไม่เปิดจอเห็นไหม มองไม่เห็น ไม่เห็นเสียงหูก็ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน และ แต่ ของ มันมี ที่ไม่ อยู่ ของที่มีเสียงอยู่และอยู่ออกไปที่ดาวดวงอื่น ที่เรามองไม่เห็นยังมีอีกเยอะไหม มีครับ อันนี้เราไม่มีทิพจักษุบางอย่างมันตามันมีอยู่5อย่างครับ หนึ่ง 1. มังสาจักษุพระอาจารย์ก็จะเห็นในสิ่งที่แสงตาที่เห็นต้องมีแสงมีสีมีจักษุดีประสาทตาดีจึงเห็น ตาเนื้อ ตาเนื้อแล้วมังสาจักษุ ตาเราเนี่ยเขาเรียกมังสาจักษุเอาตาที่สอง ต่อไปทิพจักษุ เป็นยังไงอันเนี้ย ทิพตาที่ตาทิพตาทิพนี่จะเห็นเฉพาะของที่เป็นทิพ ครับ อย่างคนที่ได้อภิญญาได้อภิญญาแล้วก็สามารถมีตาทิพมองเห็น เช่น เห็นผีเห็นเทวดา แล้วตาทิพย์มันอยู่ตรงไหนของร่างกายอ่ะ เอาตาทิพมันต้องเจริญสมถะภาวนาครับ อ๋อ ข ถึง ยั จะ น เกิ เดิ ด นจงกรมขยันนั่งภาวนา พระอาจารย์ทำไปเรื่อยถ้าไม่ตายก่อนก็จะเห็นก่อนครับ สงสัยตายกันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ไม่เป็นไรแต่พระอรหันต์อย่างเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีครับ มี พระอรหันต์หลายพระสาวกมี เยอะ อย่างนี้ ครับตาที่สาม ตาที่สามสมันตจักษุ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือมีเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสาวกไม่มี อ๋อเป็นยังไง อย่างพระมีคนมาประชุมในที่ประชุม1,000 คน10,000 คน100,000 คนพระพุทธเจ้าหรือคนนี้ทำบุญอะไรมาบ้าง เมื่อชาติปางก่อนเขาทำบาปอะไรมาทำบุญอะไรมา ฮะ แล้วพระเจ้าควรแสดงธรรมบทไหนพระเจ้าแสดงธรรมแล้วเป็นประโยชน์กับเขาไงคน100,000 คนนั่งใกล้เทวดามาทั้งหมดพระเจ้ารู้หมดเลยว่าเขาทำบุญอะไรมามั่ง เพราะสมันตจักษุ เพราะสมันตจักษุ โอ้ครับ เป็นตาวิเศษ เฉพาะพระพุทธเจ้า นี่ขนาดตาที่สามยังขนาดนี้แล้วเอาตาที่สี่ที่ขนาดไหน ตาที่สี่ปัญญาจักษุ ยังสูงกว่าสมันตะอีกเหรอ เอาปัญญาจักษุนี่ครับปัญญานี่บางอย่างพระอาจารย์นี่มองตาก็ไม่รู้นะครับ ใช่ แต่เหตุผลจะปรากฏบางคนนี่มีตาเนี่ยตาก็ดีหูก็ดีแต่ว่าเหตุผลนี่ครับ เหตุผลต้องอาศัย ปัญญา อาศัยปัญญา อ๋อ คนจะรู้กันว่าใครโง่ใครฉลาดนี่ครับนั่งนิ่งๆไม่มีใครรู้ว่าเราโง่หรือเราฉลาดนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นโยมนั่งนิ่งๆนี่บางคนนี่จบปริญญามานะครับที่นี่ โอ้นี่ จ จ บบ ปริญญาตรีมี ความ โท รู้กัน มี ทั้งนั้น เอก เนี่ย มี เออ เป็นด็อกเตอร์มี ครับ แต่เขาไม่พูดเราก็ไม่รู้ว่าเขาโง่หรือเขาฉลาด ครับ บางทีโยมชาวบ้านเราก็ฉลาดอย่างชาวบ้านเรานะ ฮะยังไง เอ้าให้ด็อกเตอร์ไปดำนาสู้ยายไม่ได้นะ ใช่จริง ๆ ด้วยเนาะจริงพูดอีกก็ถูกอิดนะฮะ นั่นแหละคือแต่ละคนมีความรู้มีความสามารถไม่เหมือนกัน ครับ นะ เอาแล้วมาเกี่ยวอะไรกับปัญญาจักษุอ่ะ ปัญญาจักษุของพระสาวกก็มีระดับหนึ่งของเด็กอนุบาลก็อย่างหนึ่งแต่ของระดับพระสาวกพระอรหันต์พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากกว่าใครในจักรวาลไม่ใช่ในโลกนะ อ๋อครับปัญญาจักษุเอ้าสุดท้ายแล้วพุทธจักษุ อันนี้น่าจะเป็นเฉพาะของพระพุทธเจ้าแน่ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นยังไงลักษณะอาจารย์ พระพุทธเจ้ามีความรู้มากมาย รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่าง แต่ที่มาสอนเราเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ผมจำอุปมาได้แล้ว จำเป็นต้องรู้ พุทธเจ้าอุปมาเหมือนป่าประดู่เนาะอาจารย์นะครับ เหมือนใบไม้ในป่ามีเยอะ แต่ที่พระเจ้านำมาให้ดูเนี่ยกำมือหนึ่ง กำมือเดียว ครับ เนี่ยทุกวันที่เราเรียนอยู่ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าแค่กำมือเดียวนะ ก็เป็นไปเพื่อ ทั้งๆที่ ความดับ ค ทุก วาม ข์ครับ รู้เนี่ยมีมากมายเหมือนใบไม้ใน คือ ป่า
มันดับทุกข์ในปัจจุบันนี้ ดับทุกข์ในโลกหน้า ดับทุกข์ในอย่างยิ่ง ครับ ดับทุกข์ในโลกนี้ เช่นพระเจ้าสอน ดับทุกข์ในโลกนี้นะ แกต้องเลิกนะเลิกทำอบายมุขอย่าไปเล่นการพนันอย่าไปเที่ยวการดูการละเล่น อย่าไปคบคนชั่วเป็นมิตรพระเจ้าสอนให้ละอบายมุขก็คือดับทุกข์ในปัจจุบัน อย่าไปทำบ่อนการพนันแถวชายแดนนะครับ อย่าไปฮุบเขากระโดงนะใช่ป่ะเนี่ยไม่เกี่ยวมั้งใช่ด้วยป่ะ ครับ เออ นั่นแหละโลภอยากได้ของเขาเงี้ยมันไปก่อทุกข์ในอนาคตพยาบาทปองร้ายเขาเบียดเบียนเขาทุกข์ในอนาคตถ้าเจริญสมถาวิปัสสนามันก็ดับทุกข์ระยะยาวเพราะเจ้าสอนไปดับทุกข์ในพระไตรปิฎกมีครับ เอาแล้วอย่างวัดวาอารามครูบาอาจารย์เราอย่างวัดศรีอุดมวงศ์เป็นต้นอย่างเงี้ยพำพาญาติโยมทำคุณอย่างเงี้ยเป็นยังไง ดับทุกข์ในนรกเลยครับ ดับทุกข์ไม่ต้องไปลงนรก โอ้ยนี่มาให้ทานเขาไม่เอาหรอกโยมพระบาลเขาไม่คัดเลยเนี่ยยาย อ่ะ ก่อนตายยายไปทำอะไรมา ครับ ไปฟังธรรมซอดแจ้งมา อืม ครับ แล้วได้รู้อะไรบ้างรู้หมดทุกอย่างนั่นแหละพระสอนอะไรรู้หมด สอนว่าไงบอกลืมจำไม่ได้ พระแต่ลงเทศดี ก็โยมเขามีจักษุไงเฉพาะตน คือบางทีเขารู้แต่เขาอธิบายไม่ได้ บางคนไม่มีทักษะในการสอน เหมือนกับพระปัจเจกโพนะฮะอาจารย์นะพระพระปัจเจกพระเจ้าท่านเก่งนะท่านฉลาดนะแต่สอนไม่ได้ไง คือไม่ใช่สอนธรรมดาท่านไม่มีใจคือท่านสอนได้นะครับ แต่ว่าที่ท่านไม่สอนเพราะใจท่านน้อมไปเพื่อความสงบถามท่านตอบได้ทุกอย่างนั่นแหละถามอะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลแต่ท่านไม่ประกาศ เพราะว่าท่านไม่อยากไปคุกคีกับญาติโยมสังคม อยากจะอยู่แบบอยากจะอยู่อย่างสงบแต่ถ้าถามท่านก็มีกรุณาตอบให้ท่านโยมทำบุญแบบนี้กับท่านได้บุญมากไหมถามคำตอบคำถามคำตอบถ้าไม่ถามท่านก็ไม่ตอบครับท่านรู้ครับท่านรู้แต่ว่าท่านไม่มาประกาศพระศาสนาท่านไม่ประกาศเพราะฉะนั้นอย่างญาติโยมเรานี่ก็เหมือนกันบางคนก็ใจก็ไม่น้อมครับจบด็อกเตอร์มากูไม่ไปสอนผมไม่อยากเป็นครูกูจะไปทำเศรษฐกิจพอเพียงขุดสระปลูกผักปลูกเห็ดทำอะไรไปอยู่เพียงอยู่พอกินเพื่อดำรงชีวิตจะได้เอาชีวิตไปได้เดินจงกรมภาวนาเอาไปบำรุงวัดวาอารามศาสนาครับถึงก็เรียนสูงเขาก็ไม่ทะเยอทะยานมากเพราะว่าเขาต้องการแค่พออยู่พอกินเดี๋ยวกูก็ตายจากหมดทุกอย่างแล้วครับบางคนไปหาเงินสร้างบ้านครับสร้างบ้านหรูๆนะครับตอนที่กำลังสร้างบ้านเนี่ยผ่อนส่งบ้านนะครับโอ้โหสร้างบ้านราคา10 ล้านหาเงินผ่อนรถก็รู้ผ่อนไปผ่อนมากว่าจะได้กลับมาบ้านก็เดินไม่ไหวนอนป่วยติดเตียงตอนนี้ไปไหนไม่ได้อันนี้คือความแตกต่างครับบางคนสร้างบ้านสร้างง่ายครับยังไงฮะสร้างง่ายเพราะเขาทำบุญไว้เคยสร้างโบสถ์สร้างวิหารไหมไว้ใช่ไหมเกิดมาอุแวแม่สร้างบ้านไว้คอยแล้วมีรถเคยสั่งสมบุญมาแต่อดีตสั่งสมบุญมาพอเกิดมาปุ๊บมันมีบ้านมีทรัพย์สมบัติมีข้าวมีของอยากจะได้อะไรก็มีอยากจะกินอะไรก็มีให้กินเพราะบุญเก่าเขาสะสมมาเห็นไหมเวลาเขาไปงานศพนี่ครับเขาไปก็ผมได้ยินบ่อยขอให้ไปเกิดบ้านเศรษฐีมหาเศรษฐีนี้บ้านคนจนคนยากอย่ามาเกิดเด้อว่ากันนะมันไม่เป็นไปตามที่คำสั่งคำสาปหรอกครับแล้วเป็นไปเพราะอะไรตามบุญวาสนาเราไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้อย่างคุณยายที่มาให้ทานเนี่ยอย่าไปดูหมิ่นว่าทานน้อยนะครับครับพระอาจารย์ผมอุปมาอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ายายมีเงินอยู่100เนี่ยทำ50 บาทน้อยไหมโอ้โหมันแทบจะหมดตัวมันน้อยได้ยังไงล่ะครับครึ่งหนึ่งเลยนะครับใช่ครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยนะนั่นแหละอีกคนหนึ่งมี1,000,000มาทำ10,000อ่ะน้อยไหมนิดเดียวนั่นแหละเพราะนั้นเราอย่าไปคิดเวลาทำบุญอย่าเอาปริมาณมาเป็นตัววัดใช่ไหมพี่ครับเวลาบางทีผมไม่พอใจอย่างหนึ่งเวลาที่โยมมาทำบุญโยมมีน้อยโยมก็ทำได้แค่นี้นะไม่อาจหารไม่แก้วกล้า
อืม โยมต้องพูดแบบอาหารกล้าๆเลยเนี่ยวันนี้โยมช่วยท่านนะเต็มที่เลยของโยมเท่าไหร่20 บาท เออ นี่เต็มที่แล้ว ครับ เต็มที่เต็มใจ อืม 20 บาท ครับ ไม่น้อยครับ ครับ เนี่ยผมได้เงินคนแก่มาหลายปีแล้วนะครับ เงินคนแก่ไปเอายังไงไปขอเขาเหรอ ไม่ใช่หรอก ผมไปเจอที่ไหนมีแต่ยายแก่ๆมาทำบุญครับ อ๋อเงินคนแก่ แต่ที่นี่คนรวยๆทั้งนั้นน่ะเนี่ย ไม่สาธุให้ตัวเองอย่างเนี้ย คนที่จะทำบุญได้จะต้องประกอบด้วยอย่างนี้ครับพระอาจารย์หนึ่งมีศรัทธา ศรัทธา แต่ถ้ามีศรัทธามีน้อยก็ทำได้ มีมากก็ทำเยอะ อ๋อครับ แต่ถ้าไม่มีศรัทธานะมีมากก็ไม่ทำ อืม พระบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน ครับ ข้าวก็เต็มยุ้งเต็มฉางหุงข้าวก็ไม่เผื่อพระเลย บิณฑบาตผ่านหน้าบ้านมา10 ปีไม่เคยใส่บาตรสักทีหนึ่ง อ่าครับ เพราะอะไรไม่มีศรัทธา อ๋อตัวศรัทธานี่สำคัญ ครับมีทรัพย์ก็เหมือนไม่มี เหมือนมีบ่อน้ำอยู่ท่ามกลางป่ากลางดงไม่มีประโยชน์ อืม แต่คนที่มีทรัพย์น้อยบ่อเหมือนมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่กลางชุมชน เหมือนกับมีโอ่งน้ำอยู่ที่ มีองค์น้ำไว้คนนู้นก็ได้ใช้คนนี้ก็แบ่งปันกัน เออ เกื้อกูลกันเหมือนกับคุณยายที่มานี่แหละ ครับ มีน้อยแต่มีน้ำใจ มีศรัทธา ครับ ทำได้บ่อยๆทำได้เรื่อย อืม ๆ เห็นคนที่มาลงทานเนี่ยครับมาตั้งลงทานครับเหมือน ฮะ เขาก็ทำนะเขาเอาทรัพย์ของตัวเองมาทำ ใช่ แล้วก็มาได้ทำได้ทุกปีทำปีที่แล้วก็ทำปีนี้ก็ทำอีกเดี๋ยวงานหน้าก็ทำอีกทำบ่อยๆทำเรื่อยๆมันก็มีบทสักทีหนึ่ง อืม ไอ้คนมาเอาก็มาเอาทุกปี เขาก็ไม่เคยมาทำ แล้วไม่ได้เอาธรรมดานะหอบไปด้วยนะ ห่อไปด้วย โอ้แล้ว บาง พวก คนนี่ฉันต้องเอาไปเผื่อแม่ เผื่อยาย เผื่อลูก เผื่อหมาเผื่อหมูอีก เอออืม เอารถปิกอัพมาใส่เลย เอากระสอบมาเลยเอาเข่งมาด้วยหม้อมาเลยมาเตรียมโรงทานที่ไหนไปกวาดหมดเลย แปลว่าวัดป่าสะพานสองโดนบ่อย ไม่ใช่ที่วัดป่าในโลกโซเชียลเขาแชร์ครับ อ๋อเหรอ พระกำลังฉันอยู่เดี๋ยวโยมพระฉันก่อน เออ มาถึงเอาที่พระกำลังฉันอยู่ ครับ ขนาดนั้นนะครับ แย่งเลยนะ เลี้ยงเลย โอ้โหวัดศรีอุดมวงศ์นี่มีบ้างไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีนะ ถ้ามีนี่สงสัยคงจะน่าดูเลยแหละนะเพราะว่าวัดนี้เจ้าอาวาสดุเขาว่างั้นนะไม่รู้ดุยังไงพอบอกว่าเจ้าอาวาสดุนี่เงียบเชียวนะ ไม่ที่เจ้าวาดดุนี่ท่านก็เขาเรียกว่าเป็นพระที่ไม่อยากให้โยมน่ะบาปอกุศลเกิดขึ้น อ๋อก็ แต่ เลย โยมลงนรกต่อหน้าต่อตาทำไม่ได้ อ๋อก็เลยจำจี้จำชัย ใช่เป็นห่วงโยม อ๋อครับ โยมเขาเป็นอุปถัมภ์วัดศรีอุดมวงศ์ถ้าไม่มีโยมพวกนี้นะวัดศรีอุดมวงศ์บทไม่เสร็จหรอก อืม บทเสร็จเพราะคนเหล่านี้แหละ ครับ ท่านก็เลยเป็นห่วงโยมที่อุปถัมภ์ค้ำชู ตั้งแต่สร้างวัดขึ้นมาสร้างโบสถ์มาเนี่ย อืม เป็นห่วงโยมว่าโอ้โยมทำบุญเยอะแยะแล้วจะมาทำบาปทำไม เออ พอแล้ว พอแล้วมานั่งสมาธิเดินจงกรมมาสวดมนต์เถอะ นั่นแหละ อืม นี่ท่านเป็นห่วงก็เลยตะคอกตะหวาดหน่อยนึง ครับ ด้วยใจที่ เขา เม เรียก ต ว่า ตา ใจที่เมตตาค เม รับ ตตา อืม เหมือนขนาบแล้วขนาบอีกเดี๋ยวครับ อ๋อน วดแล้วนวดอีก ครับ นั่นน่ะ ฮะแต่บางคนก็นวดไปนวดมาขาหักก็มี อันนั้นก็นวดเกินครับ โอ้ขออภัยนะโยมโดนใครบ้างก็ไม่รู้ล้อเล่นนะโยมนะกลับมาเถอะ เพราะนั้นเวลาโยมจะไปน้อยใจโดนพระว่าโยมก็อย่าไปน้อยใจ ช่วยให้กำลังใจโยมหน่อยที่โยมบางคนเขาน้อยใจอยู่เนี่ยพระอาจารย์ ไม่บางทีบางทีก็ต้องพูดกันบอกกันเตือนกัน อืม โยมถ้าเอาพกความน้อยใจแล้วใครบอกเตือนไม่ได้คนนั้นไม่เจริญนะครับ เอ้า ผมอยู่ครูบาอาจารย์ เดี๋ยว ครูบาอาจารย์ดู เดี๋ยวนี่ไปซ้ำเติมโยมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ครูบาอาจารย์ผมอยู่ครูบาอาจารย์ดุครับ ก็อาจารย์พระอาจารย์บูเรียนเป็นพระไม่ใช่เป็นโยมนี่ เพราะว่าครูบาอาจารย์ดุผมก็คิดว่าครูบาอาจารย์เขารักเมตตาเรา
ผมได้ดีเนี่ยเพราะครูบาอาจารย์สั่งสอนอบรมมาดุเราตะคอกเราออกนอกลูกนอกทางไม่ได้ เพราะฉะนั้นโยมก็เหมือนกันเมื่อโดนดุโดนว่าโยมอย่าไปน้อยใจกลับมา เอหิจงมา กลับมา ฮะ อย่าไปโกรธเคืองท่านแล้วกลับมาที่วัดศรีอุดมวัดของพวกเราทุกคน ครับ ไม่ใช่ของพระครูอุดมองค์เดียวหรอก ให้ระลึกนึกถึงที่ผ่านมาเนาะอาจารย์นะ พวกเราของวัดพวกเราทุกคน โอ้โหร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันมาได้ ใช่ ถึงขนาดนี้แล้ว แล้วจะได้คุยอวดลูกหลานว่าโอ้ยนี่บทงามๆเนี่ยฝีมือยายฝีมือแม่ ครับ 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 คุยอวดได้เลย อุปมาเหมือนกับว่าขึ้นเรือลำเดียวกันมาแล้ว ครับ จะกระโดดลงกลางน้ำกลางทะเลเนี่ย ไม่ ไม่ ควร ควรเลยใช่ไหม ไม่ควรครับ นะโยมเนาะ นั่นแหละ นะเดี๋ยวไม่เป็นไรอาจารย์พระครูจะเอาเรือไปรับกลับ พูดถึงใครวะเนี่ย ไม่รู้สิ เอาบางคน ฮะ ชอบโซเชียลนะครับ เจอ ครับ พระก็ด่า ฮะ ด่าคอมเมนต์ด่าเลยนะ ใช่ไอ้การเขียนคอมเมนต์ในโซเชียลแล้วด่ากันเนี่ยพระอาจารย์ตรงนี้มันเป็นบุญหรือเป็นบาปหรือยังไงหรือมัน คืออย่างนี้ครับ มีผลยังไงไหนอาจารย์ลองเล่า เอางี้ ให้ฟั แล้วกันถ้าเจอโลกโซเชียลนะถ้าเจอเรื่องที่ไม่ดี ถ้าเราไปคอมเมนต์ถ้อยคำลงไป ไม่ว่าจะว่าใครก็ตามนะครับ ถ้าไปเจอคนที่มีศีลมีธรรมนะครับ โอ้ จะมีโทษทั้งหมด10ประการ อะไรบ้าง 1. ถึงต้องด้วยความเสื่อมจากลาภยศสรรเสริญที่ตนมีอยู่ก็จะเสื่อมลงไป อืม 2. เจ็บป่วยอย่างหนัก หาสาเหตุไม่ได้จู่ๆบางทีไส้ติ่งแตก โอ้ครับ หรืออาจจะเป็นโรคเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้ปวดตรงนู้นปวดนี้โรคภัยไข้เจ็บมาลุมล้อม เนื้องอก อะไรอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นมาครับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน 3 แล้วก็มีจิตอันฟุ้งซ่าน ไม่สงบ นั่งสมาธิเพราะวันหนึ่งไปดูโซเชียลอีกคนนี้มันน่าด่าอีกคนนี้บางคนด่าเชี่ยวชาญด่าชำนาญด่าหักโหมด่าเลื้อรังประกวดด่าอันดับ 1 มียายหนึ่งอยู่ที่จังหวัดหนึ่งเขาด่าครับเขาประกวดการด่าประชันกันครับ อืม แกด่าไป3 ชั่วโมงครับ ถือไม้ด่าไม่ซ้ำคำเลย อืม เขาไปสัมภาษณ์ทำไมคุณด่าเก่งขนาดนั้นโอ้ยฉันด่าผัวทุกวัน ชำนาญ ครับ เกิดเป็นวสีแล้ว เชี่ยวชาญ โอ้โห สามารถด่าย้อนหลังได้ พระอาจารย์บุเรนเลยจัดเวทีให้แข่งกัน จัดด้วยเก๊กการด่าอย่างนี้น่ะถ้าเราไปด่าเนี่ยครับ ด่าจิตพวกนี้จิตจะฟุ้งซ่านจิตใจไม่สงบ เพราะ อ มัน ยู่เครียดวันหนึ่งเรื่อง เพราะข้างในมันขุ่นอยู่แล้วใช่ไหม มันเข้มข้นครับอกุศลเข้มข้น อ๋อ หนาแน่น การด่า พวกนี้เวลาเกลียดใครก็เกลียดเข้ากระดูกดำโกรธ ครับ โกรธง่ายเกลียดเก่งทำไมถึงโกรธบ่อยโกรธง่ายด่าเก่ง เพราะเขาชำนาญในการโกรธชำนาญในการด่า นั่งท่าไหนก็โกรธได้ นั่งท่าไหนก็ด่าได้ ไม่ต้องขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ฉันจะด่าแกแล้วนะ ไม่ต้องใช่ไหม ไม่คล่องครับด่าได้ทุกท่าครับ อืม เนี่ย เชี่ยวชาญชำนาญพิเศษ เชี่ยวชาญชำนาญพิเศษ ครับ เพราะพวกนั้นเวลาตายเนี่ยครับกระดูกจะดำ สังเกตดูได้ใช่ไหม ไปเขี่ยเลยคนที่อกุศลเกิดบ่อยๆกระดูกเขี่ยมากระดูกจะดำ ไม่ใช่เพราะเขาเมาทานเหรอ ไม่ใช่ครับเขาเรียกเกลียดเข้ากระดูกดำ อ๋อ หน้าตาเห็นไหมคนที่ด่างเก่งหน้าตาจะหมองครับ ครับ เดี๋ยวก็มาฝ้าก็เพียบหน้าตาก็สมอง อ๋ออาจารย์นี่หน้าดำหลายคนนะเนี่ย นะ อาจารย์นี่เดี๋ยวโดนนะเนี่ย โยมเขาไปตากแดดตากลมอาจารย์ไปว่าโยมหรือเปล่า ไม่มันอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง เหรอฮะ อันนั้นข้างในมันขาวแต่หน้ามันดำเพราะถูกแดดเลีย เหรอฮะ แต่คนที่หน้าดำๆนี่ครับหน้า อาจารย์เวลา ดำๆ พูด มา จะดู ภาว หน้า นา โยม เข้าวัดเนี่ยเดินจงกรมนั่งภาวนา อาจารย์ เดี๋ยวมันจะขัดจากข้างในออกมาหน้าตาจะผ่องขึ้น เวลาพูดมองหน้าโยมมั่ง มองหน้าโยมมั่ง ไม่มีใครเหนือสายตาหรอกครับ อ๋อเหรอครับ นี่โยมรู้โยมคนไหนทราบหรือไม่ทราบว่าพระอาจารย์ตาท่านเสียโยมใครไม่ทราบมั้งเนี่ยถามจริงเถอะโยมไม่ทราบใช่ไหมตาท่านบอดนะเนี่ยเนี่ยโยมไม่ชอบก็มีเห็นไหมไม่ทราบไม่รู้เนี่ยนี่ตาท่านบอด2 ข้างเลยจริงๆถือไม้เท้ามาเนี่ยนะที่ตาบอดเพราะโดนแปรงสีฟัน ขออภัย ไม่ใช่โดนแปลงครับ
ไม่ได้โดนแปลง ขอกลับมาด้วยโยม อดไม่ไหวเพราะว่าท่านมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังเยอะ มีเรื่อง แกง่วง เล่า แกง่วงอย่าคิดมาก ตี 1แล้วอ่ะต่ออาจารย์ไปไม่เป็นเลย มีเพื่อนเขา3 คนครับ เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ3 คน เอาเรื่องยายกับหลานดีกว่า อ่ะนิมนต์ฮะ ยายสอนหลาน บวชมานานนิทานเยอะ พูดจาต้องพูดเพราะๆครับ คนที่จะมีเสน่ห์นี่ครับ จะต้องพูดจาสุภาพอ่อนหวาน มีเสน่ห์ จะเป็นมีเสน่ห์ครับ คุณ รับ ยายนี่คุณยายถ้าปากเสียลูกหลานจะไม่ค่อยอยู่ใกล้ ครับ แต่ถ้าปากหวานแล้วลูกหลานจะเข้าหา ครับผม เพราะฉะนั้นยายนี่เลี้ยวแรงเราถดถอยแล้วเราปากหวานไว้พูดกับลูกกับ พูด หลา จาน เพ พอ ราะ ไว้ ๆกับลูกกับหลานไว้ มียายคนหนึ่ง แก ครับ เป็นคนวัดคนวาเนี่ยนะครับ วัดป่าสะพาน2วัดเข้าวัดดีไปจำศีลประจำ ครับ เข้าวัดจำศีลมานาน พอมานานปุ๊บแกก็รักษาศีล5อย่างเคร่งครัด วันอุโบสถก็ไปรักษาศีลแกก็อยากให้หลานสาวของแกซึ่งอายุประมาณ3 ขวบนี่แหละ ครับ ให้มีศีลมีธรรมแบบยายบ้าง เออ ปลูกฝังสั่งสอน วันหนึ่งหลานก็คุยบอกยายหนูปวดเยี่ยวหลานบอกหลานพูดอย่างนี้ไม่ได้ลูก เราเป็นผู้หญิง มันไม่เพราะ ครับ เราต้องเอาคำพูดเพราะๆมา ว่า ต่อไปเอางี้นะจำไว้เวลาปวดปัสสาวะนี่หลานต้องบอกว่าอยากร้องเพลง อยากร้องเพลง ครับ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  หลานก็สอนง่ายนะครับ ยายหนูอยากร้องเพลง ฮะ ยายก็ไปเปิดห้องน้ำไปเข้าไปเสร็จยายหนูร้องเพลงเสร็จแล้วค่ะยายก็ล้างห้องน้ำให้ ครับ บ่อยๆเข้ายายหลานก็คุ้นเคยกันดี ครับ เพราะยายเลี้ยงหลานสอนแต่คำดีๆให้กับหลาน ต่อมาเนี่ย หลาน ต่อ นี่ มา หลานนี่ก็จำมาตลอด จำมาแม่เขาไปสิครับทีเนี้ย ครับ แม่เขาไปเดี๋ยวเอา แม่กลับมา แม่ เยี่ยม กลับมา บ้านมาเจอลูก เดี๋ยวเอาลูกสาวไป เออ คิดถึงลูก ครับ ไปนอนอยู่ด้วยกันอุ้ยแม่คิดถึงลูก เขาเอาน้ำส้มน้ำหวานน้ำตาลน้ำอ้อยก็ต้มมันไม่กินเลยครับ โอ้โห เต็มเลยน้ำเต็มท้องเลย โอ้เต็มท้องเลย ที น นี้ อน ล่ะ คุยกัน ครับ แม่กับลูกนอนกอดกัน โอ้ยดีใจ สักพักหนึ่งลูกสาวแม่หนูอยากร้องเพลง แม่บอกมันดึกแล้วลูกนอนชาวบ้านเขาจะรำคาญ นอน ยุ่งแล้วงาน ลูกก็ว่าไงนะนอนปั๊บแม่หนูทนไม่ไหวแล้วหนูอยากร้องเพลงพรุ่งนี้คอยร้อง ไม่ได้ มันต้องร้องเดี๋ยวนี้ร้องคืนนี้ พรุ่งนี้ไม่ได้บอกไม่ได้ เอางี้งั้นหนูร้องเบาๆนะที่ไหนอะที่หูแม่นี่แหละ แม่ก็นอนหลับตารอฟังเสียงเพลงลูกนั่งยองๆข้างหูแม่ร้องเพลงลูก ว่าแล้วเชียว ยิ่งกว่าแปรงสีฟันอีก มาจนได้วิจารีกแล้วนะเนี่ยแม่อาจารย์บัวเรียน อย่าไปไกลกว่านี้นะ พอ ต่อไปยายเวลาจะเข้าห้องน้ำนะต่อไปเราเปลี่ยนแล้วนะไม่ต้องบอกว่าไปร้องเพลงนะคุยกันไว้ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนว่าอะไร ร้องเพลงครับ ร้องเพลงแล้วก็เลยตั้งแต่บัดนั้นแม่ก็เลยรู้ ว่าเวลาลูกบอกว่าร้องเพลงก็ต้องให้ทำยังไง ครับเข็ดเลยแล้วไปแค่ออกจากหูยังไม่รู้เนี่ย น้ำท่วมหมดแล้วครับ น้ำท่วม แม่ดูสิเนี่ยเที่ยงคืนแล้วยังหัวเราะกันอยู่อีก อะไรกันเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาวัดศรีอุดมพงษ์ อ้าวอันนี้เราพูดกันถึงไหนเนี่ย ข้อที่ 3อ่ะ คือศรัท
ถ้าศรัทธามันต่อมาเรื่องการที่คอมเมนต์เรื่องที่ไม่ดีนะครับ นอกจากจิตฟุ้งซ่านทำให้ถึงเป็นบ้าได้แล้ว เสื่อมจากญาติครับ อ๋อ เสื่อมจากญาติ เสื่อมจากญาติ เอาคนที่ด่าเก่ เกี่ยว ง อะไร ๆคอมเมนต์เก่งๆนี่เพื่อนก็ไม่อยากคบหานะครับ อ๋อ ไปทีไรก็ทำหน้าบึ้ง ญาติก็ ตึง ตัดญาติขาดมิตรกัน ตัดญาติก็อยากจะขาด ไม่อยากอยู่ใกล้ ไม่อยากไปมาหาสู่ ครับ นะครับ มัน เป็นอย่างนั้น ครับ แล้วก็เสื่อมทรัพย์ ข้อ ทรัพย์ ที่ห้าเสื่อม ที่มี ทรัพ อยู่เห็นไหมบางคนเนี่ย บางคนมีทรัพย์ก็ทรัพย์ที่มีก็ค่อยหายไป เอ้ามันญาติโยมเราที่ไม่เข้าวัดเสื่อมทรัพย์ก็เพราะงี้สิ บางคนครับ อ๋อบางคน ถ้าหากว่ากล่าวร้ายประทุษร้ายมิตร หรือประทุษร้ายคนไม่ประทุษร้ายตอบในเสื่อมจากทรัพย์ อ๋อเสื่อม อ จาก ย่าง ทรัพย์ เช่นรถพังมั่ง บ้านพังมั่งอะไรต่างๆนี้ อ๋อครับ มันสาเหตุเกิดขึ้น มันจะต้องซ่อมต้องใช้ ต้องมี เงิน เหตุให้ ต้ ต้ อ อง ง มี เสี อย ยู่ก็ต้อง มีเหตุให้ต้องเสียเงินอะไร มีเหตุต้องเสียเงิน อ๋อครับ เขาเรียก ครับ เสื่อม ลูก ทรัพย์ ลูกไปทำคดีต้องไปประกันต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ อ๋อนี่เสียทรัพย์ข้อที่ห้า เสื่อมทรัพย์ เสื่ เสื่ อ อ ม ม ทรัพย์ ญาติ ครับ อ่า ข้อที่ แล้วก็ หก แล้วก็ไฟไหม้บ้าน อัคคีภัยเอ๊ะมันเกี่ยวกันด้วยเหรอพระอาจารย์ มันทั้งหมดอ่ะ10 อย่างมันต้องปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ไม่ปรากฏอย่างใดก็เป็นอย่างหนึ่งบางคนก็เป็นบ้าใช่ไหม บางคนก็ประสบอุบัติเหตุแขนหักขาหัก บางคนก็ตกตึกตาย ครับ บางคนมันก็มีเหตุใน10 อย่างนี้ต้องเกิดไง เพราะฉะนั้นเวลาโยมไปเจอเรื่องของใครก็ตามที่ออกข่าวมาไม่รู้จริงเท็จโยมไปกดโยมอย่าไปแชร์ อย่าไปคอมเมนต์เขามาก็ผ่านไป ถ้าดูแล้วโกรธอย่าไปดูโมโหอย่าไปดูเราต้องมีเมตตา คนที่ประทุษร้ายไปเราก็เห็นเขาถูกมาเบียดเบียนมาแล้วก็มีเมตตาทำยังไงเมตตาจะเกิดกับทุกที่ที่เราไปเจอ น่าเป็นห่วงนะอาจารย์น่า ครับ เป็นห่วงเรื่องโลกโซเชียลทุกวันนี้นะทำให้จิตใจคนเราตก ครับ แก้ยังไง เราก็มองอย่างเช่น มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งโดนครูตีเนี่ย ครับ ตีจนกระทั่งตีหน้านี่ตีหน้าตีแก้ม เด็ก7 ขวบนะไปหยิบขนมของครูมากิน ฮะ คนก็ไปด่าครู ครับ โมโหโกรธครูก็ทำเกินกว่าเหตุก็ด่าครู ครับ อันนี้เขาเรียกว่าโทสะมันเกิด กับเรา แต่ถ้าเราจะมองไปดูเราก็มองไปเมตตาที่ครูที่นักเรียนได้ มองที่เด็กโอ้เด็กนั่งสารเมื่อมาเจอครูประเภทนี้ ครับ มองครูว่าครูเริ่มทำกรรมไม่ดีละ ฮะ เป็นบาป ครับ มีเมตตาเขาจะเกิดครับ ถ้าวางใจเป็นมันกุศลมันเกิดได้ อั กับ นี้ ทุก มัน เรื่อง ขึ้น ครับ อันนี้มันขึ้นกับปัญญาด้วยใช่ไหม มีปัญญาเขาเรียก มีปัญญาด้วย ธรรมวิจยะ อ๋อ เราสามารถเอากุศลกับทุกเรื่องที่เราเจอที่เรามี มาวิเคราะห์ได้ มาวิเคราะห์ วิ มา เคราะ แย ห์ กแยะ สัง ท เคราะห์อะไรต่าง ๆ เนี่ยนะครับ ำครับ อืม เนี่ยมีปัญญามาป ให้ ระกอ จิ บ ตเราเป็นกุศลได้ ให้จิตเป็นกุศลได้กับทุกเรื่องกับทุกอย่าง อือฮึ เนี่ยที่เราเจอ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมดีจะทำให้เราสามารถปรุงแต่งจิตในเป็นบุญเป็นกุศลได้ตลอดครับ ครับ มันอยู่ที่การมองนะอาจารย์ เพราะนั้นเวลาเรียนพระไตรปิฎกก็อันดับแรกเราปัญญายังไม่มีกำลังก็ให้เรียนพระสูตรก่อน เพื่อ ให้จิตใจของเราอ่อนโยน ปูมฟักจิต เหมือ ใจ นกับ เราให้ ฤ อ่อน ดู โย ฝน น เมื่อก รุณ มาถึงแล้วต้นไม้ต้นหญ้าปลูกอะไรมันก็งามปลูกก็ง่ายไม่เปลืองน้ำไม่เปลืองไฟไม่เปลืองปั๊ม อืม ลดน้ำนิดหน่อยบางทีไม่ต้องลดเลยมันขึ้นเอง ครับ เพราะผลช่วยก็เหมือนกับจิตอะไรเราเรียนพระสูตรแล้วเราค่อยไปเรียนพระวินัยทีหลังถ้าอยากรู้ ครับ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ เราก็เรียนพระสูตรก่อนไม่จำเป็นสำหรับเรา อืม เนี่ยการเรียนพระไตรปิฎกครับ อย่างที่ปรารภตั้งแต่แรกนะว่าในหมู่สงฆ์นะจะไม่ให้ญาติโยมเนี่ยเข้าไปเรียนเรื่องพระวินัย ก็เพราะเหตุอย่างที่ท่านพระอาจารย์ท่านว่า เพราะถ้าเข้าไปเรียนพระวินัยแล้วเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกว่าจิตใจเราเนี่ยมันจะคอยจับจ้องจับผิด ครับ พระภิกษุสงฆ์ เพ่ง อยู่ต โท ล ษ อด ครับ เพราะว่าในพระวินัยนั้นมีเนื้อหาที่ยิ่งกว่าข่าวพระในปัจจุบันนี้หลายเท่าใช่ไหมพระอาจารย์สมัยพระพุทธกาลเนี่ยทำผิดเยอะกว่านี้เนี่ยโยมหนักมาก เพราะฉะนั้นเวลาครูบาอาจารย์ท่านสอนเรื่องวินัยเนี่ยท่านจะให้จิตเราเนี่ยเมตตา ใครมีอะไรข้องใจถามเพื่อครูบาอาจารย์ก็จะปรับสภาพจิตของพระเลย คืออ ทั ย่างนี้ ทีเดี๋ยวนั้น การบัญญัติพระวินัย
การบัญญัติวินัยมีเหตุก่อน ครับ สมมติว่ามีเรื่องอย่างเช่น ข้อสุราอย่างนี้นะครับ ครับ ยกตัวอย่างข้อสุราพระภิกษุรูปหนึ่งภาษาคตะท่านเก่งครับท่านมี ครับ ฤทธิ์ มี ท่าน ฤทธิ์ มีฤทธิ์มีฤทธิ์มากเลย ฮะ บำเพ็ญเหาะได้มีฤทธิ์วันหนึ่งพญานาคขึ้นมากวนชาวบ้าน ท่านก็ไปปราบพญานาคเลยนะครับ ปราบพญานาคเลยพญานาคหมดฤทธิ์ไม่มากวนชาวบ้านอีกชาวบ้านก็เกิดเคารพศรัทธา ก็เลยมาอยู่เมืองไทยเต็มไปหมดเลย อยากจะตอบครับ อยากจะตอบแทน ครับ พระท่านไปบิณฑบาตเราจะเอาอะไรให้ท่านดีเนาะเป็นการตอบแทนคุณท่านสาคตะ อืม เราของที่ท่านไม่ค่อยได้ฉันดิปกติพระในหายาก ฮะ เอาสุราที่มีสีสวย อืม ๆที่หมักนาน ครับ ๆเก็บไว้นานๆชาวบ้านก็เลยตั้งเลยมาให้ท่านไปวัดไปบ้านนั้นกระจอกหนึ่งบ้านนี้กระจอกหนึ่งนอนกลิ้งอยู่กลางถนน พระเจ้าก็บิณฑบาตมาเจอเขา ฮะ ก็เลยให้พระนี่เอากลับเข้าวัด พอท่านฟื้นได้สติแล้วนะครับ พอท่านหายส่างเมาเรียบร้อยพระเจ้าก็เรียกมาถามว่าสาคตะ เธอไปดื่มสุราจริงหรือพระท่านก็รับนะ จริงพระเจ้าค่ะไม่ได้โกหกนะโกหกพระเจ้าไม่ได้พระเจ้ารู้หมดแต่ถาม ครับ เมื่อประชุมสงฆ์พระสาคตะยอมรับ พระเจ้าก็เลยบัญญัติสุราปานวัคสิกขาบทที่หนึ่งว่าสุราเมรยปาเนปาจิตติยังภิกษุดื่มสุราต้องอบัติปาจิตติ ครับ ก็เป็นต้นบัญญัติ ภาษากตะแปลว่าภาษากตะนี่ยังไม่ได้เป็นอรหันต์ตอนนั้น เป็นปุถุชนแต่ อ๋อ ได้อ มีฤ ภิ ท ญ ธิ์ ญาครับ ได้พิญ มีฤท ญา ธิ์มีฤทธิ์ แล้วตอนหลังมานี่ไม่รู้ว่าทราบจะบรรลุหรือเปล่า เป็นพระอรหันต์ครับ อ๋อ ต่อมาท่านก็ ครับ ปฏิบัติ ท่านตั้งแต่นั้นมาท่านก็เลิก ท่านทำครั้งเดียวแล้วไม่ทำอีกเลย ครับ ท่านก็โดนพระเจ้าตำหนิว่ากล่าวตักเตือน แล้วก็เกิดสลดใจก็หลีกเล่นไปออกปฏิบัติวิปัสสนาครับหลบ เนี่ยนี่คือตัวอย่างของการเรียนพระวินัยเห็นไหม วินัย โม ทุกข้อก็เริ่มต้นคือ เห็นไหม พระทำผิดก่อน มันจะมีที่มาที่ไป มีที่มาที่ไปแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรด พระเจ้า แล้วก็ทรงบัญญัติวินัย บัญญัติ ขึ้นมา ไม่ได้บัญญัติไว้ก่อน แต่ทีนี้ไอเราเนี่ยเราไม่ได้ศึกษามาเนี่ยพอเห็นพระไปฉันเหล้าโอ้โหด่าเสียเทเถียกันเลยใช่ไหมพระอาจารย์อย่างนี้ใช่ไหมที่ว่ามันจะเป็นปัญหา ก็ท่านนำผิดข้อหนึ่งนะข้ออื่นท่านไม่ผิด ครับ แต่พระทำผิดไหมผิดจริง ครับ เราด่าเราไม่ทำไม่ต้องไปด่า ท่านทำท่านก็เป็นบาปของท่าน ครับ ท่านเป็นบาปนะไม่ใช่ไม่บาปแต่เราไปด่าเราก็ไปร่วมบาปกับท่านต่อไปแล้วก็พอพบต่อไปก็ไปเจอท่านเนี่ยเจอท่านนั้นเกิดเมาแล้วก็ตายไป เราก็ไปลงนรกก็ไปเจอกันในนรกกันแหละ เกิดมาบางทีอาจจะเจอกันโอ้โหเกลียดมาเจอกันมาแต่งงานกันอีกอะพบต่อไปไปเจอผัวขี้เมาอีกกันนะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรมีกรรมร่วมกันไง โอ้นี่เจอหลายคนนะเนี่ยหมายถึงข้างนอกนู้นนะครับ เยอะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรที่จะมีกรรมร่วมกับคนประเภทนั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าไปตำหนิอย่าไปด่าอย่าไปว่า อย่าไปคอมเมนต์อย่าไปเขียนว่าคนนู้นคนนี้เขามันแสดงให้เห็นถึงจิตของเราเนี่ยมันไม่ดีนะโยมนะ ผมเคย วามกลีดความชังต่างๆพยายามตัดมันออกไป แล้วให้มีเมตตาจิต การแสดงธรรมนี่ครับอาจารย์ ครับ หมาเห่าขี้เมากวนนี่เป็นอุปสรรคไม่หอนเนี่ยนะ เคยเจอมาหมดแล้ว ผมไปนครสวรรค์ ยกตัวอย่าง ไปนครสวรรค์ ครับ ขอโยมนิมนต์ไปเทศในงานศพที่นครสวรรค์ ครับ ขี้เมาเต็มหน้าธรรมาสเลยโอ้ แปลว่าวัดนั้นนี่ไม่ได้ทำบุญปลอด เป็น เหล้า 10 คน เหมือนกับวัดศรีอุดมวงศ์ งานศพ งานศพ อ่า ยังไงต่อ ผมจะต้องจัดการพวกขี้เมานี้ออกให้หมดก่อนไม่งั้นเทศไม่ได้ อ้าว เพราะ ทำยัง ขี้ ไง เมามันจะกวนตลอด ถ้าจะด่าขี้เมาเดี๋ยวมันก็จับเราถีบลงถีบตกธรรมาสแย่เลย เดี๋ยวมันเอาขวดเหล้ามาประเคน ใช่ เราต้องหาวิธีจัดการกับมันแบบวิธีที่นุ่มนวลที่สุด เอาโยมก็ตั้งใจฟังอยู่อาจารย์ เขาถามถ้าด่ามันไม่ได้ครับ ด่า ก็ต้ ไม่ อง ได้ ชมมันก่อน ด่าไม่ได้ทำไง ชมมันครับ ชมมันเหรอ ชมเลยชมขี้เมาเลย อย่าบอกนะว่าโอ้โหโยมนี่กินเหล้าเก่งเอาอีกขวดหนึ่งไหมอย่าพูดนะ ไม่ใช่อย่างนั้ ผ น ม นะ ว่างี้โยมรู้ไหมว่างานแต่งงานนี่สำเร็จเพราะขี้เมาไม่ใช่น้อย เช่น โอ้ยดี งาน ใจ ศพ เลย งานนี่กลางเต้นท์ก็ขี้เมากลางใช่ไหม
ขี้เมาใช่ครับผมเองแหละครับ นี่ขี้เมาดีใจ เก้าอี้ก็ผมใช่ไหมใช่ครับเก้าอี้ก็ผมนี่แหละ อืม โต๊ะเก้าอี้ก็ต่างเต็นท์ยกมุ ผม ม อะไร ทั้ง ไป นั้น มาผมทั้งนั้นเนี่ย ผมเป็นคน ถ้าไม่มี ยก ผมงานนี้ไม่เป็นงาน งานไม่ ก็ เสร็ คุ จ ย แน่ครับ นะขี้เมามันก็โอ้แสดงว่าเนี่ยงานแต่ละงานไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ขาดขี้เมาไม่ได้ใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่อาตมาวินิจฉัยแล้วขี้เมามีอยู่สองประเภท ขี้เมาหูผึ่งแล้วจะฟังอยู่ อ่า พูดให้ดีนะถือขวดไว้แล้ว ประเภทที่หนึ่งขี้เมาปัญญาอ่อนสอง อ่า ขี้เมาที่ฉลาด เออ ขี้เมาที่ปัญญาอ่อนทำไง เวลาพระเทศน์ก็จะคอยกวนพระ อ๋อ ด่าพระ เออ นะโวยวายพวกนี้ไม่รู้กาลเทศะเขาเรียกขี้เมาปัญญาอ่อน ครับ ส่วนขี้เมาที่ฉลาดเวลาจะฟังเทศน์ฟังธรรมมันจะลบเขาพวกนี้เขาจะรู้จักหลบหลีกเขาจะย้ายที่ไปนู้นไปที่ห่างๆไกลๆพวกนี้ขี้เมาพวกนี้ฉลาด ช่วยงานเสร็จรู้จักว่าที่ไหนควรไม่ควรพวกนี้ฉลาด ครับ ดูเดี๋ยวมันจะไปครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับมึง โอ้ ย้ายผมไป เสร็จเลยเรียบร้อย เสร็จเลย ยอมรับ ยอมรับครับ เออ ว่าตัวเองคือขี้เมาฉลาด ครับขี้เมาฉลาดครับ พระอาจารย์บัวเรียนนี่สุดยอดมาก ปราบขี้เมาได้ ถ้าวัดไหนมีขี้เมาเยอะๆนิมนต์ท่านไปนะครับ รับจ็อบครับ ปราบขี้เมา เพราะนั้นขี้เมาก็มีประเภทนี้แหละครับ ฮะ นี่งานนี้ขี้เมาก็ฉลาดเขาไม่ช่วยงานเขาทำอันนู่นนี่เสร็จแล้วเขาไปกินอยู่ที่บ้านเขาไม่มากินในวัดหรอก โอ้ครับครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มาช่วยนะ ฮะ บางทีเขาเนี่ยใส่ไปแห่กระถินมาเขาก็ใส่นะครับ ผม ตังขี้เมาไม่ใช่น้อยนะที่วัดเนี่ย อืม ดูพระคุยจะไปว่าพวกขี้เมานี่เขาไม่ใช่ธรรมดาบางทีเขาใจบุญ ใช่อย่าไปดูหมิ่นเขาอย่าไป แต่ ว่าเขา เขายังเลิกกว่านั้นไม่ได้ ใช่ถามว่า เขา เขา ทำได้ รู้ไหม แค่นี้ เขาเข้าใจไหมรู้แล้วเข้าใจเหมือนเรานั่นแหละ รู้ เพราะอะไรเพราะอาจารย์บุเรียนเคยเมามาก่อน เหล้าไม่เคยกินเลยตลอดชีวิตค เอา รับ เหรอฮะไม่เหมือนผมเนี่ยผมเคยกินมาเมื่อก่อนเนี่ยแต่ก็เลิกนะครับ เพราะเป็นพระมันกินไม่ได้ สาเหตุที่ไม่เคยเพราะผมบวชตั้งแต่เล็กเลย อ๋อเป็นเนนมาบวชมาตั้งแต่เป็นเนนเป็นเด็กเล็กๆผ แปล มก็ ว่า เลย ประสบการณ์ทางโลกนี่ไม่ค่อยมีเลยสิ ไม่มี อืม ที่มาพูดอ่านตำรามาทั้งนั้นเนี่ย อ๋อเหรอฮะ ครับ แหมผมนึกว่าโดนแปรงสีฟันจิ้มตาจริง ๆ ผมก็ตกใจ เดี๋ยวโยมก็ไม่เข้าใจอาจารย์ คิดว่าอาจารย์มีประสบการณ์เยอะแหมต้องบอกเขาด้วยว่าโยมอาตมาดูตำรามานะ ทีหลังอ่ะ ตำรามาครับ นะ อาตมามีประสบการณ์มากกว่ายังเก่งไม่เท่าท่านเลย นี่ครับอาจารย์ นี่เราก็พูดเรื่องอะไรกันอยู่กฐิน นั่นแหละ คือกฐินเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของโยมนะครับ แต่ ทำไม เป็นการส่วนประกอบ มันจะต้องมีทายกแล้วก็มีปฏิคาหก ครับ ทายกคืออะไรอ่ะ ทายกก็หมายถึงญาติโยมทั้งผู้หญิงผู้ชายเรียกว่าทายก แปลว่าผู้ให้ อ๋อแล้วป ทา ฏิ ยก ฆา แปล ห ว่าก ผู้ให้นะ ปฏิฆาหกนี่ไม่ใช่วิหกนะ ปฏิฆาหกหมายถึงพระภิกษุที่อยู่ที่วัดนี่เรียกว่าปฏิฆาหกแปลว่าผู้รับ อ๋อโยมจำได้แล้วนะสองศัพท์ อ่า นะฮะ ทายก ทีนี้ แล้วก็ปฏิฆาหก แต่ถ้าทายกไม่มีศรัทธาทายกไม่มีศรัทธา มีด้วยเหรอฮะ มันแต่ก่อนเคยมีศรัทธามันหมดไง อ๋อเสื่อมศรัทธา โด เสื่อม นพระครูอุดมตำหนิหน่อย กูไม่ไปแล้ววัดศรีดมวงศ์ เอาโดนอีกแล้ว หมดศรัทธาเลย แต่ก่อนอุตส่าห์ศรัทธาเลื่อมใส เขาฟังอยู่ข้างๆวัดนะอาจารย์เบาๆหน่อย เพราะนั้นโยมก็เกิดน้อยใจ น้อยใจ บางทีการพูดเล่นนี่ครับพูดเล่นด้วยกันเนี่ยนะ อืม ถ้าเล่นไม่ถูกเวลา มีพระองค์หนึ่งเขาพูดเล่นกับผม แต่พอผลเลื่อนตับแกโกรธมากเลยนะ ตาบอดไม่มีทางหากินแล้วใช่ไหมถึงมาบวชนี่ โดนขนาดนั้นเชียว ครับ โอ้แล้วทำไงอ่ะ ผมก็บอกว่าโอ้ยตาเสียไม่มีใครเดือดร้อน แต่ถ้าปากเสียปากหมาอย่างท่านนี่เดือดร้อน โกรธใหญ่เลย หยุดเลย ครับ ถอยเลย แต่ลำบากครับ ผมเล่าประสบการณ์เรื่องประสบการณ์ของผมให้ฟังเรื่องหนึ่ง โอ้มีประสบการณ์ด้วย
อันนี้มนต์นี่มนต์ ผม เบาๆ ไป หน่อย ผมไปฉันข้าว ฮะ กับข้าวตั้งวงมีพระล้อมวงกันมีกับข้าวหลายอย่าง ทีนี้ผมก็จะเลือกฉันเฉพาะไอ้ที่ตักง่าย ครับ ๆไอ้เป็นขนมจีนนี่ผมก็ถ้าเป็นขนมจีนก็ไม่ตักพอตักแล้วเบิ่งเวดูดปั๊บมันขนมจีนฟาดหน้าผากขนหัวหายไปหมดเลย ไม่ไหว โอ้หัวเลยล้านมาถึงทุกวันนี้ ไม่ได้ ก็เลยต้องตักเฉพาะแกงที่ตักง่ายๆบางทีก็ฉันได้น้ำแกง แต่วันนั้นครับ แปลว่าขนมจีนมีสารเคมี ไม่ปลอดสารนี่อันตราย นั่นแหละไม่ได้อันตราย ต้องประท้วงนะต่อไปโยมทำขนมจีนเนี่ย ขอประท้วงเลยโยมตัดให้สั้นๆ ตัดหั่นก่อนอย่าไปเส้นยาวๆมาใส่ประท้วง แล้วก็วันนั้นก็มีน้ำพริกครับน้ำพริกอยู่ใกล้ก็ตักน้ำพริกมาฉันฉันไปหลายๆอย่างถ้วยอื่นมีอะไรบ้างว่าฉันน้ำพริกมานานมันเผ็ดเนาะทีนี้ผมก็เลยลองไปตรงกลางๆมีอะไรบ้างลองเอื้อมไปตรงกลางหน่อยไปตักตรงกลางพระท่านก็เห็นผมตักน้ำพริกบ่อยแล้วเขาเลยย้ายถ้วยตรงกลางมาแทนถ้วยน้ำพริกเอาน้ำพริกไปไว้ตรงกลางผมก็ตักไปเจอที่เดิมอีกพระเขาบอกท่านชอบมากจะไม่ถึงตามมาขนาดนี้ อาจารย์บริยันเดี๋ยวเจ้าภาพยกลงทานกลับหมดเดิมไงเนี่ยแหมเบาๆหน่อยเดี๋ยวงานอีกวันหนึ่งนะเดี๋ยวไม่มีฉันนิมนต์ต่อไม่ไหวแล้ว มันก็ลำบากเลยอีกเรื่องหนึ่งครับ วันนั้นผมไปบวชเนรภาคร้อนก็พาเนรไปวัดคลองวุฒิศรีอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นวัดเก่าที่ผมเคยอยู่ครับก็พาไปนนทบุรีเพราะว่าจะไปสวนสัตว์สามพรานแต่ก็ไปพักที่วัดคลองวุฒิศรีเพราะเราเคยอยู่ที่นั่นครับก็โทรบอกหลวงพ่อผมจะพาเนรไปพักประมาณสัก100 เนรนะหลวงพ่อเยอะนี่เลี้ยงไหวไหมหลวงพ่อบอกมาเถอะนะเนร100 เนรเลี้ยงได้นะครับมีที่พักสะดวกน้ำท่าสบายก็พาเนรสวดมนต์เสร็จก็เลยคุยกับเนรว่าเดี๋ยวจะไปนิมนต์หลวงพ่อเจ้าวาดพระครูศิริวชิราภรณ์มาพูดธรรมะให้ฟังแต่หลวงพ่อชอบใจถ้าลูกเนรถ้านั่งสมาธิหลวงพ่อชอบใจมากอยากฉันอะไรหลวงพ่อเลี้ยงไม่อั้นแต่ถ้าเนรซนนะพรุ่งนี้อาจจะอดถ้าหลวงพ่อหมดศรัทธาอาจจะไม่มีอะไรฉันเนรนั่งให้ดีนะเนี่ยนั่งสมาธิผมก็มาเดินมาอีกทางวัดคลองศรีผมชำนาญครับเพราะผมอยู่มานานใช่ไหมผมก็เดินดุมทีนี้ไอ้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันจอดขวางกลางทางพอดีเลยผมเดินมาก็ชนโครมเรียบร้อยเลยโยมเขาบอกว่าโยมเขาคนที่นั่นมันรู้จักทุกคนเนาะโยมบอกอ้าวพี่ทำไมมาชนรถผมงี้เนี่ยโอ้ขอโทษอาตมามองไม่เห็นชนถูกได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรโยมเขาไม่ถือสานะเขาไม่เป็นไรรถมันล้มไปแล้วโยมก็ประคองรถผมก็เดินต่อไปคุยกับหลวงพ่อครับนี่มันหลวงพ่อไปพูดคุยอะไรกับลูกเนรหน่อยได้เดี๋ยวตามไปทำไปก่อนแล้วกันผมกลับมาเมื่อกี้รถจอดอยู่มุมนู้นผมก็เดินเขาข้างๆโยมเขาจอดตรงนั้นเขากลัวผมชนเขาก็เอารถมาแอบข้างหนึ่งมาอีกข้างหนึ่งไม่ข้างหนึ่งผมก็เดินไปชนอีกครบก็บอกอะไรอาตมาเดินหลบแล้วยังมาขวางอีกโยมเนี่ยก็เกินไปแกล้งพระโยมเขาต้องยอมเลยนะจริงๆเขาไม่ได้แกล้งหรอกไปโวยวายเขาอีกครับแม่เพราะนั้นเกิดมาเนี่ยครับแต่ถ้าดีนะไปชนหม้อขนมจีนเขาเนี่ยไม่ตาเสียไม่เท่าไหร่ครับฮะถ้าปากเสียไม่อดเลยนะอดแน่นอนเพราะนั้น
ตาเสียปากหวานไว้ก่อน อ๋อครับครับ เนี่ย งั้นพรุ่งนี้ได้ฉันนมจีนฮะ ได้ฉันครับได้ฉัน ผมนิยมนะ งานกฐินของเราที่วัดศรีอุดมวงศ์เนี่ย เอาแล้วไม่ยอมบอกโยมหน่อยแล้วว่าทำขนมจีนยังไง นะถ้าขนมจีนนิยมพวกนี้หั่นให้หน่อยอย่าเอายาวเส้นยาวหั่นชิ้นเล็กๆหั่นสั้นๆอย่าเอายาวมากอันหนึ่งสัก3 เซนพอไม่ต้องเอาถึง100 เซนหรอก5 เซนแค่3 เซนก็พอ โอ้ว่าจบดีกว่ามึงเนี่ย นิมนต์อาจารย์ครับพรุ่งนี้งานบุญกฐินแล้วครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยวไม่ได้ทอดกฐินกัน กฐินนี่เขาเรียกบุญตามการ ครับ มันทำไม่ได้ทุกวัน ระยะเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ให้ทำได้ประมาณกี่เดือนฮะ ตั้งแต่วันออกพรรษาคือวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ถึงกลางเดือน 12 29 วันครับ29 วันเหรอ ก็เดือน 11 มันแค่ถึงมันแรม14 ค่ำมันหมดแล้วไม่ถึง15 ค่ำ อ๋อ เพราะนั้นมันนับวันแล้วได้29 วันครับ ครับครับ ตั้งแต่วันออกพรร พูด ษา ง่ายๆ ไป ว่าวันสุดท้ายคือวันลอยกระทง วันลอยกระทงวันลอยสุดท้ายวันสุดท้าย ครับ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าบุญตามการ บุญตามกาล ก็เหมือน นะ ผักหวานจะต้องกินถึงเวลาถ้ากินฤดูนี้ไม่น่ากิน ผักหวานน่ะ ครับต้องกิน แล้ว ตาม ฤดูไหน การ ล่ะฤดูไหนถึงจะน่ากินน่ะ น่ากินก็คือตอนที่มันออกใหม่ๆครับ เช่น ถ้าอยากให้ผักหวานออกใหม่นะครับ ออกก่อนเขาเลยนะ ครับ เรานี่การปลูกผักหวานต้องเรียนจากผมเนี่ยชำนาญ ครับ คือผักหวานนี่เราไปเด็ดใบออกให้หมดก่อนอย่าเอาไฟไปลนด้วยบางคนเอาไฟไปเผาต้นมันโทรมเอาเด็ดใบออกหมดเหลือแต่นิดๆหน่อยๆพออย่าเอาไว้เยอะ แล้วก็เอาขี้วัวราดคือผักที่กินใบในให้ปุ๋ยก็คือขี้วัว ถ้าผักที่กินผลอย่างไอ้ผลไม้อะไรนี่ที่พูดเลยเยอะๆนะ พวกเนี้ย ต้องขี้ไก่ครับ อ๋อครับ มันจะลูกงามลูกดี ผักกินใบอย่างเช่นผักหวานเอาขี้วัวใส่มันจะบำรุงใบให้งาม พอขี้ใส่ขี้วัวปุ๊บน้ำราดลดไป มันจะแตกยอดขึ้นมายอดจะโตรสชาติจะดี แต่ถ้าเอาขนมจีนไปราดนี่โกรนหมดทั้งใบเลย ไม่ได้ครับพิสูจน์ขนมจีนต้องหมักใหม่ หมักใหม่เลยใช่ไหม อย่างนี้อย่างวัดศรีอุดมวงศ์นี่ครับ มันมีเศษอาหารเยอะใช่ไหม ครับ นิดหน่อยเอาถังมาใส่เอามาเทรวม แล้วก็เอาEM ลงไปเอาน้ำตาลลงหมัก แล้วเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับเนี่ยแล้วต้นไม้งามเลยนะ อาจารย์เข้าใจผิดหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยเหลือแล้วนะอาหารเนี่ยเพราะมีคนเอามอเตอร์ไซค์มาหอบกลับเต็มเลย ไม่เศษอาหารก้างปลาพวกเศษข้าวที่ติดจานเล็กๆน้อยๆเศษเปลือกผลไม้ อะไรต่างๆนี่ครับเศษขนมเศษอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ต้นไม้ชอบเลย มันเอามารวมๆกันใส่ถังแล้วก็หมักเป็นปุ๋ยอย่างดี ครับ อย่างนี้ครับบำรุงได้ทำให้พืชสวนผักสวนครัวเพราะฉะนั้นกฐินของเรานี่มันต้องตามการครับ ครับ นอกการเนี่ยเป็นกฐินไม่ได้ ถึงจะมีโยมมีศรัทธาโยมอยากจะทอดอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมวัดศรีอุดมวงศ์พอดีศรัทธาเพิ่งเกิดแม้ทอดไปแล้วทอดซ้ำอีกไม่ได้ครับครั้งเดียว ครั้งเดียว ครับ วัดเดียวครั้งเดียวเท่านั้น ครับครั้งเดียว แต่กี่คนก็ได้มารวมกัน แต่ต้องเวลาเดียวกัน จึงมีคำว่ากฐินสามัคคี ครับ จะให้ทุกคน สามัคคี มีส่วนร่วมกัน เพราะคนไม่ได้มีศรัทธาคนเดียว แล้วไปโอ้ยฉันจะทำคนเดียว ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าภาพใหญ่มีทุนอยู่1 ล้าน ห้ามคนอื่นร่วมด้วย การห้ามคนอื่นทำบุญไม่ได้ครับ มีโทษ มีโทษด้วยปรับ ครับ เท่าไหร่ คือมันจะเป็นบาปครับ อ๋อ หนึ่ง เป็นบาป ขัดขวางลาภพระที่จะได้ สอง สองขัดขวางบุญคนอื่นที่จะเกิดขึ้น สามปิดกั้นบุญของตัวเองอีก ฮะ เพราะฉะนั้นการที่เขามาร่วมบุญเราไม่ลดลงครับ ครับ พระอาจารย์ครับอุปมาอย่างนี้ ครูคณิตศาสตร์สมมติครูสอนคณิตศาสตร์ ไปสอนคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียน สอนนักเรียนอยู่30 คน
ความรู้ของครูจะลดลงไหม ไม่ลด ถ้าเกิดสอนไป10 ปีความรู้จะหมดไปไหม ไม่หมด หรือเก่งกว่าเดิม เก่งกว่าเดิม นั่นแหละบุญก็เหมือนกัน โอ้ ถ้าเราทำบุญกฐินปุ๊บเราเป็นประธานใหญ่เอาพี่น้องเอ้ยมาร่วมกันเด้อ อืม ถ้าเราทำคนเดียวเราเกิดมาพบต่อไปก็จะรวย แต่ไม่มีทายาทบางคนไม่มีลูกเลยนะครับ อืม ลูกก็ไม่มีหลานก็ไม่มี บ ญาติ ริวาร แต่ ก็ เงิน ไม่มี บริวารไม่มีคำว่าบริวารไม่ได้หมายว่าเป็นขี้ข้านะครับ แต่ ครั เป็น บ พี่เป็นน้องเป็นญาติธรรมกันอย่างนี้ อืม มันทำบุญกฐินต้องรวมกันทำไปทำคนเดียวไม่ได้ ครับ ต้องทำเองด้วยชวนคนอื่นด้วย ครับ เกิดมาบางคนชวนแต่คนอื่นตนเองไม่ทำนะ ฮะ บางคนมาพี่น้องเด้อทำบุญกฐินคนละ100 200มาช่วยกัน อืม ชวนเขาเพลินตนเองลืมควักเลย พวกนี้เกิดมาจนแต่เพื่อนเยอะ อืม อ่ะ ครับ เพราะฉะนั้นต้องให้สมบูรณ์ ต้องให้สมบูรณ์ ทำด้วย บางคนชวนคนอื่นแต่ตน ด้ เอ วย งไม่ทำแต่บางคนเนี่ยชวนคนอื่นด้วยทำด้วย ครับ พวกนี้รวยก็ญาติเยอะ ครับผม พี่น้องมาก อืม แต่บางคนหนักกว่านั้นครับ ยังไง ตนเองก็ไม่ทำคนอื่นก็ไม่ชวนห้ามคนอื่นโอ้ยมึงไปทำไม มึงไม่มีจะกินอยู่แล้ว ยังคิดจะทำอีกหรือ โอ้โหยุคนี้มีเยอะ ตนเองก็จอก อืม แล้วยังไปทำอีก ดูน้ำหน้าตัวเองหน่อยดูฐานตัวเองหน่อยนี่สิ ครับ พวกนี้ครับ พบต่อไปนี่ พบต่อไปจะจนและจนเหลือหลังด้วยเนี่ยจนข้ามภพข้ามชาติ จนหักโหมจนไม่บันยัง ครับ อืม บางทีเวลาเขาจะไปช่วยน้ำท่วมไหมเขา ครับ เรียกรายกันเอาข้าวสารเอามาม่าปลากระป๋องเบอร์มาช่วยกัน มึงไม่ต้องไปทำหรอกเสร็จกรรมนั้นเสร็จผู้ใหญ่บ้านหมด อื ไม่ถึงหรอก ครับ พวกนี้เธอตนเองโดนน้ำท่วมบ้างไม่มีใครไปช่วยครับ เอาบ้านหลังนั้นนะโอ้ยป่านนี้เขาไปแล้วนี่เห็นแต่หลังคาไม่มีใครอยู่หรอกอยู่ในเขื่อนแหละ อืม คนนั้นก็ไม่ไปช่วยคนนี้ไม่ไปช่วยเพราะกรรมมันกั้นครับ กรรมโอ้ หาไม่เจอ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะโยมเป็นเรื่องจริงนะ มันมียายหนึ่งแกเป็นคนชอบทำบุญครับ ครับ ฐานะแกก็จนเลย อีก แต่แก 10 นาทีหมดเวลาอาจารย์นะครับ ครับบอก ยก ไว้หน่อย ยายคนหนึ่งแกชอบทำบุญให้ทานฐานะไม่รวยนะ แต่ก็ไปเก็บผักบุ้งผักกระถิน ผักชะอมอะไรที่แกปลูกตามสวนนั่นแหละ ครับ เสร็จแล้วแกก็ไปทำบุญใส่บาตรทุกวัน อืม แกอยู่ที่โคราช ฮะ ผมรู้จักดีแกผมไปเทศโคราชเจอแกบ่อย วันหนึ่งน้ำท่วมครับ บ้านแกบ้านชั้นเดียว ครับ แกเป็นขาอ่อนแรงหนีน้ำก็หนีไม่ได้ครับ อ้าว มันมีหนีน้ำไม่ได้ กู้ภัยมาเจอเข้า ก็พาแกไปฝากไว้ที่วัดครับ อ๋อนี่เรื่องจริงเหรอ ครับเป็นเรื่องจริงเอาไปไว้ที่วัด ก็มีคนในวัดเยอะที่นี่คนหนีน้ำเพราะวัดอยู่ที่สูง ครับ เขาอยู่ศาลาอ ครั ยู่ บ ที่สูงห้องน้ำห้องท่าสะดวก อืม ใครเอาไปลงทานก็ไปตั้งที่วัดยายอันนี้ขนมจีนมายายก๋วยเตี๋ยวมายายไก่ย่างมา ตั้งแต่แกมาอยู่วัดอ้วนขึ้นอ้วนนึงน้ำหนัก โอ้ เพราะว่าบุญแกทำนะครับ อ๋อ แต่คนอื่นคนรวยๆที่ไม่ค่อยได้ทำบุญเห็นไหมมีแต่หลังคาบ้านโผล่กว่าไปเจอนะ7 วันครับ ไม่ได้กินข้าวอ่ะ ครับอืม เพราะกรรมมันกั้นอ่ะ จริงเลยนะ มีรวยยังไงก็ตาม แต่ถ้ามีกรรมที่ทำไว้ มัน ครับ ก็จะมาปิดมากั้น ครับ เพราะว่าเคยห้ามคนอื่นให้ทาน ครับ มึงไปทำไมเสร็จผู้ใหญ่บ้านหมดกำนันก็เอาไปหมดไม่ต้องไปบริจาคหรอก ดูตนเองก่อน ครับ ตนเองจนเนี่ยยังรู้จักยังคิดจะให้อีก อื ห้าม ม จริง ๆ จนต้องทำครับ ครับ พระอรหันต์เนี่ยครับอย่างเช่นพระสารีบุตรนี่หรือพระมหากัสสปะ เวลาออกจากนิโรธสมาบัติ ไม่เป็นเลงไปบ้านอนาถาบิณฑิกาเศรษฐี ฮะ ไม่ไปได้ ถ้าไปบิณฑบาตนางวิสาขาจะได้ไหม ไม่ได้ ไม่ถ้าสมมติว่าพระมหากัสสปะไปเยินหน้า อ๋อ บ้านนางวิสาขานางจะใส่บาตรให้ฉันไหม มีแต่ได้กับได้ครับ แต่เวลาพระมหากัสสปะไปสังเกตดู ท่านจะไปเฉพาะบ้านคนจนๆคนจนนั้นต้องมีศรัทธานะ อืม เพราะฉะนั้นคนจนถ้าไม่มีศรัทธาพระอรหันต์จะไม่เข้าบ้าน พันก็อนุเคราะห์นะฮะอนุเคราะห์คน แต่ จน ถ้าคนจนที่มีศรัทธาโยม เกิดพระท่านประพฤติปฏิบัติ ชอบพระริยเจ้าผ่านมาโอ้ยายเนี่ยฐานะไม่ดีต้องไปโปรดหน่อย บิณฑบาตหน้าบ้าน อืม ทำไมเขาตัวยายถึงมีศรัทธาทั้งที่ตนเองไม่มีจะกิน เพราะทำอยู่เป็นอาจินทำอยู่เป็นนิด โอ้โหนี่อย่างญาติโยมเราเนี่ยนี่ที่นั่ อย่างโยมเนี่ยทำอยู่ ที่ เป็นนิด ฟัง พวกนี้แหละ ที่ดูกันอยู่นี่แหละ พวกนี้ไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะเป็นคนมีบุญมาก ใช่
พวกนี้เวลาตายไปก็ไปเป็นนางฟ้า ครับ ไม่ได้เป็นนางสาวฟ้าครับ ก็ได้ดิเทวดามั่งก็ได้โยมอยากจะเปลี่ยนเพศเป็นชายมั่งอ่ะ เอ้าเป็นได้ครับ จะได้ไม่ต้องเอาไปแปลงไปทิ่มใครเขา รุ่นนี้เขาไม่ใช้แปรงแล้วครับ เขารุ่นนี้เขาถอดฟันออกมาแล้วมันล้างในขัน อ๋อ แล้ว ไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม ครับ รุ่นนี้ถอดออกมาได้ครับรุ่นนี้ ไปได้ ถอดออกมาแปรงมาถูๆก็นอก ใส่ขันเลยเอาขันมายาสีฟันไม่ต้องใช้สไลด์ขัดเลย สรุปพระอาจารย์ครับสรุปเรื่องของบุญเรื่องของบาปนิมนต์สรุป ของบุญก็คือสรุปได้อย่างนี้โยม เวลาทำบุญหนึ่งเราต้องทำเองสองชวนคนอื่นด้วย เวลาบุญจะสมบูรณ์ถ้าเราไม่ทำแล้วห้ามคนอื่นทำเราจะมีกรรมอย่างหนักเลย ไม่ควรสองถ้าชวนเขาทำแต่ตนเองไม่ทำพวกนี้มีเพื่อนเยอะพี่น้องมาก แต่จน แต่ถ้าชวนคนอื่นทำแต่ตนเองไม่ทำจะจนนะแต่ถ้าทำเองไม่ชวนรวยไม่มีญาติไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเพื่อน แต่ถ้าทำเองด้วยชวนคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นงานกฐินจึงไม่ควรที่จะขัดขวางบุญใครมาขอเชิญหน้าที่เราชวน แต่เขาจะมาไม่มาเรื่องของเขาเราได้ชวนเราได้ทำบุญละอาจารย์เรื่องของการชวนไม่ชวนเนี่ย ชวนแต่เขามาไม่มาไม่เป็นไรเราชวนนั่นคือเราได้ทำบุญละผมกำลังถามอาจารย์อยู่ว่าในยุคนี้มันมีเครื่องมือสำหรับเชื้อเชิญชักชวนแล้วก็ห้ามกีดกั้นก็คือเรื่องการใช้สื่อทุกวันนี้ครับอาจารย์นะถ้ามีสื่อไม่ว่าใครก็ตามแต่ไปชวนคนมาทำบุญก็จะได้บุญเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าถูกไหมและได้บุญมากกว่าไหมได้ครับเพราะว่าคนที่เป็นผู้นำบุญเนี่ยจะต้องมีบุญมีกำลังมากกว่าครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจะออกนอกลู่นอกทาง เราก็จะเจอบัณฑิตนักปราชญ์มาขัดขวางให้เราอยู่ในกรอบในทางจะเจอบัณฑิตนักปราชญ์เพราะการทำความดีเนี่ยครับธรรมดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ก็ทำมามากทำมาบ่อยทำมาเรื่อยพระพุทธเจ้าจึงมีบริวารเยอะไงครับแล้วใครๆก็ยอมด้วยนะเพราะนั้นเมื่อเราไปชวนคนทำความดีเนี่ยเราก็จะมีมิตรมีสหายมากจะพบเพื่อนที่ดีพบกัลยาณมิตรที่ดีเราก็เป็นเพื่อนที่ดีร่วมกันชวนกันทำความดีจะเป็นเพื่อนกันข้ามภพข้ามชาติครับแต่ชวนทำความชั่วนะครับพระอาจารย์ชื่อว่าเป็นบาปอย่างยิ่งแล้วจะเกลียดกันข้ามภพข้ามชาติเลยนะสมมติว่าชวนเขาไปค้ายาบ้าอย่างนี้นะโอ้กูติดคุกเพราะมึงนี่แหละไปเจอกันในคุกก็ต่อยกันครับเจอเรื่องนรกเจอกันอ้าวโซนโผล่กันมันก็จะต่อยกันในไฟกำลังไหม้ยังต่อยกันอีกนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเจอสวรรค์โอ้เนี่ยนะฉันเจอโอ้ฉันได้มาสวรรค์เพราะเธอมาเป็นญาติกันอนุโมทนาบุญกันใช่ไหมครับครับเนี่ยง่ายๆเลยเห็นชัดๆเพราะฉะนั้นญาติโยมบุญเป็นเครื่องหมายของความสุขความสงบความร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นความเย็นสบายอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็มีมิตรมีกัลยาณมิตรมีสหายคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ตลอดถึงแม้ว่าจะตกอับอยู่ในที่คนคนเดียวน้ำจะท่วมไฟจะไหม้สุดท้ายก็มีคนเข้าไปช่วยออกมาได้เห็นไหมรถชนสมมติว่าเราไปกับเจออุบัติเหตุโดยที่เราไม่ได้คาดคิดไฟลุกท่วมรถเลยปรากฏว่าเราออกรถไม่ได้เดี๋ยวก็มีคนก็มาช่วยเราได้เห็นไหมนี่คือบุญนะโยมนี่คือเรื่องของบุญแต่ถ้าคนที่ทำบาปอยู่เนืองนิดตรงกันข้ามเนี่ยนะโดนตัดหมดเลยการช่วยเหลือการอะไรต่างๆถึงแม้ว่าจะมั่งมีถึงแม้ว่าจะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีตำแหน่งก็ตามแต่ถ้าทำบาปอยู่ก็ไม่รอดนะยังไงก็ไม่รอดจะรวยแค่ไหนจะมีชื่อเสียงแค่ไหนจะมีผู้ทรงเกียรติแค่ไหนก็ตามถ้าไปพูดกันอยู่กลางสภาหมิ่นพระพุทธศาสนากันอย่างที่เป็นมาเนี่ยนะพระอาจารย์พูดหน่อยสิอย่างคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งใหญ่ๆแล้วไปหมิ่นพระพุทธศาสนาเราอยู่ในสถานที่สำคัญเนี่ยคนพวกนี้เป็นยังไงฮะคือกรรมมันจะส่งผลแต่มันจะต้องรอโอกาสรอเวลาที่เหมาะสมครับแล้วกรรมหนักไหมหนักครับ
เพราะว่าพระอาจารย์สังเกตดูคนที่ทำอ่ะส่วนมากจะเป็นอัมพฤกษ์บางทีไม่ตายนะ อ๋อ แต่ก็ต้องนอนป่วยอยู่งั้นเป็นเดือนเป็นปีบางทีบ้านหลังหรูๆไม่ได้อยู่หรอก ครับ แต่ต้องไปอยู่ในตะแลงแกงนอนจมพิษไข้อะไรต่างๆนี้ครับ เยอะแยะเลยผมเจอหลายคนที่เขาทำประเภทนี้ แต่ต้องรอสักพักหนึ่งครับ ครับ กรรมมันทำงาน เพราะว่าไม่แรงอะไรไม่เกินแรงกรรมครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะขัดขวางได้ เวลากรรมจะส่งผล ไม่มีอะไรขัดขวางได้ ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำเขาทำกรรมของเขา ควรทำแต่ความดีกรรมดี ครับ พุทธเจ้าตรัสไว้ เห็นไหม สัพพป บางคน ปัสสะ นี่ครับโลกโซเชียลอ่ะแค่ไปอะไรที่ว่านักสิทธิอะไรที่เขาว่านะ อ๋อ กรรมมันทำไปก็ต้องดูมั่งสิทธิของมนุษยชน ไปล่วงเกินคอมเมนต์เขาพูดมาทัวร์ลงเลยทีนี้เดินที่ไหนก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกก็จะทุบปากเอา กรรม นี่แค่ว ใช่ไหม จีกรรมนะครับ นี่เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเลยนะ ส่งผลปัจจุบันเลยกร ปั ร จ ม จุ แร บัน ง เห็นเลยนะ นั่นนะครับ ครับผมเอาละครับพระอาจารย์ครับวันนี้ก็ล่วงเวลามาพอสมควรแล้ว แล้วก็ครูบาอาจารย์รูปอื่น ท่านก็จะได้มาให้ความรู้กับญาติโยม ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์บัวเรียนพุทธสโรเจ้าวาดวัดป่าสะพานสองที่เมตตามาให้ความรู้กับพวกเราวันนี้ พร้อมกับเรื่องราวที่บอกเล่าเพื่อความบันเทิง แล้วก็อาตมาในฐานะที่เป็นวิทยากรร่วมกับท่านก็ขอขมาญาติโยมด้วยนะทั้งทางบ้านด้วยที่นี่ด้วยกราบขอขมาครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ ที่กับผมอดไม่ไหวฮะใครๆก็อดไม่ไหวแล้วครับอาจารย์บุเรียนพูดเนี่ยแหมขนมจีนนี่ผมจำไปวันตายเลยนะครับเนี่ย นะฮะก็ขอขมานะครับครูบาอาจารย์สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับสิ่งเหล่านั้น ให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กับกุศลต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นงอกงามไพบูลย์ในจิตใจของเราทุกคน ส่วนสิ่งใดที่ไม่มีสาระที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ส่งทิ้งกลับคืนมา เดี๋ยวท่านพระอาจารย์บัวเรียนท่านนำกลับไปที่วัดไปรีไซเคิลเสร็จแล้วท่านก็จะเก็บใช้เป็นบุญเป็นกุศลของท่านได้เพราะท่านมีความเชี่ยวชาญ เพราะว่าท่านมีประสบการณ์เยอะนะฮะโดยเฉพาะขนมจีนไปถวายวัดเยอะๆนะโยมนะครับวันนี้ขอกราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเพราะอาจารย์นิมนต์สรุปให้ญาติโยมแล้วก็ลาเลยครับนิมนต์ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำกรรมใดก็ตามกรรมมันจะส่งผลก็คือในโลกนี้และก็โลกหน้า และเราสะสมก็บุญก็จะตามไปนะญาติโยมก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ก็ขอสุดท้ายนี้ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอานุภาพบุญทุกคนรักษาปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนนั้นเจริญด้วยอายุมั่นขวัญยืนมีวรรณะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีบุญรักษาเจริญด้วยทรัพย์ด้วยศรัทธาด้วยสติปัญญาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทิน สาธุ ญาติโยมกับองค์แสดงธรรมพร้อมเพรียงกันกราบพุท พุท โธ โธ เม เม นา นา โถ โถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านนาซัมเด้อมาถวายให้ทำนู่นเลยนะอาจารย์บุเรียนพุทธสโลอาโยมบ้าน แม่พินผาบิ้งคณะเด้อมาถวายได้หน่อยนะมาพินมาผาบิ้งผาบิ้งมาเร็วมา2 คนก็ได้ลุกมานั่นน่ะบนนั้นน่ะแม่พินลุกมาทางนี้เนี่ยตั้งโคโลอยู่เนี่ยก้มๆหน่อยอย่าบังกล้องขึ้น 4G ไว้ 4G ญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็โทรศัพท์เข้ามาแจ้งเนอะฟังอยู่เจ้าค่ะยกถวายทั้งพานเลยโยมผู้ชายโยมลูกศิษย์มารับนะลูกศิษย์ขับรถมารับทางนู้นเลยมีทายธรรมอยู่ข้างล่างด้วยเอาใครถวายค่าสถานีน้ำมูกน้ำมันอาจารย์จะดับสถานีแล้วก็
ต่อเติมได้ทิปไม่มีทิปนะหมอลำยังเห็นไหมหมอลำเนี่ยพวงมาลัยเตรียมคอหมดเปิดวงได้300,000 400,000ทุกวันเลยโยมโยมผาหม้อมันเนี่ยโยมผู้ชายมารับแทนพานอาจารย์ลงฤทธิ์แล้วเอาไปส่งกุฏิตัวใหญ่มาจากบ้านนาซัมเนี่ยเป็นฟังครั้งแรกนั่นนะนี่เนี่ยนักทำฟังธรรมะรุ่นใหม่คนใหม่ไม่เคยมาทำก่อนดีใจว่าวันนี้มีคนหลายกลุ่มเมื่อกี้ปากชมเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่ศูนย์วิปัสสนาของเขาบ้านอะไรนะบ้านชมอะไรไว้อะไรนะเชียงกลมเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่โอ้แม่เนี่ยแม่อะไรนะโอเล่ร้องเพลงเป็นไหมนะขอล่ำพันบรรยายร้องได้เปล่าเอาร้องโชว์หน่อยเด้โชว์ต่อหน้าเลยนะเอาแม่ใบร้องใส่กับแม่ใบไปเอาไม้มา2 ตัวจะให้พรก่อนตลอดแม่ค้าผักนั่นน่ะคดีโลกคดีธรรมตัวจริงเสียงจริงนั่นน่ะร้องเพลงได้เสยอ่ะเพลงพระครูศรียังร้องได้เสยอ่ะวัดวารีสารเดี๋ยวร้องวัดศรีวงศ์ไม่ได้เลยแต่ต่อไปจะใช้คำว่าร้องเพลงไม่ได้แล้วนะพระอาจารย์บุเรียนท่านบอกว่าร้องเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นนะยอมรับพรอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจจังวุฒาปัจจายินโนจัตตารโอธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลังก็บุญใดกุศลใดก็ขออนุโมทนาให้กับอาจารย์บุเรียนพุทธสโลอายุยืนพรรษายาวดวงตาน่าจะเห็นธรรมเพราะว่าไม่ได้มองโยมเห็นแต่ธรรมะก็ขออนุโมทนากับอาจารย์พระครูประหลัดตโลฤทธิ์อุปราคิโตเจ้าของรายการคดีโลกคดีธรรมตะเวนคนตะเวนธรรมทีนี้ได้ทำหน้าที่ศพเนาะรูปต่อไปก็หลวงพ่อบุญมากำลังมาอยู่วิสารโทพระเทพนิมิตรบ้านเหล่าใหญ่กำลังมากับอาจารย์แม็กโอ้ยายสมจิตยางเดี่ยวฟังอยู่ขอแรงโยมผู้ชายมายกธรรมาสอันนี้ออกไปเหลืออันเดียวโอ้แฟนคลับกำลังโทรมานาหนองบวงมาทอดพระกฐินเด้อเอานี้ไว้เอานั้นกลับเอานั้นเก็บเอานี้เก็บเลยเหลือแต่ต้นเทียนไว้แป๊บเดียวโยมทั้งหมดยืนขึ้นจะพายืนเนาะยืนเนาะว่าเดี๋ยวยืนเนาะขอแรงผู้ชายหน่อยแล้วยืนเนาะไม่ใช่ยืนแล้วยืนเนาะว่าตามเนี่ยยืนเนาะยืนเนาะเอามือเนาะต่อไปขย่งเท้าขึ้นเหย่งเท้าขึ้นขย่งเท้าลงเหย่งเนาะลงเนาะเหย่งเนาะลงเนาะเหย่งเนาะต่อไป
ว่าตามเด้อรับสายก่อนเจริญพรใจภาพ ฟังฟังอยู่เจ้าค่ะ กินกาแฟดำวะนะ กินกาแฟดำเจ้าค่ะ โอ้กินกาแฟดำสาธุใจภาพบ้านกอกซอกินกาแฟดำฟังอยู่เอาไว้ทุกคนพ่อเอาไว้อย่าไปบังในหลวงเอาไว้หลังป้ายเลยเอาที่เหยียบขึ้นด้วยต่อไปว่าตามสวดอิติปิโสแล้วหมุนอย่างนี้ได้อิติปิโสภะคะวะอิติปิโสขวาเนี่ยอิติปิโสพนมมืออิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาพุทโธวิชชาสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรปุริส ข้าวต้มหมดเลยเนาะข้าวต้มเนี่ยไปดูเด้อข้าวต้มแซ่บกินเอาสวากขาภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากังเอหิปัสจิโกอิโกปัจจาจังเวโอวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตวะกะสังโฆสวดดังๆสวดดังๆช่วยกันปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆขาใหม่นะขาใหม่เป็นก้อนมาเป็นขาใหม่สาวกสังโฆทังจัตตาริภูริสายุคาอาตาภูริสาภูคาลาเอสะภะคะวะโตวะกะสังโฆอะหุนายโยอายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเจตังโลกัสสาติอันนี้เราเดินอย่าเพิ่งนั่งนะเดินเอาอัสนะหลบๆนิดนึงอย่าพาเดินพาเดินจังหวะเดียวเอาล่องไอ้เป็นล่องอย่างเงี้ยยอมเอาไอ้อะไรที่วางไว้ขวามือมันจะไม่เตะเดินเหยียบร่องเด้อตรงนี้เหยียบพรมแดงเลยนะแม่เหยียบพรมแดงเลยริมนี้ได้อยู่อยู่ระหว่างพรมแดงเนี่ยเอายืนเนาะยืนเนาะว่าตามยืนเนาะอยากเดินเนาะอยากเดินเนาะอยากเดินเนาะต่อไปขาขวาก็นะขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะขวาย่างเนาะดังๆขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะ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 สุดท้ายยืนเนาะยืนเนาะยืนเนาะอยากกลับเนาะอยากกลับเนาะอยากกลับเนาะตั้งส้นเท้าขวากลับเนาะหนึ่งกลับเนาะสอง
กราบหนอสามหนอสี่กราบหนอห้ากราบหนอหกเดี๋ยวก่อนเนี่ยยืนหนอยืนก่อนยืนหนอยืนหนออยากเดินหนอสามครั้งอยากเดินหนอเอาขวาย่างหนอนิ่งซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายคนไหนง่วงออกเสียงดังซ้ายย่างหนอเดินรอหลวงพ่อเทศเสร็จเพิ่นจะไปขอนแก่นเด็กแล้วก็เหยียบรถมาเต็มที่อยู่เนาะซ้ายย่างเนาะขวาย่าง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 เนาะซ้ายย่างเนาะสุดท้ายขวาย่างเนาะยืนเนาะยืนก่อนยืนเนาะสามครั้งยืนเนาะอยากกราบเนาะเสียงดังนะอยากกราบเนาะตั้งท้องขวากราบเนาะหนึ่งกราบเนาะสองขวากราบเนาะสามกราบเนาะสี่กราบเนาะหกยืนเนาะยืนเนาะยืนเนาะอยากเดินเนาะอยากเดินเนาะอยากเดินเนาะขวาย่างเนาะซ้ายย่าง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 เนาะขวาย่างเนาะย่างเนาะขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะคนในเสียงง่วงเปล่งเสียงดังๆเลือดขึ้นสมองสะย่างเนาะขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะขวาย่างเนาะสุดท้ายขวาย่างเนาะยืนเนาะสามครั้งยืนเย่งๆยืนเนาะยืนเนาะอยากกราบเนาะกับอยากกราบเนาะสามครั้งอยากกราบเนาะกราบเนาะหนึ่งขวากราบกราบเนาะสามค่อยๆกลับ
กราบหนอสี่กราบหนอห้ากราบหนอหกยืนหนอยืนหนอยืนหนออยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอยังหนอไปซ้ายยางเดินเข้าที่ซ้ายยางหนอขวายางหนอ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 ยางหนอเสียงซ้ายยางหนอขวายางหนอซ้ายยางหนอขวายางหนอซ้ายยางหนอซ้ายยางหนอสุดท้ายซ้ายยางหนอยืนหนอเย่งยืนหนอยืนหนอยืนกราบหนอยากกราบอยากกราบหนอกราบหนอหนึ่งกราบหนอสามกราบหนอสี่กราบหนอห้ากราบหนอหกยืนหนอยืนหนอยืนหนอโยมยืนก่อนยืนเงียบๆยืนแล้วก็ยืนให้ตรงยืนทางเงี้ยไม่ต้องชิดกันมันจะเอ็นอย่างเงี้ยเอามือทั้งหมดชูขึ้นข้างบนหลังคาไว้แตะหลังคาไว้เขย่งเท้าขึ้นเขย่งเท้าลง10 ครั้ง10 ชุดพอเขย่งเท้าขึ้นหายใจเข้าเขย่งเท้าลงหายใจออกต่อไปเอามือลงสลัดมือมีสติต่อไปสลัดขาจึกลงเอาขาลงจึกขาลงงี้ขาลงต่อไปจับหัวไหล่เอามือจับหัวไหล่แล้วบิดอย่างเงี้ยเหมือนนกบินกิ้ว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 โอ้นกอะไรเนาะเนี่ยนกอะไรหน่อยนกกังปิ้นวะนกกังปิ้นนะแม่เอี้ยงเนาะหัวเราะนกกังปิ้นตัวเตี้ยด้วยนะกังปิ้นในบ้านลาดเนี่ยหัวเราะดังต่อไปจับหัวเข่านี่ก้มลงนิดนึงหมุนซ้ายหมุนขวาขวา10ขวา10นักกีฬาจะออกแข่งขันแล้วนั่งมานานเลือกไขมันเอิญเริ่มเข้าที่ต่อไปเอามือนี่เอามือทั้งสองจับเอามือเงี้ยจับเอวกับเส้นหลังหนึ่งเดี๋ยวก็ทางขาเงี้ย1 2 3แอนดูหลังคาโอ้หลังคางามจ้าเอ้ยต่อไปชูมือขึ้นข้างบนเอามือตีโค้งตะพานมาจับหัวเข่าจับหน้าแข้ง
จับหน้าแข้งเจ้าของจับลงมาลูดลงมาจับหัวในโปรตีนขยมจึกจึกจึกขยมไว้เอาขึ้นมาใหม่เอาคูขึ้นมาใหม่เอาขึ้นมาใหม่ปื๊ดแอนเบื้องหลังจับหัวเข่าจับหัวเข่าแล้วก็จับหน้าแข้งจับหน้าแข้งเจ้าของแล้วก็จับหัวในโปรตีนนี่ทำอันนี้เอามือจับท้ายทอยสองข้างระวังเจอข้างๆนะห่างๆกันหน่อยบิดซ้าย10ขวา10นับไป1ค่อยๆช้าๆกันแล้วก็เร่งความเร็วขึ้นมาระวังตีกันนะหน้าผากแตกหลวงพ่อเป็นมาแล้วนิมนต์หลวงพ่อเป็นมาขึ้นธรรมะเลยนะครับโอ้เพิ่งอ้าวต่อไปยกมือมาคุณทำการสวัสดีจ้านั่งลงนั่งที่นั่งเข้าที่เด้อหลวงพ่อมาแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพูดง่วงๆเด้ขยับเข้ามาแม่นั่งลงนั่งลงคุณยายยังติดพันมายายน่ะนั่งลงแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะพาทำอีกเดี๋ยวอาจารย์มหานัทพงศ์จะพาทำซ้ายหนอขวาหนอวิปัสสนากรรมฐานช่วงท้ายๆตอนตีอาจารย์แม็กก็มาอาจารย์แม็กเข้าไปพักก่อนเด้อในห้องเด้อนิมนต์หลวงพ่อบุญมาขึ้นมาสู่ธรรมาสน์เข้าห้องน้ำก่อนน้ำร้อนน้ำชาเด้อพระคุณเจ้าน้ำร้อนน้ำชาต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยายคุณยายจ๋าคุณยายเจ้าค่ะคุณยายนั่งลงให้ฟังยายพาสวดมนต์พาไหว้พระนี่มันดีท่องเอาไว้ให้จำเด้อจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายมันมีเรื่องเขาออกข่าวช่องอมรินทร์ทีวีช่อง8ช่องทุกช่องเนี่ยช่อง3 Facebook ก็ออกมียายคนหนึ่งอายุ80กว่าปี82ปีแล้วก็มีไอ้ขี้เมาอายุประมาณ52ปีเป็นเพื่อนลูกชายของยายก็นอนหลับอยู่คนเดียวยายก็ดูข่าวเรื่องขมุงเขมรอะไรต่างยายก็นั่งดูข่าวไปแล้วก็นอนลูกหลานก็อยู่อ้อมบ้านอ้อมที่ไปนะยายอยู่คนเดียวห่างหมู่หน่อยนึงไอ้หมอนี่กินเหล้าไปกินมาเกิดมีอารมณ์อินเตอร์เทนเมนต์รู้จักป่ะยายมันเคยนอนอยู่กับบ้านหลังนี้คือเพื่อนมันเป็นลูกชายแต่ไปทำงานต่างจังหวัดอันนี้นึกไงลูกเข้าไปปลุกปั้มยายตียายนู่นนี่ตบยายจนตาเขียวปีหมดแล้วก็กดแขนยายข่มขืนยายคนอายุ82กับ52มันจะสู้กันได้ป่ะแต่ยายก็ไม่ได้ลืมตาเพราะมันไม่ได้เปิดไฟยายก็นึกว่าผีเขมรโอ้ยว่ามันเมานะไม่รู้เรื่องเสร็จแล้วยายก็ทำไงวะสู้ไม่ได้ก็นอนกดมือไว้น่ะมันก็กำลังจะเอาน่ะยายก็เลยอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธอิจาจารณะยายรอดเวลาไอ้หมอนั่นไม่มีอารมณ์ของเขืองไม่แข็งแล้วอันนี้เรื่องจริงนะตำรวจสัมภาษณ์มันก็ตอบผมก็เลยไม่มีอารมณ์ผมก็เลยแบบพาออกจากยายผมก็ลุกหนียายก็ตามจับได้ไม่มีใครจับได้หรอกนะทีนี้ลูกสาวตื่นเช้ามาทำไมแม่กูตาเขียวปีเลยแขนช้ำหมดยายก็บอกไม่คืนนี้ยายโดนผีเขมรยายก็เลยสวดมนต์สวดอิติปิโสมั่งชินบัญชรมั่งมันก็หายไปที่ไหนได้เขาไปเปิดกล้องดูโบเมนผีมันบักเมาก็เปิดไปจับมาก็เลยมาทำแผนพี่น้องยายก็จะรุมสกรรมกระทืบมัน
เพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนมันก็จะก็เลยรุมสกรรมจะถีบมันตกตะพานนั่นโอ้ยดีนะบุญเพราะนั้นถ้ายายไม่สวดมนต์ยายโดนข่มขืนเรียบร้อยไปแล้วเพราะนั้นญาติโยมเลยผู้เฒ่าผู้แก่อยู่คนเดียวก็ระมัดระวังเด้ออย่าให้อยู่ห่างลูกห่างหลานมันบริเวณเด้คนเมาขี้ม้าขี้อะไรต่างๆมันบริเวณเด้อยู่คนเดียวแต่เมื่อจวนตัวแล้วโยมทำไงถึงจะรอดสวดมนต์ซะมนุษย์เราเกิดมาทำไมอิติปิโสชินมัญชรหรือว่าเอวาเมตุตังเอกังทำไมว่าไปรอดรับรองยาจะแค้วคลาดปลอดภัยโอ้ใครจะมีอารมณ์วะสวดมนต์อย่างนั้นเรื่องจริงนั่นน่ะอาตมาขำดูข่าวเลยนะขำมันเล่นข่าวตรงนี้เล่นอยู่7 วันมันไปสัมภาษณ์ไอ้หมอนั่นนักข่าวนั้นก็มาสัมภาษณ์อาตมากัน7 วันแล้วมันไม่แล้วว่ะก็เลยเขามีคำเตือนว่าเวลาใครอยู่ลูกหลานที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆก็ดูแลยายอย่าให้ยายนอนอยู่คนเดียวแล้วยายกับคนแก่นะเปิดไฟไม่ได้เขาจะปิดไฟนอนเนาะนี่ก็เมามันนึกออกเขมรเลยพอไม่เขมรแล้วก็คนข้างบ้านเจ้าของเนี่ยไม่ไกลคนข้างบ้านเมาแล้วมีอารมณ์อินเตอร์เทนเมนต์หาข่มขืนคนเข้าคนแก่อันตรายเพราะนั้นก็ญาติโยมอยู่บ้านก็ปิดประตูลงกรไว้แล้วก็มีกระดิ่งไว้เวลามีภัยก็กดกระดิ่งกิ้งลูกหลานก็จะวิ่งมาช่วยเพราะนั้นก็วันนี้ก็กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสารโทเพิ่นมาถึงแล้วเมตตาวันนี้เพิ่นมี4 งานนั่นนะงานนี้นั่งไล่กันแล้วล่ะวัดนั้นวัดนี้วัดนั้นวัดนี้แล้วก็มาวัดศรีนวงศ์แล้วก็จะไปภูมิงทองจังหวัดขอนแก่นต่อไปนี้ก็จะมีพระครูศรีก็ตามมาหาสุริยาก็วัดช่วงนี้บุญกฐินก็ต้องแลนช่วยการช่วยงานนี้แหละคือพระพุทธศาสนาอยู่ได้อยู่รอดอยู่ได้ก็เพราะว่ามีงานเทศสอดแจ้งนี่แหละถ้าเทศกันเดียวหลวงพ่อก็ไปนอนแล้วทีนี้ก็เงียบกิ๊บไม่มียังได้ขำได้กินนมจีนอาจารย์อะไรนะพูดซะไม่น่ากินเลยพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้มีแกงเขียวหวานมีขนมจีน2 เจ้าพวกนี้ก๋วยเตี๋ยว2 เจ้ามีแต่เส้นทั้งนั้นเลยเส้นเง่าเนาะอาจจะมากับเอาเส้นมีแล้วอย่างนั้นเนี่ยพวกนี้สู้กันนะโยนด้วยใครได้บัตรบ้างบัตรอย่าให้หายนะจ๊ะอาตมาเอาปัจจัยใส่ซองแล้ว20,000 กว่าบาทตึ้งวางไว้ตรงนั้นนะพอ6 โมงเช้าแต่ไม่ชิตังเมชนะแล้วตั้งแถวไปรับเลยแม่ชีก็แจกแม่สมหญิงมีชื่อเดี๋ยวก่อนนะหลวงพ่อลงก่อนเดี๋ยวให้แม่สมหญิงแจกขนมเพื่อจะมาแจกเด็กดูแล้วไม่มีเด็กมีแต่ผู้เด็กมีแต่ผู้สาวเหลือน้อยวัยนะ1 สอบ2 สอบขนมแซ่บๆเลเคยกินไหมเลเด็กชอบไหมเลเลนะผู้เฒ่าก็ชอบเนาะเพิ่นซื้อมาจากงูนลพบุรีนะตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อญาติพ่อมานั่งทำแล้วหลวงพ่อต้องพร้อมเพียงกันญาติโยมกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอารัตนาธรรมพร้อมการดังๆพระมาจาโลกาทิปติสัมปติกาดอัญชาลีอัมนาลิวารังอายาจาธา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิติ เอาขอโอกาสคณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมที่มารวมกันสร้างบุญกฐินนำกัน เอาความถูกต้องเอาความเป็นธรรมเป็นวินัยเขามาใส่ในโมเมนต์ว่าเฮ็ดใหม่เด้ไม่ออกอย่าพังกันใจผิดอาจารย์สมบัติพาญาติโยมเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นมีที่มาที่ไปเหมือนว่าโมเมนต์ของใหม่เด้เป็นของเก่ารื้อขึ้นมาใหม่เฮ็ดให้มันถูกอันของที่มันใหม่นั่นของเครื่องเสพเครื่องงั้นต่างๆนั่นน่ะมันก็มวลนั่นน่ะความมวลความเพลิดความเพลินนี่เถอะมันทำให้เฮาเสียหายความเพลิดความเพลินนี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นเหตุให้ตกนรกได้ตามหลักมันจริงๆนะมันบ่คือความสงบเด้คนเพลิดคนเพลินนี่มันบ่เกิดปัญญาเด้มันมีแต่ความคิดปัญญามันบ่เป็นจังซั่นมันจะแยกอันใดควรบ่ควรถูกหรือผิดมันจะแยกออกได้คันมีปัญญานั่นเป็นจังซั่นการเฮ็ดแบบนี้ทำแบบนี้นี่มันรักษาดึงรักษาพระวินัยรักษาความถูกต้องไว้มันพยายามได้หลายให้มันให้ความถูกต้องมันหลายกว่าความผิดนั่นแหละมันจึงแม่นนั่นนะตัวนี้ไปแต่ว่าลงหาทุ่มกลัวผู้ดีอาจารย์สุพิษก็เข้าไปผู้ดีอยู่ถ้าเพิ่นสิบ่ได้มานี่เพิ่นสิไปเยี่ยมรัตะวันอยู่น่าจะไปอยู่บนหม้อเพิ่นมาจากภูมิทองอาจารย์ได้ถามเพิ่นว่าสิมาสิรู้วงบ่อยเพิ่นมาอยู่แต่ว่าไม่ได้เพิ่นอาจจะบ่พอก็ได้ เพราะว่าให้เพิ่นมาเว้าเรื่องเพิ่นไปอยู่อินเดียไปจำสายอยู่อินเดียเพิ่นก็บ่ให้ฟังอยู่ดอกน้อยนึง ถามข่าวเพิ่นถึงแผนงานมันไปนำกันช่วงเพิ่นมามันเดือนกันยาสิงหากันยาบ่ที่พามาถอดเทียนตอนนั้นเพิ่นสิไปเฮ็ดบุญวันเกิดเพิ่นอยู่อินเดีย มันก็บ่ทันมันเกิดเพิ่นวันที่6 พฤศจิกาเพิ่นได้สิไปทำบุญวันเกิดทอดกฐินวัดแหลมสิรินธรหั่นน่ะวันที่5วันที่6ก็เป็นวันเกิดเพิ่นพอดีทำบุญตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาคนอินเดียมาบวชอยู่นำหั่นน่ะปรากฏว่ามันหลายบัดนี้ช่วงนั้นเพิ่นมานั่นมาทอดเทียนนั่น50กว่ารูป50กว่านาคแล้วแต่ถามเพิ่นว่าหันนี่ได้109รูปแล้ว ฮอดมือบวชอีดีก็ประมาณปลายมกรานี่ก็อาจสิถึงหลายกว่านั้นก็ได้แต่มากก็รับซอยเพิ่นตั้งแต่เพิ่นมาครั้งแรกเพิ่นน่ะสิเป็นกองบวชเพราะมันบ่มีอยู่พุ่นมันบ่มีบาตรบ่มีผ้านะไม่ออกอยู่อินเดียนะเลยคุยกันบัดนี้บาตรนี่ต้องไปก่อนแนวงานกฐินนี่ก็สิอบบาตรอบหยังเฮ็ดศพบาตรเนี่ยนะก็จะส่งไปทางเรือก่อนส่วนผ้าเนี่ยเอาขึ้นเครื่องบินได้เพิ่นว่าบาท100 กว่าหน่วยนี่มันต้องไปเครื่องบินต้องไปทางเรือเพิ่นว่าหรือจะจังได๋
พิ่นจะเบิ่งว่าอันใดสิซ่าสิไวแต่ว่าผ่านี่เอาไปทั้งเครื่องบินได้ผ่าร้อยกว่าไตทั้งผุนมันบ่มีคือบ้านเฮาเด้บ้านนี้พวกบวชนาคที่บวชนึงก็จะได้สีแบบนี้สีคือเฮานี่สีอันอื่นเพิ่นก็บ่เอานาคเน้นนี่ทั้งผ่าทั้งบาทรวมแล้วก็เพิ่นว่าประมาณ 2,500 นาคพระนี่5,000มันมีผ้าสังฆานำเด้ผ้าอื่นนี่คือการทำงานนอนเฮาเว้าเฮาจากันนี่แบบเฮาเทศนาวากล่าวนี่แหละศาสนามันอยู่ได้คือการแสดงพระธรรมเทศนาอย่างอื่นมันไปบ่ได้เด้นั่งอยู่ซื่อๆนี่ก็ได้แต่ว่ามันได้แต่ใจเฮาแต่ว่าผลงานออกมาเป็นรูปธรรมมันบ่ได้ศาสนามันก็สิ้นสุดลงแบบพระปัจเจกพุทธเจ้าบรรลุธรรมเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแต่ว่าบ่สามารถแสดงธรรมได้นะมันก็บ่ได้กล่าวถึงศาสนาของพระปัจเจกเลยอย่างสิเป็นต้นเนี่ยแต่ผู้องค์เพิ่นแสดงธรรมนั่นจึงเว้าถึงเพิ่นคือพุทธเจ้าเฮานี่แหละเพิ่นแสดงธรรมเทศนาจึงมาอยู่หอดเฮาก็สั่นศาสนาเบิดนั่นแล้วคันเพิ่นบ่แสดงธรรมอันนี้อยู่เมืองไทยเฮาเนี่ยแต่มาว่าให้ญาติโยมเฮาคิดดีๆว่าเฮาสิเฮ็ดจังได๋สิหานาคมาบวชได้100 คน100 กว่าคน200 คนนะหายากเด้อาตมาว่าหายากอันนั้นเพิ่นหาได้แล้วทั้งที่คนละภาษานั่นคืออำนาจวาสนาบารมีเพิ่นบ้านเฮานี่เว้ากันฮู้ภาษากันแต่บ่มีคนสิบวชแล้วลดหน่อยถอยลงแต่มันจะได้ปรึกษากันกับเพิ่นในฐานะที่จะมาเป็นทีมงานเป็นผู้ใหญ่บางดูแลบังคับกลไกม่วนในอยู่นะดูแลน้ำกันอยู่ถือว่าการทำงานมันได้ผลในผลในการเผยแผ่ที่เขาออกสถานีวิทยุสื่อต่างๆเพื่ออาจารย์สมบัติมันออกสื่อไปเนี่ยต่างๆเนี่ยอาตมาว่ามันได้ผลในระดับหนึ่งอยู่เด้แต่เขาต้องค้นก็เขาต้องเข้าไปถึงอาตมาใส่นโยบายพระพุทธเจ้าใส่แผนพระพุทธเจ้าผู้เจ้าเพิ่นย่างไปเด้ย่างไปเผยแผ่เพิ่นบ่ได้เหาะไปเด้ย่างไปท่านอาตมาจึงให้จันทุพิษนี่ย่างอินเดียย่างไปในโซนที่เพิ่นไปอยู่นี่เขาก็ใส่บาตรเป็นคือเฮานี่แถวอัดซ้ำแถวนั้นคัน บัดนี้บุญกฐินเขาเจ้านั่นมื้ออื่นแต่จันทุพิษบ่กลับไปบ่ได้ผลมาพึ่งมาวันที่13นั่นอาตมาบ่ฮู้ข้อมูลตัวนี้ถ้าฮู้ข้อมูลตัวนี้อาตมาสิเพิ่นไปเพราะว่าพระอินเดียน่ะหลายวัดหลายรัฐเนี่ยเขาสิมาร่วมกันมาหาอาจารย์สุพิษมาเยี่ยมอาจารย์สุพิษเนี่ยเพราะว่าเพิ่นทำงานในผลนั่นแหละอาตมาก็คุยกันว่าเมื่อบวชพวกนี้แล้วนี่ให้ท่านอาจารย์สุพิษนี่พาเขาย่างพาเขาเดินธรรมญาตราเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยวัดนู่นวัดนี้ไปคือบ้านเฮานี่มันจะได้ทุกสิ่งมันจะเพิ่มขึ้นอาตมาบ่ได้ไปตั้งดอกได้500 องค์นี่อาตมาว่าก็ดีใจแล้วแต่เดือนนี้มันใน100 กว่าแต่ว่าขันสิมาบวชเดือนมกรานี่ขันพระ500 องค์นี่เฮาขันบ้านเฮาบ่เดือดร้อนบริการแต่บ้านเขาบ่มีได้ไม่ออกบ่มีนั่นอาตมาได้ว่าหาคนบวชนี่เฮาหายากแต่หาบริการนี่บ้านเฮานี่บ่ยากอาตมาก็ได้รับเพิ่นไว้10 กองบวชกองละ 5,000ก็มีบาทมีหยังแล้วก็สิลดลงค่าใช้จ่ายแต่บาทต้องเผาบาทอบบาทคือกันล่มบาทให้มันได้ทีซะก่อนบาทสแตนเลสเฮานี่แล้วก็มาเย็บตรกบาทต่างๆให้มันลงโตซะก่อนจังสิส่งไปได้นะเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเด้แม่ที่เฮาสิได้ไปบวชคนตามนี่บัดนี้เฮานำพุทธศาสนานี่ไปให้เขาสิเผยแผ่ในเฮาสิ้นอายุไขเฮานี่ได้ส่ำใดก็สร้างมันแล้วนะแต่
แต่ว่าขอให้มันได้บ่มีผู้ใดเนี่ยสิไปเดินธุดงค์ไปแล้วก็สิไปได้ลูกศิษย์สิไปได้บริวารหลายขนาดไม่มีแต่ไปกันที่ซื้อเข้าไปแถวสังเวชไปยังต่างสิเดี๋ยวก็กลับกันไม่ซื้อบ่ได้แต่อาจารย์ตุพิษไปนี่เพิ่นได้บริวารได้บริวารคนมาใส่บาตรคนมาปฏิบัติธรรมน้ำเพิ่นคนมาหาเพิ่นนี่สำคัญนี่คนพันกว่าคนนะคนต่างประเทศบ้านเฮายังบ่ถึงปานนั้นเด้นี่เฮานับเบิ่งก็ได้นี่เห็นบ่นี่คือเหตุผลไม่ออกทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปอยู่มันมื้อนี้ของบุญวาสนาบารมีคนนะแต่อาตมาสิบ่เว้าตรงนี้คนต้องมีบุญวาสนาภาพเป็นภาพไปจังไดนี่นักบวชคือกันบ่ใช่ว่าสิมีอันนี้คือกันบ่แม่นบริวารที่สร้างยากนั่นคือบริวารสมบัติท่านสมบัติคือพวกไม่ออกเฮ็ดนี่บ่ยากท่านสมบัติศีลสมบัติภาวนาสมบัตินี่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ได้เบิดมื้อนี้มาแต่สิมาสร้างบริวารสมบัติให้เกิดขึ้นนี่มันยากนี่อาจารย์จุพิษเพิ่นสิมีแปลกอยู่อย่างหนึงมันเขาไปจังซั่นนี่เขาหักเพิ่นแพงเพิ่นเด้ตั้งแต่คนละภาษานี่เพิ่นสิกลับมานี่ก็ห้องไห้นำเพิ่นได้ไม่ออกพวกเด็กๆเด็กน้อยที่มันมาอุปถัมภ์ประถากเพิ่นน่ะคนหนุ่มคนหยังเนี่ยคนเฒ่านี่เขาห้องไห้นำเพิ่นน่ะมันเหมือนผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติจังซี่นะมันยากสิคนสิเฮ็ดได้แต่ว่าอาตมาก็บ่ทันปรากฏผู้ใดไปสิมีลูกศิษย์ไอ้แขกสิมาอยู่นำเพิ่นเป็น100คนสิมาบวชนำเพิ่นเป็น100กว่าคนนี่หรืออาจจะต่อไปอาจจะมากขึ้นกว่านี้ไปจะอาจจะมากกว่านั้นก็ได้คันมากถึงขนาดกันนั้นคณะสงฆ์ทั้งหลายกลุ่มเฮานี่มันต้องทรงบริขารกับไปซอยกันนั่นนี่ต้องตัดผ่าตัดยังกับไปมันตอนนี้เอาไปซอยกันบาทต้องหาไปซอยกันบาทเฮานี่มันหล่นมันเหลืออยู่หรอกมันนี่แต่ทำให้มันถูกต้องก่อนบาทมันต้องร่มบาทซะก่อนนึกไปได้ในเมืองเขามันเรื่องศาสนามันบ่นี่หรอกเขายังบ่ทันเข้าใจนี่มันก็จนเขามาขออาจารย์ตุพิษว่าพวกไฟมหายานเนี่ยมาขอที่ว่าเสียให้มารวมนำอยากมาปฏิบัตินำอยากมารวมนำสิรับบ่เถรวาทก็เข้านี่ที่ว่าเถรวาทสิรับบ่จังซี่นะอาจารย์ตุพิษเพิ่นก็อธิบายฟังไปแล้วอาตมาก็ไปเขาเจ้าก็เข้าใจเขาก็ดีใจฝ่ายพุทธพวกนี้ฝ่ายมหายานเนี่ยเขาว่าเทรวาทพวกเข้าเทรวาทยอมรับเขาเนี่ยเขาก็ดีใจเขาสิว่าเดินตรงน้ำเพลินพระ20-30 พรรษานี่ในการแผนงานต่อไปอาตมาจะคุยกับอาจารย์ตุพิษอีกทีหนึ่งมันเกิดขึ้นในยุคนี้แน่นอนเพราะว่าสิ่งต่างๆวันนี้มันมีที่มาที่ไปเบิดนนวันนี้เฮาบ่ปรากฏว่าคนอินเดียสิมาบวชน้ำลายปานนั้นยังไม่มีใครทำได้นี่เพิ่นบอกหันว่าใน100 กว่าคนแล้ว109 คนแล้วแต่เราจะเอา108ได้109แล้วฮอดเดือนมกราอาจจะมากกว่านั้นแต่เพิ่นก็อยากให้ผู้คู่สีเนี่ยเป็นอุปชาแต่ว่าต้องดูรันกฎหมายว่ามันไปได้บ่คือจังวัดหนองกระโพงถึงเป็นต้นสังกัดอาตมานี่แหละก่อนเขาพรรษาอาตมาก็ไปกราบเพิ่นก็ได้ว่าเพิ่งกลับมาจากยุโรปหลวงพ่อเรียมเจ้าคุณเพิ่นน่ะมันไปบวชชาวยุโรปไปร่วมงานไปบวชพร้อมนั่นเพิ่นได้บอกว่าบ่สามารถสิบวชให้ครบในพรรษานี้ได้เพราะไม่มีบริขารบ่พอสาขาวัดหนองประพงอยู่ที่ยุโรปนั้น70 สาขาอย่างหน่อยมีสาขาละ10 รูปบางวัดมีถึง20-30 รูปบางวัดก็มันก็อยู่บ่ได้เพราะว่าการสร้างกุฏิการสร้างเสนาสนะนี่มันลำบากไม่
เพราะหิมะย่ำหิมะมันตกนี่บางเทือมันสูง6 เมตรพุ่นได้ไม่ออกอาตมาถามเขาเจ้า6 เมตร8 เมตรก็มีนะสูงนะหิมะมันย่ำมันตกนะถ้าเฮ็ดอาคารบ่ดีกันเฮ็ดซ้ำนี่มันยั่งได้ไม่ออกนี่เฮ็ดซ้ำอาคารนั่นนี่พังลงมาหมดเลยนี่เขาจะเฮ็ดเสาแข็งแรงมากเด็กโครงสร้างดังแข็งแรงมากนี่รองรับหิมะนะพอมันตกมามันเป็นก้อนเป็นน้ำแข็งอยู่หั่นบัดย่ำเลยมันสิละลายเบิดบัดบางเทือเป็นเดือนบางเทือก็เป็นอาทิตย์แล้วแต่อากาศน้ำหนักตัวนั้นมันสิอันนั้นมันสิทำให้หักนู่นอาคารก่อสร้างทางการก่อสร้างมันต้องแข็งแรงมากกว่าบ้านเฮานี่หลายเท่าบ้านเฮาบ่มีหิมะมันก็ได้บ่มีกุฏิให้อยู่นั่นประการหนึ่งแล้วการสนใจการพึ่งปฏิบัติธรรมเนี่ยอาตมาเคยไปยุโรปมานี่วัดใหญ่ๆเติบเนี่ยเขาก็รับได้แค่25 คนเท่านั้นเองเพราะว่ามันบ่มีกุฏิอยู่ให้เขาเจ้าอยู่มันหนาวมันจะนั่งสิบ่ได้ไม่ออกมันหนาวน่ะมองสระให้อยู่นี่มันก็อยู่ด้วยไฟด้วยเตาแต่ว่ามันจะเป็นเตามันจะแพงนะค่ามันเป็นแสนพุ่นนะ100,000 200,000พุ่นฟื้นมันบ่เปลืองคันสระใหญ่คือห้องสิมันก็จะมีไฟอยู่ทุกมุมไม่ออกไฟทุกมุมเขาจุดฟื้นร่นท่อแขนนี่2-3 ดนนั่นน่ะ3-4 ดนจุดไว้หั่นมันอยู่ได้10 กว่าชั่วโมงพุ่นเตาขนาดมันสิส่งความบุญเข้ามาสู่บริเวณนี้หมดเลยนี่บ่ได้ใส่ไฟฟ้าเด้ใส่เตาที่มันหนาวแห้งมันจะอุ่นขนาดนี้นะเปิดประตูห้องมั่งบ่ได้สิบ่ได้มันอากาศเย็นมันเย็นเป็นน้ำแข็งได้ไม่ออกดังโอ้ความกดดันอากาศนี่แต่ถ้าเปิดหน้าต่างนี่ขณะกลางเว้นถ้าเปิดหน้าต่างมันดังรดไม่ออกมันเย็นหลายต้องปิดตลอดเลยถ้าอยู่ด้วยไฟมันยังอุ่นอยู่ได้ลำบากอยู่สั่นก็มีขันย่ำหิมะตกมันเป็นจังสั่นจริงๆมันบ่คือบ้านเฮาเด้คันว่าย่ำห่อนเขานี่บอกอาตมาไปเนาะย่ำห่อนอาตมาไปย่ำห่อนเขาเด้พอไปย่ำหนาวเขาบ่ได้หิมะมันหลายคันย่ำห่อนเขานี่ก็หนาวแห้งบ้านเฮานี่แหละไม่ออกอาตมาไปมองไปเมืองอีกเมืองนึงจังหวัดนึงน่ะมันเป็นหิมะทั้งเบิดปีเบิดชาติอยู่หั่นเป็นหิมะอยู่หั่นอยู่ที่ภูเขาซึ่งสูงพุ่นคันมันบ้านเฮาก็สูงคือภูกระดึงแต่มันสูงกว่าภูกระดึงไม่ออกมันสูงถึง6,000 เมตรพุ่นภูกระดึงเขามัน1,000 กว่าเมตรนึงเด้เขาลูกนี่เป็นย่างกั้นเขตระหว่างอิตาลีวันนี้ถ้านี่มันสิตกน้ำหิมะนั่นน้ำแข็งมันได้มันตกมาทางอิตาลีก็มีสูงกว่า 6,000 เมตรแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะไปฝรั่งเศสไปทางฝุ่นมันไปเยอรมันไปฝรั่งเศสพวกสวิตเซอร์แลนด์ไปทางฝุ่นฝั่งทางนั้นฝั่งทางนี้ก็มาทางฝ่ายฝีบันนี่ฉะนั้นน้ำที่มันละลายจากน้ำแข็งนี่มันจะเป็นน้ำทำไฟฟ้าได้เป็นระยะมาอาตมาเคยเบิ่งนี่เกือบ1,000 กิโลเนี่ยภูเขาหรือมันสูงมันน้ำไหลมาเป็น1,000 ลงจากเหนือลงสู่ใต้นี่เขาที่ทดเขื่อนเป็นระยะอย่ามาเอาน้ำเข้ามาใส่เกษตรกรมีน้ำไปบัดถูกหม่องเลยเมืองกันเจ้าบ้านเฮานี่อย่าสิเว้าไม่ออกว่าอีก300 ปีนี่มันสิถึงเขาบ่น้ำที่เขามาให้การเกษตรนี่บ้านเฮานี่พัฒนาไปอีก500 ปี300 ปีนี่คันสิเฮ็ดซ้ำคู่มื้อนี่อีก500 ปีก็บ่ได้เท่าเขาได้ไปเบิ่งบัดเป็นคนสังเกตแม่นบ่นี่แม่นอยู่น้ำแม่นออกบ้านเฮาอยู่ถึงภูบ่ได้ก็สร้างก็มีน้ำเข้าไปเพราะว่าภูที่ส่งน้ำมันสูงกว่าอันนี้เฮาสูงกว่าที่เฮาอยู่นั่นเมืองเขานี่เขาสิบ่ให้เฮาอยู่แบบนี่แม่เขาสิมองในสูงเขาให้คนอยู่ที่ราบที่เทเป็นสวนเกิดอย่างต่างก็ให้เป็นที่ทำให้ทำนาทำเกษตรซึ่งมันคนละเรื่องกันกับบ้านเฮานี่ต้องผู้บ่ให้อยู่แม่นบ่ตีนผู้บ่ให้อยู่ให้มาอยู่แต่น้ำหลุมจังซี่ไปทำลายบ่ได้บ่ถมบ่ได้แถวนี้ถมเฮ็ดสร้างบ้านสร้างเมืองบ่ได้เห็นบ่
มองสิปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ยบางครั้งไปอยู่ไปถมบ้านนี่ทีนะที่มองที่เป็นผู้เป็นเขาอยู่คือบ่ให้ไปอยู่มันแตกต่างกันความคิดเขามันใช้หลักปัญญาในประสบการณ์ที่เขาผ่านมาอันนี้เขาวางแผนเรื่องระบบน้ำเนี่ยเป็นโอ้ยมันเหนือเมฆจริงๆเหนือจริงๆนี่แหละคือจังบ้านเฮานี่บ้านหน่อยหน้าเฮาบ้านมุงสไลห้องตาลมีหน้าเป็นบ่เนี่ยเขาวางอยู่เบิดเลยถึงเวลาที่ทำหน้าปุ๊บเนี่ยเขาบ่ต้องไปถาฝนอันนี้ผู้ใดมีหน้าปุ๊บเหมือนเทียดได้เบิดแหละถึงเวลาปรับเนี่ยมันสปริงเวฟมันจะขึ้นทันทีเลยก็ตั้งเวลาไว้ไม่เอาตื่นเช้ามานี่น้ำขาวเทียบเลยแต่มันพ่ออะไรมันสิปิดเองมันสปริงเวฟมันอัตโนมัติมันสิปิดเองเลยน้ำขาวเทียบเลยมันอาศัยเขาบ่ต้องไปอาศัยฝนคือเฮาเด้ทัวไปเรื่อยอาตมาน้ำพุน้ำเขาอาตมายางซอกแซกเป็นเบิดอาตมาเป็นคนซอกแซกเพราะหาคุ้มหูก็มาใส่เจ้าของบางหันบางเดือนมีตุนามอาตมาบ่ได้ไปพาสปอร์ตเบิดอายุเลยบ่ได้ไปบางหันสังกัดได้ไปนี่คือเรื่องต่างๆเข้าไปสังเกตแต่ว่ายางสังเกตเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปบ้านคนเบิ่งผู้มีประเทศบางท่านผุ่นไปเดียวเบิ่งผุ่นอินเดียนี่แม่ภูเขาหิมาลัยมันก็ไปทัวร์ด้วยนะแม่นบ่แต่ว่าบัดนี้มันไหนเขามาสู่แถวแม่น้ำคงคามาแถวพระราชสีแถวผู้นี้นั่นมันก็มาอีกทิศหนึ่งเด้มันอีกไปตัวมึงก็ไปอีกเมืองหนึ่งนะพุ่นแม่น้ำภูเขาหิมาลัยที่มันสูง 8,000 เมตรนะไม่ออก 8,000 เมตรอัตมาเข้าไปตรงจำซื้อเมืองบ่ได้ห่างจากเขาหิมาลัยนี่200 กิโลก็ซ้ำขอนแก่นนี่แหละซ้ำขอนแก่นนี่แหละบ้าน200 กิโลนี่ขนาดห่างอยู่200 กิโลนี่มันนั่งสิบ่ได้ไม่ออกหนาวนี่มันสิเป็นมันบ่มีหิมะอินเดียแต่ย่ำหนาวมันอาจพวกถ้าไปย่ำร้อนห่างจากเขาหิมาลัย200 กิโลยังเป็นน้ำแข็งอยู่ในหนาวจะมีน้ำอันนี้ห้องน้ำหมอกตกตลอดเบิดมือเบิดเว้นเลยอยู่สันหนาวมากเลยแต่เราเห็นเขาหิมะได้อยู่มันห่าง200 กิโลมันสูงไปมันสูงตั้ง 8,000 เมตรนะสูงเกือบ8 กิโลไว้ไงความสูงนะแต่ว่าสูงที่สุดในโลกนะไม่ออกก็คือนี่แหละเขาหิมะได้นี่เนาะก็เรียกว่าดอยอัลยูเรสในต่างๆนี่เขาหิมะได้มันใหญ่ไม่ออกใหญ่แห้งเดี๋ยวเบิ่งนี่มันจะขาวเลยเป็นน้ำแข็งนะแต่ว่าการพัฒนาเรื่องน้ำนี่อินเดียมันยังสู่ยุโรปบ่ได้ที่จริงเขาหิมาลัยนี่มันสามารถเอาน้ำเข้ามาใส่ในประเทศอินเดียได้เบิดประเทศด้วยก็ได้มันสูงแห้งแต่เขาเจ้ายังพัฒนาบนถึงจุดนั้นประเทศยุโรปนี่มันถึงแล้วมันไปอินเดียอีกว่านานอาจจะเปลี่ยนไปได้น้ำเพราะอินเดียมันมืดน้ำมันขุดใส่มันก็ออกขุดเม็ดหนึ่งมันก็ออกอินเดียนี่ขุดลงไปน้อยเดียวแต่น้ำออกโดนได้ไม่ออกมืดน้ำก็ได้มันก็มืดแล้วน้ำเขาหิมาลัยมันซึมมากเนาะมันสิมืดจริงไหนไม่ออกว่ามันถึงอารมณ์สมบูรณ์มากเลยนะคันประเทศที่ไม่สมบูรณ์ในด้านนี้เนี่ยพุทธเจ้าบ่เกิดหรอกไม่ออกผู้มีประเทศมันต้องสมบูรณ์มันมีฤดูมันต้องมีครบฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนแม่นบ่ถ้าไม่ครบ3 ฤดูพระองค์ไม่ตัดนี่สิคันคือยังบางแถวยุโรปบางประเทศนี่มันบ่มีร้อนเลยมีแต่หนาวอย่างเดียวก็ฝนเท่านั้นมันก็ศาสนามันก็ไปบ่ได้นั่นแม่นบ่จังว่าอาตมาไปสังเกตเป็นหยังพระพุทธเจ้าจึงพูดเอาบทศาสนาไปใส่ยุโรปไปอันนั้นไปเบิ่งผู้มีประเทศแล้วนี่มันขาดไม่ออกมันขาดฤดูมันมีแค่ฤดูหนาวกับฤดูฝนเท่านั้นเองร้อนบ่มีจังซี่มันก็บ่สมบูรณ์ตามธรรมตามวินัยแม่นบ่นี่เฮาไปสังเกตไปแต่บ้านเฮานี่มีทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนต่อไปบ้านเฮาฤดูหนาวมันสิบ่มีแล้วเพราะว่าคนทำลายป่าใหม่หลายความร้อนมันสิมาบ้านนั้น
มันถือแล้วตัวนี้การทำลายป่าไม้ถ้าเฮาเบิ่งในพุทธประวัติบัดเบิ่งพระพุทธเจ้าเพิ่นไปอยู่ไปบำเพ็ญทุกิยาอยู่ต่างๆดงที่เพิ่นอยู่ดงสิรินี่ก็ถือว่าเป็นดงเด้แต่กูมือบ่มีดงเด้ไม่ออกกูมือนี่เป็นภูเขาไปแปลนเบิดแล้วดงสิริไม่มีแต่ชื่อดงสิริเนี่ยมองพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกิริยานั่นดงสิรินั่นเป็นชื่อที่ชื่อแต่ว่านั่นบ่มีนี่มีกกใหม่แล้วท่านถ้าอยากสิเข้าใจเรื่องอินเดียต้องอ่านประวัติศาสตร์เมืองอินเดียประวัติศาสตร์เมืองอินเดียจึงสิเข้าใจในพื้นที่ของเขาอาตมาไปสังเกตอินเดียนี่รัฐมหาราชรัฐบังกาลอรัฐอันนี้พวกนี้เขาเจอบุบข้าวมันมีเขื่อนใหญ่ไม่ออกเขื่อนใหญ่แห้งกว้างอันนี้ปล่อยน้ำเขื่อนนี่ร่องก็ใส่สวนมะพร้าวเลี้ยงประเทศอินเดียได้เบิดเมืองเลยสวนมะพร้าวเขาเจ้านี่ในรัฐนี้นะอันนี้ประเทศอินเดียมีประชากรอยู่1,400 ล้านคนนี่รัฐนี้รัฐเดียวนี่สามารถบักข้าวในเลี้ยงนี่เบิด1,000 กว่าล้านคนนี่นะนั่นสวนมะพร้าวเขาเจ้าหลายนั่งรถไปเกือบมือผลกระบวดสวนมะพร้าวไม่ออกเขาจะเปิดน้ำเขื่อนไปใส่ด้วยส่งไปใส่รัฐบาลก็ส่งเสริมแบบนั้นไปเบิ่งเป็นดินแดงคือบ้านเฮานี่แหละบางหม่องนะส่วนมากอินเดียจะเป็นดินดำจะไปรัฐนี้นั่นเป็นดินแดงปลูกข้าวงามตัวนี้คนก็เจ้าบ่คือแถวพระนครศรีกุสินาราชเด้คนแถวนั้นบ่ขอทานแล้วก็บิณฑบาตฉันได้สามารถไปมาน่าบิณฑบาตมาแล้วตัวนี้แล้วผู้ที่สร้างพุทธรูปใหญ่อยู่กลางแม่น้ำนั้นคนศาสนาฮินดูได้สร้างให้ศาสนาอิสลามได้สร้างให้พุทธรูปใหญ่มากคนเขาไปเบิ่งไม่ออกก็ไปส้มไปซื้อบ่ได้เป็นนอกจากชาวพุทธเขาสิไปกราบพุทธรูปหินบักใหญ่ยืนอยู่กลางแม่น้ำบนมาเฮ็ดนั่นก็ศาสนาอื่นได้สร้างให้แต่ในเมื่อนี่แน่นได้คนไปกราบชาวพุทธก็ไปกราบพวกศาสนาอื่นก็ไปเบิ่งไปถ่ายรูปไปนั่งอย่างบ่ฮู้จักหยังดอกคนมันสิแน่นทีบเลยมันอยู่กลางน้ำมันก็บ่กว้างปานใดนะไม่ออกตอนนั้นกลางแม่น้ำเขาเฮ็ดมันเป็นบ้านเฮาก็ถือว่าบึงใหญ่นะหนองใหญ่ว่าซั่นกันต่อไปเป็นขึ้นอย่างหนองหานเฮาจังซี่นะแต่มันใหญ่กว่าพุทธรูปอยู่กลางเลยเขาสร้างไว้น้ำหนักจักเท่าใดตันองค์บางใหญ่เป็นหินตัวนั้นไปนี่คือเจ้าเมืองพวกเก่านี่เพิ่นว่าศาสนาพุทธนี่ศักดิ์สิทธิ์อีดีบ่เพิ่นว่าเพิ่นได้มาอธิษฐานบัดคันได้สมความปรารถนานี่สิสร้างพุทธรูปใหญ่ว่าซั่นเป็นเจ้าเมืองสมัยนั้นเพิ่นก็ได้สมความปรารถนาเพิ่นได้เชื่อว่าศาสนาพุทธศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็ได้มานับถือพุทธศาสนาที่จริงเพิ่นนับถือศาสนาอิสลามก่อนฮินดูก่อนเพิ่นก็ได้มาสร้างพุทธรูปบอกใหญ่ไว้คนรังไหลเขาไปซื้อบัตรเขาได้ไม่ออกไปเขาไปส้มนะแต่ในมือแต่ในเว้นนะเหมือนกับบ้านเฮาไปเอาบุญนั่นแหละทีนี้ก็สร้างมหาสถูปใหญ่บ่ทันแล้วตอนนั้นมาไปบ่ทันแล้วนี่ก็ศาสนาอิสลามได้สร้างไม่ออกสร้างสถูปใจดีใหญ่แต่บ้านเฮาบ่ใหญ่ปานนั้นดอกใหญ่แห้งตัวนี้จากเสาต้นหนึ่งก็บ่เป็นเสาขอกแท้นะจะห่างจากกลางมาประมาณ20 เมตรอยู่ไปหาขอกจากเสากลางต้นนี้เสาต้นนี้ไปหาเสาต้นนั้นซึ่งเป็นกลางเจดีย์120 เมตรมันสิใหญ่เป็นไหนบุเจ้าว่ามุนทนนะเจดีย์ใหญ่ประมาณ60 เมตร120 เมตรใหญ่แห้งเลยขึ้นเบิ่งกล้องโทรศัพท์มันนี่ถ่ายบ่ได้ไม่ออกต้องไปถ่ายไกลๆพูนเครื่องกิโลพุ่นจังสิเห็นยอดเจดีย์กำลังสร้างอยู่นะหมดเป็นหลายพันล้านแล้วนั่นไปนั่น
ไปเบิ่งเนี่ยบ้านประเทศอินเดียนี่มองนี่เนี่ยมันอยู่เหนือเขื่อนหินบ้านนี่หินที่เขามาเฮ็ดประวัติพระพุทธเจ้าประวัติเมืองกบิลพัสดุประวัติเมืองอินเดียประวัติศาสตร์เมืองอินเดียนี่มันเป็นหินเขียวๆคล้ายๆยกแต่มันเป็นยกเด้เป็นหินหลายแถวนั้นเขาสิมาแกะสลักเฮ็ดประวัติพุทธเจ้ากับประวัติเมืองกบิลพัสดุประวัติต่างๆมาตั้งแต่เริ่มต้นแต่ก่อตั้งสร้างเมืองมากกว่านี้ประวัติศาสตร์นี่แต่มันเขียนเป็นภาษาอินเดียเฮาก็อ่านบ่ฮู้เรื่องเนาะเป็นบ่มันเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่ตรงนี้แหละเขาได้มุ่นให้อาตมาไปว่าทำมันแล้วเขาอยากให้อาตมาก็จันทุพิษนี่ไปลงที่สนามบินเขาเลยแล้วเขาสิพากันมาต้อนรับได้ให้ผ้ายางจากสนามบินไปตรงนี้เนี่ยประมาณซ้ำไปกรุงเทพซ้ำบ้านทำไปกรุงเทพประมาณ500 กว่ากิโลเขาสิยางน้ำเฮานี่เขาสิยางทำมันเดินตรงน้ำเฮาเขาบอกขอให้แจ้งไปเขาสิมายางน้ำไปปฏิบัติธรรมอยู่สถูปนี่ถ้ามันแล้วนะมันบรรจุคนเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นคนนั่นนี่มันเป็นนิมิตหมายตัวนี้มันสิเกิดขึ้นในอนาคตบ้านเฮานี่มันบ่มีแล้วมันสิเบิดแล้วมันนี่ของเขานี่มันบ่พอบ้านเฮานี่มันบ้านเขาเจ้านั่นของกินหน่อยจนใจผู้สิแบงของเฮานี่มันมีมากล้วนย่อให้เพิ่นบ่เอามันจะกลับตระบัดกันเลยตัวนี้ของเขานี่พระสิพาพุทธปฏิบัตินี่มันบ่มีนั่นนะมันบ่มีตรงนั้นไปแต่ว่าเขานั่นว่าการศึกษาเราเรียนบ่ต้องเขาเก่งอยู่แล้วเขาบอกด็อกเตอร์เยอะแยะไปเขาบอกแต่คนพาทำไม่มีนี่เขาให้ขอมาคุยก็อาตมาเด้อยากให้ผ้าไปลงจากสนามบินไปเขาก็สิยางน้ำเลยบันพ่ายบาทแบกกวดยานกวดน้ำเฮาเลยพวกญาติธรรมทั้งหลายนะจะไปร่วมกันปฏิบัติอยู่ตรงนั้นนี่เป็นเดือนบันแล้วก็ยางกลับมาบ้านนี่ยางกลับมามาสนามบินยางมาอีกเตรียมคอยจิกลับมาส่งการท่านจริงๆก็ใส่เยอะไม่ได้อยู่ประมาณ6 เดือนเขาก็ขอว่าขอให้ท่านอาจารย์อยู่ได้6 เดือนได้ไหม6 เดือนมันก็ถึงแต่ปีใหม่แล้วไม่ออกเนาะมันสิได้หมดอ่ะแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามีตุลากรกฎาคมเขาพรรษาแล้วแม่นบ่มันก็อยู่ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาได้6 เดือนมันก็เครื่องปีเนาะไม่ออกเนาะนั่นสิไปได้บ่นะมันต้องคิดหนักแล้วตัวนั้นอันไป2-3 เดือนเนี่ยมันก็ยังเป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่นี่แต่ถ้าว่างหลักฐานในมั่นคงเนี่ยแต่พระเจ้าประสงค์เขาทำงานแทนกันได้นี่มันก็ไปได้อย่างนั้นทำงานแทนก็ไปกันได้แต่อาจารย์ที่พิษอยู่นี่มันอยู่ที่รัฐอัสสัมที่บ้านพวกนี้แห่งคือกันกับเฮานี่บ้านถ้าเป็นไปได้นี่ก็ถ้าอาจารย์ที่พิษมีลูกศิษย์บวชน้ำ200-300 องค์นี่แน่นอนนะอาจารย์ที่พิษต้องไปอยู่ฝุ่นน่านอาจจะไปม่านไปอยู่ม่านอาจจะไปจำพรรษาน้ำเขาอยู่เด็กยังพ่ายทำเรื่องกิจศาสนาเนี่ยอาจจะกลับมาข้าวเนื้อกลับไปประเทศไทยเฮานี่มันหูเรื่องกันแล้วมันคุ้มกันได้แล้วนั่นระบบนี้แต่ท่องเขานะเขาสิบวชมาแต่ปล่อยถิ่มมันโมเมนต์แล้วนี่มันโมเมนต์แล้วมันจะเป็นสร้างปรากฏการณ์ขึ้นได้ตัวนี้บ้านเฮานี่เห็นมาภาพปฏิบัติธรรมก็บ่อยากสนใจแล้วก็เหมือนมันบ่เกิดมันเพาะเสือบ่เกิดบ้านเฮาเบิดพวกพระเจ้าไปนี่เบิดได้อาตมาบ้านแต่ก่อนเรียนสมบัติพายยางคนเป็น100-200มันบ่2-3กูมื้อนี่มีบ่มีแล้วมันเพราะหยังรุ่นเก่ากับตายแล้วรุ่นใหม่ก็บ่ไปรุ่นนึงกลางๆคนก็เฒ่าแล้วบ้านไปบ่ได้แล้วบ้านนี่เงอะแล้วบางคนก็เจอแล้วแห้งไปแห้งบ้านนี่มันน่าเสียดายมากชีวิตมันน่าจะมีคุณค่ามหาศาลมากในกันในมันก็บวชในพุทธศาสนาได้อาตมาว่าเนี่ยตัวนี้นะนี่อาจารย์สมบัติเป็นพระเหตุใบบางอย่างมันใส่ได้เลยแต่ลูกศิษย์ที่จะสืบต่อนั้นมันไม่มีญาติโยมที่เข้มแข็งสืบต่อนั้นโมมี่บ้านอาจารย์สมบัติก็แห้งก็อ่อนแล้วโรคไข้ไข้เจ็บก็เบียดเบียนแล้วแต่ใจน่ะเกิน100แต่กายมันบ่หายจะมันสิโรมเมื่อใดนะจะมันสิวูบไปเมื่อใดนะ
นี่มันธรรมะบำนามันจุดติดแล้วเด้บางสิ่งบางอย่างนั้นแต่ว่าผู้ที่จะทำงานต่อเป็นศรัทธาบ่ถึงกำลังภายในบ่ถึงบ่มีแต่กำลังภายนอกบ้านเฮามันก็ได้ซ้ำนี่แหละไม่ออกสิมากไปกว่านี้คงสิยากเรื่องคนเนี่ยหลวงปู่ซ่าเพิ่นสอนไว้เพิ่นสอนให้เอาคนเด้เพิ่นบ่ให้เอาวัตถุให้เอาคนเดี๋ยวก่อนถ้าได้คนน่ะวัตถุมันสิตามมาซึ่งเป็นแผนงานใส่ในปัจจุบันนี้เป็นนั้นแต่อาตมาจึงบอกอาตมาบอกอาจารย์ดร.ก็บอกมหาสุริยาอาตมาก็บอกถ้าบ่สร้างเครือข่ายขึ้นมานี่มันเบิดอาจารย์สมบัติท่านก็ไม่มีลูกศิษย์เป็นเครือข่ายในเมืองเรื่อยเฮานี่บางสะพูเฮานี่ก็เครือข่ายเพิ่นก็บ่มีจังซี่นะถ้าบ่มีเครือข่ายนี่เบิดอาจารย์สมบัติไปก็เบิดแล้วคนอื่นบ่สามารถจะสืบต่อได้เพราะไม่มีเครือข่ายแต่ว่าสายนงกระพงเป็นหยังเขาจะเห็นได้เขามีเครือข่ายเห็นบ่มาอยู่ทั้งเขตอีสานเหนือนี่ตั้งเกือบ100 วัดผุนไม่เอาคิดเอาไหมมีกับทุกจังหวัดที่เป็นทางการไม่เป็นทางการก็มีร่วมกันเป็นใน100 วัดผุนนะในมาถึงแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายเมืองเลยหนองบัวลำพูเพชรบูรณ์อันนี้ก็เรียกว่าเขตอีสานเหนือก่อนเขตเพชรบูรณ์ก็ได้มาทั้งนี้ชัยภูมิโคราชจะบ่ได้มาร่วมกลุ่มนี้ชัยภูมิจะมาเป็นบางวัดอันนี้มาร่วมกันนี่เป็นใน100 วัดเพิ่นนี้ไม่ออก100 กว่าวัดเพิ่นนี้แต่เวลามีงานกฐินงานใดนี่มันจะโยงกันมาหากันบัดนี้คนสว่าพระ100 องค์100 วัดเนาะสมมุติ100 วัดนี่งานสำคัญนี่รถพระมาละ100 คันกญาติโยมอีก 4-5 คนแต่โยมติดตามอีก9 คน 10 คนนี่มันก็1,000 กว่าคนแล้วแม่นบ่ท้องถิ่นบ่นับนี้คือการสร้างเครือข่ายมันต้องสร้างเครือข่ายให้ได้การสร้างเครือข่ายบ่ได้นี่มันก็บ่ได้สร้างเครือข่ายมันก็มีวัดอยู่ทุกวัดมีทุกหมู่บ้านแต่ไม่สร้างเครือข่ายไปคนอาทิตย์ละทางในบ้านพระก็ได้แต่สิเฮ็ดไปบัดนี้การที่พระเฮ็ดในสิ่งที่บางอย่างมันไม่ถูกต้องนั่นก็จะเป็นแบบเป็นแผนที่มันบ่ถูกต้องญาติโยมไปเห็นก็พระข่อยเฮ็ดไม่ถึง4ข่อยเฮ็ดไม่ถึง4ก็เถียงกันอยู่หั่นที่บ้านเรื่องศาสนาเนี่ยมันมีความถูกต้องอยู่ในตัวมันแต่เคารพพระธรรมวินัยเรื่องขัดแย้งมันจะไม่มีเลยที่มาขัดแย้งกันไปนั่นคือเรื่องทิฏฐิมานะเรื่องความอยากเรื่องความรู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองนี่เป็นปัญหามันก็ได้มาสรุปแล้วในศาสนาก็ได้แตกเป็นกกเป็นเราไปหลายเราเลยดังที่เฮาบอกกันทั้งเหนือนี่เขากับพระเฮากับไปกินข้าวแรงธรรมดาเฮาเนี่ยตื่นแนวมาแรงมาไม่ออกกับพากันไปจังหันพากันเอายังไปทางสังกัดเก็บไปเนี่ยเขาก็กินกันยุงสั้นน่ะปัจจุบันก็ยังอยู่ไม่สามารถจะแก้ได้ซึ่งมันในหลักพระวินัยมันไม่มีเรื่อยเทียงกันไปแล้วเพิ่นบ่ให้ฉันแล้วแต่ชาวบ้านก็บอกว่าการเทศนั้นเพิ่นดีปันก็ยังบ่มีพระเขานึกว่าพระอยู่ดีกินดีพระสิอยู่ได้มันคิดแบ่งสันไม่ออกมันโมแมนเด้อันนี้มันโมแมนแนวนั้นไปยังมีวัดหนึ่งแต่ว่าไปกับอาจารย์เสาค้อนเนี่ยขอนแก่นนะบ้านนั้นบ้านใหญ่ไม่ออกบ้านประมาณ700นั่งข้างเฮือนอาตมาบ่ได้ไปหรอกมันมีบ้านหนึ่ง700นั่งข้างเฮือนนะมีอยู่3 วัดที่นี่เขามาขออาจารย์เสาค้อนขอพระจากอาจารย์เสาค้อนไปอาจารย์เสาค้อนก็ได้ว่ามันบ่ง่ายปานใดในโยมท่านว่าก่อนอาตมาสิฝึกพระฝึกเน้นได้เป็นขาดเป็นไถเป็นคนได้นี่มันใส่เวลานะก็หลายพรรษาจังสิเอาไปได้ก็ไปได้มันสิบ่ถูกใจโยมกันนอกนั้นพระ3 วัดน่ะมีอยู่วัดละ2 องค์3 องค์ที่นี่เพิ่นเป็นเนทานใหญ่น่ะมันปีนั้นมาบวชอยู่3-4 องค์มีโยมเพิ่น4 องค์ไอ้พระบวชใหม่น่ะมันบ่ฟังความเพิ่นมันสู่คู่มันหาเรื่องหาราวใส่มันจนเจ้าอาวาสเพิ่นสิอยู่บ่ได้
นงพระทานมันสิอยู่บ่ได้ญาติโยมก็ไปเข้าข้างลูกเจ้าขันเจ้าของที่บ้านไปกวนลูกหลานเจ้าของถือบัดบ่ว่าลูกหลานเจ้าของผิดเด้ตั้งแต่พระม่วนมุนีไปอยู่บ่มีพระม่วนมุนีบ่เดือดร้อนเป็นเฮ็ดเป็นตุทีบทั่วแดนกินข้าวแรงแน่เฮ็ดยังไปอันที่มันบ่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ให้นางอกนางใจบัดนี่คือปัญหาใหญ่แต่มากก็จนบัดเดือดร้อนบัดนี้ถึงเจ้านายถึงอันนี้ไปบอกไปคุยกันบัดญาติโยมก็ได้แตกเป็นฝ่ายพวกหนึ่งบัดไว้เพิ่นจะกินเขาแรงก็สร้างเพิ่นเถาะเพิ่นจะกินเหล้าก็สร้างเพิ่นเถาะดีกว่ามุ้ยผู้เผาวัดพระบาดิบันแตกบ่ไม่ออกกันบอกของสันอันนี้สามารถเจอมาแล้วได้เนี่ยในพิจารณามาแล้วได้เนี่ยโยมอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยว่าสร้างเพิ่นเถาะเนี่ยเพิ่นกินเหล้าก็สร้างเพิ่นจะกินเขาแรงก็สร้างเพิ่นยังก็สร้างเพิ่นเถาะดีกว่ามุ้ยผู้เผาวัดญาติโยมคิดย่านบัดห้างแต่บ่ย่านพระห้างนี่อันตรายมากเลยเนี่ยอันตรายมากเพื่ออยากหาจะพระเข้าไปบ้านนี่แต่ว่าพระกินเขาแรงพระกินเหล้ามันเป็นประเพณีเขาไปแล้วอาจารย์สมบัติจะแก้ได้บ่บ้านไปแก้บางทีก็สังกติยิ่งเอาพวกเรามันแก้บ่ได้เนี่ยมันนี่น่ะประเพณีที่มันไม่ถูกต้องน่ะมันเกิดขึ้นแล้วแต่ญาติโยมโมนี่ก็ว่าแล้วจะสร้างเพิ่นเถาะดีกว่าผู้เผาวัดเพิ่นจะกินก็สร้างเพิ่นเถาะเพิ่นสิกินข้าวแรงก็สร้างกินเหล้าก็สร้างเพิ่นเนี่ยขอแต่มีผู้เผาวัดมันฝังไปถึงว่าเขาย่านวัดห้างเขาบ่ย่านพระห้างแต่ว่าเฮานี่ย่านพระห้างการที่สร้างพระสร้างเน้นองค์หนึ่งย่านด้านพระนี่มันห่างนี่อันตรายมากที่สุดแต่ว่าเขาบ่คิดจุดนั้นเห็นบ่อาจารย์เจ้าขวัญอาตมาก็ได้สั่งว่าไปเบิ่งบ้านไปเบิ่งเหตุการณ์วัดบ้านได้บอกอาจารย์เจ้าขวัญไว้ว่าบ่สามารถสิเอาพระเฮาเข้าไปได้แต่กำลังพระเฮาก็บ่พอพรรษาพระเฮาก็ยังน้อยพระ20พรรษาบ่มีแต่ผู้สิมี20พรรษาอยู่แต่ว่าเบิ่งกิริยาเบิ่งบุคลิกลักษณะเฮ็ดนำครูบาอาจารย์แล้วปัญญาไม่ถึงมันก็ไปบ่ได้ไม่ออกนั่นแหละก็ไปมันสิเสียบาดนี้นะถึงหลวงพ่อเจ้าคุณวัดศรีบุญเรื่องวัดเมืองเลื่อยเฮานะหลวงปู่เสานะเพิ่นมาเว้าอยู่อุศิรวงศ์เฮานี่แหละเพิ่นว่าพระดีเนี่ยมันบ่ถูกใจไม่ออกเพิ่นว่าพระก็รอกกอกแดกถูกใจคุณโยมเพิ่นว่านี่หลวงปู่เพิ่นเว้าอยู่หลวงปู่เสานะอันมายังจำได้มานั่งฟังเทศน์เหมือนกันอยู่นี่ญาติโยมเฮามันก็สิเป็นคือที่เก่ามานี่ติละบัดบัดนี้คู่มื้อนี้วิกฤตศาสนาเกิดขึ้นบ่ไม่ออกก็คงสิเสพข่าวอยู่แม่นบ่วิกฤตศาสนาเกิดขึ้นนี่เสียหายมากเลยนี่ อาตมาว่า5 ปีมันสิฟื้นบ่ศรัทธาคน10 ปีมันสิฟื้นซ้ำไหนนี่ดังนั้นอาตมาจึงให้คันพาเฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำกับอันดีงามเข้าไปสู่อินเดียอาตมาจึงสนับสนุนได้เห็นกันเราจะว่างนโยบายบอกสอนให้ขอให้มันได้ของแท้เข้าไปคนอินเดียเขามีความคิดเฉลียวฉลาดกว่าเฮาได้ไม่ออก IQ สูงกว่าเฮามันบ่อาจารย์ตุพิตแจ้งข้อมูลมาหนึ่งเขาบ่มียาเสพติดเขาบ่มีกินเหล้าเมาสุราไม่คนติดยาสูบอย่างมันก็บ่เคยมีนะมันคือจังบ้านเฮา50 ปีก่อนพุ่นไม่ออกบ้านเฮามันมีบ่ไม่ออกสภาพเรานี่กูมึงลูกหลานเฮาหลายๆคนนี่นักเรียนนี่สิมีจักกี่คนนักเรียนม.สิบ่ติดยาเสพติดสิบ่สูบยามีจักกี่คนเอาแต่ว่าทำนึงท่านเรื่องบางเรื่องมันต้องดังกับมหาอาจารย์สมบัติเห็นบ่ผลสุดท้ายเกิดว่าอาจารย์สมบัติหรือวัดเท่านั้นสิแก้ปัญหานี่ซอยแต่ด้านกฎหมายบ้านเมืองน่ะมันบ่เอื้อจักเม็ดเลยทั้งที่มันจะใช้อำนาจได้นะแต่ไม่ทำไปหยังบ่เฮ็ดไม่ออกผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองสร้างให้คนมีการศึกษาสูงๆนี่อันตรายมากอาตมาเว้าตลอดเว้าท่ามกลางสงฆ์เว้าอยู่นี่อาตมาก็เว้าเตือนไม่ได้ผู้ใดฟังก็ฟังนะ
คนมีการศึกษาสูงนี่ถ้าขาดศีลธรรมนี่มันขึ้นกับแห้งบินสูงแต่หากินต่ำหากินของบูดของเนาของโสโครกแม่นบ่นี่เข้ามันสิเป็นสิต่อไปบ้านเมืองนะเอาใบประกาศปริญญาต่างๆมาอวดมาอ้างกันว่าแต่ว่าการกระทำน่ะมันเสียหายต่อระบบกฎหมายบ้านเมืองเลยตีกฎหมายก็ตีไปออกจากศีลธรรมไม่ได้ตีเข้าสู่ศีลธรรมซึ่งองค์ในหลวงร่อเก่าเพิ่นก็พูดเตือนว่าถ้าไปอ่านมึงพระราชดำรัสเพิ่นนี่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนี่มันก็เป็นสันเพิ่นก็เขียนเพิ่นเบาได้ตัดไปได้พระราชดำรัสเพิ่นนี่ประเทศไทยเรานี่ด็อกเตอร์มีเยอะเพิ่นว่าแต่ป่าไม้มันหมดแค่เป็นเฮาก็มันยังหมดแผ่นดินหนีหมดไม่ออกแม่นบ่ป่าไม้ประเทศไทยด็อกเตอร์เยอะแต่ป่าไม้มันหมดพูดอะไรไปก็ข้างๆคูๆเพิ่นว่าเถียงข้างๆคูๆเพิ่นเตือนปานนั้นก็ยังบ่เฮาบ่คิดกันเด้นี่คือสังคมมันไปแบบนั้นนี่เงินทองมันเป็นใหญ่ไม่ออกนี่ศีลธรรมสิเป็นเรื่องน้อยถือหนึ่งเงินเป็นเรื่องใหญ่ถือเงินเป็นพระเจ้าบันดาลให้สู่แนวนี้จะเกิดขึ้นในสังคมเราไผก็เว้าครูบาอาจารย์ก็เว้าไปอาจารย์มหาสมก็เว้าไผหลายเว้าอีกเบิดแล้วม่วนมื้อนี้ในเขียนไว้ในใบลานนั่นน่ะครูบาอาจารย์มันก็ค้นคว้ามาจากมันเตือนพวกเฮานั่นแหละนี่ยุคมันถือเงินเป็นใหญ่เกิดความโลภขึ้นก็หลายลงทุนกันถือเกาะถือสอถือโกงสารพัดก็เกิดจากความโลภคันเฮ็ดคือเฮานี่หากินตามศีลตามธรรมนี่สังคมบ้านเฮานี่น่าเย็นอยู่ดีที่สุดคือประเทศไทยเฮาแต่ว่ามันอีกคนกลุ่มหนึ่งไปศึกษามานะแต่ว่าไม่ศึกษาไม่ตลอดไปเบิ่งเมืองยุโรปที่ประเทศที่มีหน้าอยู่20กว่าประเทศนี่เขามีระบบจัดการเรื่องการงานดีเรื่องระบบวัฒนธรรมสังคมเขาดีเด้แม่นักโศกโจกหาบสอชนวิ่งแล้วมันบ่มีแล้วม่วนมื้อนี้ก็เจ้านี่ถ้ามีมันก็เอาตายเลยแม่มันสูงกฎหมายมันสูงมันแห้งนะถ้ามีมันก็นักก็หนีไม่พ้นโจรนี่ไปรักของปล้นของอย่าคิดว่าสิหนีได้ต่างประเทศผมนี่ดาวเทียมจับไปปึ๊ดกูมองเลยนำนี่เบิดมันก็ได้ย่านบ้านโทษมันก็หนักด้วยแต่พวกเฮานี่มันบ่ฮู้บ้านเฮานี่เขียนกฎหมายเขียนไปพวกปากว่าตาขยิบนี่เพิ่นว่านี่มันเป็นอีหลีบ้านเฮากฎหมายนี่ผู้นั้นก็ผิดจังกันมาเขียนไปแต่เพื่อกฎหมายบ้านจนคนที่ทำงานไปบ่ได้ข้าราชการทำงานไปบ่ได้รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทำงานไปบ่ได้เลยเห็นบ่ก็ย้อนไปเขียนกฎหมายแต่เพื่อไปของเขานี่เขียนมานี่200กว่าปีแล้วก็ยังใส่อยู่บางแห่งนี่เขียนมาเป็น1,000 ปีแล้วไม่ออกก็ยังใส่อยู่กฎหมายข้อนั้นบ้านเฮานี่ก็เขียนแล้วก็ร่มแล้วก็สีกแล้วก็อีโน่นน่ะเพราะมันมีความอยากมากกว่าเหตุผลมันได้เกิดแบบนั้นเป็นอย่างที่เป็นใส่ไม่ออกเพราะศีลธรรมมันอ่อนไงใจคนเฮาห่างศีลห่างธรรมสถานีโทรทัศน์มีสักกี่สถานีสิเว้าเรื่องศีลเรื่องธรรมโทรศัพท์ที่ออกรายการต่างๆเกี่ยวกับศีลธรรมคือจันทร์สมบัติเพิ่นออกนี่มีสักกี่วันที่ออกหาที่10 นาทีในช่วงชั่วโมงเนี่ยมันทำไมไม่ทำกันจากโมงเช้าไปหา2 โมงเช้า3 โมงเช้าจังซี่ตัวนี้บ่ให้มีได้การอื่นมาเลยมีแต่ได้การศีลธรรมอย่างเดียวต้องปลูกฝังให้มันได้นึงถึงได้มามันคำแรงมากจักเท่าไหร่ประมาณทุ่ม2 ทุ่ม6 โมงวันนี้ศีลธรรมต้องขึ้นทุกช่องโซเชียลต่างๆขึ้นให้เบิดเลยนี่แหละมันดึงสิประกับบอกว่าแต่มันก็มีสารพัดสารเพศเข้ามาแม่นบ่หายกันด่ากันพูดจาหยาบคายต่างๆพูดกันมันขัดหลักศีลธรรมหมดแต่บ่เอามาใส่ไปว่าเรื่องอื่นพุ่นบ้านเรื่องนิดเดียวแก้ได้นิดเดียวแต่ไม่ทำนั่นก็อย่างนะก็ย้อนหนึ่งรู้เท่าไม่ถึงการนั่นก็สองก็คือผลประโยชน์บอกไปนี่อันนั้นสิเสียบอกเป็นเสียนี่นั่นแหละ
ฉะนั้นเฮาต้องเบิ่งดีๆพี่น้องญาติโยมนะถ้าศีลธรรมบ่มีในประเทศไทยเฮานี่ก็ถือว่าอยู่ยากเด้ไปมื้อนี้ถ้าสิเป็นแบบนี้นะการพัฒนามันสิราษาประเทศไต้หวันก็พัฒนาเขาอยู่5 ปีซั่นแม่น8 ปีจบเลยเห็นบ่เกาหลีนี่เขาพัฒนาที่หลังเฮาเด้มันจบแล้วนโยบายการพัฒนาเกาหลีที่หลังเฮาไต้หวันที่หลังเฮาเด้ฟิลิปปินส์ที่หลังเฮาเบิดแต่เขาก็ไปกว่าเฮาอยู่เห็นบ่ของเฮานี่มีนโยบายมาก่อนเด้แต่มันก็ยังไปบ่ได้วัตถุภายนอกเนี่ยอาตมาบ่อยากให้มันเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ความสะดวกสบายให้มันเกิดขึ้นบ้านทุกมื้อนี่ค่าใช้จ่ายห้องต่างนี่มันท่วมโตแล้วไม่ออกมันนี่คือเหตุผลเดียวว่าเป็นหยังอาตมาไปเบิ่งวิเคราะห์บ้านไปวิเคราะห์เบิ่งตามต่างๆไปพิจารณาเบิ่งนะยุโรปเขาอ่านพุทธประวัติก่อนเฮาเนี่ยอ่านเรื่องพุทธศาสนาก่อนเฮาเพราะพวกนี้คนเขา IQ เขาดีก็เขาอ่านนวลนี่นะเขาจะมาบัญญัติเป็นกฎหมายเห็นบ่เข้าใจบ่นี่เอาเป็นกฎหมายมาการพัฒนาต่างๆเขาเอาคำพุทธเจ้าเนี่ยไม่ออกมาใส่นี่หาเงินให้ได้ใส่ให้เป็นเนี่ยนี่คำสอนพุทธศาสนาเด้กูมื้อเด็กน้อยเฮาฮู้เรื่องบ่คำนี่หาเงินให้ได้ใส่ให้เป็นกูมื้อนี่พ่อแม่หาเงินได้แต่ลูกใช้ไม่เป็นนอกมึงแม่เดี๋ยวมันสิเดือดร้อนบ้านก็เรียกร้องยังค่าแรงค่ายังขึ้นมันก็คืนได้อยู่แต่ผู้สิจ้างมันบ่มีแม่ว่าแห่งขึ้นค่าแรงสูงคนแห่งว่างงานหลายเอาไผสิไปจ้างล่ะบ้านประเทศอื่นนี่เพื่อนบ้านเฮานี่มาญาติเอาค่าแรงเขาเบิดละประเทศพม่าลาวเขมรมื้อนี้เห็นบ่มาเลเซียบ่มาเพราะค่าแรงเขาแข็งกว่าเฮาเวียดนามก็มาเฮ็ดงานนำเฮานี่เห็นบ่พอค่าแรงเฮาสูงนี่ประเทศอินเดียค่าแรงวันละ80 บาทไม่เกิน100 บาทนี่เขาอยู่ได้ค่าครองชีพเขาสิกดไปเลยเขาสิบ่ให้อันนั้นน่ะซื้อผัก5 บาทกินบ่เบิดไม่ว่ากินเบิดเฮือนก็บ่เบิดหัวหอมกระเทียมกระดำปีหัวละกิโลละบาท2 บาทกิโลละบาทบ้านเฮามันเท่าใดละบาท50 สตางค์ก็มีของเขานั่นพวกพริกบะเขือนี่50 ต่างก็มีกิโลหนึ่งมันยามมันหลายบาทหนึ่งนี่ถือว่ามากแล้วบ้านเฮา10 บาท20 บาทเป็นมันบ่เขาเฮ็ดกับเขาคน8 คนอาจารย์น้องพอคือจังไปสอกแสกเป็นนั่นเป็นนั่งเบิ่งนี่นะไม่ออกอาตมานะเป็นนั่งเบิ่งเขามาเฮ็ดไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเขาเฮ็ดกับเขาเลี้ยงคนไปทั่วนำกัน2 โดดบาทก็ประมาณ100 กว่าคนเนาะ2 โดดบาทนึงก็50 คนอย่างหน่อยเนาะ100 คนอันที่ว่า100 คนไปเบิ่งเขาไปซื้อกับเขามาซื้อมาเบิดบ่กี่บาทไม่ออกรถใส่มาแต่ว่าเป็นผักกระหล่ำปีผักกาดพวกพริกโอ้สารพัดเลยมันถึกไม่ออกคนเป็น100 คนนี่เนาะซื้ออาหารมาทำอาหารการกินมันบ่เบิดเพราะ500 บาทได้ไม่ออกคนตั้ง100 คนนี่นะบ่เพราะ500ทั้งเขาทั้งอีหยังนำมันน่ะขาบนั่นบ่เพราะหารสมเบิด 2-300 ซั่นนั้นมันได้ขนมามันหลายคันบ้านเฮามันสิเป็นหมื่นพุ่นแม่นบ่มันจังสิพ่อไม่ออกคนเป็น100อย่างน้อยก็ 4-5,000 น่ะแม่นบ่ของเขานี่บ่กี่100 บาทเหลือซ้ำเอามาเฮ็ดนี่เฮ็ดให้มันพอดีเขาก็นวดให้มันพอดีก็เฮ็ดพอดีเด้บ่ให้เหลือทิ้งคือบ้านเฮาโอ้ยจะมากินที่บิงกวางคือบ้านเฮานี่ทุกข์บ่ยั่งดอกไม่ออกเลยเน้นเขาอ่านเราเอาคำสอนพระเจ้ามาพระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียเพิ่นก็เบิ่งประเพณีอินเดียมาจังได๋เพิ่นจะมาบัญญัติเป็นพระวินัยเป็นกฎกติกาในเมืองนอกเขาศึกษาว่าเขาเห็นนะว่าโอ้คำสอนพระเจ้านี่มันถือว่าเลิศจริงๆเนี่ยแต่คนบ้านเฮาบ่เห็นคุณค่าแม่นี่แหละแต่ว่าที่บอกว่ามันสิสวยสิแหลมไปนะ
อันนี้โมเมนต์อาตมาบอกเดี๋ยวผู้เจ้าตัดไปแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้หมดเลยในหลายอย่างมันแสกกันมากเบิดแล้วกูมือนี่นั่นสิเปียวอะไรบ่เฮ็ดคือเฮานี่เฮ็ดบ่ได้นี่แบ่งมันนี่ชาวบ้านหรือวัดได้หลายวัดอยากเฮ็ดคือเฮาไม่ออกเฮ็ดบ่ได้เป็นหยังเด้อบัดก็ไปถามคนเอาพระมาเทศว่าบ่ให้มีมร้องมารำบ่คันบ่มีมร้องมารำข่อยบ่ออกเด้ครูพระไปท่ารวดบัดพระเสสิกล้าเฮ็ดเนาะอาจารย์สมบัติก็บ่กล้าก็ได้กันจังซั่นแม่นบ่อาจารย์สมบัติเพิ่นหายเก่งอยู่แต่เพิ่นก็บ่กล้าได้กันมาครูจังซั่นแม่นบ่ไม่ออกนำเฮ็ดจังซั่นบ่ออกเงินได้มันคันบ่ออกเงินสิหยังไปจ้างมันเอาแม่นบ่ล่ะนี่คือเหตุผลแม่เห็นบ่ล่ะคันบ่มีหมอลำก็ออกเงินแล้ว5 บาท50 บาท100 บาทออกอยู่คันหมอลำเป็นพันพุ่นได้บัดจังสิพ่อครบหมอลำ300,000 200,000นะแต่ปัญญามันมีบ่บัดก็เป็นนั่นน่ะมีแต่ความคิดเห็นบ่ห้องน้ำเฮาสร้างจักห้องกระเบียดกระเสียดสิตายจักปีอาจารย์สมบัติสร้างห้องน้ำนี่ได้ไม่ออกเน้นบ่แต่จ้างหมอลำนี่ห้อยหาแพงเงิน3 มื้อซั่นน่ะมาบ่พอด้วยได้300,000นะแต่มาเฮ็ดห้องน้ำนี่ห้อย5 ปีจักสิได้บ่ได้พุ่นนี่คนเฮาขาดปัญญาเห็นบ่แต่ว่านั้นเว้าเสมอว่าให้ใส่ปัญญาอย่าพากันใส่ความคิดนี่มันบ่ได้อาตมาก็บอกกันนะแต่ญาติโยมก็มืดตึบบ่ฮู้เรื่องดอก เพราะโยมมีปัญญามันบ่เกิดหลายปานนั้นมีแต่ความคิดให้เป็นจังซั่นน่ะฉะนั้นนำมาเฮ็ดความงามความดีนี่คันเฮ็ดเฮ็ดงานกฐินคือเฮานี่นะมหาเถรสมาคมก็สรรเสริญเด้ปราชญ์บัณฑิตสรรเสริญบัดเฮ็ดแบบนี้นอกจากก้นผ่านเท่านั้นสิบ่สรรเสริญแต่ในระหว่างเฮ็ดความถูกต้องดีงามเกิดความสรรเสริญนี่เป็นอย่างเฮาบ่เฮ็ดเอาเฮ็ดที่มันบ่ถือบ่แม่นนี่ก็ตีสินินทาเป็นหยังคือมักมันแสดงว่าเฮาบ่เข้าใจเรื่องบุญบาปความงามความดีเลยพวกมื้อเฮาเบ่งสันนี่ไม่ออกเบิ่งจังซี่เห็นบ่บ้านเฮาหน่อยบ่คนบางสิพุ่งหน่อยบ่จักเท่าใดร้อยเท่าใดพันคนเห็นสิงานปฏิบัติธรรมบุญกฐินเฮ็ดจังซี่มาปฏิบัติธรรมนี่หลายมื้ออื่นเท่ากฐินนำกันมันน่าสิมาคนล้นหลามแม่นบ่ไม่สนใจเลยอย่างหน่อยแม่นคนผ่านบ่เห็นคนเป็นบัณฑิตเขาก็ยังรู้ว่าอะไรควรไม่ควรเหมาะไม่เหมาะเขารู้แต่ว่าเฮาบ่เอาซั่นบัดกันกินเหล้าเมาสุราทะเลาะวิวาทกันฆ่ากันตีกันมันคนร่วมงานเป็นพันเป็นหมู่ก็ว่ามันบ่ดีแต่ว่าหังเฮ็ดคือเก่าแสดงว่าเฮานี่ขาดปัญญาเลยนะเห็นบ่ไม่แก้อาศัยแต่ความมวลความเผิดความเพลินอย่างเดียวอยากได้แต่นั้นอยากได้นาได้ตาเป็นแต่ความถูกต้องเราไม่เอาไว้การสร้างความงามความดีบำเพ็ญบุญบารมีเฮ็ดบ่เศร้าทำบ่เศร้าอยากได้ก็ตามบ่ได้ก็ตามสิ่งที่ตอบแทนเรานั้นก็คือสรรเสริญสร้างความชั่วเดือดร้อนนี่สร้างกรรมสร้างเวรไปนี่ผลตอบแทนก็คือติฉินนินทาเฮาแยกออกบ่ญาติโยมมันแค่นี้แม้แต่เล็กน้อยลูกหลานเฮามันยังแยกบ่ออกเด้คู่มือเห็นบ่ถ้ามันแยกดีแยกชั่วออกได้นี่มันบ่ไปติดยาบ่ไปติดเหล้าติดสุราติดของต่างๆมันแยกไม่ออกมันถึงเป็นอย่างนั้นนี่เนี่ยฉะนั้นคนขาดปัญญานี่มันบอกนี่เฮ็ดหยังบ่สำเร็จเฮ็ดหยังก็สร้างบ่สำเร็จเฮ็ดหยังก็โทษแต่ผู้อื่นเฮ็ดหยังก็มีแต่นั้นจะให้ตัวเองสำเร็จในการงานไม่มีเลยก็สรุปก็คือพ่อแม่บ่สามารถจะวางใจได้ใบประกาศมีปริญญาตรีโทเอกมีแต่พ่อแม่วางใจไม่ได้เพราะยังไม่ประสบในชีวิตอายุ20 30ไปแล้วก็ตามบางคนคิดอยากแต่งงานมักกันชอบกันพอใจกันก็ไปแต่งยุ่มกันไปมีลูกมีเต้ามันก็ทิ่มภาระมาให้พ่อแม่ตัวเองมันบ่มีงานสิรองรับบ่มีเงินรองรับไม่เคยวางแผนว่าก่อนสิแต่งงานสิหาเงินไว้เท่าไหร่จึงสิพอใส่ไปหาเฒ่าหาแก่ไม่เคยคิดพระพุทธเจ้าเพิ่นวางแผนไว้โอ้มันธรรมดานี่ไม่บอกเพิ่นวางสอนพุทธเจ้าสอนได้บัดจังว่าคำสอนพุทธเจ้าน่ะอัศจรรย์มากเด้
ส่วนหนึ่งให้เก็บไว้ส่วนหนึ่งให้เมียส่วนหนึ่งให้ลูกส่วนหนึ่งทำบุญส่วนหนึ่งตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ส่วนหนึ่งไปเจ็บค่าไข่ส่วนหนึ่งฝากไปสะสมไว้เพื่อกินย่ำถอนย่ำแกงเป็น10 ส่วนเพิ่นว่างไว้นะความละเอียดของเพิ่นว่างไว้แต่ว่าคนเฮาบ่เอามาใส่เลยประเทศจีนเขาเอาไปใส่เพราะหยังเพราะเขาศึกษาพุทธศาสนาก่อนเฮาแม่นบ่เขาไปศึกษาถึงจะเป็นมหายานก็ตามแต่เขาก็วางแผนการสอนลูกสอนเต้าเขานะเห็นบ่พวกเฮานี่ฟังเทศมหาศาลจะเป็นฟังอาจารย์สมบัติจัดทุกปีวัดนั้นวัดนี้จัดทุกปีบุญมหาชาติแต่คนบ่จับจุดมหาชาติมาจังไดในผู้ใดจัดบางคนก็โอ้ยจกกันเทศถือบุญถือกันสู้ชกโอ้ยจะมันโมมักหายสร้างเถาภาพว่าเถาภาพรถตีกันหาชาลีลากแกไปสร้างไปถากรถอันนั้นเป็นความซัวเราความซัวพญายภาพนั่นนะห้องเกิดจะมาเป็นแบบเป็นอย่างดีแต่ความดีของพญายภาพมันมีได้บ้างนี่ภาพสู้โศกนะผู้ใดท่านนั้นมันเขียนไว้ว่าถ้าผู้ใดจับสลากจกสลากถือกันสู้ชกคนนั้นจะสิหังสิมีเพิ่นว่าเพิ่นเขียนไว้นะนั่นโบราณอาจารย์เห็นผู้ใดจกสลากถือกันสู้ชกนี่คนนั้นสิร่ำสิรวยไปไพ่หน้าเพิ่นว่าเอาบ่รวยจะไหนบัดคาถาสู้ชกนั่นคาถาสู้ชกนโยบายสู้ชกการลงชีวิตของสู้ชกกันไฟเฮ็ดน้ำรวยทุกคนเลยในศาสตร์ปัจจุบันนี่แหละเฮ็ดไฟเฮ็ดน้ำได้รวยสู้ชกคาถาเพิ่นหนึ่งหาบ่ได้บ่กินมื้อนี้พอท่านบ่ได้บ่กินแบบเดียวกับคนจีนเปิดร้านค้ามาวันทั้งวันถ้าเงินไม่เข้าร้านจะไม่กินอาหารเลยเงินที่หาได้เมื่อวานนี่บ่มาใส่นี่คนจีนที่เขาแข่งจริงๆเนี่ยเพราะว่าอาตมาก็มีพี่น้องเป็นคนจีนก็มีอยู่เพราะว่าญาติพี่น้องอาตมานี่พวกหน้าพวกย่างเพิ่งกับไปได้แฟนเป็นคนจีนก็มีอยู่หลายคนอาตมากันมีเอาอี้เอาเอื่อมนุ่งเขาอยู่ได้อาตมานะจักอยู่ว่าไม่ออกเอาอี้ไปยังอาตมามีเบิดเอาอี้เอาอื่มเอาแปะเอาโกเอากงอาตมามีเบิดเด้มื้อนี้นี่แหละชูดโชคนั้นหนึ่งถ้าขอไม่ได้จะไม่กินวันนี้คนจีนที่ก็ถือเข่งในการทำมากินเปิดร้านถ้าเงินไม่เข้าจะไม่กินอาหารในวันนั้นหาได้หมู่บ้านในบ่กินเก็บไว้เงินไปเข้าบ้านตอนสายตอนบ่ายเขาก็กินตอนสายตอนบ่ายนี่คือคนจีนเข้าใจว่าเขามาจากสู้ชกเนี่ยขอบ่ได้บ่กินมื้อนี้ขอได้จึงกินมื้อนี้นี่ความดีของสู้ชกไผเฮ็ดได้เป็นเศรษฐีเลยนั่นนี่คันบ่หาบ่ได้มื้อนี้บ่กินเงินหาได้เมื่อวานนี่บ่ใส่เก็บไว้สู้ชกเป็นคุณธรรมของสู้ชกสองสู้ชกนี่บ่เถียงเมียดีแห้งตัวนี้ไผเฮ็ดได้ก็ไปเฮ็ดโดดสอนลูกสอนผัวก็ได้อันนี้สู้ชกนี่บ่เถียงเมียเด้นางมีแต่ตาให้บอกให้นะไปขอกันหาชาดีนี่ลูกพระราชาได้พี่น้องมันโทษข้อขาดได้แม่นบ่สู้ชกนี่บ่ปากแก่ข้อให้ไปก็ไปแม่มันให้ไปตายก็สิไปด้วยกันมันซ้ำใส่ให้ไปตายได้ไปขอลูกพระเจ้าแผ่นดินนะไปขอลูกพระเวทดูนางบัณฑิตนั่นลูกกษัตริย์ได้นั่นนะผิดพลาดมากก็ข้อขาดยังไงได้ไม่ออกเห็นบ่ที่จริงเท่าสู้โซกเนี่ยเอากันหาสดีก็ไปเมืองสวนไส้นี่นะไปนะการนั่งบุษดีบ่ขอไว้นี่เท่าสู้โซกนี่ข้อขาดได้ไม่ออกถือประหารได้นะพอยังพระเจ้าสวนไส้เห็นสู้โซกจูงหลานมาปาดโทษคนมาบางอาจมันใส่เสียงลูกหลานกูก็คักเติมเนี่ยหนึ่งแต่กูก็เคยตีเคยยังเถื่อนนั่นนะมันบางอาจนะสิมาจูงมันทำลายหลานกูบ้านสั่งทหารจับสู้โศกสิประหารถิ่มบนตัวคุณได้ไหมแต่นางบุษดีเพิ่นมีพรมาจาก10ประการแม่นบ่เรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก
เรื่องประหารให้มันเป็นเรื่องผ่อนผันได้ยังต่างเพิ่นผ่อน10 ข้อที่เพิ่นขอจากพระอินทร์มาเนี่ยตั้งแต่พระเจ้าสนไส้ไล่พระเบียดออกจากเมืองไปกมที่กันหาเสด็จไปนี่นั่งบุตรศรีนี่เครียดขนาดได้ไม่ออกบ่บอกน้ำพระเจ้าสนไส้เลยเครียดหลายเพราะว่าเพิ่นหักลูกเพิ่นหักลูกเพิ่นหักหลานเพิ่นหักลูกชายหักลูกสะใภ้แม่นบ่ล่ะแต่พระเจ้าสนไส้นี่คือว่าเป็นกษัตริย์ตัดได้ไม่คืนคำนี่ครับเบิ่งภาคพิสดารของเรื่องเวสสันดรนะนั่งบุตรดีบ่น้ำเลยบ่น้ำสนไส้เลยเขียนมันแต่เมื่อนั้นพระเจ้าสนไส้นี่สั่งประหารพราหมณ์นี่บุตรดีทนบ่ได้เพราะว่าเพิ่นมีพรอยู่แล้วตอนนั้นก็เลยบอกว่าพระองค์ให้สอบถามเบิ่งกะคักก่อนสิได้มาเป็นทันสิเป็นมาจังไหนหรือบ่รู้เข้าให้มาหรือเพิ่นจะได้มาพระองค์ใจเย็นซะก่อนให้มอมฉันขอไว้อย่างนิดหน่อยพราหมณ์ก็นำหลานมาให้เฮาเพิ่นเว้าเป็นเด้นั่งว่าที่บ่เว้าคือพวกมันจะเจ็ดคือเสียมเหียนนี่กันพวกเว้าจะนึงเจ้าได้10 ความบุญพวกมื้อเจ้านั้นบ่แม่นอาตมาให้ได้เว้าความจริงนะนี่นางบุษดีเพิ่นบอกเลยพระองค์ใจเย็นก่อนฟ้ามังกรนั่นน่ะที่ไปสั่งประหารพราหมณ์นี่มันแม่นเหตุที่มาที่ไปมันเป็นยังไงพระองค์ถามซะก่อนอย่างหน่อยเขาก็ได้หลานขึ้นมากก็ดีใจแล้วว่าพระเจ้าสนไส้คิดได้ว่าโอ้เมียเฮานี่คือดีบัดตั้งแต่ในพระเบียดนี้ไปนั่งที่ไปนี่บ่ว่านะเฮาจักเทื่อเครียดหลายขนาดปันก็ยังมาเว้ามาเตือนสติเห็นบ่นี่คือคนที่อยู่ด้วยกันได้สร้างบุญมันมีมาด้วยกันฟังกันทันทีโน่นพวกมันจอดมันคู่อาฆาตกันดอกกันพวกเบาความหนึ่งเจ้าได้10เหมือนนั้นจังซั่นน่ะมันคู่อาฆาตมาเน้นบ่แม่นมันบ่แม่นจังซั่นพระนางบุษดีว่าพระองค์คิดได้บัดมันก็ได้โทษตายของพราหมณ์ก็ลดลงบัดก็ได้มาสอบสวนโอ้เพราะว่าลูกเฮาให้มาท่านมาจึงเป็นจังซั่นไปมาดคาซารีหลายปานใดไม่ออกเงินเป็นร้อยเป็นตักเท่าใดโกรธไปได้มาดคานั่งกันหาเท่าใดบัดพระเวทเพิ่นฉลาดได้ว่านี่ถ้าคนบ่เป็นพระเจ้าแผ่นดินสิมีเงินปานนั้นบ่ไม่ออกสิมาแต่งนั่งมาสิมาไทยอันกันหาซารีไรนั่นนะมาดคาโอ้ยขาทาสทรัพย์สินเงินทองจักเท่าใดโกรธไม่ออกเห็นบ่ล่ะมาดคาไว้นะคันบ่เป็นลูกพญามันสิมาไทยได้ไม่ออกบ่บ่เป็นนั่งกันหาสิตกอับอันนี้ก็สั่งก็ต้องเป็นลูกพญาลูกเจ้าเมืองเสมหาเศรษฐีพุ่นจังสิมามีเงินทรัพย์สิมาไทยได้ปานนั้นแม่นบ่ชาดีคือกันบัดก็ต้องเป็นคนมีเงินมหาศาลจังสิมาไทยได้จังนั้นก็เป็นเจ้าฟ้าเหมือนกันนั่นเพิ่นฉลาดของเพิ่นเห็นบ่นี่น่ะเฮาคิดเบิ่งพินิจพิจารณาเบิ่งพวกเฮานั่นฉะนั้นเฮาบังการฟังเทศน์ฟังธรรมมันได้ปัญญานี่ไม่ออกในความคิดตัวมวลมันนี่นั่นจะสิไปสร้างเท่าสู้โศกหลายผู้ใดก็ได้ให้เอาความดีเราแน่มาเฮ็ดมาสอนจิตสอนใจเฮาหาบ่ได้อย่ากินนั่นอันนี้ตื่นเช้ามากบ่ทันเฮ็ดเวียกหยังก็พากันกินน่ะปานพระโดดพระนี่บ่ได้ยังตื่นเช้ามาอุ้มตบาตรสิไปบิณฑบาตด้วยพระนี่ก็ได้เวียกอื่นบ่อึดสิเฮ็ดท่างามก่อนบิณฑบาตบ่อยากไปแต่ว่าเกิดอยากหัวอยู่นึงเถื่อจนได้บอกพางัดปัดหากวนกันไปในเวลาจึงไปก็ได้เว้ยว่าแต่ว่าที่เป็นที่มาในคำสอนพุทธเจ้าบ้านนี้เด้อนั่นอาจารย์สมบัตินี่ยกตัวอย่างนะอาจารย์สมบัติกับบิณฑบาตนี่คันบิณฑบาตนี่บ้านเฮานี่เพิ่นบ่ได้คนบ่ใส่บาตรเพิ่นนี่ตามหลักแล้วจะไม่ให้ฉันเลยอาตมาคือกันคันบิณฑบาตมีคนใส่บาตรให้นี่สิบ่ฉันเลย